อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโววยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทธานมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้กราบขอโอกาสคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปขอความเจริญงอกงามไพบูรย์ในศีลในธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนผู้ที่ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทั้งหญิงทั้งชายเพื่อความสะดวกสบายก็เอามือลงด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้57 นาทีต่อแต่นี้ไปบ่ได้ใบหวยได้โยมอาตมาภาพจะได้นำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวเพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจชี้ความเป็นไปของชีวิตก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปท่านพระครูอุดมคณะสงฆ์ผู้จัดงานได้เมตตาอาตมาภาพซึ่งเป็นพระหนุ่มเนนน้อยได้มาเป็นปากเป็นเสียงในการที่จะปรารภธรรมะให้โยมได้ฟังอำเภอวังสะพุงหรือจังหวัดเลยก็มีโอกาสได้เดินทางมาบ่อยครั้งพระเดชพระคุณท่านก็จะเมตตาให้มาปรารภธรรมอยู่เป็นประจำตามที่พระเดชพระคุณท่านพูดนั่นแหละโยมเกือบจะไม่ได้มานะโยมนะพอดีที่วัดอาตมาภาพต้องเตรียมงานต้อนรับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่400 กว่ารูปจะไปประชุมกันแต่ก็ด้วยความรักแล้วก็นับถือเคารพครูบาอาจารย์เมื่อท่านได้ไหว้วานอะไรก็ไม่ปฏิเสธเพราะอาตมาภาพมีงานทำก็เพราะครูบาอาจารย์ท่านเมตตาฉะนั้นมาในวันนี้เห็นญาติเห็นโยมแล้วก็รู้สึกดีใจนะโยมเนาะวันนี้เราได้มาร่วมกันปฏิบูชาก็คือปฏิบัติบูชาองค์พระธาตุเจดีย์แห่งนี้ก็ดีแล้วก็เป็นการบูชาคุณของหลวงปู่ใหญ่ของเราก็ดีก็คือหลวงปู่ท่อนญาณทโลมาเมื่อนี้เราก็เห็นญาติเห็นโยมมากหน้าหลายตามาในเมื่อนี้ก็สิแตกต่างจากขังก่อนโยมมาขังก่อนนี่แขวก็สิเต็มกว่านี่โยมแต่มาบัดนี้แขวว่องไม่โยมมันก็อันนี้จังนะโยมเนาะคือความไม่เที่ยงมันเพิ่งรุดไปวังบกีมือเนี่ยแหละโยมพอดีไปเดินธุดงค์อยู่ที่จังหวัดน่านพาเนนหน่อยไปผักข้างทางเนนหน่อยเห็นต้นบักขามก็เลยปีนบักขามบ่เนี่ยปรมัตถ์ครับพระอาจารย์มันว่าผู้ขากับมักเขาบักขามอยู่แล้วนะโยมกัดแห้งปวดแขวก็เลยหักนะไปหาหมอแล้วแหละหมอเพิ่นก็สิใส่ให้ใหม่อยู่เพิ่นนัดวันที่25แต่มาเมื่อนี้ก็ว่องในจักหน่อยนะโยมเนาะแต่ก่อนก็รออยู่บัดนี้หายใหม่เอกเลยเหลือหลอเลยบัดนี้โยมมีโอกาสได้เดินทางมาถึงแล้วก็มีโอกาสได้มานั่งฟังธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายต่อหลายรูปท่านได้ปรารภธรรมให้ฟังก็เลยมานั่งคิดว่าจะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยม้าแขวเจ้าของระบาดโยมคือมันบ่เถียงเนาะก็เลยพูดธรรมะเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่าเมื่อกี้ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องอินเดียเกี่ยวกับเรื่องการบูชาต่างๆแนมเห็นบ่ล่ะโยมบ่ค่อยเห็นบ่
มันมืดบ่อ๋อเมืองในจอนะโยมเนาะผู้ลางคนอันเมืองในโทรศัพท์คือจังขาวแท้ว่าซั่นอันเมืองโตจริงคือจังดำแท้ว่าซั่นโยมอาตมาภาพก็เลยพูดเพื่อที่จะให้กำลังใจตัวเองว่าดินดีคือดินดำฉะนั้นพระดำคือพระดีเนาะโยมเนาะ ก็เลยปรารภอยากจะปรารภทำให้โยมได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความไม่ประมาทนี่แหละโยมเพราะอาตมาภาพนี่ใช้ชีวิตส่วนมากอยู่บนรถนะโยมนะเดินทางไปเหนือล่องใต้โยมเพิ่นนิมนต์ไปไกลปานใดให้แต่เพิ่นนิมนต์ไปกลับไปเพื่อที่จะไปประกาศธรรมเพื่อที่จะไปเผยแผ่ธรรมบางทีก็เสียวตัวเองเหมือนกันนะโยมนะย่านเสียอุบัติเหตุย่านตายคือกันได้โยมแต่ก็เลยนึกถึงคำของพระพุทธเจ้านั่นแหละโยมพระพุทธเจ้าท่านให้เราได้พิจารณาความตายทุกลมหายใจเข้าออกเพราะวันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าอยู่ใต้ฮัลโหลหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้นะโยมเนาะเวลาพระถามพระต้องการคำตอบภายในชาตินี้เด้อโยมเด้อวันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าอยู่ใต้ฝาสาธุตอบดีมากเลยโยมไปงานที่ผ่านมาอยู่ใต้ฝากระทิงแดงเพิ่นว่าฝากระทิงแดงว่าซั่นวันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าอยู่ใต้ฝาโลงโดยเฉพาะโลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่แต่โลงศพมีไว้ใส่คนโยมเวลาพูดคำว่าตายไม่ต้องมองหน้าพระก็ได้โยมมันโยมแช่งพระยังไงไม่รู้นะว่าหยอกซื่อๆดอกโยมวันนี้อยู่ใต้ชายคาวันข้างหน้าอยู่ใต้ฝาโลงโยมพนมมือขึ้นมาว่าตามพระดูสิโยมสาธุใครพูดเสียงดังค่อยได้3 ตัวตรงๆนะโยมนะพุ่นนะสาธุไว้ก่อนล่ะผู้ลางคนว่าตามเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้เร่งทำแต่ความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำว่าพร้อมกัน1 2 3พนมมือขึ้นว่าตามสั้นๆรับรองจำได้แน่นอนว่าตามพระ258บัดโตนี่คือจังจำได้บ่ได้ย่อมบัดธรรมะนี่จำบ่ได้เนาะย่อมเนาะผู้ลางคนว่าพระใบหวยบ่ได้ใบหวยเด้อมันเป็นปริศนาธรรม2ก็คือบุญกับบาป5ก็คือศีล5 8ก็คือที่แม่นหากินง่ายศีล8เพิ่นว่ามักมีองค์8ทาง8สายพนมมือเว้าตามอีกเทื่อนึงเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้เร่งทำแต่ความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำเจอได้ยังโยมเจอได้แต่258ข่อยสิเว้าค่ำหน้าให้โยมเว้าค่ำหลังเนาะสิเว้าเดี๋ยวก็วันโยมก็ตอบว่าเดี๋ยวก็อาจจะมาวันอะไรอีกโยมพระเดี๋ยวก็วันโยมก็ต้องเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวลำบากอะไรจะตายอีกแล้วโยมเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็เดี๋ยวต้องไปสู่อะไรจะจากเราเดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้เร่งทำแต่ความดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำเอาสาธุให้เจ้าของในโยมสาธุแม่นบ่ล่ะผู้ลางคนว่า
เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายนะโยมนะเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้าเดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้เร่งทำแต่กรรมดีอย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำพุทธเจ้าเพิ่นสอนในเฮาบ่ประมาทโยมปะมาโทมัจโจโนปะทังประมาทเป็นหนทางแห่งความตายอัปปมาโทมัจโจโนปะทังความไม่ประมาทเป็นหนทางแห่งความไม่ตายเพราะว่าประมาทในชีวิตก็เปรียบเสมือนกับการหยิบยื่นความเสียชีวิตให้กับตัวเองโดยเฉพาะพุทธเจ้าเพื่อนให้เราใส่ชีวิตเปรียบเสมือนกับมือนี้เป็นมือสุดท้ายถามคนที่นั่งตัวไม่ตรงนะโยมนะโอ้ยลังงอแล้วพวกลางคนก็นอนก็มีสาธุโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าท่านให้เราได้ใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้ายเอาถามโยมในโยมถ้าสมมุติโยมหูว่ามือนี้เป็นมือสุดท้ายในชีวิตของโยมอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าโยมสิตายถ้าโยมหูจังสิโยมสิเห็นหยังฮัลโหลโยมอย่างเงียบสิโยมเห็นหยังโยมสาธุพี่น้องทั้งเลยนี่ตอบดีเนาะไปถามบางงานสิเห็นหยังเอาผัวใหม่เพิ่นว่าพวกลางคนก็เอาเมียใหม่ว่าซั่นอาตมาภาพนี่ไปถามแบบนี้แหละหลายเพศหลายวัยก็จะได้รับคำตอบที่แตกต่างกันถามเด็กหน่อยมันก็สิตอบจังหนึ่งย่อมถามคนเฒ่านี่ก็สิตอบจังหนึ่งแต่ถ้าไปถามผู้ปฏิบัติธรรมนี่ก็จะตอบอีกแบบหนึ่งถามเด็กหน่อยอาจถ้าเจ้าหัวอีก1 ชั่วโมงเจ้าสิตายเจ้าสิเห็นหยังเด็กหน่อยส่วนมากมันสิตอบว่าจังได๋โยมสิบอกหักแม่มันว่าส่วนมากได้โยมนะอาตมาภาพทำงานเกี่ยวกับเยาวชนอบรมนักเรียนเหมือนท่านพระครูอุดมนี่แหละไปถามถ้าเจ้าหัวอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าเจ้าสิตายเจ้าสิเห็นหยังมันตอบว่าสิบอกหักแม่ก็เลยถามเจ้าบ่เคยบอกหักแม่บ่ล่ะเคยมันว่าตอนใดตอนขอเงินมันว่าแม่คอยหักเจ้าแห้งเอามา500มันว่านี่เขาก็จะบอกแบบนี้แต่ถ้าไปถามคนเฒ่าคนแก่ส่วนมากก็จะตอบเหมือนโยมนี่แสดงว่าโยมแก่แล้วนะโยมนะถามคนเฒ่าคนแก่ส่วนมากก็จะตอบว่าถ้ารู้ว่าอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าเจ้าของสิตายนี่สิตอบว่าสิเฮ็ดบุญเพื่อที่จะเป็นเสบียงในการที่จะไปพบหน้าชาติหน้าทีนี้ไปถามผู้ที่ปฏิบัติธรรมหรือศึกษาธรรมเข้าใจธรรมเนี่ยโยมเขาก็สิตอบอีกอย่างหนึ่งได้ย่อมถามว่าอีก1 ชั่วโมงข้างหน้าสิตายสิเฮ็ดหยังเขาจะตอบว่าจะทำใจเพราะหยังย่อมเพราะมีคำที่ท่านพูดเอาไว้แปลเป็นภาษาไทยให้โยมเข้าใจง่ายๆจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสตายไปแล้วไปสู่ทุกขติแต่ถ้าจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองตายไปแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์หมายความว่าจังไดโยมหมายความว่าคนเราจะทำความดีมาทั้งชีวิตก็ตามแต่จิตสุดท้ายก่อนที่เราจะตายเนี่ยเหมือนนางมัลลิกาเทวีใช่ไหมโยมซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าประเสนที่โกศลเหตุความดีมาตลอดชีวิตโยมแต่เพียงแค่ก่อนที่จะตายนึกถึงเรื่องที่มันไม่ดีเท่านั้นแหละโยมที่เจ้าของได้หลอดตัวผัวเจ้าของตอนที่พระเจ้าประเสนที่โกศลมองลงไปเห็นนางมัลลิกาเทวีกำลังจะก้มล้างหน้าในบ่อน้ำสุนัขมันก็ไปเสพกามมันบ่โยมถ้าว่าอดีตชาติสุนัขตัวนั้นก็เป็นสามีของเพิ่นพอสุนัขจับโตเพิ่นก็อ่อนอวยหน่วยปฏิเสธขัดขืนบ่ได้เจ้าประเสนที่โกศลก็ห้องด่าแม่นบ่โยมนางมัลลิกาเทวีนี่ก็เป็นคนฉลาดโยมบ่แม่นได้พระองค์ว่าสันถ้าพระองค์ยืนบ่นี้แนมไปบ่นั้นมันสิเกิดเป็นภาพหลอนว่าสันบ่เชื่อพระองค์ลงไปมั่งผู้ขาสิเห็นว่าสันสิเมืองว่าสันเพราะแนมไปก็ห้องอย่างดังแต่โยมว่าพระราชาเสพกามกับแพะกับแกะกับหยังก็ว่าไปพระราชาก็เลยเสือเหตุความดีมาตลอดชีวิตเลยโยมเพียงแค่จะตายเนี่ยนึกถึงเรื่องนี้นะฮะพอตายไปเราก็ไปทุกขตินะตกนรกก่อน
ตั้ง7 มื้อได้โยมก่อนที่สิได้ขึ้นสวรรค์นี่ฉะนั้นโยมเพิ่นจะว่าจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสตายไปแล้วจะไปสู่ทุกขติห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสลิงข้านจิตเศร้าหมองบ่ผ่องใสเนี่ยตายไปแล้วไปเกิดเป็นหยังโยมไปเกิดเป็นหมาเฝ้าลูกเฝ้าหลานเจ้าของนั่นแหละถ้ากินขี่เขามันบ่โยมห่างเขาบ่ได้แล้วเพราะว่าห่วงเขาหลายนี่เราว่างไว้เด้อแม่ใหญ่เด้อบ่มีเพิ่นว่าแม่นบ่น้อข้าแต่โทรหาหลานหน่อยเป็นจังได๋บักหลามึงนอนยังผู้ลางคนว่ามาปฏิบัติธรรมก็ตามบ่มีเพิ่นว่านี่จิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสตายไปแล้วไปสู่ทุกขติห่วงลูกห่วงหลานหลายจิตเศร้าหมองบ่ผ่องใสตายไปเราก็จะไปเกิดเป็นหมาเฝ้าลูกเฝ้าหลานเจ้าของนั่นแหละเพราะว่าห่วงเขาหลายแต่ถ้าห่วงทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทองมากมายล่ะโยมตายไปเราไปเกิดเป็นหยังไปเกิดเป็นสาธุเกิดเป็นแขวว่าซั่นเกิดเป็นจระเข้เนาะโยมเนาะเฮาเคยไปรวมบุญกฐินเนาะโยมเนาะได้บุญกฐินนี่มันสิมีธงกฐินเห็นบ่หนึ่งในจำนวนธงกฐินก็จะมีธงจระเข้คาบดอกบัวเขาบอกอดีตชาติจระเข้ตอนนั้นก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งตามตำนานเขาเล่าไว้โยมเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเศรษฐีคนนี้รวยแห่งโยมถ้าจะเปรียบเทียบความรวยให้โยมได้เห็นก็คือตลอดชีวิตของแกเนี่ยแกจะใช้เงินวันละ1 ล้านก็ไม่หมดเพราะว่าแกรวยมากอันหมู่เฮาบ่มีเงินล้านดอกเนาะโยมเนาะมีแต่หัวล้านเนาะเศรษฐีคนนี้รวยแห่งโยมจะใช้เงินวันละล้านก็ไม่หมดแต่อันนี้จะเป็นคนที่ประมาทนะประมาทจังได๋โยมทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทองที่หาไว้แทนที่สิแบ่งให้ลูกให้หลานได้ใส่แทนที่สิซื้อนั่นซื้อนี่ให้เจ้าของกินแต่กลับเอาไปซ่อนไว้ย่านแต่ลูกย่านแต่หลานย่านแต่คนอื่นเขาเห็นย่านแต่เขาขอยืมสมัยก่อนนี่มันไม่มีธนาคารเหมือนทุกวันนี้แกก็เลยอาศัยในการไปขุดดินข้างบ้านแกนั่นแหละแล้วก็สมบัตินี่ไปฝังไว้ข้างบ้านเจ้าของนั่นแหละทีนี้ก่อนที่จะตายก็เป็นห่วงสมบัติมากจิตมันเศร้าหมองไม่ผ่องใสตายไปแล้วก็เลยไปเกิดเป็นจระเข้อาศัยอยู่น้องน้ำข้างเฮือนเพิ่นเฝ้าสมบัติเจ้าของฝังดินไว้นั่นแหละจระเข้นี่มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ในบกได้ก็บ่โดนในน้ำได้ก็บ่โดนหากินก็ลำบากโยมมื้อนึงก็เลยมาเข้าฝันลูกชายบักลาพอตายไปเราไปเกิดเป็นจระเข้เด้ออยู่น้องน้ำข้างเฮือนเฮาเฝ้าสมบัติพอฝังดินไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่โอ้เป็นจระเข้จิมันถูกมันยากหลายว่าซั่นอยากสิไปเกิดไปขานแล้วให้บักลาไปขุดเอาสมบัติที่พอฝังดินไว้เฮ็ดบุญให้พอเนี่ยนะว่าซั่นสิไปได้ไปเกิดกับเขาว่าบุญกฐินเป็นบุญใหญ่ทอดกฐินให้พอจักกองในเด้อเฒ่าว่าซั่นลูกก็สะดุ้งตื่นจากความฝันก็ไปตามความฝันโยมก็ไปเจอจระเข้เมื่อขุดลงไปก็เจอสมบัติจริงๆก็เลยแบ่งทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งตั้งเป็นกองกฐินโยมถึงเวลาก็แห่กฐินไปในเรือไปในน้ำสิไปทอดถวายอยู่วัดอันจระเข้ผู้เป็นพ่อก็อยากไปทอดกฐินกับเขาก็เลยคาบดอกบัวลอยน้ำตามเขาไปเห็นบ่สิไปทอดกฐินกับเขาทีนี้เขาไปถึงฝั่งจะขึ้นไปทอดบนบกบนศาลาอันเจ้าของเป็นสัตว์เดรัจฉานไปกับเขาบ่ได้ลูกอยากให้พ่อได้ถวายกับมือโยมก็เลยเอาผ้าขาวนี่มาวาดเป็นรูปจระเข้คาบดอกบัวเป็นสัญลักษณ์แทนพ่อถือเข้าไปถวายด้วยพอถวายเสร็จปั๊บพระให้พรจบปั๊บจระเข้ตัวนั้นขาดใจตายด้วยบุญกุศลที่ลูกทำบุญอุทิศให้ในครั้งนั้นทำให้จระเข้ตัวนั้นตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์โยมที่อาตมาภาพหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้โยมได้ฟังก็เพื่อที่จะชี้ให้โยมได้เห็นว่าจิตสุดท้ายนี่สำคัญมากฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่เพิ่นจะให้ความสำคัญจิตสุดท้ายก่อนที่สิตายพอทราบข่าวว่าบ้านใดสิมีการล่มเสียหายตายเสียจากเพิ่นก็สินิยมในการที่สินิมนต์พระถามว่านิมนต์ไปหยังโยมพวกลางคนก็นิมนต์ไปเอาซองที่เพิ่นว่านิมนต์พระไปเพื่อที่จะให้พระนี่ท่านสวดตัดเวรตัดกรรมแม่นบ่โยมที่จริงมันสวดตัดเวรตัดกรรมให้กันบ่ได้ดอก
แต่ที่ท่านนิมนต์พระไปก็เพื่อที่จะให้ผู้ใกล้ตายได้มีโอกาสได้ไหว้พระรับศีลถวายทานเพื่ออะไรโยมเพื่อจิตสุดท้ายมันจะได้ผ่องใสตายไปแล้วจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์เห็นบอกคนเฒ่าคนโบราณเนี่ยเพิ่นใหญ่ความสำคัญพอทราบข่าวว่าบัดนี้ได้สิมีการล่มเสียหายตายเสียจากเพิ่นก็สิบอกลูกบอกหลานบักลาอีหลาเก็บดอกไม้เด้อเอาไปขอขมาเล่าคุณเอาดอกไม้ไปใส่มือเล่าคุณไปกระสิบคางหูเราน้ำเนี่ยเอาไปไหว้พระจุฬามณีเจดีย์อยู่บนสวรรค์โยมคนเราตายไปแล้วจะไปสวรรค์จะลงนรกมันไม่ได้เกี่ยวกับดอกไม้หรอกแต่ที่ท่านพูดแบบนั้นก็พูดเพื่อที่จะให้ผู้ใกล้ตายได้มีโอกาสได้นึกถึงบุญจิตมันจะได้ผ่องใสตายไปแล้วจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ขนาดหมู่เฮาเจ้าข่อยที่นั่งอยู่ในบ่สิเป็นพระเป็นเนรแม้ยิ่งผู้ชายคนเฒ่าเด็กน้อยก็ตามเราท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้มีเวลาเหลือบนโลกใบนี้เพียงแค่3 วันเท่านั้นนี่นั่งอยู่นี่โยมบ่มีผู้ใดได้หลายกว่านี่นั่นก็คือเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เมื่อวานเนี่ยเราใช้ไปแล้ววันนี้เรากำลังใช้อยู่พรุ่งนี้จะได้ใช้หรือเปล่าเราไม่สามารถในการที่จะรู้ได้นะประโยชน์ระหว่างพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกันถ้าบ่สามารถในการติดสิหูได้ย่อมนั่งฟังเทศฟังธรรมอยู่ดีๆย่างออกไปถนนใหญ่อาจจะเจอรถชนอาจจะเสียชีวิตชาติหน้าอาจจะมาถึงก่อนพรุ่งนี้ก็ได้เพื่อจะเราพบกันเพื่อจากนี่นั่งอยู่นี่ย่อมมัวเฮาเจ้าข่อยธรรมภาพมาเจอท่านพระครูอุดมเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจอโยมแม่สุภาพโยมแม่นะด้านหน้าของเราชาววัดศรีอุดมวงศ์เนี่ยการเจอกันในครั้งนี้อาจจะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้ายก็ได้เพื่อจะเราพบกันเพื่อจากการพบกันในครั้งนี้อาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายการพูดคุยกันการบอกรักกันครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้โยมพนมมือขึ้นมาว่าตามอัตมาภาพดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีวันนี้2 ครั้งว่าพร้อมกัน1 2 3โยมอย่าลัดโยมดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีวันนี้2 ครั้ง1 2 3ลองหันซ้ายหันขวาพนมมือหันหน้าเข้าหากันดูสิโยมหันสิโยมชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับพระนะโยมนะสวดไปหลายลายแล้วนะโยมนะพนมมือขึ้นหันหน้าเข้าหากันว่าตามอัตมาภาพเพื่อนจ๋าหลบตาฉันทำไมมองหน้าฉันสิโยมมองหน้าคนที่อยู่ด้านหน้าโยมอย่ามามองหน้าพระโยมเพื่อนจ๋าหลบตาฉันทำไมมองหน้าฉันสิเพื่อนจ๋าฉันอยากจะบอกเพื่อนว่าตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยเจอใครที่หน้าตาดีเท่านี้เลยเพื่อนจ๋าเพื่อนหน้าตาดีมากแต่น้อยกว่าฉันนิดนึงว่าตามเพื่อนจ๋ามองหน้าเพื่อนโดยยมเพื่อนจ๋าเพื่อนเป็นคนดีมีน้ำใจก็งามนินทาก็เก่งเพื่อนจ๋าฉันล้อเล่นว่าตามสวัสดีให้เราทำท่าสวัสดีกันดูสิโยมสวัสดีน้อมศีรษะลงนิดหนึ่งสวัสดียินดียินดีมือขวาจับมือขวาเพื่อนเขย่าเบาๆโยมอย่าไปเขย่าแรงเดี๋ยวแขนหลุดนะโยมนะยินดีจับมือกันด้วยยินดีขอโทษนิ้วก้อยเกี่ยวกันโยมขอโทษไม่เป็นไรโบกมือบ๊ายบายโยมไม่เป็นไรมีน้ำใจเอามือแตะไหล่เพื่อนโยมมีน้ำใจขอบคุณยกมือไหว้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งโยมสวัสดี
สวัสดี ยินดี มือขวาจับกันโยม ยินดี ขอโทษเกี่ยวก้อยกันโยม ขอโทษ ไม่เป็นไรโบกมือบ๊ายบายมีน้ำใจ แตะไหล่เพื่อนโยมมีน้ำใจ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเปลี่ยนจากยกมือไหว้กอดคอหอมแก้ม1 ครั้งโยม ล้อเล่นโยมขอบคุณครับขอบคุณค่ะครั้ง1 1 2 3ขอบพนมมือมองหน้าเพื่อนว่าตามโปรดดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีวันนี้2 ครั้งโปรดดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีวันนี้2 ครั้งสาธุ1 ครั้งสาธุหันหน้ามาทางนี้โยมหันตัวมาด้วยโยมอย่าหันแต่หัวนะโยมนะ บางคนเหมือนผีกระสือเลยนะโยมนะดังนั้นโยมเราพบกันเพื่อจากการพบกันในครั้งนี้อาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายก็ได้โยม อันนี้จ้าง20 ขำต้อง 2,500 เลยนะโยมนะดังนั้นโยมเราพบกันเพื่อจากการพบกันในครั้งนี้อาจจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้ายก็ได้การพูดคุยกันการบอกรักกันครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ฉะนั้นโปรดดูแลกันและกันให้ดีเพราะไม่มีวันนี้2 ครั้งเวลาสำคัญสุดคือเวลานี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้คนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายหรือแม้กระทั่งคนรักอย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งนะโยมนะบางคนก็เดี๋ยวก่อนอย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งนะเพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสำหรับเราก็ได้ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราไม่ประมาทวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่โยม พุทธเจ้าท่านวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่นี่พระเนรถามเจ้าของกำลังเฮ็ดหยังอยู่โยมตอนนี้กำลังฟังเทศอยู่คนล่างคนกำลังหัวอยู่พุ่นน่ะหัวบัดทันเศร้ารถกำลังติดผู้ล่างคนว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่พุทธเจ้าเพิ่นเฮาถามเจ้าของเพื่อความไม่ประมาทโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าเพิ่นเฮาพิจารณาความตายโยมเป็นตาแสบเนาะมื้ออื่นก็สิบ่ต้องกินข้าวก็สิอิ่มเนาะสาธุพระพุทธเจ้าเพิ่นเฮาพิจารณาความตายถูกลมหายใจเข้าออกแต่คนเฮาก็แปลกได้โยมแปลกจังได๋พอมีผู้ใดเว้าคำว่าตายขึ้นมาส่วนมากเฮาก็สิไปด่ากันมึงอย่าเว้าเด้อเป็นสิ่งที่อัปมงคลเพิ่นว่ามันคล่ำเพิ่นว่าแท้ที่จริงความตายนี่เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องเกี่ยวพันอยู่กับมันตลอดเห็นบ่โยมเวลาเฮาอุทานฮ้อนก็ฮ้อนสิตายหิวก็หิวสิตายหนาวก็หนาวสิตายแม้กระทั่งมีความสุขก็มีความสุขจะตายผู้ลองคนฟังพระเทศน์ด้นก็รำคาญสิตายเพิ่นว่าจักสิเทศน์หยังคักแท้สิเอาให้เหาะได้บรรลุอรหันต์แล้วว่าผู้ลองคนว่านี่เราจะตายอยู่ตลอดนะฉะนั้นเพื่อความบ่ประมาทโยมพระพุทธเจ้าเพิ่นจะให้พิจารณาธรรมบทหนึ่งเห็นไหมโยมหลังจากที่เราทำวัดสวดมนต์เสร็จพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะพาพวกเราได้สวดบทพิเศษบทหนึ่งบทนั้นก็คืออภินหปัจเจเวคขณะสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องพิจารณาอยู่เนืองๆเพื่อความไม่ประมาทมีอยู่5 อย่างเพิ่นเฮาพิจารณาหยังแน่โยมเพื่อความบ่ประมาท1เพิ่นเฮาพิจารณาว่าหนีแก่ไม่ได้2หนีไข้ไม่พ้น3ทุกคนต้องตาย4ต้องไกลจากของรัก5ต้องเป็นไปตามวัฏจักรของกรรมนี่5อย่างนี่เพิ่นเฮาพิจารณาในบ่โยมจ้างเอาโลด
มื่อแต่มาพิจารณาสิมีเวลาหาอยู่หากินบ่เพิ่นลองคนว่าพระอาจารย์ก็ว่าแล้วพระอาจารย์เป็นพระชั้นแล้วก็นอนเพิ่นว่าบ้าสิว่าให้พระนอนจังได้เฮ็ดบุญแต่ละเทื่อถวายแต่เสือกับหมอนเนาะโยมเนาะแหน่ไปทางใดก็เห็นแต่เสือกับหมอนโอ้ยญาติโยมบ่ได้บุญนอนให้ก่อนหน้าเราก็สิว่าติลองเจ้าถวายเครื่องตัดหญ้ามั้งเราสิตัดอยู่หมดมื้อแล้วค่อยว่าคือพระวัดข่อยองค์นึงโยมซื้อเครื่องตัดหญ้ามาให้กินเขาออกว่าเฮ็ดหยังตัดแต่หญ้าไว้ดีคือกันค่อยว่าดังนั้นต้องพิจารณาบ้างนะโยมนะเพื่อความไม่ประมาทโดยเฉพาะประการที่หนึ่งท่านให้เราพิจารณาว่าหนีแก่ไม่ได้ถามโยมในโยมที่นั่งอยู่นี่โยมนี่ขาวสับลาบในโยมแนมไปก็สะอาดตาเนาะโยมเนาะผู้ลางคนบ่ขาวแต่เสือหัวก็ขาวผอมเนาะโยมเนาะนั่งอยู่นี่ถามในโยมมีผู้ใดสิบ่เฒ่าบ่แก่เป็นไปได้บ่เป็นไปบ่ได้เนาะอายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไปแก่ตั้งแต่อยู่ในท้องละโยมท้องแก่เก่าเดือนนี่สังขารร่างกายของเรามันก็เจริญเติบโตไปเรื่อยพอขอดออกมาก็เตาะแตะต้วมเตี้ยมเต่งตึงโต่งเต่งต้องตายนั้นโบราณเพิ่นจึงเขียนเป็นปริศนาธรรมเอาไว้ว่ามีพญายักษ์ตนหนึ่งนามีหน้าสามหน้ามีดวงตาสองข้างข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่มีปาก12 ปากมีฟันไม่มากปากละ30 ซี่กลืนกินสัตว์ทั่วทั้งปัตตภีพญายักษ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรชื่อว่าหยังย่อมผู้ใดตอบได้ให้1,000หมดเวลา นั่นตัวบอกแล้วอย่าสาบ่ทันได้อาปากนะย่อมเนาะชื่อว่าอะไรยอมชื่อว่าพระการนะโยมเนาะชื่อว่าการเวลามีพญายักษ์ตนหนึ่งนามีหน้า3 หน้าปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยเฮามี3 ฤดูฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวมีดวงตา2 ข้างข้างหนึ่งสว่างก็คือกลางวันข้างหนึ่งริบหรี่ก็คือกลางคืนมีปาก12 ปากปีหนึ่งมี12 เดือนมีฟันไม่มากปากละ30 ซี่เดือนหนึ่งโดยเฉลี่ย30 มื้อกลืนกินสัตว์ทั่วทั้งปัตตภีพญายักษ์ตัวนี้ชื่อว่าการเวลาโยมโมเฮาเจ้าข่อยที่นั่งอยู่ในการเวลามันกำลังกลืนกินเราอยู่นะกลืนกินจังไดดวงตาที่เคยคมกลมวาวมันก็กินให้ขาวฟางเป็นฝ้าฟันที่เคยเรียบเหมือนระเบียบมุกดามันก็กินให้กลับมาเหลือแต่เหงือกแดงๆเส้นผมที่เคยดกดำมันก็กินให้ขาวราวกับแป้งไอ้เนื้อหนังที่เคยเต่งตึงเปียบประหนึ่งผิวแตงมันก็กินให้เตาะแตะโต่งเต่งแล้วก็ต้องตายเห็นโบราณเพิ่นจะว่าดำกับขาวยาวกับสั้นมั่นกับคอนหย่อนกับตึงซึ้งกับเซอะดำกับขาวคือหยังย่อมผมงอกเส้นหนึ่งน่ะเขาเตือนเจ้าละได้ย่อมเตือนไว้จังได้ไก่สิตายละเด้องอก2 เส้นมันก็เตือน2 เทื่อแต่ถ้างอกมัดหัวคือคนที่นั่งอยู่ด้านหลังมันก็สมควรตายได้แล้วว่าซั่นโอ้บ่เป็นตะเขียดไว้ว่าซั่นเขียดก็เขียดเถาะบ่ได้บิณฑบาตแถวนี้ดอกเทศเราก็กลับสุรินทร์พุ่นล่ะผู้ขาพวกลางคนพอแต่ผมงอกมาเพื่อก็ไปยอมก็มีหารู้ไหมว่าพญามัจจุราชเนี่ยเขาส่งสัญญาณเตือนพวกเราแล้วอาตมาภาพนี่33 ปีย่อมนั่งรถมาให้เน้นหน่อยบีบให้บีบไปบีบมาพระอาจารย์ผมงอกแล้วมันวะจักเซน3 เซนมันวะนี่พญามัจจุราชเนี่ยเขาส่งสัญญาณเตือนพวกเราแล้วนะดำกับขาวคือผมยาวกับสั้นคือหยังย่อมสายตาเป็นเด็กหน่อยวัยรุ่นนมสาวแนมยังสัดเจนมัดเฒ่ามาแล้วแนมยังก็บ่เห็นหงนะยอมเนาะอันหลานหน่อยยืดอยู่ด้านหน้ามึงเป็นผู้ใดล่ะกูคือบ่เคยเห็นหน้ามึงเพิ่นว่ามึงมาจากบ้านใดล่ะเพิ่นที่แท้หลานเจ้าของยอมต้องอาศัยใส่แว่นตาบางท่านบางคนก็ไปลอกตาก็มีนี่ยาวกับสั้นมั่นกับคอนเหรอโยมฟันแขวนะโยมแม่เนาะเนี่ยตมาภาพมันก็ลนไปละเล่มหนึ่งเนี่ยมั่นกับคอนก็คือฟันแต่ก่อนจะขบจะเคี้ยวจะกินอะไรเนี่ยโอ้ยจิมันแสบเฒ่ามาแล้วกินหยังก็บ่ได้
แขวบ่มียิ้มแต่ละเทือล้านหน่อยมันเห็นมันยังไห้นะโยมมันว่าแต่ผีหลอกมันนะมีแต่เหงือกแดงๆบ่มีแขวนะนี่มั่นกับคอนนี่มั่นกับคอนประการต่อมาหย่อนกับตึงก็คืออะไรโยมหย่อนกับตึงคือหยังหนังแล้วก็อีหยังก่อนเนี่ยโหตอบดีโยมไปถามงานวังหนึ่งหย่อนกับตึงคือหยังนมเพิ่นว่า นมมันย่านเพิ่นว่าโอ้อาตมาภาพเห็นภาพเลยเว้ยแล้วก็ตอบซื่อๆเนาะข่อยก็เลยไปว่าเป็นเลยโยมย่อนกับตึงก็คือหูโยมเฒ่ามาแล้วก็หูบ่ดีติโยมเขาถามหยังก็ฮะจักว่าฮะอีหยังอยู่เหม่อโยมมันบ่ได้ยินเนาะโยมแม่เนาะซึ้งกับเสอะก็คือความจำเฒ่ามาแล้วก็ลงหน้าลงหลังผ่าผาดบาอยู่กับน้ำหาผ่าเมื่อแพ้เคียนหัวอยู่กับแพ้กูไปใส่เพิ่นน่ะกินข้าวแล้วก็ว่าเจ้าของบ่ทันได้กินเพิ่นน่ะนี่แหละท่านจะให้เราพิจารณาว่าหนีแก่ไม่ได้ปลายชีวิตคนเราคือเท่าแก่สังขารสมสุดใกล้จุดหมายหูมันมือมันสั่นตามันลายจะพลิกกายหมายสุขทุกข์ก็มานั่นเข้าเตือนไว้ว่าอย่าประมาทมัจจุราชสนใจฝันใฝ่หาไม่นานนักจะต้องสิ้นดิ้นชีวารีบนำพาสร้างทำแต่กรรมดีนี่คือหนีแก่ไม่ได้นี่อายุที่ได้มาคือเวลาที่เสียไปประการที่สองโยมเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยโยมพระพุทธเจ้าเพื่อนเขาพิจารณาว่าหนีไข้ไม่พ้นถามโยมเนี่ยนั่งอยู่นี่มีผู้ใดที่บ่เคยเป็นไข้มีบ่มีดอกต่อให้ดูแลสุขภาพดียังไงกินอาหารดีอยู่ห้องแอร์ยังไงก็หนีไข้ไม่พ้นเพราะพระพุทธเจ้าท่านบอกร่างกายของเรานี่มันเป็นรังของโรคเราจะสังเกตเห็นทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะโยมนะโรคไตโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคโควิดสิเป็นคือกันแน่ที่นั่งอยู่นี่ก็คือโรคสับจางคือสิถือหลายคนอยู่ว่าเราจะสังเกตเห็นคนสมัยก่อนตายด้วยโรคอะไรโยมสูงอายุแต่คนถูกมือตายด้วยโรคหยังโยมมะเร็งเบาหวานความดันโรคไตโรคตับแม่นบ่โยมโรคปอดอาตมาภาพบวชตั้งแต่จบป .6 โยมไปอาศัยอยู่กับหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดวัดสุทธิวงศาก่อนที่จะย้ายมาสร้างวัดใหม่ได้4 ปีเนี่ยหลวงพ่ออายุยืนโยม94 ปีแข็งแรงมากปัจจุบันมีหลวงพ่ออีกรูปหนึ่งโยมเป็นเจ้าคุณและอยู่วัดใกล้ๆกันนี่แหละอายุ100 ปีแล้วก็พ่อทายกที่อยู่วัดที่อาตมาภาพอยู่ก่อนที่จะย้ายมาสร้างวัดใหม่100 ปีคือกันโยมแข็งแรงย่างได้คือวัยรุ่นบ่ต้องใส่แว่นย่างบ่ต้องให้คนพยุงนั่งรถทั้งวันก็ได้ก็เลยไปถามว่าหลวงพ่อว่าซั่นแล้วก็ไปถามพ่อทายกว่าอีพ่อว่าซั่นเจ้ามีเคล็ดลับมีหยังเจ้าคืออายุยืนแท้แล้ววะไปถามเราโอ้ยบ่มีแล้วเว้ยเคล็ดลับแล้ววะมีแต่เคล็ดบ่หลับแล้ววะมึงอยากได้บ่แล้ววะเราบอกแบบคนโบราณนะโอ้อยากได้ที่หลวงพ่อวะโยมละโยมมึงอยากได้บ่ล่ะ อยากได้ว่าซั่นก็เลยพนมมือให้มึงเฮ็ดตามกูว่าเด้อเราว่าไหว้พระ5 หนพนมมือขึ้นมาว่าตามไหว้พระ5 หนสวดมนต์3 บทกำหนดก่อนนอน5 นาที3-5แม่นบ่ล่ะโยมเอามือลงโยมหลวงพ่อเราว่าให้มึงปฏิบัติตามกูได้แล้วว่าไหว้พระ5 หนก็เลยถามหลวงพ่อเคยเห็นแต่ไหว้พระ3 หนกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงพ่อเราว่าเพิ่มอีกแล้วว่าไหว้คุณบิดามารดาล่ะแล้วก็ไหว้คุณครูบาอาจารย์แล้วว่าอาตมาภาพก็เลยพาพระพาเนรที่วัดนะจะกราบ5 ครั้งไหว้พระ5 หนสวดมนต์3 บทมีบทยังไงหลวงพ่อแกแนะนำ1คาถาชินบัญชร2หยอดพระกันไตรปิฎก3ผ้าหงส์มหากาแล้ววะหรือถ้าสวดไม่ได้ให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบ่มีเวลาขี่ข้านจำบ่ได้ภาวนาสัน
อิสวาสุละวะอิก็ย่อมาจากอิติปิโสสะก็คือสวากขาโตสุก็คือสุปฏิปันโนนี่สวดมนต์3 บทแล้ววะกำหนดก่อนนอนหาหน้าที่หลวงพ่อแล้ววะก่อนนอนให้เจ้านั่งสมาธิก่อนเด้อละแล้ววะแล้วก็แผ่เมตตาเจ้าคอยนอนแล้ววะเราก็เลยบอกให้ฟังนี่ละมั่งมันน่าจะเป็นสาเหตุที่ให้เขาอายุยืนแล้ววะเขาก็ปฏิบัติมาแบบนี้แต่มือบวชหอดมือนี่แล้ววะบ่เคยขาดแล้ววะนี่เราจะสังเกตเห็นคนสมัยก่อนนี่อายุยืนนะตายก็ตายด้วยโรคชราแต่คนปัจจุบันนี้ตายด้วยโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคโควิดต่อให้เราดูแลสุขภาพดียังไงกินอาหารดียังไงโยมมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามก็หนีไข้ไม่พ้นนะพระพุทธเจ้าท่านบอกร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นรังของโลกบ่มีผู้ใดดอกที่บ่เป็นไข้บ่มีผู้ใดดอกที่บ่ป่วยบ่สบายนี่หนีไข้ไม่พ้น ประการที่3โยมเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้เราพิจารณาว่าทุกคนต้องตายนั่งอยู่นี่ตายเมื่อไหร่โยมอย่าเว้นพระเนาะเพราะว่าพระเพิ่นใส่คำว่ามรณภาพนะโยมเนาะภาษาบ้านเฮาเกินว่าตายนั่นแหละโยมฉะนั้นผู้ใดบ่อยากตายต้องมาบวชเด้อโยมเด้อเพราะพระไม่มีวันตายมีแต่วันมรณภาพแม่นบ่โยม ภาษาบ้านเฮาเกินว่าตายนั่นแหละโยมถึงข่าวตายแน่ยาแก้ไม่มีฮะถ้าว่าตายเมซี่ว่าจังได๋ก็สิตายแล้วเนาะโยมเนาะคือสิว่าจังได๋พระมรณภาพแม่ชีมรณะชีบ่คือจังได๋ก็สิมรณะคือว่าตายคือกันนั่นล่ะเนาะโยมเนาะเห็นโยมแม่ถามมาแบบนี้ก็คิดเหมือนกันนะโยมเนาะโยมแม่เราพยายามในการที่สิใส่ค่ำกับพระให้ถูกพอคนทุกมื้อนี้ใส่ค่ำกับพระบ่ค่อยถูกเนาะโยมเนาะคนทุกวันนี้ใช้คำกับพระไม่ค่อยถูกเว้ากับพระก็บ่ค่อยเป็นโยมอย่าว่าแต่นักเรียนเลยโยมแม้กระทั่งคุณครูคือกันโยมมื้อนึงนอนหลับอยู่คุณครูคนนึงเพิ่นโทรศัพท์มาสินิมนต์ไปเทศแต่เว้ากับพระบ่เป็นโยมพอแต่โทรศัพท์ดังขึ้นกริ้งอาตมาภาพก็เจริญพรครูคนนั้นก็เจริญพรเช่นกันค่ะเพิ่นว่าอาตมาภาพเลยโยมคำว่าเจริญพรเป็นคำของพระถ้าโยมใช้คำว่าเจริญพรอาตมาจะใช้อะไรขออภัยอาตมาลืมตัวเพิ่นว่าลืมโตเพิ่นน่ะพอคุยไปคุยมาว่าเอาว่าจังได๋คุณครูว่าซั่นอ๋อว่าสิมานิมนต์พระอาจารย์ไปมรณภาพที่บ้านแน่เพิ่นว่าโอ้สินิมนต์ไปเทศงานศพใช้คำผิดเรียกพระไปตายเลยนะโยมนะพอตกลงกันเสร็จเอาแค่นี้นะโยมนะเจริญพรโยมคนนั้นก็เจริญพรเช่นกันค่ะเพิ่นน่ะโอ้เล่นเอาคำของพระไปใส่หมดเลยนะโยมเนาะนี่ใช้คำพูดกับพระไม่ค่อยถูกเอาถามเป็นความรู้โยมหน่อยพระกินนี่เรียกเป็นอะไรตอบดีไปบางเทื่อนี่เสวยเพิ่นว่าพระกินเรียกฉันพระนอนล่ะโยมจำวัดเนาะไปถามบางทีบรรทมว่าซั่นไปถามบางทีมันก็ตอบประชดพระนอนเรียกขี้เกียจครับมันว่าพระอาบน้ำล่ะโยมส่งน้ำพระตายล่ะมรณภาพเนาะถ้าพระตายโหงล่ะด้านหลังว่ามรณะโหงว่าซั่นอันนั้นโยมพุทธเจ้าเพิ่นเฮาพิจารณาว่าทุกคนต้องตายถึงข่าวตายแน่ยาแก้ไม่มีไม่เหมือนเราเป็นไข้เป็นไอเป็นหวัดไม่สบายนะโยมนะกินทิฟฟี่กินยาพารากินน้ำอุ่นๆพักผ่อนให้เพียงพอตื่นขึ้นมาก็หายแล้วแต่ยารักษาตายเนี่ยมันยังไม่มีพอจะถึงข่าวตายแน่ยาแก้ไม่มีตายแน่เป็นผีหนีกันไม่พ้นจะเป็นพระราชาหรือมหาโจรต้องทิ้งกายสกลสู่เชิงตะกอนถึงข่าวม้วยใครจะช่วยเราได้ต่อให้เหาะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ก็จำต้องพากจากวิมานเพราะยมมาบาลท่านไม่รับสินบนโยมความตายเนี่ยมันให้ความเป็นธรรมเสมอกันหมดนะมันไม่ได้เลือกเฉพาะคนแก่ที่จะต้องตายคนไม่แก่ก็ตายเหมือนกันแล้วโดยเฉพาะความตายเนี่ยโยมถ้าเรามองให้เป็นมันจะเห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างหนึ่งแหละความตายเนี่ยมันเป็นเทวทูตค
ความตายเป็นศาลฎีกาของชีวิตความตายเป็นมหาโจรปล้นชีวิตความตายเป็นสถานีสุดท้ายของชีวิตและความตายเป็นสมบัติของทุกชีวิตความตายเป็นเทวทูตเป็นเทวทูตจังได๋โยมก็คือเป็นทูตส่งข่าวเกี่ยวกับเรื่องอนิจจังคือความไม่เที่ยงเห็นไหมเกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหรอทั้งผู้ดีเข็นใจตายเตียนยอแม้ตัวหมอยังต้องตายวายชีวาคือเพิ่นว่านี่เป็นเทวทูตความตายเป็นศาลฎีกาของชีวิตก็คือเป็นประกาศสิทธิ์ของพญามัจจุราชจะผัดผ่อนหรืออุทธรณ์ฎีกาไม่ได้ให้ความเป็นธรรมเสมอเหมือนกันหมดไม่ได้เลือกว่าคนเท่านั้นคนแก่เท่านั้นที่จะต้องตายคนไม่แก่ก็ต้องตายความตายเป็นมหาโจรปล้นชีวิตปล้นเอาทุกสิ่งทุกอย่างจากเข้าไปโยมความตายเป็นสถานีสุดท้ายของชีวิตเห็นไหมมีเกิดเป็นสถานีต้นทางมีแก่มีชรามีพยาธิเป็นสถานีย่อยและมีความตายเป็นสถานีสุดท้ายปลายทางของทุกชีวิตและความตายเป็นสมบัติของทุกชีวิตทุกชีวิตเกิดขึ้นมาเนี่ยโยมได้รับสมบัติหนึ่งชิ้นติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือตายเพียงแค่จะตายช้าตายเร็วเท่านั้นวันนี้เป็นคิวเขาวันข้างหน้าอาจจะเป็นคิวของเราก็ได้ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าหรอกโยมแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ที่เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์ก็ยังเสด็จดับขันธปรินิพพานในหลวงรัชกาลที่9พระพันปีหลวงเนี่ยท่านก็ยังเสด็จสู่สวรรคาลัยอันนั้นไม่วันใดวันหนึ่งเราท่านทั้งหลายก็จะต้องตายด้วยกันทุกคนฉะนั้นเพื่อความบ่ประมาทเพิ่นจะเฮาพิจารณาความตายอาตมาภาพไม่เคยพิจารณาสารภาพกับตัวเองจริงๆโยมแต่เมื่อเจอกับเหตุการณ์หนึ่งมันทำให้ต้องพิจารณาจำความได้เมื่อปีพ.ศ. 2553หรือ54นี่แหละโยมไปเดินธุดงค์ที่ประเทศอินเดียจากเมืองพาราณสีมาพุทธคยาโยมในช่วงนั้นก็โควิดกำลังระบาดอินเดียนี่มีคนติดโควิดประมาณ10กว่าคนนี่เขาประกาศเคอร์ฟิวประกาศปิดประเทศเลยไปไสบ่ได้เลยโยมวันทั้งวันเนี่ยโอ้โยมกลางวันนี่เหมือนกับเมืองล้างเลยไม่มีใครออกมาไม่เหมือนบ้านเรานะเคอร์ฟิวนี่ยังออกมากินเหล้ายังมาขี่รถยังมาคุยกันอยู่แต่เขาเนี่ยโอ้มาตรการสุดยอดโยมอาตมาภาพไปติดอยู่ที่อินเดียประมาณ2 เดือนกว่าไปอาศัยอยู่กับวัดที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่พุทธคยาโยมบ่ทันแล้วไปหลักหลี่อยู่พอถ้าเขาเห็นเขาสิจับไปเอาไปอยู่ร่วมกันนะยันมันคนหลายมันวุ่นวายก็เลยแอบอยู่วัดที่เขากำลังสร้างยังไม่เสร็จโยมอยู่ด้วยกันประมาณ 4-5 รูป ยามเว้นก็อาศัยอยู่ในห้องยามคืนผู้อื่นจังขึ้นไปอยู่ทางดาดฟ้าแล้วก็อากาศร้อนโยมช่วงนี้แหละเมษาพฤษภาที่อาตมาภาพไปติดโควิดอยู่อินเดียอากาศร้อนแห้งโยมพัดลมก็บ่มีแอร์ก็บ่มีโยมร้อนมากประมาณ45องศาโยมมื้อนึงเนี่ยอาบน้ำมื้อละ20เทื่อโยมเอาจีวรนี่ไปสูบน้ำแล้วก็มาห่มเจ้าของห่มโต๊ะเจ้าของให้มันเย็นนะโยมก็เลยมานั่งพิจารณาว่าโอ้นี่บ่พระพุทธเจ้าเพิ่นเอาพิจารณาว่าให้พิจารณาความตายทุกลมหายใจเข้าออกนึกถึงคำนี่โยมก็เลยพิจารณาถ้าสมมุติมื้อนี้เฮาตายคนอยู่บ้านสิเป็นจังได๋เนาะเขาสิฮู้บ่เนาะพอเฮาตายแล้วเขาสิเอาเฮาไปจังได๋เนาะไปเผาจังได๋ไปทิ้งจังได๋เนาะความตายเมื่อเราพิจารณาแรกๆมันจะทำให้เรากลัวนะโยมนะเมื่อมันกลัวแล้วมันจะทำให้เราสร้างที่พึ่งมันเสียเฮาบ่ประมาทโยมแรกๆนี่ยอมรับว่ากลัวแต่พอสักพักหนึ่งมันจะทำให้เราไม่กลัวมันจะทำให้เราเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเลยก่อนนอนเท่ากันนะมาผ่าตรงพับนั่นพับนี่จัดนั่นจัดนี่เก็บนั่นเก็บนี่ให้เรียบร้อยก่อนกลัวนอนไปแล้วสิบ่ฝืนกันมาอีกยานเข้ามาเห็นว่าพระองค์นี่ก็จังอยู่6นะคือจังไฟใหม่วัดที่ผ่านมาเราก็เห็นอันนั้นน่ะยานเขาเห็นนั่นเห็นนี่ยานเขาเว้าพื้นที่หลังมันก็จะทำให้เราเตรียมทำนั่นทำนี่มันจะทำให้เราไม่ประมาทนะโยมนะอาตมาภาพก็เลยถือโอกาสในช่วงที่อยู่อินเดียนั่นแหละโยมก็เลยเริ่มไลฟ์สดตอนแรกกับคนเมืองประมาณ10 กว่าคน
ก็มีคนดูสดๆเพิ่มเป็นหลัก700 800 2,000 3,000ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแหละแม้สิตายก็ตายก็ขอตายด้วยหน้าที่ว่าสันก็เลยเริ่มไล่สดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาติดอยู่อินเดียอยู่ประมาณ2 เดือนกว่ากลับมาประเทศไทยก็กักโตวประมาณ15 มื้อกว่าสิได้มาฮอดวัดใดก็เลยเริ่มเผยแผ่ไลฟ์สดจึงโยมได้ฟังธรรมะของอาตมาภาพทางเพจทาง YouTube ทาง TikTok นั่นแหละโยมพิมพ์ค้นหาเป็นภาษาไทยเขียนว่าใบบุญเด้อโยมเด้อทางเพจก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณเกือบ700,000เลยโยม690,000 กว่าถ้าทาง TikTok ก็ผู้ติดตามก็อยู่ที่1,300,000 คนถ้าทาง YouTube ก็ประมาณ200,000 กว่าที่ติดตามที่โยมเห็นคลิปต่างๆก็เริ่มต้นมาจากการไลฟ์สดอยู่ที่อินเดียแหละแต่ก่อนนะไม่รู้จะทำอะไรเลยก็เลยตั้งกล้องก็นั่งพูดไปนั่นแหละโยมก็เลยเริ่มฟังธรรมก็เลยเป็นจนเป็นที่มาโยมได้รู้จักแล้วก็ได้นิมนต์มาเทศนั่นเทศนี่ที่โยมได้เห็นนั่นแหละโยมขนาดโยมความตายเมื่อพิจารณาแหลกๆมันจะทำให้เรากลัวเมื่อกลัวแล้วมันจะทำให้เราสร้างที่พึ่งที่คนโบราณท่านพูดไม่ผิดเลยโยมเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนที่มันจะแล้งเตรียมแบงก์ก่อนที่จะเดินทางเห็นบ่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระเจ้าพิจารณาว่าทุกคนต้องตายและประการที่สี่โยมเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยพระพุทธเจ้าพระเจ้าพิจารณาว่าต้องไกลจากของรักสิ่งที่เคยมีสิ่งที่เคยเป็นสิ่งที่เคยแสวงหามาทั้งชีวิตเนี่ยโยมเมื่อความตายมาเยือนเราก็ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างจากบุคคลที่เรารักแล้วก็จากบุคคลที่รักเราเพื่อนจะว่าสรรพสิ่งคือของใช้อย่าเข้าใจว่าเป็นของฉันของทุกสิ่งทุกอย่างย่อมก่อนที่เฮาสิครอบครองก่อนที่เฮาสิเป็นเจ้าของคนอื่นเขาครอบครองคนอื่นเขาเป็นเจ้าของมาก่อนแล้วเมื่อเราตายไปปั๊บเขาก็เอาชื่อเอาเราออกเอาชื่อคนอื่นมาใส่จากเป็นเจ้าของที่ให้ที่หน้าที่รถที่เฮือนเขาก็เอาซื้อเขาออกเอาซื้อคนอื่นมาใส่เพื่อจะทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทองเรือนชานบ้านช่องมันเป็นสมบัติของโลกที่เรายืมโลกมาใช้เพียงแค่ชั่วคู่ชั่วคราวสักวันหนึ่งเราก็ต้องส่งคืนโลกหมดถึงแม้เราไม่อยากส่งธรรมชาติเขาก็จะทำให้เราส่งโดยอัตโนมัตินี่พระเจ้าพิจารณาว่าต้องไกลจากของรักและประการสุดท้ายสุดเนี่ยโยมพุทธเจ้าพระองค์พิจารณาว่าต้องเป็นไปตามวัฏจักรของกรรมเกิดมาจนอย่าไปโทษพ่อแม่ยามย่ำแย่อย่าไปโทษดินฟ้าถึงลำบากอย่าไปโทษโชคชะตาทุกข์หนักหนาอย่าไปโทษเวรกรรมคนเฮาเกิดมาแตกต่างกันเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าพระพรหมลิขิตไม่ใช่เป็นเพราะอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าไม่ได้เป็นเพราะการโคจรของดวงจันทร์ดวงดาวแต่ที่คนเราเกิดมาแตกต่างกันนี่เป็นเพราะว่ากรรมนี่แหละมันเป็นตัวลิขิตบ่แม่นพระพรหมลิขิตได้เกิดมา3 วันดี4 วันไข้โรคภัยแค่เจ็บเบียดเบียนอายุสั้น3 มื้อดี4 มื้อไข้พระพุทธเจ้าท่านบอกบุคคลนั้นชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตชอบเบียดเบียนสัตว์เกิดมาสัตว์นี่ก็เลยมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอายุสั้นแต่ตรงข้ามกับคนบางคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนเนี่ยก็เพราะเขารักษาศีลข้อปานาติบาตเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเมื่อคนเฮาเกิดมารวยจนแตกต่างกันก็เป็นเพราะว่าทำบุญให้ทานมาไม่เหมือนกันเนี่ยถ้าเราเข้าใจกฎแห่งกรรมเราจะเข้าใจชีวิตเราจะไม่มาน้อยใจตัวเองว่าเป็นยังข่อยจังเกิดมาจนเป็นยังข่อยจังเกิดมาไม่รวยเหมือนคนอื่นเขานะเพราะเหตุที่เราเกิดมาแตกต่างกันเนี่ยก็เป็นเพราะกรรมที่แต่ละคนทำไว้มันจัดสรรให้เกิดมาแตกต่างกันฉะนั้นสิ่งเรานี่ย่อมพุทธเจ้าเพิ่นเอาพิจารณาในได้ย่อมเด้อโดยเฉพาะโมเฮาเจ้าคอยนี่ไปร่วมงานศพมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นับไม่ถ้วนอาตมาภาพเนี่ยก็ไปเทศงานศพเกือบทุกวันละหลายงานด้วยฉะนั้นเมื่อเราไปงานศพเราก็ควรที่จะเอาศพของคนตายเป็นครูเอาผู้อยู่คือพวกเราเป็นนักเรียนเหมือนที่ท่านพูดนั่นแหละเอาศพของคนตายเป็นครูเอาผู้อยู่เป็นนักเรียนเป็นครูยังไงก็คนท
ที่เขาตายในขณะที่มีชีวิตก็ลุกเดินเหินไปนั่นไปนี่ได้เหมือนพวกเราไปร่วมงานศพคนนั้นคนนี้ได้เมื่อมาถึงวันนี้เขาก็นอนในโรงศพให้คนอื่นมางานศพของเขาเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันวันนี้เรายังไปร่วมงานศพคนนั้นคนนี้ได้สักวันหนึ่งเราก็ต้องนอนในโรงศพให้คนอื่นเข้ามางานศพเรานี่ก็จะเอาศพของคนตายเป็นครูหรือทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทองที่คนตายหาไว้ในขณะที่มีชีวิตอยู่เมื่อตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้แม้แต่เงินที่เขาใส่ไว้ในปากสับปะเลอยังไม่ให้เรากลืนเห็นไหมคิดขึ้นมาแล้วมันน่าขมขื่นนุ่งผ้า2 ผืนวันเกิดวันตายล่อนจ้อนมาล่อนจ้อนไปบ่มีผู้ใดเอายังติดตัวไปได้สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือบุญกับบาปที่เราได้สร้างที่เราได้ทำเอาไว้นั่นเองอันนั้นอาตมาภาพจึงพูดอยู่เป็นประจำว่าคนเฮาตายไปแล้วเปรียบเสมือนกับการที่สิไปต่างประเทศเด้อาตมาภาพเดินทางต่างประเทศบ่อยนี่ก็เพิ่งกลับมาจากอินเดียโยมไปอินเดียประมาณ10 กว่าวันการที่จะไปต่างประเทศได้นี่ต้องมีพาสปอร์ตใช่ไหม1 ต้องมีพาสปอร์ต2ต้องขอวีซ่า3ต้องมีเงินถึงจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้คนเราก็เหมือนกันโยมตายไปแล้วจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ก็ต้องอาศัยบุญกุศลที่เราทำไว้ในขณะที่มีชีวิตนั่นแหละพระพุทธเจ้าพระเจ้าได้ทำบุญเป็นนิจคิดถึงความตายรู้ใช้จ่ายสมบัติแล้วก็จัดการเรื่องหนี้นั่นแหละนี่เป็นวิธีในการที่จะเตรียมตัวก่อนตายพระพุทธเจ้าท่านพูดเอาไว้ทำบุญเป็นนิจไม่ว่าจะเป็นบุญประจำวันบุญประจำอาทิตย์บุญประจำเดือนบุญประจำปีบุญกรณีพิเศษเหมือนที่ธรรมาภาพเคยพูดอยู่ที่วัดศรีอุดมวงศ์บุญหน้าบ้านบุญในบ้านบุญนอกบ้านนี่เรามีโอกาสทำได้เราก็ทำบุญเป็นนิจคิดถึงความตายใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเรามันจะทำให้เราไม่มัวมาโลภมาโกรธมาหลงมาเกลียดกันต่างคนก็จะต่างสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อที่จะเป็นเสบียงในการที่จะพบหน้าชาติหน้านี่คิดถึงความตายแล้วก็รู้ใช้จ่ายสมบัตินะโยมนะทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ก็แบ่งใช้นะบ้างเก็บบ้างทำบุญบ้างเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ้างให้ทานบ้างนะเพราะอะไรเพราะคนเราตายไปแล้วก็อะไรไปไม่ได้เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านพูดเอาไว้นั่นแหละถ้าหากว่าไฟไหม้บ้านสิ่งที่เจ้าของสามารถหยิบจับสัมผัสออกจากบ้านที่กำลังโดนไฟไหม้ได้นั่นจะเป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริงของเรานะแต่ตัวไหนที่เอาออกมาไม่ได้มันก็จะไหม้ไปตามไฟที่มันกำลังไหม้อยู่ชั้นใดก็ชั้นนั้นทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทองที่เราหาไว้นะเราไม่ได้เอาออกไปให้ทานไปทำบุญไปสร้างบารมีทรัพย์สมบัติตัวนั้นมันก็จะสูญเปล่าเหมือนไฟมันไหม้แต่ทรัพย์สมบัติตัวไหนที่เรามีแล้วเราออกมาด้วยการให้ทานด้วยการทำบุญทรัพย์สมบัตินั้นก็จะเป็นทรัพย์สมบัติที่จะติดตามตัวเราไปถึงภพหน้าชาติหน้านี่เพื่อจะรู้ใช้จ่ายสมบัติแล้วก็จัดการเรื่องหนี้นี่เป็นวิธีของการเตรียมตัวก่อนที่จะตายอันนั้นญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเราทุกท่านทุกคนที่เกิดมาล้วนหนีไม่พ้นคือความตายเมื่อเราท่านทั้งหลายรู้ว่าหนีไม่พ้นเราก็ควรที่จะไม่ประมาทนะพระพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมนะหลังจากตรัสรู้แล้วก็เผยแผ่ธรรมตลอดพระชนชีพของพระองค์นะโยมนะธรรมะของพระองค์นี่เยอะมาก 84,000 พระธรรมขันธ์หรือว่า 84,000 หัวข้อหรือว่า 84,000 เรื่องแต่ถ้าจะย่อลงสั้นๆพระพุทธเจ้าท่านก็สอนให้เราไม่ประมาทนั่นแหละพระองค์นี่แสดงธรรมจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเห็นไหมก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยพระองค์ก็ยังเป็นห่วงพุทธบริษัทก็ยังประกาศธรรมะกันสุดท้ายเพื่อที่จะเตือนนั่นที่ธรรมภาพได้ยกสุภาษิตขึ้นไว้นั่นแหละว่าหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราสังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอัปปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนี่พระพุทธเจ้าเพิ่นยังสอนให้เราบ่ประมาทเพราะประมาทในชีวิต
ก็เปรียบเสมือนกับการหยิบยื่นความเสียชีวิตให้กับตัวเราเองเนาะโยมเนาะฉะนั้นเอาแหละญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายบ่ได้เว้าดนได้โยมมื้อนี้พอพูดจบก็จะรีบเดินทางต่อเลยนะโยมนะเพราะกว่าจะไปถึงวัดก็คงจะสว่างก็คงจะเตรียมงานพอดีพระผู้ใหญ่ท่านจะมาพรุ่งนี้แต่เช้าด้วยต้องไปต้อนรับท่านเพราะจะจัดงานสวดให้กับพระพันปีหลวงด้วยก็เลยต้องไปเตรียมสถานที่วันต่อไปก็เป็นวันงานแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านในการมาร่วมกันนะปฏิบัติธรรมเรียกว่าปฏิบูชาก็คือปฏิบัติบูชาพระธาตุเจดีย์ก็ดีปฏิบัติบูชาคุณของหลวงปู่ก็ดีนะโยมนะการบูชาเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองบูชาหนึ่งก็คืออามิสบูชาก็คือบูชาด้วยอามิสด้วยสิ่งของด้วยปัจจัยสี่นี่อามิสบูชาสองก็คือปฏิบัติบูชานะก็คือเหมือนเรามาปฏิบัติแบบนี้แหละโยมปฏิบัติบูชาพระธาตุเจดีย์ปฏิบัติบูชาคุณหลวงปู่ของเราพุทธเจ้าท่านก็สรรเสริญการปฏิบูชาเนี่ยได้บุญได้อานิสงส์มากกว่าอามิสบูชานั่นเองก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมในครั้งนี้แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยบุญใดกุศลใดที่เกิดขึ้นมีจากการที่เราได้มาปฏิบูชาในครั้งนี้ขอบุญนั้นกุศลนั้นจงมาหลอมรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งสนับสนุนดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็ญาติโยมทุกท่านทุกคนนะให้กินไม่ไหวใช้ไม่หมดได้อดไม่มีได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่ด้วยกันทุกงวดให้ใจบุญเหมือนพระเวสสันดรให้ได้รับพร10 ประการเหมือนนางพุทธดีให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขาให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีค่อยมีโชคมีลาภเหมือนดั่งพระศิวลีขอให้หายโรคมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาลด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอากับองค์แสดงธรรมพร้อมเพียงกันกราบพุทโธกราบกราบญาติโยมใครถวายอาจารย์บุญวัฒน์พุทธวงศ์มาจับไมค์ฮะเมื่อทานแล้วป่ะโชเฟอร์เด้อโชเฟอร์มารับM100ด้วยแหละอะไรนะแม่สุภาพถวายหลายๆอย่างนะครับยมพ่อครับผมคุณมีแม่ฮักอยู่แถวนี้นะดร.สากรสรุปนิดนึงต่อไปตั้งใจราพรแบบย่อๆสั้นๆเขากาดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปอิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาอภิวาทนะสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุท่านพระอาจารย์ใบบุญนะครับท่านพระอาจารย์พระครูสรการธีรคุณวัดป่าธรรมวงศารามอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
ได้เมตตาเดินทางมาออกมาตั้งแต่บ่าย3 โมงนะครับมาถึงก็ค่ำแล้วเสร็จแล้วก็หลังจากนี้ท่านก็จะเดินทางกลับนะครับเนื่องจากว่าที่วัดมีงานนะครับวันพรุ่งนี้ก็ขอให้ครูบาอาจารย์เดินทางกลับถึงวัดโดยสวัสดิภาพเนาะท่านที่จะติดการเทศน์ถวายการเทศน์เพิ่มนะครับก็ขอเชิญคุณแม่สมหมายกำลังรวบรวมเนาะรวบรวมครับต่อไปก็จะเป็นการเทศน์2 ธรรมาสน์ครับโดยท่านทั้ง2 องค์ เวลาเทศน์นี่ล่าสุดก็เทศน์คู่กันอยู่ที่พระธาตุนาดูลนะครับที่พี่น้องญาติธรรมของเราหลายท่านได้ไปหลายท่านไม่ได้ไปก็ฟังการถ่ายทอดสถานีวิทยุวัดศรีดมวงศ์วัดป่าจริยธรรมถ่ายทอดนะครับขณะนี้องค์แสดงธรรมทั้ง2 รูปครับเดินทางมาถึงบริเวณพิธีเรียบร้อยแล้วขอกลับนิมนต์ได้ขึ้นอย่างธรรมาสน์กลับนิมนต์ทั้ง2 รูปครับท่านพระอาจารย์พระครู สมเมธธรรมสารวัดมัคคสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ท่านพระอาจารย์มหาสุริยาสุนทรธรรมโมนะครับวัดศรีรัตนารามบ้านกังปลานะครับอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วกราบนมัสการพระอาจารย์พระครูครับผม สาธุโยมบุญยวัฒน์ครับไม่เจอท่านนานแล้วเนาะครับไม่ได้เจอท่านนานครับก็กราบนิมนต์อ้าวพร้อมแล้วเนาะครับพร้อมแล้วก็เตรียมกราบองค์แสดงธรรมนะครับกราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันเนาะครับพร้อมแล้วครับเชิญแม่ใบได้นำครับเชิญได้นำพี่น้องเราได้กราบองค์แสดงธรรมพร้อมๆกันเลยครับเชิญเลยครับ2 3พุทโธเปิดแล้วเนาะอาจารย์เนาะเอาไม้สายหน่อยเอาไม้สายไม่สายขึ้นไปเอาไม้ตรงนี้ก็ด้วยทำไมรอยมีอยู่อ๋อไม่มีฐานเหมือนกันนี่เปิดให้เป็นพร้อมเพียงกันกราบพุทโธเมนาโถกราบอาจารย์มหาสุริยาสุนธรรมโมอาจารย์สุเมธธรรมสารอาจารย์มณะสุเมโทนิมนต์2 ชั่วโมง ไม่ออกขี้ไม่แตกไม่ต้องลุกขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและเหล่ามวลพระอริยสงสาวกด้วยเสียงกล่าวน้อมบูชาบุรพาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปท่านขอโอกาสพระมหาเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปเจริญสุขสาธุชนทั้งหลาย
ที่กำลังหิ้วกระเป๋ากลับบ้านไปขอให้ได้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบผู้ที่อยู่ก็โชคดีต่อไปอนุญาตให้นั่งตามสบายโยมจักแม่นกรรมอีหยังโมเฮาหนอทั้งอยู่ไกลทั้งอยู่ไกลขออภัยเสียงว่ามีโยมนั่งถ่าตั้งแต่6 โมงแรกจนนอด6 ทุ่มฟังองค์แล้วฟังองค์เราคิดในใจอยู่ว่าคันแม่นเฮาบ่ลงธรรมาสง่ายก็สิคิดสั่งผู้บ่ลงธรรมาสคือกันจังซี่บ่หลากหลายความรู้สึกหลากหลายอรรถรสที่เฮาได้ฟังคุยกันก็เพิ่นมาหาว่าเฮาสิเอาหยังฝากโยมว่าซั่นว่าคิดหยังได้ว่าไปโลดเพิ่นน่ะว่าก็สิฮู้ไผฮู้มันตัวบัดนี้แม่นบ่เขาบอกว่าคิดหยังได้ว่าไปโลดว่าซั่นฉันน้ำปะนะเมิดปุละ2 แกลลอนนั่งฉันอยู่หั่นเที่ยวเข้าห้องน้ำแล้ว3 เทื่อคุยกันว่าแม่นเฮาเป็นเบาหวานบ่วะคือซื่อๆเลยบอกกันว่าสมัยตะกี้สงสัยหมู่เฮานี่กรรมหยังจังมาได้ทรมานเจ้าของกรรมหยังจังได้มาทรมานโยมว่าซั่นน่ะตะกี้สงสัยเฮาเป็นพระเอก2 ดาวรุ่งว่าซั่นน่ะเพิ่นว่าเด้ข้าเจ้าสิปล่อยพระเอกออกในช่วงดึกๆในจังน้อยว่าซั่นน่ะคิดเบิ่งอย่างนึงก็คืออยู่เนาะบทละครแต่ละฉากที่หมู่เฮาแสดงบทบาทเราต้องแสดงหน้าที่เราต้องกระทำภารกิจต้องรับผิดชอบอาจารย์พระครูวัดศรีอุดมวงศ์นิมนต์ลงไปก็เอานิมนต์นะเมตตาด้วยนะบังคับนะพนวาอันสุดท้ายเนี่ยอันสำคัญขอนี่ละอันบังคับนะนี่ละต้องมาให้ได้โดยปกติก็เคารพในส่วนขององค์หลวงปู่ใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าอยู่ที่กุฏิอยู่ที่ห้องก็มีรูปท่านตั้งแต่นานแล้วนะเพราะว่าเป็นคนขอนแก่นก็เคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เลยถือว่าเอามาวันนี้เดี๋ยวพาโยมสวดกราบเจดีย์ก่อนพร้อมพนมมืออยากฟังเสียงโยมสวดเพราะๆนะเอาบทเดียวพอวันทามิพันเตเจนติยังเดี๋ยวคนละสู้เด็กแล้วไหว้เจดีย์วันทาไหว้เจดีย์วันทามิพันเตเจนติยังสัพพังสัพพสัตทานเนสุปฏิทิตังนี่ละมองมั่นบัดเนี่ยนี่ละหนังสือก่อนต่างคนต่างมีก่อนขี่ซี่ก่อนหน่อยก่อนใหญ่ก่อนขี่ไก่ก่อนแขนก่อนแล้วขี่นกแซวพอเห็นมันดอกมันบินขี่ไปทางไหนวะเนี่ยเรียกว่าไหว้เจดีย์วันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพสัทธาเนสุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพติงพุทธรูปังสกรังสัทธามองนี่ละมองโยมยำแขวไงเนี่ยแต่นี้ทำไมหนาสามไม่หนาสามไม่หนาสามเนี่ยสงสัยไม่ที่ออก53คือตั้งหลวงพี่ใบบุญว่าวังหันคักๆเดือนวัดนี้เด้อแต่นี้ทำไมหนาสามไม่หนาสามมาตั้งที่พวกเรากำลังกราบกำลังไหว้กำลังสักการะอยู่เบื้องหน้าของทุกท่านเนี่ยองค์รวมคืออยู่ตรงนี้ผู้ใดผ้าวาจังสันเพิ่นผ้าวา
ไงนะมันนะเกววันดาเมเตตถาคเตสยเนอาสาเนทาเนคัมมเนจะปิสัพพทาวกราบลงบัดนี้เฮาก็ต้องไปเบิ่งอักขระพยัญชนะนำเด้อบัดนี้เด้อคันแม่นว่าให้จบว่างหันพี่น้องทางหลังพูนก็สิอีกสูตรหนึ่งพี่น้องข้างหน้าก็อีกสูตรหนึ่งเมสซี่ก็อีกสูตรหนึ่งบัดเนี่ยซุ่มนางอยู่ในเต็นท์เนี่ยมืดตึบเลยจากเพิ่นผ้าวาหยังประสันว่ามื้อนี้ก็เลยสิสูตรสอบถามเพิ่นเกี่ยวกับเรื่องเกดีนี่ล่ะอันงามๆนี่เพื่อเดชมานี่บ่แม่นธรรมดาเด้อโยมเด้อตั้งแต่พื้นดินยับขึ้นไปเรื่อยๆจนฮอดบั้นสุดท้ายนู่นยอดชัดท่องคำอาทิตย์ที่แล้วมีวัดหนึ่งนิมนต์อาตมาไปเป็นพิธีก่อนงานยกฉัตรทองคำพระธาตุตาลเรียงเขาบ่ใส่นางลานเขาใส่รถเข็นยืดข้อออกไปได้ประมาณ70 เมตรยกฉัตรทองคำขึ้นสู่ยอดข้าเจ้าก็เลยบอกว่าพระโคสมเมธนางกระเช้าขึ้นน้ำสางในพนวาโยม70 เมตรสิสูงสำใดบัดนี้รถเข็นขั้นเดียว2 ข้อยกขึ้นไปเคยทดลองแล้วเมื่อวานว่าง่ายที่สุดขึ้นไปหอดว่างกลับแล้วเลยพนวาอันเพิ่นว่าดิเที่ยวนี้ขึ้นไปเลยว่าสันว่า4 โมงเช้าได้เวลาอันเป็นมงคลขึ้นกระเช้าไปน้ำเพิ่นบัดนี้อัน30เป็นแรกแนมลงมาขอโทษโยมโหดมัดเลยในร่างกายข้าพเจ้าวิ่นตัวบัดนี้แดดซะแล้ววิ่นตัวบัดนี้อีก40 เมตรที่เหลือบัดนี้อวยคืออูนี่ล่ะบัดนี้อันกระเช้าเฮาบัดนี้อันท่องคำกับท่องคำละบัดนี้ก็อวยคือกันบัดนี้หาหมองปักลงก็บ่ได้1 ชั่วโมงผ่านไปแต่ยินแต่เสียงระฆังหอฉันโอ้ยเสียงระฆังหอฉันตอนตีเพลมันก็เป็นตะฟังอยู่ดอกลาบตุ่มลาบตุ่มแต่ว่าสิเขาหอฉันน่ะแก้ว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 ท่านแก้วบ่น้อบัดนี้เนาะว่อลงมาหาผู้ยกรถเทียนกับบ่หูเรื่องกันกับสร้างบัดนี้ได้โทรศัพท์หาเจ้าอาวาสก็คาดจะถวายถวยเครื่องสักการะแก่พระมหาเถระบ่รับโทรศัพท์จักเถื่อเดชบุญถือไม้ลอยขึ้นไปด้วยประกาศเทิงยอดพุ่นแล้วรับโทรศัพท์ไปแน่ข้อลงมาให้คนขับรถเช่นเบิงผาดเฮาอยู่เทิงยอดดอยพุ่นโยมบัดนี้มันวิ่นอีก2 เส้นมันสิลงหลอกพอดีเจ้าหยับไปหนีจักน้อยด้วยสันว่าอธิษฐานจิตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหลมามัดพ่อตะเว้าสำนั้นล่ะสุบกลับลงโอ้ยเนี่ยวันนี้เรามาสักการะกายสาวจสามนสาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมุมเราไม่นาสามไม่นาสามไม่นาสามจักเป็นบ้าอย่างอาสาเนทาเนอาสะบ่แม่นสระอาเด้อสระอะเพราะฉะนั้นแล้วภาษาเลยถามว่าโยมคือพากันว่าจังซี่ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นผ้าว่าเพิ่นผ้าว่ามันก็เลยเพิ่นไปน้ำกันบัดนี้พระสิผ้าว่าจังไดบัดนี้อวยมาหาครูต่อสู่อยู่เหมือนกันอันนั่งหลับไหมโยมนั่งนี่คุณนั่งหลับไหมหลับก็บ่หลับธรรมดาเนี่ยหาตะบานโคกสีบัดเนี่ยเฮ้ย พระท่านว่าพอถึง2 นาทีโอ้ยเดชบุญว่าพากันอาบน้ำมาเยอะเด้อคันเด็กบันนี้จะหันหน้าคุยกันเด้อซ้ำเอาดากเว้ากันเด้อคันเด็กบันนี้อันเป็นห่วงย้วนจาน
องค์วังหันเพิ่นให้หมู่เฮาสัมผัสกันน่ะแม่โอ้ยบ่เราก็ทั้งเว้าทั้งใจสิขาดยามได้สิแล้วมันหอดเที่ยงคืนแล้วมันบ่โสภาปานใดดอกที่แรกว่าสิให้นั่งข้างๆกันโอ้ก็บ่มั่นใจลมหายใจ ซึ่งกันและกันเนาะเว้าน้ำลายฟงใส่กันบัดนี้โอ้ยวินมาที่ว่าแล้วเสยไผเสยมันก็แล้วโลดจังสินะเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาให้อภัยมันบ่เที่ยงสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งปฏิกูลเกสาโลมานักขาทันตาตะโจผมขนเล็บฟันหนังเป็นสิ่งปฏิกูลบ่สวยบ่งามฮะอาจารย์คือหูแม่นบ่เอามาโหจากไหนขอได้ยินสมมุตินั้นจมอยู่ข้างหลังอยู่นั่นแหมขอยก็นั่งฟังอยู่แหมโอ้ยจะให้เล่นบทนี้ท้ออยากอายหันหน้าขอหากันว่าเราเพี้ยนกันพุ่นแล้วว่าเรารักกันพุ่นแล้วว่าบ่กล้าหันหน้าใส่กันดิเพิ่นบอกให้มองตากันจังไหนมันก็มองบ่ได้มันบ่อยากมองแม่นยังล่ะบัดนี้อ้าวนิมนต์เพิ่นให้เวลาชั่วโมงเดียวเด้เฮาเที่ยงเคืองฮอดบ่ายโมงเคืองขันบ่ลงปิดไม้โลดนิมนต์ครับห่วยยังหลับเสยอยู่ไม่ได้ข่อยว่าวันนี้ยังนั่งหลับเสยแม่ว่ากันแม่เพิ่นกลับบ้านเพิ่นพูนเมืองสกลนครนิมนต์ครับ ผู้นอนผู้สบาย ผู้สิตายผู้บ่หลับ มารับแล้วมันกับจักสิรับจังไดก็อยากอายเพิ่นเนาะโมเมนทินเจ้าของแม่เอาออกได้บ่นี่เนี่ยบ่เห็นหน้า ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยถวาย ความเคารพดวงจิตวิญญาณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณหลวงปู่ท่อนคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจริญสุขท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าขี้เกียจหลายก็ไม่ต้องยกมือเอาลงซะครับพระอาจารย์ ครับ อาจารย์มีเรื่องอะไรจะถามก็ถามนะครับผมจะรีบไปนอน บทสวดเมื่อกี้นี่ ครับ นั่นล่ะบทสวดเมื่อกี้เพิ่นเอิ้นว่าบทหยังก็ไหว้เป็นการบูชาทุกครั้งที่เราเข้าใกล้เจดีย์เราก็ต้องอาศัยตัวนี้เพื่อหนึ่งเข้าใกล้ได้ง่ายสองก็คือเพื่อสิ่งที่เราพลังพลาดประมาทไปด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ว่าวัจสามนสานั่นแหละครับนี่แหละก็เลยต้องกล่าวกันเอาไว้แล้วก็กล่าวเกริ่นเอาไว้นำเอาไว้เหมือนเราเข้ามางานเราต้องมีบัตรครับอย่างแถวหน้าเนี่ยถ้าสีอื่นไม่เหมือนสีขาวเขาไม่ให้เข้ามานั่งหน้านะอาจารย์นะครับก็นั่งข้างหลังไปโน่นสีลายสีอะไรก็มุมซ้ายมุมขวาเพราะเน้นผู้ปฏิบัติธรรมใส่สีขาวเรียกว่าชีพราหมณ์ชีแปลว่าชนะพราหมณ์แปลว่าผู้ลอยบาปชนะแห่งการลอยบาปครับซึ่งพวกนี้คือพวกที่กำลังสู้กับสังคมกับปัจจุบันเพราะสังคมปัจจุบันนั้นหาที่เติมน้ำมันยาก แต่พวกนี้พกน้ำมันพายมาทุกคนฟังไปนิดฟังไปหน่อยเปิดกับดมเป็นลมนั่งอยู่กับทีฉะนั้นเจดีย์เนี่ยอาจารย์ครับที่เราจะเข้าไปสัมผัสใกล้ชิดเนี่ยมีทั้งหมดทั้งมวลอันนี้ของผู้ใดนี่โอ้ที่ข่อยวายมันตั้งยุกกลางก็เก่งใจก็จะกินของใดเนาะของไผ่ก็บ่กล้ากินเนาะที่ตั้งยุกกลางแม่นแล้วบ่บัดนี้แม่นแล้วบ่เนี่ยครับอาจารย์ครับขออนุญาตนะครับผมขอเติมพลังนิดนึงเอาบัดนี้สิถามยังก็ถามบัดเนี่ยครับสนทนากันง่ายๆครับมื้อนี้สำคัญที่สุดคืออันอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเฮานี่ครับสร้างเพื่ออะไรครับมีลักษณะแบบไหนว่าด้วยเรื่องเจดีย์ครับ
เบื้องต้นก่อนครับ ก่อนจะเข้าสู่เจดีย์พระอาจารย์ขอถามพระอาจารย์คืนว่าระหว่างเจดีย์กับดีเจต่างกันไหม ถ้าดีเจ ครับ ก็เหมือนกับพวกเรากำลังคุยอยู่เนี่ย อันนี้คือ แต่ละที่ก็มีความสำคัญ ครับ เจดีย์นี่ท่านบอกว่าก็สร้างด้วยฉากดีเจสร้างด้วยปาก ครับ พระอาจารย์เคยเห็นดีเจเป็นใบไหม ในช่วงโอกาสตัวนี้ขอเสนอรายการพูดจาภาษาคนใบ้ แบะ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  ไม่ได้ แบะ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  สื่อกันไม่ได้ น่ะเห็นไหมจากนั้น ครับ สร้างด้วยปาก ครับ แต่อันนี้เจดีย์ที่เคารพสักการะสร้างด้วยฉากและจัดเป็นรูปทรงต่าง อืม ๆ ก็อาศัยธรรมชาติอาศัยสิ่งที่สัญญาณส่งบอกให้รู้เรื่อง อาจารย์อย่างนี้ก่อนมาเข้าใจคำว่าเจดีย์ก่อน ครับ เจดีย์ในหลักพุทธศาสนาในยแบ่งออกเป็น4เจดีย์ มีอยู่4ประเภท ครับ หนึ่ง หนึ่งก็คือธาตุเจดีย์ ธาตุเจดีย์ ครับ ใช้เพื่ออะไร ธาตุเจดีย์เนี่ยต้องเข้าใจว่าธาตุคืออะไร อาจารย์เคยได้ยินคำว่าธาตุสี่ขันธ์ห้า ครับ ธาตุตอนนั้นคือสิ่งที่อยู่ในตัวบุคคลที่มีความสำคัญสุด ครับ ตัวสำคัญสุดของบุคคลก็ต้องมาดูว่าบุคคลสำคัญมีใครบ้าง คนที่ประกอบด้วย2อย่างเบื้องต้นหนึ่งคุณวุฒิ ครับ คุณวุฒิคือผู้มีคุณ ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อย่าง3โลกคือพระพุทธเจ้า ครับ สารโลกมนุษยโลกพรหมโลก และก็ถ้าประเทศไทยก็คือองค์พระมหากษัตริย์ ถ้าบ้านเราก็คือผู้มีคุณผู้มีบุญคุณทั้งหลายทั้งมวลที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม อันนี้คือคุณวุฒิ ครับ อันที่2คือวัยวุฒิ วัย ระหว่างลูกกับแม่ใครอายุมากกว่ากัน แม่ ท่านเห็นไหมอาจารย์พ่อแม่ก็คือผู้มีวัยวุฒิ ครับ ตอนต้องของเคารพพระสงฆ์สามเณรระหว่างพระเนนกับญาติโยม เวลาขึ้นรถใครได้ขึ้นก่อน ก็ให้เกียรติพระขึ้นก่อน ใช่หรือเปล่า ใช่ อาจารย์เคยนั่งรถสารไหมเนี่ย เคย จริงๆมันไม่ให้พระขึ้นก่อนหรอก ใครขึ้นก่อน โยม พอพระจะขึ้นมันก็บอกว่าขันหลังครับขันหลังครับ ขันหลัง ครับขันหลังครับขันหลังครับเกาจนเลือนมันก็บ่เหี่ยวขึ้นโยมก็จริงๆเราก็ให้โยมขึ้นก่อน แต่เวลาตายใครนำหน้า พระ พระ อืม พระอาจารย์เคยคิดไหมว่า ถ้าโยมไม่ขึ้นรถ เรานำหน้าได้ไหม ฉะนั้นอย่างนี้อาจารย์ อันที่หนึ่งธาตุเจดีย์คือของที่บุคคลจากไปแล้วมีความสำคัญก็จะต้องบรรจุเอาไว้ นั้นคือธาตุ เก็บ เจ เอาไว้ ดีย์ และธาตุเจดีย์นี้เป็นศูนย์รวมของคนดีทุกอย่าง เส้นผมก็เป็นของคนดี ก็เอามาไว้ ของพระเจ้าก็พระเกศา ครับ ของครูบาอาจารย์ของพ่อแม่ ขนาดสิ่งสำคัญที่สูงสุดก็เอามาใช้สิ่งสำคัญเหมือนกันที่ต่ำสุดก็เอามาใช้พระอาจารย์เคยเห็นไหมเอาตีนพ่อตีนเมียใส่กระดาษแล้วก็มานั่นน่ะใส่ผ้าเอาสีท่าแล้วก็เหยียบปั๊บ ก็ยังมีค่า ครับ แล้วก็มารักษาแล้วก็ ใช่ บ่ลังตีนเนี่ยเพราะมันตีนดำอยู่เสร็จละ อืม ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งมีค่าว่าห้อยตีนพ่อตีนเมียห้อยตีนครูบาอาจารย์ และสิ่งสำคัญสุดก็คือว่าทำเจดีย์ขึ้นมาจึงเรียกว่าธาตุเจดีย์ ธาตุเจดีย์ ครับ เพื่อใช้ในประโยชน์ตัวนี้ ถูกต้องเมื่อนึกถึงเมื่อไหร่ก็เข้าไปหาธาตุเหล่านั้น ครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐานคำว่าอธิษฐานก็คือตั้งใจแน่วแน่ตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจและตั้งตัวตั้งต้นและตั้งตนมั่งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันละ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 ใฝ่อบรมผมเพราะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใจคุณธรรมดูอกดูใจดูไว้ให้ดี ดูใจดวงนี้ตรงที่ไหลไปทางหูจมูกลิ้นกายใจไหลไปทางไหนใจก็รู้ทันรู้สึกอย่างไรรู้ไปอย่างนั้นรู้เท่ารู้ทันตื่นพันใดรู้พังหูจมูกลิ้นกายใจรู้ได้มันได้พ้นทุกข์เอ่ยคือถ้ารู้ทันนี่พ้นทุกข์ ชะซาก็ได้ดอกเว้ย ตั้งอกตั้งใจ บ่กับบสาปานนั้น ฉะนั้นตัวนี้เรียกว่าธาตุเจดีย์ ธาตุเจดีย์ กระดูกพ่อกระดูกแม่มีคุณค่า สมมุติที่เพิ่นเอามาบรรจุน ครับ ำข้างวัดต่างๆนี่เอิ้นหยังนั่น ธาตุคือกัน ธาตุคือกัน ธาตุใส่กระดูกจะเป็นเจดีย์น้อยก็ได้ อืม คือที่บรรจุแต่พวกเราคนกระยาน จุลเจดีย์เจดีย์น้อย แต่ส่วนมากก็เป็นคนเดินแหลก
ที่ว่า ครับ จุลเจดีย์ อืม แต่ก็เอิ้นได้เพราะมันหน่อย แต่ว่าบัดนี้ฝากไว้ ว่า สังเกตบางบ้านเด้อโยมขันผู้มีคุณเหมือนท่านว่าครับพ่อแม่ผู้มีคุณผู้เฒ่าผู้แก่ผู้บุคคลสำคัญ ควรสิจะบรรจุเป็นธาตุเจดีย์ไว้ เป็นอนุสรณ์เพื่อสักการะ บางคนก็บ่กล้า เป็นอย่าง เอ้าย่ำใจสั่งลูกไว้เนาะคันแม่ก็ตาย ถ้าแม่ตายพอตายมึงอย่าเอามาใส่ถาดนี่เด้อเป็นหยังไงแม่มันแคบโพด มันแฉบ แคบกูเข้าไปบ่ได้อึดอัด ตีสิไปใส่ธาตุใดบัดนี้ อยากได้ถาดใหญ่ๆกว้างๆเขาเลยให้เป็นคอนโดให้เห็นปะ กินตายเขาไม่ได้ใส่ถาดเขาใส่อะไรนะกงเต็ก ครับบัดนี้ขันเอามาไว้แล้ว บางวัดมัน ครับ แคบ ครับ ถ้าคนมีศรัทธาเยอะก็สร้างธาตุใหญ่ ครับ บริจาคค่าธรณีสงฆ์ อืม เศษทรัพย์ลอยๆผู้บ่มีกับไม้แอบอยู่น้ำขาง ครับ บางเถื่อกันแนะนำโยมว่า เด็กน้อย2 ขวบหุยพ่อแม่เขาเจ้ารวยเอาถาดใหญ่มา ครับ แล้วบ่มีไผมากราบมาไหว้เลย อืม สิมากราบมาไหว้ญาติพี่น้องเจ้าของแม่นมือบุญเข้าสากกับมือตุดสงกรานต์เดือนเมษา ครับ ย่างเข้ามาในวัดมาจมให้พระให้เน้น อืม พระบันนี้จะแม่นฉีข้านเนาะปล่อยให้วัดหกตึงอยู่ ผมก็เลยถามว่าธาตุไผละโยมธาตุพ่อธาตุแม่ผู้ขานี่ละว่าซั่นบ่าก็คิดอยู่ในใจอยู่ธาตุพ่อธาตุแม่ผู้ใดก็มาเมียนเอาตัว มาทำความสะอาดเอาตัวบ่แม่นเพราะธาตุพ่อธาตุแม่กูแม่นว่าสิว่าจังซี่อยู่ดีล่ะทางบ่ว่าก็บ่กล้าว่าแฮงเพราะว่าเขานิมนต์ไปสันบังบัดนี้ก็เลยเห็นว่าวัดมันหก อืม ในฐานะเป็นเจ้าอาวาสก็เลยแนะนำโยมว่าโยมถ้านึกถึงอยู่ตรงเนี้ยถ้าเราเป็นผู้มีบุญมีคุณลูกหลานกตัญญูละเขาอยากจะเอาอัฐิเราไว้เพื่อบรรจุไว้ธาตุเป็นเครื่องสักการะให้เขาเฮ็ดแต่ว่าขันแนมเบิ่งเจ้าของแล้วว่าแม่นตายแล้วบ่มีไผมากราบมาไหว้เฮาดอกสั่งเขาโลดคืนสู่ธรรมชาติ เข้าใจบ่ เอาขึ้นที่ เอาเท่าทานอังคารเฮาเนี่ยกระดูกเฮาเนี่ยขึ้นสู่ธรรมชาติโลดเสียดหยังก็ได้ ฝังดินก็ได้ลอยน้ำทิ่มก็ได้ จงไว้ตะคุณ ขึ้นสู่ธรรมชาติ คืนสู่ธรรมชาติร่างกายนี้ เออ อันนั้นคือแนะนำโยมหมู่เฮาเจ้าข่อยคือกันเด้อขันบ่ปันใดก็บ่ต้องให้เขาปั้นรูปไว้ดอก ผมว่าปั่นอยู่แล้ว เออ พอสังเกตผู้ใดปั่นพุทธรูปหน้าตาสิคือเจ้าอาวาสเกือบทุกวัด แม่นบ่ ครับ ไม่ เพราะว่าเจ้าอาวาสไปเบิ่งน้ำสางตลอด แล้วก็ตีดัง เออ ตีหู ตีตา ตีขา ตีแขน ตีแก้มว่าบ่งาม สุดท้ายบักสางมาลำคาญปั่นแมนคือเจ้าอาวาสนี่เลยจากนั้นพุทธรูปนั้นจึงสำเร็จ ว่าอยู่วัดศรีอุดมวงศ์หนาคือหลวงพ่อพระครู่แท้ซะดอก อันผมสิปั่นอยู่วัดผมสิหนีออกจากวัดก่อน แม่นบ่ ญาติคนว่ากราบพระ มันบ่แม่นจังซั่นแล้วเมื่อนั้น ครับ สร้างผิดกันกับเมียแล้วเนาะ อืม สร้างผิดกันกับเมียปั้นหน้าพระพุทธรูปออกมาเมียไปเสริมดังมาใหม่ๆคือจังแม่หมดนี่แหม่ดังโด่งออกมาข้างเจิมออกมาอันแหมอันผู้เมียยืนจมอยู่ข้างล่าง ผู้ผัวปั้นอยู่ข้างเทิงแหมพระพุทธรูปเลยออกมาเป็นแม่หมดเลยบัดเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่ามีนโยบายโยมนะมีนโยบายว่าเลิกทาสคือว่าบ่ต้องเอามาไว้หลายดอก อืม นะเอาไว้ตามสมควรแต่ว่าสิเลือกได้ต้องหากำแพงแก้ว เพื่อที่จะบรรจุอัฐิแทนคืนเขาในที่สุดลานวัดเราก็ไม่มีธาตุ ให้เจ้าก็ฉลาดเลือกเอากระดูกมาไว้วัดอยู่อันส่วนที่บ่อยากได้ ว่า แต่ว่าไปหาเคลียร์ตอนเผาใหม่ๆก็หาแต่แขว เฮ้ย เสียไปยังเหรอแขวพ่อแขวแม่เผาแล้วไปเคลียร์หาแต่แขวคันผู้ใดได้ก็โชคดี แล้วบ่ย่านบ่เกิดพ่อแม่ผู้นั้นจมเก่งสินะ ได้แขวบ่ได้สิบ่จมคักกว่าเก่าอันพวกจมมันได้แขวพ่อแขวแม่มาบ่คิดอยู่นี่ ก็ยังเว้าอยู่ดิผู้ใดได้แขวไปว่าอีพ่ออีแม่หักผู้นั้นเด้ เอาติน้ำแขวตัวนี้ แม่นแล้วเนาะ โอ้แปลว่าพวกกันลดล่มเนี่ยกลับไปว่าพวกฮักแขวตัวนี้เนาะ ไอ้พวกถึกตีแขวเนี่ยก็เนาะว่าแขวหลุดออกจากปากกัน ครับ นะ นี่คืออันที่หนึ่งคือธาตุเจดีย์ ครับแต่ว่าคันเว้าเรื่องกระดูกเนาะ ว่า แปลกอยู่ได้กระดูกดิ เป็นหยัง คนสมัยโบราณนี่ฉลาด แต่ว่าคนสมัยใหม่นี่อยากปึกเนี่ย เฮ็ดจังได เอาสังเกตว่าอาจารย์ว่าครู่เผาไปแล้วสมัยก่อนใส่ขอนใหม่เนาะดิบแน่แห้งแน่ครึ่งดิบครึ่งแห้งเนี่ย
7 มื้อมันก็บ่ม่อนเนี่ยก็บ่ใหม่อยู่แต่มันเหลือเขาห่อน ครับ ๆเพิ่นสิดับเพิ่นเอาใส่น้ำบักหลายเด้หาไว้พุ่นละหาบน้ำประปาเขามีคือซุมื้อนี้เด้ ซุมื้อนี้เปิดปั๊บเลยว่าสีแห้งมันยังชาไปหมดแล้วสุดท้ายสุดบัดนี้ย่ามสำคัญ เจ็บกระดูกเพิ่นสิมีคลัมเด้ ว่า ขันใส่มือเก็บ มันสิปูบ่ผิดบ่เกิด แมนบอกคลัม เอาคนโบราณบ่กล้าจับกระดูกด้วยมือเด้ครับ เฮ็ดจังได บ่ผิดบ่เกิดเกิดปูบ่ผิดบ่เกิด ฉะนั้นผมว่าเอาก็ปึกแท้ คันปูบ่ผิดบ่เกิดก็คือบ่ไปปูบักเขือ แล้วเอาบักเขือไปขายแล้วไปซื้อบักพริกเช่นนี้บัดนี้นะบ่สืบไปสืบมาถามไปถามมาบ่ได้คำตอบที่ถูกต้อง แต่สุดท้ายมันสังเกตแม่นอีหลี ว่า เพราะความร้อนที่เกิดจากไฟดับบ่ทันได้เท่าใดนั้นมันไหลเข้าไปกระดูก ครับ สับกระดูกร้อนยามเฮามือไปจับไปบ่ายมันก็สิร้อน แม่น ร้อนปักไปซิดปั๊บอันมือซิดปากดาเด้ พอขดไม้เงยหอนไตแห้งท้องกระดูกให้ยังกันเลยกระดูกแม่มันกับมือแม่เฮาได้บาดเนี่ย ครับ สัปดาห์แม่เจ้าของเป็นบาปเป็นกรรมอีกเพิ่นเลยใส่ไม่เห็นว่าไม่ที่เพิ่นเลยหากุศโลบาย ครับ เฮ็ดจังได๋สิบ่บายโดยตรง เนี่ยบัดนี้มีคำหนึ่งเว้าถึกเด้กระดูกพ่อแม่เอาไว้บ้านกระดูกลูกหลานเอาไปลอยน้ำ หมายความว่า เอ้ากระดูกพ่อแม่เอาไว้บ้านเป็นหยังก็ไว้บ้าน เพื่อให้นึกถึงคุณงามความดี ถามว่าคุณต่อไปนี้คุณของพ่อของแม่ต่อไปนี้ถามว่ามีสักกี่คนที่ตอบแทนคุณเพิ่นแน่ เพิ่นจึงบอกว่าให้นึกสัก8นึกซะนึกถึงคุณงามความดีของเพิ่นเนี่ยก่อนสิเอากระดูกเพิ่นไว้เนี่ย นึกจังได นึกถึงเรื่องที่พ่อแม่เคยเล่า ครับ จำคำแม่เจ้าของเนี่ยจะค้ำบ่ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาเนี่ย ได้ก่อ จำคำแม่เจ้าของเนี่ยจะค้ำบ่ตั้งแต่เกิดเป็นคนมาเนี่ย จำได้ ว่า มื้อนั้นไปขออีแม่ศึก ติ ขอแม่ศึก แล้วแม่ว่าจังได อีแม่ก็เลยบอกว่า ผมก็ถามง่ายๆแม่ แม่ค่อยศึกบอก ถามก่อนเหตุที่อยากซึกนี่ย้อนอีกอบบ่ บอเด็กน้อย โอ้ เป็นเน้นน้อย โล่งใจ เป็นเน้นน้อย เรียกว่าอีกอบที่เป็นข่าวนะ บอ อ๋อ บ่ แม่ บ่หูจักหยังเลย แล้วแม่ว่าจังไดบัดเนี่ย อีแม่เลยบอกว่าศึกบ่ศึกแม่บ่ว่า ครับ แต่เพื่ออนาคตของเจ้า เจ้าต้องอยู่ต่อไป นี่คือคำแม่เด้ เพราะฉะนั้นคันแม่นผมศึกแล้วนี่ผมก็บ่ผิดเพราะว่าแม่เราให้อยู่ว่าศึกบ่ศึกแม่ก็บ่ว่า แต่ว่าเพื่ออนาคตของเจ้า เจ้าต้องอยู่ต่อไป นั่นคือคำสอนของแม่ อย่าสึกออกไปเลยเดี๋ยวจะโศก เป็นไร ที่ว่าโชคกว่าจะช้ำน้ำตาไหล ที่ว่ารักกว่าจะร้างห่างกันไป ที่ว่าใจเธอมั่นก็ผันแปร บ่ต้องศึก ก็แล้วแต่ อันนี้คือคำที่พ่อแม่สั่ง นึกถึงเรื่องที่ว่าแม่เคยเล่าเพราะชิเว่าให้ฟังหลายเรื่อง ครับ ตั้งแต่สอนตั้งแต่ตื่นขึ้นมาหอดนอน แมน คำบางอย่างตีเหล็ก สอนลูกสอนตอนเป็นเด็ก ตีเหล็กตีตอนร้อน ครับ คนโบราณเลยมักสอนตอนเป็นเด็กหน่อย เป็นอย่างเฮาจังมักบ่ายพระสวดมนต์เพราะว่าอีแม่สอน ถูกต้อง อันเพิ่นสิบอกเฮาบักหำไปเจ็บ ปีกไก่ดำดอกปีกไก่ดำ ครับ เฮ็ดจังไดแม่ เจ็บมาแล้วครูที่หนึ่งบูชานอกเปิงอีแม่บอก นอกเปิงคือยิงพระ ถูกต้อง ครูที่สองบูชาคิงไฟ ครับ มองอีแม่เคยอยู่กรรม เฮ็ดอาหาร แมนครูที่สามบูชาหัวแม่บันได ครับเพราะว่าเขาปีนเสาขึ้นบันไดต้องใส่บันไดขึ้น แมนย่ามไปหายไปหน้าเพิ่นก็เงือกออกแม่นบ่ ครับ ย่ามหน้าเพิ่นก็งับเข่าแม่บันไดสิเป็นกลม ครับ ๆบ่แบกคือจังสี่ ได้ถามว่าแม่เขาเจ้าคือเฮ็ดเป็นกลมๆคือบ่เฮ็ดเป็นแบะๆน่ะย่างขึ้นเลยย่ามหาบน้ำขึ้นเฮือน ได้นวดฟ้าตีนน้ำนั่นคือความหูโบราณ ครับ ย่ามหาบน้ำขึ้นเฮือนนี่ได้นวดฟ้าตีนน้ำอายุยืนครูที่สามครูที่สี่ ครับ เอาใส่จานไว้หั่นอีแม่เสียไปใส่ซ่อมเบิงบ่โดนอีแม่ข้านไปหาอีพออยู่นอกเปิงเราไปบ่ายอีพอย่ามวันพระขันนี่ ครับ แล้วไปบ่ายอีพอก็จะเพิ่นอวยพรหยังให้กันเฮาเลยเห็นภาพที่ว่าแม่นี่ไหว้พอทุกมื้อวันพระแต่ว่าถามซุ่มนางยุนาไหว้ผัวจักเถื่อบ่นี่สามซุ่มนางยุนานี่ไหว้ผัวจักเถื่อบ่ซั่นเฮ้ยมีแต่ตีนสิทังมันนี่ล่ะว่าซั่นว่าแม่นบ่บูเดี๋ยวนี้ก็จับตอบลาอยู่ดิเนี่ยดีปานนั้นที่พังอยู่น้ำพาโดนตายตั้งแต่มักปานหนึ่งหนีไปอยู่วัดโดดพูดได้เนี่ย
เดี๋ยวนี้กำลังเกิดถูกอยู่ที่บุรังคนเนี่ยเครียดกันบ่ลงโตเดี๋ยวนี้ ครับ นั่นคือเห็นตัวอย่างที่ดี ครับ นึกถึงเรื่องที่พ่อแม่เคยเล่า ครับ เพิ่นสอนบางอย่างนี่เป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัว เอาธรรมชาติมาใส่ แมน เพิ่นสอนบางอย่างนี่มันสิเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เอากินเข่าวนี่เมื่อว่างใส่กองเข่าบ่ได้เด้เพิ่นตีเด้กินเข่าวโจกกินตาใจเพิ่นเข่าเพิ่นเนี่ยมันเข่าเย็นเนาะเขาก็มากินมองมันอ่อนๆแม่นบ่ มองกลาง มองกลางโจกสิเพิ่นก็ตีดิ มันเป็นอย่างไง มันนุ่มนี่มองกลาง แล้วเป็นอย่างก็บ่ให้กิน เพิ่นบอกว่าบ้านเฮามันอึดอยาก เออ กินลงไปเข่านี่แต่ว่ากลับให้กินหน่อย เออ ๆโอ้ยปลาอีหื้อตัวหนึ่งกินกับเอื่อยนี่แซ่บแซ่บเด้อทันเด้อได้กินปลาทูนี่สุดยอดดิบ้านนอกเขา ปลาอีฮื้อกับปลาหมึกกันเดียวกันบ่ฮะ อันเดียวกันนั่นแหละอันเหม็นคือกันนั่นแหละนั่นคือตัวอย่างเพิ่นบอกว่าน้ำกินข้าวกันอย่ากินคือหมู ครับ จุบๆจับๆเนี่ยเพิ่นก็ห้าม เพราะว่าสิ่งพวกนี้เพิ่นสิหามเพิ่นว่าเนี่ยอย่าเลี้ยงงานเหมือนกบ ครับ อย่าหลบงานเหมือนเขียด ครับ อย่าขี้เกียจเหมือนงู แมน อย่าสกปรกเหมือนหมู ครับ เพราะผลสุดท้ายจะอยู่ไม่เป็นสุข แมน จงขยันเหมือนแม่ไก่ ออกหากินไก่เหมือนสักกุณา ครับ แข่งขันเหมือนอาชา ขันอาสาเหมือนพึ่ง นี่ ครับ สงสัยบ่ สงสัย กบเป็นหยังขึ้นเพิ่นบอกว่า อย่าเรียกงานเหมันกบ ถามอาจารย์มาคู่กันว่ากบห้องจังได อะ กบห้องจังได ฝนตกแรกเมื่อวานเมื่อก่อนเห็นก็เจ้าไล่จับอยู่ข้างวัดนั่นแหละ เออ ฮะมันก็ห้องอบเหมือนกันเนาะ ว่าแมน เฮ้อ ว่าแมนนะก็ไม่ได้ห้องอบ มันห้องยังไงอ่ะ กบประเภทที่หนึ่ง เออ เป็นกบที่เกิดขึ้นจากฝรั่งเป็นคนเห็ด กบอีหยังอ่ะ เพราะว่าความจนย่านเจ็ก เออ เล็กย่านฝรั่ง แมน สตังค์ย่านคนไทย โอ้ย ความ ไส้ จันไล่ย่านพระ เออ เห็นบอกเกิดความทุกข์ยากหนึ่งเขาเหลืองงูเขาเหี้ยน ประสบอุบัติเหตุนิมนต์พระไปไล่ความช่วยให้ เออ ก็นะความจันไล่ในย่านพระ อืม ฉะนั้นคนจนเนี่ยความจนเนี่ยย่านเจ็กเจ็กคือคนจีนขยัน คนขยันครับ จึงครับมีความขยันจึงรวย แม่น อัสระอีเข้ามาจีนหายออกที่เป็นหยัง จน นั่นแหละครับฉะนั้นคนจีนเขามีความขยันเขาจึงรวย แมน บัดนี้เล็กย่านฝรั่งเห็นบ่เฮ็ดรถแมคโครเฮ็ดอันเฮ็ดนี่พังเบิด เออ ฝรั่งก็เฮ็ดกบมาคือกัน เฮ็ดกบ ครับฝรั่ง เฮ็ดจังใดอะ เอาสร้างกบมานี่วัดใดมีการก่อสร้างนี่หลายให้กบ บ่แม่นย่ามฝนตกดิล่ะ ตกบ่อ่อนช้อนครับห่มบ่ห่มนี่ต้องเข้าห่มครับในห้องก็ได้ครับ กบตัวนี้ห้องได้ตะพึดตะพื้อ แมนบอก แล้วก็บ่ห้องแต่ผู้เดียวครับ และทุกคนกับสังเกตจับผู้เดียว แต่ว่าคันกบห้องอยู่ตรงหน้าหลายตัวนี่ไปจับหลายคนเด้ แมน แต่ว่ากบตัวนี้จับผู้เดียวครับ แมนบอก คือสร้างครับ โอ้ยกำลังกับกบสร้างดอกนั่นน่ะ เอาอีเลียนแล้วครับบ่มีผู้ใดไปจับกบซอยดอกครับมีบ่หุ่มเบดบานเลยจับกบตัวเดียวเนี่ยอยู่มาข้างหน้าอยู่ไปข้างหลังมีเนี่ย บ่ได้ ครับ มันต้องเฮ็ดผู้เดียวมัน จ ระ ริ วั งๆเพิ่นอาศัยเสียงกบที่ห้องจังทงน่านล่ะ ครับ อย่าเรียกงานเหมือนกบอบภาษาไทย ผู้เฒ่า ห ส ล อน บ อย่าลบอย่าลี นั่นเห็นว่าเพิ่นลงคนหลบเด้อบ่งมืดนอนได้บ่งแกงบ่กล้านอน เออ สังเกตบ่งนี่แปลนเบิดเพราะมันแกง ไม่อ๋อกระยานพระ มืด กระยานพระท่วงเนาะ บ่งมืดมุมนี่คอนกันดีเสียเหลือเกินมันต่อสิเฮ็ดหยังก็ได้สบายเลยมุมนี่ ซุ่มนางอยู่นอกๆกันมีแผนตัว เห็นบ่อาจารย์บ่งมืดเนี่ยไฟอัพเนี่ยบ่งในข้างๆเต้นเนี่ยบ่ข้างหน้าเอามา 3-4 คนมาดันเข้าข้างหลังนอนเบิดอะไรได้ขนาดนี้ เอามาแม่นแท่งที่นั่น นะบ่ให้คนล่ะครับ แม่นบอก เอาอบหลบนะครับเขียดในห้องคักคนนี้ได้ป่ะเนี่ย ว่า แอบล่ะครับ สิไปแอบอยู่ไสล่ะบัดนี้ เขาแอบอยู่แถวนี้ละเดี๋ยวพ่อจิอย่าลืมนะ หลังจากนั้นช่วงเสร็จแล้วเรียบร้อยช่วงหนึ่งท่านจะมีการแจกรางวัลด้วย เหรอ วัตถุมงคลชื่อซึ่งผู้ที่ปฏิบัติธรรมฟังเทศน์จนสอดแกล้งสามารถจึงจะมีสิทธิ์รับได้ อืม ฉะนั้นเพิ่นจิลุกมาตอนนั้นแหละครับ โอ้ซุ่มหลบอยู่หันน่ะสิลูกมาตอนนั้น เพิ่นบ่คอยแก่ดอกคันเพิ่นฉลาดผู้แก่นะ เออ ผู้ฉลาดแก่จะค่อย
สิได้แต่พวกนางฟัง ครับ พวกนอนก็ บ่ได้แล้วเนาะ แล้วก็โทษเจ้าของเนี่ยอันเจ้าคือบ่ได้คอยก็อยืนน้ำเจ้าอยู่ได้บ่ได้เฮ้ยบ่ได้เพิ่นสิประกาศเนี่ยบ่ได้ต่อไปนะครับใครจะได้ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้จักมันยังกูลุกไว้ก่อนยกมือก่อนน่ะฉะนั้นโบราณเพิ่นยังบอกพ่อแม่ยังบอก อย่าเลี้ยงงานมันกบ ครับ อบแอบบ่ค่อยดี อยู่บ้านไม่ช่วยงานพ่อแม่เป็นทุกข์ที่แย่พ่อแม่ก็เศร้าใจ แม่น อยู่โรงเรียนไม่ช่วยงานครูอาจารย์ลูกศิษย์เป็นอันตพาลครูอาจารย์ก็เศร้าใจ ใช่ นั่นตัวนี้เป็นตัวสำคัญอย่าหลบงานเหมือนเขียดอย่าขี้เกียจเหมือนงูอย่าสกปรกเหมือนหมู งูเป็นสัตว์ซึ่งบ่มีสันหลังกระดูกสันหลัง ฮะ งูเป็นสัตว์คือไม่บ่มีกระดูกสันหลัง เอางูอะ ครับ มีที่ดีล่ะ ยามมันบ่มีแล้วมันบ่เป็นงู อ๋อมันถี่ข้าน ครับ สันหลังยาว ครับ มันเลยสันหลังยาว ถูกต้องย่ำดึงหางมันอยู่บ่ดึงแห้ง เออ ๆกำลังเลื่อยเลยดึงคุดไปว่าเป็นแล้วนะ แมน ฉะนั้นคนสิบอกจับหัวงูทีเดียวสิจับหางงู ครับ คนคือกันบัดเนี่ยเขาสิเบิ่งว่า เขาสิโทษบันสุดท้าย ว่า จะดูวัดให้ดูฐาน จะดูสมบัติให้ดูจัวน้อย แมน เบิ้งวัดให้ดูฐานก็คือบ่องปลดทุกข์ แมน คันห้องน้ำวัดได้สะอาดห้องนั้นบ้านนั้นวัดนั้นบ่ธรรมดา ใส่ได้ ให้ไปเบิ้งวัดศรีอุดมวงศ์ เป็นหยัง สกปรกคือกันครับ บางห้อง อย่าว่าแตวัดเพิ่นแล้วต่อวัด ห้อง ท่าน น้ำลาย วัดท่านก็คือกันละหมู่เวียนนี่ปุ้ยสายยางมันเปื่อยนี่แหม่ บ่แม่นห้องนั้นผมกำลังสิถูก เปิดหาน้ำสายสะอาดกับบ่มีแหม้ขันกับบ่มีบัดนี้เอาจากไหนมาตัดว่าตรงกอกเลยแล้วเอาแต่ ห้องนั้นกำลังสิพัฒนา แม่นบ่เอากลับไปเฮ็ดเด้อ ฉะนั้น ดูวัดให้ดูฐาน ถูกต้องครับ ดูสมภารให้ดูจวนน้อย การที่เน้นหรือพระอยู่ในลูกวัดเน้นนี่นั่นสิเป็นท่านาดีบ่ดีนิสัยดีบ่ดีให้เบิ่งเจ้าวัดเอาใจใส่ดูแลบ่ แมน สังเกตคันวัดศรีอุดมวงศ์นี่ส่วนมากเป็น40บ่ก็เป็นโรคหัวใจ เป็นหยัง คันโรคหัวใจอยู่บ่ได้ คือวางสัน เอา1 2 3เนาะ อันไหน1 2 3 เอา1หัวใจสั่นนะครับพี่น้องคนน่ะ เมสซี่ที่อยู่เนี่ยผมถามแล้วไม่เคยเป็นโรคหัวใจครับ ต้องเข้ม ถ้าโรค แข็ หั ง วใจตายครับ เออ คิดฮอดเอิญเวลาใดก็เอิญคิดฮอดสิเอิญมาเวลาก็เอิญมาแล้วเขาว่านั่งถาเขามาใส่เขาเซยกันเอิญก็มีความสุข ครับ ฉะนั้น1 2เนี่ยเป็นล้มแล้วครับพี่น้องคน ดูวัดให้ดูฐาน ครับ ดูสมภารให้ดูจวนน้อย ฉะนั้นนี่เราอย่าขี้เกียจมันโง่ ค เพ รับ ราะว่าคันคนขี้เกียจสิมีอยู่3ง้อ หนึ่ง 1โง่ คนขี้ข้านเนี่ย ครับโง่ โง่ ครับ สอง ง่วง ง่วง เห็นบ่รับบ่นี่แม่นบ่ได้บ่ แมนบ่ ครับ สาม ง่อย โง่ง่วง ง่อย ง่อย ครับโง่บ่อยากเรียนหนังสือ ครับ บ่ได้สนใจเพราะหยังเพิ่นมีประกาศทำบ่ได้สนใจ เออ ฟังอยู่บ้านก็ได้ตอนนี้รับแล้วครับ ฟังอยู่บ้านครับ ไผเลยสิทนฟังหัวตีหนึ่งเนาะ นั่นแล้วเห็นบ่นั่นน่ะนี่แหละคือควบโง่นี่บางครั้งก็บ่ฉลาด โอ้ยขันฉลาดเขาเอิ้นว่าปึกตัวละเนาะ โอ้ที่นั่นล่ะฉะนั้นพวกเราคนนี่สังเกตครูถามบางเรียน ครับ เข้าใจไหมที่ครูสอนเข้าใจครับ เออ สงสัยไหมที่ครูสอนไม่สงสัยค่ะครูก็ดีใจว่าเจ้าของสอนมีประสิทธิภาพ แล้วที่ครูสอนผ่านไปตะกี้นี่คืออะไรบ่ฮู้ครับ นั่น นั่นล่ะความบ่ฮู้ถ้ามีครู่งงละบัดเนี่ยสอนแล้วการสอนได้ผลหรือบ่ได้ผล ก็ถามได้ตัวเนี่ยตั้งแต่6 โมงแรงจนฮอด เที่ยงคืนได้หยังมาเนี่ย ไม่หลายอย่างอยู่ตัว ฮะโอ้น่ะกำลังแก่กันอยู่นั่นน่ะ แม่นเบิด เออ น่ะ เอาต่อให้มันแล้ว ง่วง ครับ ถ้าว่าง่วงหมายถึงไม่สนใจเรื่องงานใดทั้งสิ้น ครับ เพราะว่าพระนอน4หมายคือว่าพระเจ้าพระนอน4 18 นาฬิกาถึง4 ทุ่มเรียกยาม1 ครับ 4 ทุ่มถึงตี 2เรียกยาม2แมน ตี 2ถึง6 โมงเช้าเรียกยาม3สมัยก่อนมีเวลาแค่3ยาม ฉะนั้นพระนอน4คือพระเจ้าพระนอนถึง4 ทุ่มหอดตี 2ครับพระเจ้าตื่นตี 2นอน4 ทุ่มฉะนั้นพระนอน4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็ ครับ พอ ครับพระนอน4เศรษฐีนอน6 ชั่วโมง เศรษฐีนอน6 ชั่วโมง ครับตี 3ตี 4เริ่มตื่นแล้ว แมน เพราะว่ายังต้องเขามาหากินไปตลาดก็ได้ของสด เออ ไปสุดท้ายหมูได้ของเหี่ยว อืม เพราะพ้นแรกบ่ายกับบ่ายแล้วก็ว่าง เออ บ่ายแล้วก็ว่าง บักสมหน่วยนั่นที่แรกกันแน่นอยู่เด้บักฮุงหน่วยนั่นเนี่ยดิบอยู่ดี เออ ๆพ่อไม่ใช่นั่นบ่ายดูไรเริ่มเฮิม เออ 10 คนผ่านไปเฮิม
แมน ไม่ไงที่11มาบ่ายเละเลยครับมือจก กลายเป็นบักม่วงบักฮุงเละ ฉันพบไปชุดไทายมูเสไดของบดี เศรษฐีนอน6 ชั่วโมง ครับพระนอน4 4 นอน6คนสกปรกนอน8 ชั่วโมงสังเกตพอได้นอน8 ชั่วโมงเกินไปเริ่มสกปรกแล้วบ่น้ำบ่อาบ แม่นอยุ่งหัวหมกม่วงเหมือนเดิมนั่นนะซุ่มนอน8 ชั่วโมงแม่ เพิ่นบ่รู้หรอกครับว่าไปรถ เออ พอเพิ่นนอน คนสกปรกนอน8 ครับ8 ชั่วโมงไล่เหย้าคนยำนอนห้ามปลูกยำลุกห้ามใช้ปลูกกินปลูกได้ปลูกใช้อย่าปลูกเรื่องทำงานขอลาป่วยแต่เรื่องกินบอกด้วยถึงป่วยจะคานไปลองเปิดว่าเขาต้มมืออื่นสอข้านรถด้วยเนอะของแกงมันธรรมดาเด้นี่คืองูง่วงง่อย ครับ ยาสกปรกเหมือนหมู อืม พระอาจารย์บุคคลเคยเห็นบ่องนอนหมูบ่ เว้ยมันก็สกปรกแล้วเนาะ เคยเห็นบ่องกินหมูบ่ ก็สกปรกครับ เคยเห็นบ่องหมูออกกำลังกายบ่เอาง่ายๆไว้หมูมันมีขั้วมีห้องน้ำมีบ่องนอน มอง มีห้ เดี อ ยว ง กัน นั่งเล่นบ่ บ่ บ่มีเดี๋ยวมีบ่องเดียวเลยน่ะ เออ นั่นคนคือกัน อืม นะครับมีบ่องเดียวกองกันได้ตะกี้ไปยังปอบเพื่อเขาคนดูพี่ปอบอ่ะ พี่ปอบ มันจะบ่เขาจังได๋เฮือน6กับ6 โอ้โห เพื่อนกับเพื่อนจะเป็นหยังเป็นหยังเล่าตากผ้าจะเป็นของพอเจ้าของแม่เอามาใส่น้ำกันเบิดอ่ะ ครับ บางครั้งแม่ฟ้าไหลได้ผ้าเข้ามาอีพอนุ่งไปเสยอีพอฟ้าไหลได้สินนี่เมียนุ่งเสยไปสโลงหมดแล้ว มันบ่เป็นทีเป็นทาง นั่นล่ะเพราะจะว่ามันเกิดจากตัวนี้ก่อนว่างบ่ถูกต้อง ครับ นี่เลยว่าสิ่งที่ไม่ควรเอา อืม อย่าเรียกงานเหมันกบอย่าหลบงานเหมันเขียดอย่าขี้เกียจเหมันงูอย่าสกปรกเหมันหมูเพราะผลสุดท้ายจะอยู่ไม่เป็นสุข ครับ จงขยันเหมันแม่ไก่ อ้าวเฮ็ดจังได เอ้าไก่มันตื่นแต่เช้าเห็นว่ามันก็หันบอก บ่แม่นหมา หมานี่หมานี่ห้องอยู่นี่หมาเว้าอยู่นี่พระห้องอยู่บนหมาต้องแยกให้ออก บัดนี้ บัดนี้สำคัญสุด ไก่นี่มันเริ่มสตาร์ทแรกมันจะเริ่มสตาร์ทอ่อนๆก่อน เออ ตี3 เครื่องมันจะปลูกลูกก่อน เออปลูกจังได เอ้ากุ๊ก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 ฟังออกบ่มันบอกว่ารีบลุกลูกกุ๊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 ก ไก่มันว่า มันบอกลูกมันลุกก่อนเนี่ยครับ ครับ มันซึมมือคอยกุ๊ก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 รีบลุกลูก ตื่นมาหยังแต่เด็กแต่ตี 3 เอ้าแม่เริ่มสั้นปีกโซ่ลูกก็สั้นปีกย่างน้ำหลังแม่บ่มีไก่ตัวใดแม่ขอนอนจังตื่นกับว่าเกินฟักเทศเด็กบ่มีเลยครับ ครับ คนนี่ขี่ไล่กว่าไก่ คือวางซั่น เอ้าใส่งานปั๊บแกล้งก่อนละ เออ ละลุกเศร้าแล้วอ้อยเมื่อยอยู่ขอต่อยกันหน่อยก่อนเถอะเอาไปเอามาต่อเวลาอยู่เลยบริเวณงานซ้ เออ ำฉะนั้นตื่นดึกได้งานหลาย ตื่นสวยได้งานหน่อย ตื่ ตื่น น ดึกขี่ไก่ตื่นสวยขี่ไก่ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานหน่อย ตื่นเช้าขี่ไก่ ครับ ตื่นสวยขี่ไก่ ถูกต้อง อันนี้โอ้โมเมนต์ว่านอนชีวิตประจำวันอย่างเดียวเด้อเพิ่นสอนถึงว่าตอนต้นสู้ทนทุกข์ ครับ จะได้สุขเมื่อตอนปลาย แมน นั่งอยู่นี่คันบอลขยันมาในจ้างสิบริมานั่งอยู่สิหรอกครับ เอา ลูกว่าให้มาต้องหาอยู่ให้กินเดียวนี่พวกเราคนบริโนอนหลับครับ เอียง โคมใส่หน้าผากหาถังขยะ เก็บขวดขายครับ เขาไต่กบไต่เขียดอยู่ตรงหน้ากูไต่ขยะ แต่ตอนมีชีวิตอยู่ตอนนุ่มแน่นไปมาได้บ่ไปครับ ครับ มาไปตอนเฒ่าบ่เนี่ย เออ นี่คือตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขเมื่อตอนปลาย ครับ ขันเฮาสมเฮามาบวชตอนเฒ่าแต่พระครูสิตั้งนะโมถือบ่เนี่ย นโมจะชาก็แล้วเลยล่ะเนาะ ถืออยู่แต่ว่ามันสิบ่รู้จักทำนอง แมน ไปสวดกับบ่ถืออันนั้นคืออีหยังก็จะเห็นมันคือเพิ่นว่าสวดมนต์บ่ถือกัน อ้าวนี่ สวดม คื ต์ อ บ่ได้ ให้ขยันเหมือนแม่ไก่ ถูกต้องครับ ไก่มันขยันแล้วก็อาจารย์พระครูสังเกตว่าไก่บ่มีนาฬิกาเด้ ฮะ แต่มันขันเป๊ะตรงเวลาเป๊ะเลย แมนบอก ตี 3ตี4ตี 3ตื่นขึ้นมาดูโลกตี4ตื่นขึ้นมารับโชค เออ 2 โมงเช้ากับปุกอยู่ไปก็โลก นอนตื่นสวยเด้ ใบหนึ่งใบสองก็ชั่วก็ชั่วโพดจังซี่นะ เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังซี่ ที่ไก่มันขันยกแรก เอิ้นว่าขันกก ครับ กกนี่คือต้นแม่นบ่ ถูกต้อง เนี่ยไก่ขันกก มันเห็นไอ้แสงเงินแสงทองก็คือดวงอาทิตย์ก่อนจะขึ้นมันทางแสงกันมาก่อนแสงเงินแสงทอง เออ มันเลยขัน ไก่ขันกก เพราะตาดที่สองเพิ่นเอิ้นว่าไก่ขันขอน นั่นล่ะ ขอนสิแจ้ง ถูกต้อง ขันฮอดมองอันนี้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นสิหักไม่ลำปอเด้ อืม เตรียมหนึ่ง
เขาหุงหาเขาปลาอาหารย่านบ่ท่านบาดพระ บ่แม่นเอาไปลำปออ้อยไฟบ่ ก็เอาไปออยไฟไม้ลำปอเสียงผู้เฒ่าเพิ่นหักไม้ลำปอเอาไปออยไฟ ครับ ดังไฟ นั่น นั่นคือขยันเหมือนแม่ไก่ ถูกต้องครับ ต่อไปบัดนี้ ออกหากินไก่มันสักกุณา คือนก ถูกต้องครับ หากินยังไง เอ้านกนี่ตกย่ำแรงมากเนี่ยเขามาแล้วคำมาเนี่ย ครับ เข้าห้างแล้ว ตื่ ตื่นเช้าออกจากห้างนะครับ แมน แต่มันไปใส่ก็บ่เคยถามมันยังเถีย โอ้ยพระสิทธิ์ไว้นับถามนกเนาะ แต่ผมเคยถามนกน้อยอยู่ อันเสียงอีสานน่ะ มันไปล่ำไหม มันคนละมอง โอ้ยคนละอันดิ เออ บัดนี้สำคัญสุดบัดเนี่ยนกเนี่ยอาจารย์บครู่ ครับ เห็นว่าขังข้าว อีเกีย บินออกจากเงินเบื้องเลยกระดังก็คือผู้ผาล้อม เออ อยู่ดันหน้าดวง อือฮึ ที่ศูนย์ป่องภูเขาไฟที่ของโลกเนี่ยอยู่ปุ๊กนี่ดิหน้าดวงเขานี่ดิผู้ผาล้อม มันมีอีเกียอยู่หัน โอ้ยโบจะอีเกียกับบักเกียก็มีครับ บัดนี้ทั้งผู้ผาม่าน ครับ ที่ออกข่าวดังๆอะ แมน ไปบินออกเศร้าแล่งบินเขารู้หน้าที่ว่าควรทำอะไรก่อน ควรทำอะไรหลัง อืม เหมือนกันกับเพิ่นบอกกันละไอ้เพิ่นเพิ่มกันว่าหาปกติสูตรเขาให้3 เออ ก่อนนอนไหว้พระ3 หน เออ สวดมนต์3 จบ อืม กำหนดกิจ3 นาที อืม แผ่เมตตาไมตรี3 รอบ ครับ สร้างบ้านใหม่ฉลองบ้านให้ครบ3 ปี ครับ แต่อันองค์วังใดเพิ่นไปเพิ่มเป็น5 เออ ไหว้พระ5 หน อืม สวดมนต์5 จบ ครับ เพิ่นเป็น5เด้เพิ่นไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระธุดงค์พระอีหงางพระกระเทยพร้อม เพิ่นเลยไหว้5จริงๆเขาพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็พอเพิ่นเลยไปพระธุดงค์พระอีหงางวิวัฒนานะฉะนั้นนี่คือลักษณะของคน ครับ ฉะนั้นนกมันไปคนก็เอาตัวอย่างมันมาใส่ อ้าว บัดนี้ ออกหากินไก่เหมือนสกุณา แข่งขันเหมันอาชา คือมา ครับอาชาคือมา ครับ แต่ไปถามหน่อยบริตอบมันสิเด้ ว่า อาชาคืออะไรลูก เบียร์ พอพรกินทุกเสาร์ครับ ครับ จนได้ตั้งซื้อบักซ่าแล้วเนาะ นั่นแหละมานี่ย่ำมันแลนมันสิแลนอยู่3 ลักษณะ แบบใด 1 วิ่งสุดกำลัง ครับ 2 วิ่งหนีตัวหลัง เออ 3 หวังชนะตัวหน้า นี่ผู้ฟังเทศน์ฟังธรรมเฮ็ดขึ้นมาก ำลังแลนอยู่เนี่ย เหนียวนี่นั่งฟังได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้นเลยคือทำสุดกำลัง ครับ เบิดขี่เบิดตด สิสู่อยู่นี่วันเถอะ ตั้งใจใส่ เออ เนี่ย2 วิ่งหนีตัวหลัง สมัยก่อนก็เป็นคนนอนกองอยู่คือพวกกันละตะกี้พวกเนี่ยอยู่แถวนานตะกี้ก็นอนกองกันเอเล่อยู่หมดละ เออ บาดหลังจากว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์แถวนาละบันบ่ได้เด้อบันสินอนกันเนี่ย ญาติหลวงพ่อเพิ่นเห็น วิ่งหนีตัวหลัง เออ หลังเจ้าสินอนเลี้ยงเจ้า บอกไปว่าไปให้เพิ่น เออ ว่าเขาก็เคยนอนมาแล้ว แมน ของหมูนี่เขาเคยมาบ้านผ่านมาบัดขึ้นรถเขาเคยปล่อยเคยด่าเคยนินท่าเคยเว้าพื้นคนเขาก็เฮ็ดมาแล้ว อืม ฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาเคยได้ยินเขาเว้าพื้นกะ หัวได้ย่ำเขาเว้าพื้นเพราะที่เขาเว้ามาเขาก็เว้ามาแล้วฉะนั้นมวลที่สุด เออ โยมสิรู้จักเรื่องพระที่สุด เป็นยัง อยากรู้จักเรื่องพระให้ถามโยม อันซุป แต่ นะ อยากรู้จักเรื่องโยมให้ถามพระรู้เบิดแม่นั่นแหละแม่นี่แม่นี่แหละแม่นั่นแม่นั่นแหละแม่นี่แม่นี่แม่นั่นรู้เจ้าเขาติดหนี้หลายบันไดหัวนะอยากรู้จักเรื่องพระให้ดูถามโยมมันไอ้แบบนั้นแหละรู้จักบัดสังเกตรถไปใส่กุ้มได้ก็ตามกันเห็นพระพากันเห็นโยมกันไม่ใช่บัดนั่นหรือไม่ใช่บัดนี่ไม่ใช่บัดนี่หรือไม่ใช่บัดนั่นมันเห็นปะนี่ก็ลักษณะว่าวิ่งสุดกำลังวิ่งหนีตัวหลัง และสุดท้ายหวังชนะตัวหน้า หมายความว่า เอ้าใครสิคิดว่าจะได้มานั่งหน้า เออเพิ่นบังคับให้มาซุ่มเนี่ย บ่ได้บังคับครับมาเองครับ อันร้องหายไปแม่ล่ะครูบาพอถามหา แต่ว่าเบิ่งแล้วครับแมนอยู่หรอก แม่นบอก ฟังนี่ยังหนาเนี่ย เออ แต่พอฟังเมชี่เริ่มลอยล้อแล้วครับ เพราะว่าอย่างว่าที่เอาเมซี่จังไดเอาไปนั่งบังไฟแกงเมซี่มันต้องมานั่งหลบไฟพี่
เพราะว่ามอมี่ส่งผมโซ่จะไปโซ่หาที่แตกยังไงพี่ผิดแล้วผู้จัดเนี่ยจัดเมซี่นางหีผิดยังแห้งเลยเพราะว่ามันบ่ได้โซ่น้ำเขาอ่ะมันผู้ที่ได้ส่งผมอยู่พี่เนี่ยการว่าหวังชนะตัวหน้าคือผู้ข้างหลังเพิ่นสิขี่ข้านผู้ข้างหลังเพิ่นสิบ่มากก็ตามผู้บ่มากก็ตามเฮาบ่ได้ไปว่าเพิ่นแต่ว่าอย่าลืมว่าคุณงามความดีที่เขาส่งเราไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า หรือแม้แต่ในปัจจุบันสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจใช่ เวลาใดทำจิตใจให้ผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วมณีเจรศรีเวลาใดทำจิตใจให้ราคีแก้วมณีแตกบทลดราคาอาจารย์ก็เห็นคนจัดรายการหัวหล่ออยู่ผู้เดียวในห้องทรงบ่ ได้ก็ครับแม่โอ้ยกินหอยกินถึงกันมันเป็นบ้ามันบอกผู้เดียวก็สิบ่แม่นหรอกบ่องค์นั้นไปใส่ล่ะ เป็นโทรศัพท์ จากแล้วผมเบิ่งไล่สดแล้วเราก็เว้าอยู่ผู้เดียวแม่นเนาะโอ้ฉะนั้นนี่แหละคือลักษณะเขามาแข่งขันมันอาชาและขันอาสาเหมือนพึ่งครับขันอาสาแบบใดอาจารย์สังเกตเพิงมันจะมีลักษณะอยู่4อย่าง1บินไม่สูงนัก2รักความสะอาด3ฉลาดสะสม4นิยมความสามัคคีได้เกือบบัดนั่งอยู่นี่เพิงเนี่ยเพิงได้นี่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 ซุมนางอยู่เนี่ยเพิงครับเพิงครับคือเดี๋ยวเอาว่าไม่คือทำกับเพิงครับอันนี้เพิงไหมมาท่านนี้พี่นั่นโยและคำว่าเพิงนี่โยงไปหาคุณงามความดีบุญอีกต่างหากครับโตบุญนั่นหัวดำก้นการโตบาปนั่นหัวโลนหุ่มเหลืองนี่แหละโตเพิงห่มกักเหลืองแล้วนะไม่มีปัญหาเพิ่นหมายถึงเรื่องคนที่ออกจากเฮี้ยนจากซ่านได้ต้องสลัดไล่ออกครับไล่ขี้เกียจไล่ขี้คานไล่ขาไล่จองไล่ลักไล่เจ้าสู้ไล่เบ้าว่าเป็นประโยชน์ไล่มึนไล่เมาเอาไล่ออกครับเอาออกยังไงเตรียมโทรศัพท์ยืนไล่เล่าก็ธรรมดาไล่เนี่ยว่าจะให้กำลังใจกันสวัสดีวันจันทร์วันอาทิตย์จริงๆนะจักเลียวดอกไม้ก็บ่ถึงมื้อนั่นบ่แม่นดินั่นดิโยมเป็นผู้ทรงไม้เฮาเด้ครับโยมเนี่ยเอาพระพุทธรูปไปย้อมสีได้มัดสุสีดิม่วงคานว่าเงินเขียวเหลืองแสดแดงมื้อนึงเพิ่นทรงวันเสาร์มามันเป็นวันศุกร์ปะนี่ผิดนะคะพนวาโอ้เสยไม่เอาเก่งกว่าเฮาอีกต่างหากบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะเจ้าข้าว่าซั่นเฮาก็เอาของโยมส่งต่ออีก15แท็กพุ่นแล้วเนาะโทรมาต่อไปกันสงครามบ่หยุดแล้วจะเขียนไหมว่าบุญรักษามาม่าคุ้มครองกักตุดมาม่าได้ประโยชน์กับน้ำมันนะครับแม่นบ่ครับน้ำมันกินบ่ได้นะครับมาม่ามีความสำคัญจังไดมาม่ามีมากมายมิตรหมายมองเมื่อมองมิตรมองเหมือนหมูหมาเมื่อเรามีมาม่าต่างมุ่งมาหมดมาม่ามิตรมาหมาไม่มามองมันก็คบกันย่อนมาม่าเนาะฉะนั้นสิ่งทั้งนี้แหละเขาเอิ้นว่าทำให้ถูกต้องและสำคัญสุดที่เว้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นวิชาเพิงเนี่ยเอาไปใส่ถูกท่องบินไม่สูงนักรู้เจ้าของบินได้ซ้ำใดนี่ละนางอยู่นี่แหละผู้ลังคนว่าสิสอดแจงบ่สอดแจงกับเบิ้งเจ้าของน้ำหูว่าของห่อนยาตะบอดไปจับย่ำไหนห่อนย่ำนั้นครับไฟห่อนโอ้ยก็อันไหนห่อนอย่าไปจับรู้ว่าของร้อนยาตะบอดไปจับครับฟังไม่ได้สับอย่าจับไปกระเดียดคันฟังแล้วบ่คักฟังแล้วบ่ถืออย่าเอาไปใส่ครับกาคาบข่าวกาเซ็ตศพเว้าให้คนแรกฟังคนที่สองไปเว้าต่อกูได้ยินข่าวมาเมื่อวานนี่ตายเก็ดศพกาเซ็ตศพตายเก็ดศพบักที่3ได้ยินปั๊บบ้านไหนละสูไปละบ้านนี่คือกาคาบข่าวฉะนั้นบินไม่สูงนักอาจารย์เคยเห็นพระบินบาตนอกเวลาบ่บิน2 ทุ่มมันบ่เอาถามบ่เลยของหาว่าพี่บาทนั่นน่ะเห็นบ่น่ะเพิ่นรู้จักเวลาล้านบินเพิ่นเอามาวออะไรกัดสิยังหรือสิบินก็แล่นแล้วเนาะนั่นแหละครับนี่ก็บินรู้จักเวลาของพระคือกันเด้ครับแต่ผมมีองค์นึงบินเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงพระเลี้ยงเน้นเบิดวัดเบิดว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวองค์ใดบินทั้งรถประชาสัมพันธ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายบัดนี้มาแล้วหน่วยงานขึ้นที่วัดศรีอุดมบงมาโปรดญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาส่งเสียงกันหน่อย FC ได้เจ้าค่ะเต็มรถสู่เศร้าเต็มสุดสู่แรงบอกพระอยู่วัดไม่ต้องทำอะไรพัฒนาวัดท่องหนังสือและเรียนหนังสือท่องพระไตรปิฎกศึกษาธรรมะเดี๋ยวอัตมาหลวงพ่อจะบินเอง โบ้ยปานนันติ เอาครับบ่ธรรมดานะครับองค์นี้บ่ธรรมดานะครับ สมบัติดาราตายแล้วเหลือสมบัตินี่นะพระท่านได้ตาย บินบาทเลี้ยงหมู่กับวัดนี่แหละครับ แม่นบ่ ครับ บางมือเมื่อไรบ่เป็นสมครับ สมบ่มากครับบัตรเลย สมบ่มาก บัตรเอ้าอันนี้สงส์การเลี้ยงเนี่ยไม่ชีไม่ทำงานอย่างเดียว พัฒนาอย่างเดียวฝึกกินอย่างเดียวพระเนนลูกหลานนักฟุตบอลขางวัดเห็นว่าที่เขาวัดมันย้อนมาไหว้พระได้ครับ มันมาเอาเขาไปกินครับ มันมีแนวกิน กินไปกินมาบ้านเนี่ยมันบรรลุจักแยกแยะนี่เขาคักเขาเหนียวเขาเจ้าเขากำเห็นบ่แต่ละตัวนักกีฬาบักดำเครื่องหนึ่งบักเขียวเครื่องหนึ่งเรียนมาแต่ละตัวต่างประเทศทั้งนั้นเขียวเขียวแหล่ๆดำๆทั้งนั้นได้เนี่ยโอ้โหอันนี้สงฆ์วัดศรีอุดมวงศ์ทั้งนั้นเลยมันเนาะ นี่ และขันมาฮอดวัดนี่อาจารย์ถือว่ามีความโกรธ คือวางสัน เอ้าวัดหลวงปู่ทอนว่ามีความโกรธครับเสื้อวัดหยัง วัดเสียภัยวัน ครับขนาดมือหนึงอันยังอภัยได้ครับบ่ได้เก็บเป็นเดือนเลยครับบ่ได้เก็บเป็นปีเลยครับให้สมมือครับฉะนั้นพิษกันสั่งกันมาฮอดวัดนี่อย่าได้สั่งเด้อ ให้อภัย ให้กันทุกวันเบาะนี้คือวัดศรีอภัยวัน ครับ มันไม่ธรรมดาเนี่ยอาจารย์พระครู เอาเพิงให้มันจบก่อน เพลิงบินไม่สูงหนัก นี่สอง รักความสะอาด หมายความว่า อ้าวสะอาดเนี่ยมันไม่มีจุดสะอาดข้างในข้างนอก ครับ หน้านอกหน้าใน ถูกต้องครับเอิญว่าสะอาดเนี่ยดูแลหน้าทั้ง3หน้าให้ดี หนึ่ง เดี๋ยวเอาคือบุรุษคนสงสัยอ๋อหน้ากูไม่หลายปานนันติแต่หน้าเนี่ยกระเปืองแป้งอยู่ ยังจะเพิ่มหน้าให้กูเป็น3อยู่เลยจริงๆหน้า2หน้าไม่ต้องทาแป้ง ครับ ทาแค่หน้าเดียว คือหน้านอก ถูกต้องครับหน้านอก บ่งบอกความงาม หน้าใน บ่งบอกความดี หน้าที่ บอกอะไรโยมบอกยัง บอกความสามารถ ถูกต้องครับไม่ยินนอนเก่งให้แล้วนอนครับไม่ยินนี่กินเก่งให้แล้วกินครับ ครับ แม่ยินนี่แล้วหัวเก่งให้แล้วหัวครับขันแม่ใดให้เก่งให้แล้วให้ครับ เนี่ยยังไม่ชี้บ่ทันในการยอมหัวก็บ่ต้องยอมครับเพราะจะยอมเสียนได้มันโกนทุกศีลทุกศีลทุกศีลนี่สินะเนี่ยคือหน้าที่ของคนแตกต่างกันไป ครับ ชาวประมงหน้าที่การออกหาปลา แม่ ค้าคือหาผลกำไร ใช่ ชาวนาชาวไร่คือทำเกษตรไว้ขายไว้กิน ครับ ศิลปินสร้างสรรค์ศิลปะ ครับ พระสั่งสอนมนุษย์ ใช่ มนุษย์หยุดทำซึ่งกรรมชั่ว เร่งสร้างตัวแต่กรรมดีมีกุศล หยังอีก มุ่งทำใจใสสะอาดประหลาดหมองหม่น หยังอีก นี้เป็นคำสอนของพระทศพลวิมลยาน ทุกพระองค์พระเจ้าสอนคือกันเบิด แมน นี่เอิ้นว่าไล่มาแต่สัพพปาปัสสะกะละนัง ถูกต้อง กุศลสูปสัมปทา แม่น สกิตตปริยทปนังที่แปลเป็นภาษาไทยวางในนั้น ครับ ความซัวไม่ได้หน่วยเดียวพระเจ้าก็บ่เคยสนับสนุน แมน นี่สัพพปาปัสสะกะลังการไม่ทำบาปทั้งปวงบาปนิดเดียวกับบ่ได้เด้พระองค์นิดเดียวบ่ได้บาปนิดนึงนะบ่ได้นิดเดียวก็บ่ให้ ครับ เพราะว่าบาปให้บ่เฮ็ด นี่ ที่ คือ นี่สร้างกุศลให้เกิดขึ้นเรามานั่งอยู่ตัวนี้กุศลนะอาจารย์บอก หนึ่งคือหน้าที่แล้วเนี่ยหน้า กุ ที่ ศลเป็นความฉลาดนะครับ ครับ เพิ่นสังเกตบ่งนั่งบ่ ฮะ เพิ่นสิเลือกบ่งมืดบ่งสว่างต่างกันนี่คนฉลาดนั่งเด้ โอ้ เนี่ยนี่ฉลาด ครับ คันผู้ว่าฉลาดนี่ก็นั่งไว้แต่เพิ่นจักเป็นบ่มีหมู่บาดเห็นว่านอนก็นอนผู้เดียวลุกก็เขาบ่ปลุกบาดเนี่ยอันนี้ลุกพร้อมกันเนี่ยครับเพราะเขาต้องกู้ศาสตร์ครับเช้ามื้อนี้ เปลี่ยนเป็นสถานที่บิณฑบาตบัดนะครับ ฉะนั้นบินไม่สุนะรักความสะอาดสะอาดทั้งภายนอกภายใน แม่ คนละคนหน้าตาขี้ร้ายแต่ใจดี หน้าตาขี้ร้ายแต่ใจดี ครับคนละคนหน้าตาดีใจดี ก็มี คนละคนหน้าตาดีใจให้ แมน คนละคนหน้าตาขี้ร้ายก็ไปคักเก่าอีกอาจารย์ก็เห็นดอกกันนั้นบ่ ดอกหยัง เครือตดหมาบ่ เครือตด เอาหากไปเฮ็ดหยัง เอามาเห็ด เอาปาดเขาปาดหรือเขาอันนั้น เขาเคิบเขาเคิบ เขาเขียบ บ้านเฮาเอิ้นเขาเคิบ สารคามเอิ้นเขาเขิบ แมน เขาเขิบ เขาเคิบเวลาปิ้งแล้วมันเคิบออก เอาเหรอ ปึ้ง โอ้อันนี้ปิ้งแล้วโป่งออกโป่งออก คือกันนั่นละเขาโป้งนั่นละ เขาเขียบ เขาเคิบ เฮ็ดให้มันเขียบเขาเขียบ นี่แล้วเกิดคนละจังหวัดเนาะนั่นก็สารคามนี่สกลนครเนาะเขาเขียบเขาโป่งเขาเขิบโป่งเขาเขิบโอ้ เคิบก็เคิบเถอะนะ อ่ะ
นี่คือเหตุให้ผลและให้รู้จักว่าสำคัญสุด ครับ จิตมิสุนารักความสะอาด ฉลาดในการสะสม สะสมอย่างในบ้านเนี่ย นี่ อาจารย์พระครูสังเกตว่าคันสร้างคนเนี่ยก็คือน้ำแก้วนี่เนาะเนี่ย เออ ขันบ่กินบ่เบิดเด้ เอาแล้วว่ามัน2 องค์แล้วที่ฉันลงไปมาเนี่ย เบิดเฉย ฮะ ผู้ลงคนบริหารว่าเป็นอาจารย์พระครูนี่สิสมมุติเนาะนี่น้ำชาเนาะน้ำชาเนาะ น้ำซ่าครับ เฮาก็เย็นลงได้บ้านเนี่ยอาจารย์พระค แม รู น การเย็นก็ต้องระวังเด้ เป็นหยัง คันเย็นบ่เบิ่งเนี่ยชาล้นถ้วยบ่รับหยังอีกแล้วคันล้นแล้วยังเย็นตอนนี้รับไม่รับอะไรอีกแล้ว ใช่ เฮาก็เย็นพอดีหลังจากพอดีแล้วเฮาก็เบิ่งบัดเนี่ย เออ สมมุติสมัยเนาะ ครับ พอลงคนก็ดีใจว่าจะมีน้ำชาเด้ ครับ กินได้บ้านเนี่ยกินได้บ้านเนี่ยอาจารย์พระครูกินได้บ้าน ครับ กินเหลือครึ่งนึง ครับ น้ำเหลือเครื่องเดียวเนี่ยพลคนกับบริหารถือ เฮ็ดจังได พลคนบริหารบ่ถือ ว่า ฉลาดบ่ฉลาดอยู่บางนี้ฉลาดสะสมนี่ เออ พลคนนี่กินเครื่องหนึงถูกเอ้าก็เหลือหน่อยแท้แล้วมึงบ่ถามว่ามึงกินมันก็เหลือหน่อยแล้ว เออ คันมึงบ่กินมันเหลือคือเก่าได้นั่นนะเจ้าของกินบ่เบิ่งได้โทษแต่พื้นมันนี่ทำไมน้ำเจ๊อย่างนี้เฮากินเนี่ยมันเหลือนี่ซ้ำเนี่ยแม่นบ่ แมน เฮาเป็นผู้กินเนี่ย ครับ บัดนี้ยิ่งหน่อยเนาะ เอา มันจะเบาหวานน้ำซ่าผมกินน้ำซ่าเป็นเบาหวานเราเด็กกระไดมันเบาหวานบ้านนี้เป็นศิลปะจำนะครู ครับ พลงคนนี่ฉลาด ว่า สะสม รู้จักฉลาด มันเหลือสำนี่แหละ อืม มองมุมกับคนแรกบอกว่าก็เหลือหน่อยเถอะ ครับ คนต่อมาเนี่ยฉลาดได้วันโหเหลือตั้งครึ่งหนึง หิวน้ำกับบาโลดบ่ต้องมาใส่สูตรนี่ดอก คือรูป คือรูปพุทธาปะคือรูปปกทันวะฉะนั้นนี่คือฉลาดสะสม ครับ เข้าคือกัน สมมุติว่าอะไรก็ตามแต่จิตใจสะสมแต่เรื่องไม่ดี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  ครับ เหมือนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนนำน้ำเสียไว้ในโอ่ง ครับ ในตุ่ม พอน้ำเสียนั้นเราไม่เคยเทน้ำเสียมันออก อืม เอาน้ำใสเติมเข้าไปก็ยังขุ่นเหมือนเดิม ใช่ ฉะนั้นให้เทน้ำขุ่นออกก่อน แล้วเติมน้ำใสจิตใจคนยังให้ใส ครับ ฉะนั้นเครียดในพวกน้อยหน่อยๆเครียดในพวกน้อยๆเครียดในกระตำคือเครียดนั่นล่ะย้ำเครียดก็ค่อยๆออกค่อยออกค่อยออกผมก็ค่อยๆเฮ็ดได้เลยเฮ็ดดีมันได้เริ่มเครียดแล้วได้ แม่นบอก ตะกี้ก็เครียดอยู่เด้เคยเครียดในพระองค์หนึ่งผมก็เครียดเด้ตะกี้เครียดเด้ผมเครียดแต่ผมเครียดแล้วผม เออ พระองค์ไหนผมก็ไม่รู้จะดอกนั่งใกล้ๆผมไม่ได้ไม่เครียดดอก เฮาติ ผมบอกคือเรามาเครียดมาคิดบางเดียวต่อไปก็บ่โดนตัวแล้วก็ถึงเป็นเบาหวานพร้อมหาเลี้ยงพระเน้นติดหนี้ติดสินแล้วก็สร้องโบสถ์2 สันสีทอง2 สันแล้วก็นักพ่อแห้งนี่แล้วก็ปลดหัวก็บ่มีเมียก็บ่มีแล้วก็บำรุงศาสนาสิไปสร้างเราเฮ็ดหยังเสียหน้าก็บ่สร้างเราเด้ เออ พระองค์นี่ผมก็บ่สร้างเด้บัดเนี่ยอันนั้นองค์ใดเลยเขาบอกอยู่นี่ฮะ อันนี้เริ่มเทน้ำเสียออกแล้ว ถูกต้องครับ เออ มาคิดได้เฮานี่ขี้ร้ายโพดมั้งเพิ่นจังซี่นะครับ เริ่มคิดได้เด้ เออ องค์ข้างๆผมอีกองค์หนึงนะครับบัดเนี่ย ทางใดบ่เนี่ย โอ้โห โอ้ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้าคือชีวิตคนเนี่ยครับมันต้องรู้จักเปลี่ยนนะอาจารย์พระครู ครับ ถ้าของเสียบ่เทศจิมเล็กเทียมิตรเทศเขาเอาแต่ของดีมาปานใดมันก็เทศให้เสียเบิด ครับ จนว่าความเสียงเทของเสียออกแล้วก็เอาของดีใส่มันก็จะเริ่มดีขึ้น อุปมามากับเรา ฉลาดครับ ฉลาดในการจัดการกับชีวิตของเฮา เออ เพราะอีกบ่โดนนั่งอยู่นี่เอานั่งอยู่นี่ไปใส่บาตรเอารู้จักบ่ต้องนั่งอยู่นี่ต่อไปต้องยืนครับ แมนคำว่ายืนกับไปบ่ได้แล้วเนาะ นะครับยืนแล้วก็จังนั่ง ครับ แล้วก็ยืนแล้วก็ย่างยืนกลับไปกับมั่งสิล่ะ ครับ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ทุกอิริยาบถคิดได้ซ้ำใด ครับ พอเราคนไปเบิ่งโทรศัพท์ตอนไหนมีความสุข เออ ตอนเข้าห้องน้ำพวกนั่งห้องน้ำเบิ่งโทรศัพท์มันจังนั่งโดน เพราะมันบ่ได้สนใจทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในร่างกายมันเปิดหา เบิ่ง มีความ ได้ สุข เช็คนั่นเช็คนี่ย้อนนู่น เออ ฉะนั้นการไปเช็คในห้องน้ำอย่าเอาโทรศัพท์เข้าไปห้องน้ำนํ เป็นยัง เอามันสิทำให้อันอื่นบ่ออก เออ ยังสิปันหูได้กัน เอาอีเรียนไม่คิดเบิ่งแต่โทรศัพท์พุ่นน่ะ มันปลดทุกข์บ่ได้ เครียดปั๊บ เออ มันจะส่งผลสู่ร่างกายได้บัดน่ะ เออ
คุณท่องแมคขนาดครั้งเสียไหลออกมันก็ไปยุดไปได้บัด มันจะเป็นเวลาของมันออกคือกัน ครับ ฉะนั้นตัวนี้แหละเป็นตัวสำคัญมากว่า ฉลาดสะสม นิยมความสามัคคี ถูกต้องครับ เหตุจัง สั ใด เกตเพิงขั้นว่าตอดตัวหนึ่งเดี๋ยวมันสิลุ่มน้ำกันเลย แมน และมันสิรู้จักไปเอาแต่ของดี ดอกไม้อาจารย์เคยเห็นเพิงไว้ตอมขี่ปะ บ่เลว อ่ะ มีแต่แมงวันเท่านั้น นั่นแหละครับฉะนั้นขี้เกียจจึงเป็นแมลงวัน ครับ ขยันจึงเป็นแมลงพึ่ง ใช่ น่ะนั่งน้ำหมูดน้ำบึ้งล่ะ เป็นแมลงปองนี่นะซุ่มหนัง ขี้เสียกล่อง เป็นแมลงสาบ น้ำบ่อาบ ไม่ออกซุ่มหนังอยิน เอาดิ นี่ เศร้านี่ว่าได้อาบเพิ่นมาแต่เว้นพลมันอาบมาแต่เว้นพลฉะนั้นนี้คือให้ฉลาดเหมันพึ่ง ครับ นะนี่คือลักษณะของสัตว์ที่ดีประเสริฐเขาเอามาใส่ให้เกิดประโยชน์ แมน เอาเพราะว่าเรื่องธาตุจีดีเพราะนั้นไปใส่ได้เนี่ยธาตุจีดีได้เนี่ยเพราะแต่ธาตุจีดีได้เนี่ย หมดเวลาแล้วเดินี่ นั่นแล้วต่อปะเอาตองไหนเว่าเรื่องเพิงอยู่ ต่อมาเนี่ยติบันเนี่ยว่าเรื่องเพิงดีต่อมาติบันเนี่ยนักก็เพิงได้เนี่ยตอดหัวงอกย้อนต่อได้เนี่ยเคยเห็นเพิงตอดหัวงอกว่าจันบุคู่ บ่เล นั่น ว แหละไม่แต่ตอดหัวงอกต่อแต่พอเอื่นต่อมา เสียงกับไข่กับข้าคือรถอันขายน้ำปลาเดียว ฉะนั้นอันที่สอง เจดี อันแรกเขารู้แล้วใส่กระดูก ครับ ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณ ผู้มีสักการะบูชาผู้มีของดี ครับ เส้นผมดีแขวดี เนื้อดีอีหยังก็ตามที่เก็บไว้เป็นพระบรมสารีริกธาตุอย่างนี้สุดยอดที่สุด ครับ นี่อย่างบรรจุ นี่คือธาตุเจดีย์ บรรจุเมื่อวานนี่ แมน อย่างคนมาอลังการเลยมันแบบ อันที่สองคือ บริโภคเจดีย์ หมายความว่า บริโภคคืออย่าง ก็คือกินนี่แหละ นั่นของที่พระพุทธเจ้าเคยฉันเคย เออ เสวย เกี่ยวกับพระองค์ท่านไม่ว่าจะเป็นที่หลับที่นอนที่ยืนบาทกีวร สังฆาติกุฏิวิหารที่เราไปกราบเนี่ยไปอินเดียไปกราบได้หยังเนี่ย แมน สถานที่พระเจ้าเคยอาศัยสถานที่พระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าเคยใช้ นั่นเอิ้นว่าบริโภคเจดีย์ พุทธคยาตอนนี้กำลังบูรณะอย่างมหาศาล บริโภคเจดีย์ แท่นวัชระอาจที่พวกเราเคยไปกราบ เอาหน้าผากไปแตะกับแท่นวัชระอาจใต้ต้นสีมหาโพธิ์ ข แล้ว ยายยักน้อย อธิษ ตรง ฐาน ตรงที่พระเจ้าเคยนั่ง ตรัส บรร รู้ ลุตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ใต้ต้นโพธิ์นี่คือแท่นพระชริยาอาจ เฮาก็เอาหน้าผากไปแตะหมองหันอธิษฐานจิตว่าให้พวกข้ามีโอกาสได้มากราบไหว้พระพุทธเจ้า ปีละ1 ครั้งโดยประมาณ พลคนกะบ่ได้ไปกะฝากแต่ฝาก ฮะ บ่ได้เอาหนาไปเอาฝาก ฝากไป บางใดเนี่ยเอาหนาผาก แมน บางใดบ่ได้ไปก็เอาแต่ฝาก ฝากแบบไหน เอาหนาบ่ไป โอ้โห หนาผาก เอาหน้าผากไป ฉะนั้นนี่คือบริโภคเจดีย์ คือสถานที่ที่ของที่พระพุทธเจ้าเคย ทุกอย่างที่เคยใช้ อืม ทุกๆพระองค์ด้วยเด้ ใช่ อันที่สามคักกว่านี้อีกวันย คือ ธรรมะเจดีย์ หมายความว่า ทุกอย่างที่อยู่น้ำตัวเฮาเรายังไม่เข้าใจเรื่องสิ่งเหล่านี้เราจึงไม่ให้ความสำคัญ ครับ หนังสือทำวัดสวดมนต์หนังสือพระไตรปิฎกหนังสือที่เป็นธรรมะถอดออกมาแต่ละอย่าง อย่างพูดถึงเรื่องอริยสัจสี่พูดถึงเรื่องในอิทธิบาทสี่พูดถึงเรื่องอีอย่างที่เป็นธรรมะทุกอย่างตัวศีลมหาศีล เรียกว่าธรรมเจดีย์ ธรรมะเจดีย์ครับ อยู่น้ำเฮานี่ จับระวังมือถือระวังขาดนี้เป็นกระดาษไม่ใช่เหล็กซื้อมาจากเก๊กราคาแพง ส่วนจะเป็นใบไม้ต้นหนึ่งส่วนจะเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นกระดาษต้นหนึ่งเนี่ยอาจารย์ว่าตัดต้นไม้มาจากต้นเป็นกระดาษ แม่ แผ่นหนึ่งนี่ ใช่ ไอ้นั้นก็คือฝ่ายโลกยิ่งสำคัญ ครับ ฝ่ายธรรมถ้ามีคำสอนพระเจ้าลงไปจารึกบันทึกเอาไว้เป็นพระไตรปิฎกผมเห็นแต่โยมแบบหนังสืออ่านเล่นหนังสือธรรมะสวดมนต์หนังสืออย่างนี้มีรูปพระเจ้ามีรูปธรรมจักรหรือรูปอย่างกระตามแต่เอามาวี่เอามาพัดแล้วไม่มีความเคารพยำเกรงของไม่ออกนั่งไปดิเป็นเสียงใสยังดีเด้ครับ โอ้ เสียงไว้ในกระตาบ่เอามาจักเทียเลยครับจนลืมแล้วหาใส่กระเพาะ บ่แมนไปวัดใดขอวัดนั้นซุ่มหนังอยู่นี่ แม่นแล้วก็ตอนท้องไปท้องอยู่ในห้องนอน เลยทนบ่ได้ อ ถ้าสหาบริพมเป็นบรมในโลกาท้องกับท้องนอนบัด ทรงฤทธิ์ดีสักดากว่าบริษัททุกหมู่ผมน้อมมาดนมัสการมันหลอกลาน เสด็จไหมวะเนี่ย
น้ำไล่เฮ้ยใส่กระดาษหนานั่นขาด พวกเราก็หนอดมาเปิดจักเถื่อไปวัดใดก็ขอเพิ่นวัดนั้นจะเป็นงามจะเป็นตัวหนังสือไงผู้ขาขอไปบูชาเนี่ยเอาไปบูชาอีหลีต้อง อา ขอ จารย์ บอลเหมือน พระครูตอบแทนโยมด้วย ว่า สมมติมีหนังสือสองเล่ม ครับ ตอบแทนโยมเด้อ ครับ อาจจะว่าอาจารย์พระครูตอบดอกแต่ว่าให้ตอบแทนโยม ครับ เพราะว่าคันสิถามโยมทุกคนยันมันสอดแก่งก่อนองค์เกินคือพระประเทศ มีหนังสือธรรมะ ครับ เป็นหนังสือพระไตรปิฎกเล่มเล็กอะไรมีความสำคัญเท่ากันเบิดคือ ครับ คำสอนคำสั่งของพระพุทธเจ้าเขียนจะบันทึกจารึกเอาไว้จากมุขปาฐาต่อมาก็มาเป็นหนังสือและมีหนังสืออ่านเล่นแคตตาลูกแคตตาลอดนินท่าดารานั่นอีนั่นแต่งงานไม่บางนั้นแต่งงานเก่าอีนั่นงามอีนี่เงินอีนั่นถามมาโยมสิหยิบหนังสือธรรมะหรือหนังสืออ่านเล่นมาอ่าน ตอบแทนโยม หนังสืออ่านเล่น น่าเห็นไหมเอาละออกมาในแนวหนังสือก็แพ้หนังสือธรรมะโอ้มันแพ้หนังสืออ่านเล่น ครับ บ้านนี้มีห้องบันทึกเสียงมีเพลงเปิด อยากได้เพลงไหนกดพิมพ์ได้เลย ครับ ห้องที่หนึ่งเป็นห้องอยากฟังพระองค์ใดเทศน์ก็กดปั๊บเข้าไป ครับ อยากฟังเรื่องไหนกดเรื่องบุญแกกเขาบุญแกกนั่นบุญขึ้นบันไม้บุญเผาบันเก่าเนี่ยก็สิเฮ็ดบุญแก๊กเข้าไป ครับ ห้องนี้คือธรรมะทุกอย่างคลิกเข้าไป อีกห้องหนึ่งบัดเนี่ยอยากฟังเพลงสตริงหมอลำมีปัดอยู่บ่นี่กองกันเอเล่ขันแม่นโยมสิเปิดเพลงหรือเปิดฟังธรรม โยมก็สิเปิดฟังเพลง แพ้แล้วสองอย่างแล้ว ค อ รับ อกมาในหนังสือกับแพ้หนังสืออ่านเล่นออกมาเทปกระเซ็ตกับแพ้บานในพระออกมาเอง อย่าลืมค่ำคืนนี้ที่วัดศรีไพวันเรารถบัณฑิตพระคุณหลวงปู่ท่อนอย่าลืมฟังธรรมจนสว่างโสดแกล้งครูบาอาจารย์สลับสับเปลี่ยนกันแสดงธรรมอย่าลืม1 ทุ่มตรงเสียงนี้ดังลง ครับ จบปรับอีกเสียงหนึ่งอย่าลืมอย่าพลาดที่สนามโรงเรียนข้างๆวัดป่าศรีไพวันอย่าลืมอย่าพลาดจงบุรุษผูกบุหลานประสานมือแฟนลากแขนพ่อตาหาเสือหาศาสตร์เอากระดาษมาลองปิดไฟปุ๊บคุบขี้หมาหรือห้ามไม่บอกวันนี้มีดารามาแสดงความยินดีจับมือถือไม้แล้วก็ถ่ายรูปกับดาราได้1 ทุ่มตรงอย่าลืมที่โรงเรียนข้างวัดศรีไพวันโยมสิไปฟังธรรมหรือมาไปหาดารา สิไปหาดารา นั่นแม่นบ่โยมแม่น แต่ว่าเพิ่นบอกโยไปหาดาราแล้วก็ อา สิ จาร กลับ ย์พ มา ระ หา ครู หลวง ครับ พ่อ ธรรมะของพระเจ้าเป็นของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ ครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่สืบทอดกันมาเป็นของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำออกมาในแนวหนังสือก็แพ้หนังสืออ่านเล่น ครับ ไม่มีใครหยิบหนังสือมาอ่าน ออกมาในเทปคาสเซ็ตก็ไม่มีใครเปิดฟังมีแต่มาฟังเพลง ครับ เพลงบางเพลงก็ฟังได้ฟังบางเพลงก็ฟังบ่ได้ ครับ ออกมาเองโดยนั่งรถตะลันหน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่วัดศรีอุดมวงศ์ทำเกินได้ประกาศบุญพี่น้องไปฟังเดชวัดศรีไพวันอย่าลืมนะ มาได้แต่พี่น้องมาเช็คสิอาจารย์พระครู ว่าอำเภอไหนหลายที่สุดใน14อำเภอในจังหวัดเลยนี่จะมานั่งอยู่ในอำเภอไหนหลายที่สุดลองไล่ดูเอาขอเสียงอำเภอเมืองหน่อยยกมืออำเภอเมืองเลยตายเบิดแล้วเหลือ3 คน มี3 คน เอาอี วั ห ง ลีเนี่ สะ ย พุงวังสะพุงมาหลายเพราะเจ้าของถิ่นเป็นผู้จัดจันสมบัติ เอาแม่นติ ผู้หลวงช้างผู้หลวงฆ่าไล่สร้างอยู่ ผู้กระดึง บ่มาดอกไก่ปานนั้น ตายแล้วนาดวงอดทนเนี่ยวัดป่าจริยธรรมส่งเข้าประกวดไม่ธรรมดาเนี่ยปากชม ตกน้ำโขงตายเบิดแล้ววะเนี่ยโอ้เหลืออยู่ปากชมมาไหนไหมเห็นชัดอยู่นะผู้เรือขอเสียงผู้เรือหน่อยยกมือผู้เรือพระกุศรีไปยังทุดงโยเดี๋ยวเนี่ยบ่ไปแล้วนะพระกุศรีบ่มาพูนกับบ่มาคือกันหรอวะทาลีขอเสียงทาลียกมือทาลีลีบัดทำซื้อบัตรเอราวัณน้องพ่อบนมาเพิ่งกลับไปวังในนั้น ไปพักแล้วเอราวัณใส่เอราวัณเดียวเนาะโอ้โหแม่งหวนอยู่พุ่นอยู่มุมพุ่นเอราวัณปะโถครบอยู่ได้บัดเหลือยังบัดเนี่ยน้องเห็นนี่รถอ้อยลายนี่เบาหวานทั้งนั้นเลยพวกนี้มาวันนี้มันเบาหวานเนี่ยยังอีกบัดเนี่ยเบิดแล้วบ่นาแห้ว บ่มีดอก นาแห้วเอาหน้าเหี่ยวบ่มีเดียวโอ้เหี่ยวอีดีวะ ด้านซ้าย ชายแดน ด้านซ้าย บ่มา แม่งข้าไปเรียนงานผีตะโคนไปอาลาเลยวะเนี่ยเบิดแล้วเนาะ ครับ แต่ว่าอำเภอเมืองเนี่ยเห็นบ่จันบ่คู่เพิ่นเว้าถืออีเดียเด้ ว่า บางครั้งเนี่ยคนแนวนี่ทองคำไปตกใส่ตุ่มเขามาล้างเป็นทองคำ ครับ เพชรตกใส่ตุ่มเขามาล้างเป็นเพชร ครับ ขี่ท่าแปลงกับเหม็นคือเขา คนเฮาก็คือกันเด้ ครับ
มีบุญอยู่ไกลบางครั้งก็เอาบุญว่าเป็นเด้ บ้านไก่ทาบ่มีน้ำกิน นั่น เป็นสร้างปั้นหมอดินบ่มีหมอใส่ เออ เลี้ยงไก่แล้วมันบ่ขัน เอา นี่ละเพิ่นบอกไว้ เออ อุปมาจังซี่ อยากขึ้นสวรรค์แต่ว่าเฮ็ดบุญบ่เป็น ครับ คนละ เพราะฉะนั้นธรรมเจดีย์เนี่ยมันจังสำคัญ ถูกต้องครับ ไหว้พระพุทธอย่าไปสะดุดที่ทองคำ นั่น ไหว้พระธรรมอย่าให้ถูกเนี่ยธรรมเจดีย์เนี่ย ครับเอ้าอยู่น้ำเฮาทุกคืนเด้ เออ พกไปใส่ก็บ่ต้องยกไป ครับ แต่ขันสิมาไหว้เจดีย์เดี๋ยวบ่ทันครบอันสุดท้ายอันที่ ครับ สร้างนี่คือแบบใดธรรมเจดีย์เฮาพกไปในสมองเด้ ครับ ว่างไหนพกไปพระธาตุหน้าดูนก็เอาธรรมเจดีย์ไปเด้ แมนบอก มื้อนี้พกกลับบ้านเด้นี่ อืม ไปให้ไปหน้าก็พกไปได้ครับ ครับ เพราะว่าหยังอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเตมิเมื่อได้ขี้ข้าน เมื่อได้ขี้ข้าน เออ ไหวสำเนียงเขาพ่อ ครับ ใครไม่ได้บ่ขี้ข้าน พุทธเมนะเถอพระพุทธเจ้าไม่ได้เว้นกับข้าพเจ้า นี่มือขยัน ครับ ถ้ามือขี้ข้านสังเกตรถพลคนลงเทียเดียวนั่นมือขี้ข้านธรรมเจดีย์ บริหารธรรมเจ แต่ ดีย์ ว่า ได้ เจดีย์จะโผล่ขึ้นตอนมีภัย มา อ้าวรถขี่รถไป เขาปาดหนายางระเบิดทั้งขึ้นมานะคุณพระกระจกพระสงฆ์เนี่ยจิตเจ้าขวตังหลังธรรมาสัมพุทธสวดธรรมเจดีย์ด้วยนะครับ เออ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ใช่ เห็นบอกครับยันทุนิมิตตังอวมังคลันโยจามนาโปสุกุณสัสสะโตปะปะกะโหทุสิบินังกตังพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวิสมิตุด้วยเดชบุญของพระเจ้าด้วยบุญของพระเจ้าด้วยบุญของสังฆเจ้า ยันทุนิมิตตังภาพที่มันเป็นหลางหลาย อืม จงสลายหายไปด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพฉะนั้นผีหลอกผีดึงขาฝันลายจึงลุกขึ้นมาสวดยันทุน ครับ ผีหลอกเนี่ยญาติผีคักๆเนี่ย เออ ลุกขึ้นมาสวดเลยยันทุนนิมิตตังเอาว่ามังคลันจะโยความกลัวสิหายไปเลย แต่มันสิลุกได้บ่ตอนนั้น สำคัญบ่งสิลุกได้บ่ตอนนั้นล่ะ ครับ แต่ว่าคันบ่ได้อีเลีกับเอาหุ้มคุ้มโยนตมังก็ร้อนไปโยจอมนะโอ้ทุกคนนะครับ ย่านผีมีวิธีเดียว นี่คือ ครับ ในส่วนของธรรมเจดีย์ ถูกต้องครับ อันที่สี่ สำคัญคือ อันที่สี่นี่เรียกว่าอุเทสิกะเจดีย์ หมายความว่า อะไรที่ทำแล้วอุทิศให้กับพระพุทธเจ้า ครับ อย่างพระพุทธรูปทำเพื่อถวายแก่พระองค์ท่าน ตั้งชื่ออย่างของวัดศรีรวงก็พระสักยมุนีศรีสันเพชร อืม หลวงพ่อใหญ่อยู่ข้างในก็จะมีหลายชื่อ ครับ เป็นทินนามของผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ตั้งแต่เชื้อพระวงศ์ตั้งแต่องค์สำคัญ ตั้งแต่ท่านผู้ว่ารองผู้ว่าจนถึงชาวท่าชาวนาชาวไร่แล้วก็ชาวบ้าน ก็บันทึกเอาไว้เขียนชื่อตามลักษณะของชื่อพระเจ้า ครับ นั่นเรียกว่าและสิ่งสำคัญแทนตัวพระเจ้าอย่างธรรมจักร อืม มีกวางสองตัวที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าเรียกว่าอุเทสิกะเจดีย์ ที่สร้างขึ้นเจตนาอุทิศแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธาตุพนมใช่ เพื่อเป็นที่ระลึก และเจดีย์ที่เรามาฉลองกันวันนี้ก็ใช่ เออ เราได้ทั้ง4เจดีย์ทั้งหมด เพราะวันนี้เราก็อยู่ตรงหน้าพระเจดีย์ ครับ นี้คือแสดงให้เห็นว่าหนึ่งฟังธรรมต่อองค์พระธาตุต่อองค์เจดีย์ เจดีย์นี้ก็เป็นธาตุเจดีย์บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ และอัฐิกระดูกของหลวงปู่ด้วย ของพ่อแม่ครูบาอาจาร ถูก ย์ ต้องครับ และสำคัญสุดอาจารย์พระครูสังเกต ยอด ครับ ยอด บุญสูงบุญเด่น บุญร่มบุญเย็น ครับ ยอดอันสูงสุด ยอดไม้อยู่เหนือคน ยอดคนก็อยู่เหนือคน ครับ ฉะนั้นผู้ใดเป็นยอดคนสังเกต พวกนี้คือยอดนี่เหมือนคนนี่เวลาจะสอนคน เวลาจะใช้ใครเขาจะใช้คนอยู่3ประเภท หนึ่ง หนึ่งใช้คนเหมือนกับคนที่ใช้เสือ เสือเนี่ยมันมีหน้าที่ในการล่าเหยื่อ ใช่ ไม่ต้องไปเจ้าจี้เจ้าช้ำไม่ต้องไปจำจี้จำชัยไม่ต้องไปบอกบ่อยๆ เพราะเขารู้หน้าที่ของเขา อืม อาจารย์พระครูเห็นไหมครับ พวกนี้จะรู้หน้าที่เลย พวกเคยแถวหน้าก็แถวหน้าตลอด อืม ตอนนี้ไม่ใช่ไขก็หมดเสียงหัวเราะแล้ว เอาเหรอ นนี้เริ่มจะไม่ใช่เสือแล้ว ขันเข่าสาระเป็นยังสี่โลด ครับ ฉะนั้นคำว่าเสือเนี่ยคือไม่ได้พูดมาก ครับ ลูกศิษย์บางคนอาจารย์พูดแค่คำเดียวทำหน้าที่ไม่เคยบกพร่องจะมันนั่นบางคนต้องคือมันพลาดบ่อย
ครับ คือเสือเขาออกล่าเหยื่อไม่ต้องไปพูดมาก อืม เพราะถ้าพูดมันให้มันบ่อยมันจะกลับมาฆ่าเรา อืม เสือจะกลับมาขาเจ้าของขาผู้สั่งสองช้างวัวควายต้องใช้แรง ต้องบังคับ อืม ลากไถลากไม้เห็นไหมครับ ต้องคุ้มครับ แรงงานต้องคุมครับคันบ่คุมในทีมบอกจกถังกระมังปีกไปเบิดเลย อืม ที่จัดสถานที่สวยอย่างนี้ต้องมีผู้คุมเลยครับ เออ วิศวะต้องมาคุมผู้ก่อสร้างก็ต้องไปคุมลูกน้องอีกครั้งหนึ่งนั่น อืม เห็นว่าอันนี้ก็แบบต้องใช้ให้ถูกต้องใช้แรงงานต้องให้ทึก เออ และอันสุดท้ายแมวหมาต้องเอาใจ อืม ต้องลูบหัวต้องฆ่าแหวกข้างต้องย่อง อืม ฉะนั้นคนก็เหมือนกัน บางคนถ้าอยากให้เขามาใช้แรงงานต้องพูดเพราะ ครับ ๆสวัสดีทุกท่าน วันนี้ทางวัดของเราจะช่วยกันล้อมรั้ววัดเขาเชิญทุกท่านรวมกันมาล้อมรั้ววัดเขาเชิญคนแม่คนตาคนยาย แต่งตัวสวยงามเสร็จสับเรียบร้อยก็เดินทางเข้ามาทำรั้ววัดของเรานะอย่าลืมอย่าพลาดนะจ๊ะไอ้พวกกันอันแมวก็หมากะมาเพราะว่ายังต้องย่องเด้ เออ ย่องนี่เบิดขี่เบิดตด โอบอ้อมอารีวจีไพเราะ แต่ทีนี้อีกอันหนึงบ่เนี่ย เออ มาก็มาก็ไม่ต้องมา ต่อไปนะไม่ฟังแล้ว ดับเลย ไม่มีใครโทรเข้ามากิ๊ลิลิฟังอยู่เจ้าค่ะ ฟังอยู่เจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าฟังครับค่ะพวกนี้ต้องมาขับเขา อันนี้คือใช้แรง เอ้าต้องแห้งครับ เออ ฉะนั้นไม่ทำครับ ไม่ เออ ทำหน้าที่ครับรับตั้งแต่2 ทุ่ม เออ จัดรายการ3 ทุ่มแมวบอกกับโทรศัพท์หากัน นั่งถ่ายมันแหละถ่ายแล้วถ่ายอีกวันน่ะรอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่ที่ใดสิอยู่ไหนเนาะ ได้ยินแต่เสียงแวงจะดับแล้วนะจะตัดแล้วนะฮัลโหลเจ้าค่ะ ฟังอยู่เจ้าค่ะ แค่นั้นผู้จัดรายการก็มีความสุขแล้ว ใช่ ไม่ต้องเอาเงินมาให้มาก อืม อันนี้คือใช้แรง ครับ ส่วนเสือก็ทำหน้าที่ของเขา อุเทสกะเกดีสิ่งที่เปรียบแทนพระเจ้าทำมาเพื่อถวายเป็นกุศลให้ ครั กับบ พระองค์ เพื่อสอนคนให้รู้จักในการไม่ทำตัวไม่ประมาท อืม นี้คือเกดีทั้ง ครับ สรุปเจดีย์มี4 ประเภท 4 ครับ 1. ธาตุเจดีย์ ครับ 2. บริโภค เจดีย์ ครับ 3. ธรรมะ ธรรมะเจดีย์ ครับ 4. อุเทสกะเกดี แต่ละลักษณะของเจดีย์ที่กล่าวมานี้ แอบแฝงไปด้วยสิ่งต่างๆ ที่เป็นเนื้อในของมันอยู่ ถูกต้อง แต่สามารถรวบรวมได้ทั้งหมดในณจุดหนึ่งก็ได้ ครับ เหมือนอุปมาเมื่อกับพวกเรา ถูกต้อง มาในวันนี้ ถูกต้อง หนึ่งธาตุเจดีย์ก็เป็นการบ่งบอกที่พวกเราได้มีโอกาสมาสนองตอบบุญแทนคุณ ถูกต้อง ณที่ตรงนี้ ครับ สองบริโภคเจดีย์เราก็ได้มาสักการะสถานที่ที่เราอุปมาเหมือนกับเราทำบูชาพระพุทธเจ้า พระลูกพระหลานได้อาศัยกุฏิวิหารที่หลวงปู่มาสร้างเอาไว้สถานที่สงัดสงบร่มเย็น ครับ และไม่อดไม่อยาก เพราะเรามีบาทใหญ่อยู่หน้าวัด โอ้ฮะบาทใหญ่ ทั้งประปา โอ้สัญลักษณ์ โยมไม่ได้สังเกตโยมเลยไม่รู้ เหรอความอุดมสมบูรณ์ ครับ สมัยก่อนหลวงปู่ยังอยู่ ทุกคนพระทุกรูปจะบอก ยิ่งครูบาอาจารย์ที่อายุใกล้เรียงกันก็จะพูดกับหลวงปู่ท่อนแบบกันเองว่าพวกใดอดอยู่อดกินไปอยู่วัดหลวงปู่ท่อนเด้อกินบ่เบิดจกบ่หายอย่างเพิ่นจะมีคาถาของเพิ่นน่ะ คิดว่าบอกจกบ่หาด้วยยังพลวานล่ะเพราะว่าเป็นอย่างบาทใหญ่ เออ เพิ่นก็มีอำนาจพร้อมเด้ แบบไหน อำนาจบาทใหญ่ โอ้อำนาจบาทใหญ่ ครับ ย้อนเพิ่นบาทไง บอครับเป็นทางประปาครับ สูบน้ำเฮ็ดประปาครับ ครับ นี่คือ4อย่างที่เราได้ความรู้ในวันนี้ ครับ นอกนั้นก็ปกิณกธรรมที่ฝากไว้ ถูกต้อง อ้าวท่านสรุปแล้วกันวันนี้ สรุปว่าทุกอย่างมีเวลาของในตัวของมันเอง เวลาของเราเหลือน้อยเราอย่าไปพูด เหลือมากเราอย่าไปพูด เพราะเรากำหนดเวลาไม่ได้ แต่เรามีเวลาเท่ากันหมด บางคนยืนรอเวลา บางคนยืนฆ่าเวลา เอาจะก็มาสายแต่ไม่ไง
โอ้ยผู้ขาบ่ค่อยมีเวลาแม่ยากกับลูกยากกับหลานยากเอาแม่ยังจะมายืนอย่างนี้นี่ยืนขาเวลาแม่ยังนี่เวลาหลายแม่ยังบ่มีเวลาก็คือเอาเวลาของแม่ยังบ่มีไปให้แม่ยังมีเนี่ยมันหยังแม่บ่มีมาให้แม่ยังมีเนี่ยมันหยังแม่ยังบ่มีเอาให้แม่ยังมีมันหยังอันนี้เอาให้กันบ่ได้เพราะต่างคนต่างบริหารไม่เหมือนกันกับเรามาวันนี้เรามาบางคนมาไม่ได้หวังอะไรเพราะอะไรเพราะหนึ่งมาธาตุจองแล้วว่าจะดูธาตุไหนธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟดินน้ำลมไฟหนีน้ำห่างไฟไกลลมดมดินสี่อย่างนี้คืออยู่กับตัวเราหนีน้ำไหนที่มันมีพิษมีภัยอย่าไปเอามาใช้ปากมีไว้พูดดีก็ได้มิตรพูดผิดก็ได้ศัตรูพูดไม่เข้าหูก็เจอใบหน้าสามปั้งเขาให้ฉะนั้นนี้คือพิษภัยออกจากคำพูดหนีน้ำมือน้ำเมาใกล้ปีใหม่สงกรานต์เข้ามาแล้วเขาเฮกันเขาดังกันเขาฮึมกันเราไม่สนใจเห็นไหมถ้าเป็นรอบนอกฉลองอะไรขึ้นมาวันเกิดวันเขาวันตายวันดีใจก็ตามแต่เขาก็ฉลองกันด้วยวิตามินซีนี้คือหนีน้ำเราหนีไม่ใช่ว่าเราอยู่กับเขาได้แต่เราหนีห่างไกลห่างไฟสามกองที่อันตรายราคะคิโทสะคิโมหะคิไฟคือราคะความอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากมีมากก็ทุกข์อยากเป็นมากก็ทุกข์เป็นแล้วก็ยังทุกข์อีกนะเห็นไหมโทสะคิไฟคือความโกรธเมื่อนอนทุกครั้งก็นึกถึงว่ากูจะเอาคืนมันยังไงวะเราต้องทิ้งไปซะนะเราเอาแต่สิ่งดีๆและสุดท้ายไฟคือความโลภอยากได้อยากเป็นอยากมีอยากได้โกรธหลงหนักเข้าไปอีกสุดท้ายตัวหลงว่าชาติหน้าไม่มีชาตินี้ชาติเดียวจวดนี่แหละพวกหลงเห็นบ่นะสุดท้ายก็ทำแต่กรรมไม่ดีนะชาติหน้าถ้ามันส่งผลดีชาตินี้ก็เริ่มดีแล้วยิ่งชาติหน้ามียิ่งซวยอีกถ้าทำไม่ดีฉะนั้นนี้ก็คือห่างไฟใกล้ลมคืออะไรลมขึ้นเบื้องบนลมลงเบื้องล่างเราจะเอาลมพูดของเราไปพูดกับใครบ้างเราพูดสิ่งที่เป็นดีมีสาระเราพูดแต่เรื่องธรรมะก็อยู่ในชุมชนของคนมีธรรมะด้วยกันฉะนั้นหนีน้ำห่างไฟไกลลมและดมดินคนเบื้องบนที่ดีคุกขี่คนชั้นล่างหมายความว่าอะไรเบื้องบนที่ดีคุกขี่คนชั้นล่างไม้สูงกว่าแม่มักแพ้ลมบนคนสูงกว่าคนมักชนเพดานไม้สูงกว่าแม่มักแพ้ลมบนต้นไม้ต้นไหนที่เกิดหลังแม่เกิดหลังแล้วสูงกว่าต้นที่เกิดก่อนต้นที่เกิดก่อนจะไม่ได้บังแดดบังลมบังฝนตัวสำคัญคือลมมาทุกครั้งตัวเล็กที่สูงอ่อนเนื้ออ่อนกว่าแม่พังหมดหักหมดสำคัญก็บักมีกับบักลำไยหัวเลาะบักมีเบิ่งเพื่อนมีลูกแต่ละคนหอยอ่อนต้นเอ็นเต้นของแข้งของขาบ่คือกูมีลูกจะตึงหัวหลังจากเว้าเรื่องบักมีแล้วน้ำลมพัดบ้างแห้งบัดงานลำไยปัญหาแกะดกหลายบักมีหัวเราะขึ้นขนาดบักมีไงบ่ท่านบอกดิมีแต่หาบักมีบอกวันเบิ่งดูอันผู้บนลูกเพิ่นว่าของแข้งของขาอยู่ลูกอยู่ตั้งหัวเห็นว่าลูกสีหักเบิดต้นเลยเห็นปะฉะนั้นถึงเวลามันก็จะการเองฉะนั้นหนีน้ำห่างไฟไกลลมดมดินธาตุสี่ขันธ์ห้ายังคงอยู่เราต้องมีโอกาสที่จะดำเนินต่อไปอย่างสมบูรณ์วันนี้จึงเป็นวันมหามงคลอย่างยิ่งใหญ่ขอให้ทุกท่านจงมีความเจริญงอกงามในศีลในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นบุญตาที่เราได้เกิดมาได้เฉลิมฉลองพระเจดีย์ถือว่าพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจ้าอาวาสก็เปิดโอกาสด้วยบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่อนและบารมีของครูบาอาจารย์ทุกรูปสำคัญสุดพอเสนอมาไม่มีใครสนองก็อันตรายฉะนั้นพอเจ้าอาวาสรัศมีเสนอมาสมบัติสนองทันทีจึงสมปรารถนาทุกประการทั้งรัศมีสมบัติจงเจริญเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอากับองค์แสดงโยมกราบพุทโธกราบใครจะถวายค่าน้ำมันอาจารย์มณะก็เจริญพรและขันเหลืองเด้อใครถวายค่าพุนแต่มหาสุยาก็ขันขาว
ขอเชิญคุณโยมผู้ชายเนาะอุบาสกทั้งสองวาสิกา อาจารย์สอนราชพัฒนั่นน่ะศิลปะมาถวายเครื่องไทยธรรม ใครที่อยากง่วงนอนก็ลุกขึ้นมาใส่เนี่ยน้ำมันขาดแคลนคุยกับใครก็ต้องหลีไฟ ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเด้อฟังแล้วก็โทรมาแจ้งนะยายภาพเด้อว่าฟังอยู่เจ้ากาคุณยายภาพกินได้ซีอยู่นะกินกาแฟดำกินญาติโยมเด้อมาถวายค่าน้ำมันเด้อมหาสุริยากำลังสร้างศาลาเสียงทองคล้ายๆวันวัดอาจารย์สมภพมันน่ะแต่เล็กกว่าอาจารย์มณะอาจารย์สุเมธธรรมศาสตร์มันเดินทางมาจากขอนแก่นศิลปะมาเด้อเดินมาเด้อโยมเด้อนาด้วงอย่าเพิ่งกลับนะนาด้วงถ้านาด้วงกลับเนี่ยหายนะใครน้อยไม่หลับก็มาฟังธรรมเด้อรูปต่อไปอาจารย์บุเรียนพุทธสโลพระรูปนี้ไม่เห็นญาติโยมในสายตาหรอกเพราะเพิ่นมองไม่เห็นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ครูบาอาจารย์เพิ่นมองไม่เห็นแต่เพิ่นมีความสามารถเป็นผอ.สถานีวิทยุ FM วัดป่าสะพานสองจัดรายการได้อะไรได้เป็นตะงึดเด้เก่งทั้งโนโลยีก็แก๊ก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 แต่อาจารย์สถานีอาจารย์หลุดแล้วเด้อไลฟ์ใหม่เด้อผมจะทักทายพี่น้องชาวจังหวัดตากเห็นอาจารย์บุเรียนพูดอยู่เข้าใหม่เด้อเข้าไปใหม่ญาติโยมมาจากกกซ้อกันมาเนี่ยนะกกซ้อแม่ปี๊บจากประเสริฐขนาดมีเวลาไม่กี่วันประชาสัมพันธ์อาจารย์หมีอาจารย์รัศมีว่าถ้าเกิดมีเวลาสักเดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะสัก 2,000 คนได้อาจารย์มณะผมค่าอบรมเด็กน้อยอยู่ เด็กก็เด็กไม่ใช่เด็กดีนะเด็กไม่มีเกรดไม่มีคะแนนจักตัวมาจากก็ผีกลับไปยังนางฟ้าเทวดาก็มีเงินอบรมได้ป่ะ5 วันอบรมมีเงินอยู่14,000ค่ากับข้าว5 วันกิน2 วันก็หมดแล้วเจ้าว่าต้องฟักเงินอาจารย์ มีวัดเดียวเลยเหรอรับพรเด้อรับพรในตัว3 แม่สุดท้ายให้ได้รับพรโมทนาบารมีบุญใหญ่เบิ่งภาพเจดีย์เพิ่นงามหมู่เฮาได้มีโอกาสได้มากราบมาไหว้มาสักการะทรายเม็ดหนึ่งอิฐก้อนหนึ่งมีโอกาสได้ทำบุญสร้างธาตุเจดีย์อุเทสิกะเกดีย์ไว้ในพระศาสนาเป็นวิมานแก้ววิมานทองของเฮาต่อไปรับพรนะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติรสโสยถาสพิติโยวิวันจันตุสัมปันโรโควินาศสตุมาเตมปวัตวันตรายโยสุขิติกายุโกมภวะอภิวันดานันเสียนเรียนสนิจังบุตตาปัจจายโนอัญจันตารโรอันธรรมาวัฏทานติอายุวันโนสุขังภาลัง
ก็จบลงไปพระอาจารย์มหาสุริยา อาจารย์พระครูสมเมธธรรมสารอาจารย์วรรณสุเมโต อาจารย์มหาสุริยาสนธรรมโมเป็นพระนักเทศน์อย่าไปถวายตรงนี้ก็ได้ตรงห้องนี่แหละ ใส่ถุงให้เรียบร้อยประมาทเลยรูปเดียวขอโยมผู้ชายเด้อคุณโยมผู้ชายมายกนี่นะหาโยมผู้ชายเด้อยกโต๊ะนี้ออกเวลาถ่ายวิดีโอเอาน้ำออกก่อนนะอาจารย์บุเรียนพุทธสโลผอ.สถานีวิทยุขอโยมผู้ชายหน่อยเด้อคนไหนอุบาสกมายกโต๊ะนี่ออกนิดนึงเวลาถ่ายวิดีโอจะได้ไปงี้ก็ได้ขยับไปงี้มุมนี้เลยหรือยกไปข้างล่างก็ได้ขอบคุณครับขอให้อาจารย์ทั้งสองอายุยืนพรรษายาวเป็นร่มโพร่มไทรอาจารย์เอาไม้อันนี้เด้อไม้ตัวดำเด้อหันหน้าอย่างงี้ครับเทศองค์เดียวนะวันนี้นะคู่ชกตายอาจารย์ต้นก็ไม่ได้มาอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ไม่มีน้ำมันเติมเดี๋ยวเวลานาฬิกาดังกริ๊งกิ้งหมดเวลาเด้อผมตั้งเวลาไว้ให้อาจารย์1 ชั่วโมงอาจารย์เล่านิทานเยอะญาติโยมกราบอาจารย์บุเรียนพุทธสโลวันนี้ไม่ได้ฟังเรื่องข้าวปุ้นเด้อ พร้อมเพียงกันกราบกราบนิมนต์เจ้าข้าพร้อมกันกราบนิมนต์ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นเครื่องกำจัดทุกข์เป็นเครื่องกำจัดภัยเป็นเครื่องกำจัดโศกขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบตามรอยแห่งพระบาทพระศาสดาก็ขอโอกาสหมู่สงฆ์ทุกรูปทุกท่านเจริญพรบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคน วันนี้ถือโอกาสได้มีโอกาสได้มาร่วมงานเฉลิมฉลองเจดีย์ที่วัดศรีอภัยวันเนาะจังหวัดเลยเพื่ออาตมาเพิ่งมาเป็นครั้งแรกโยมวัดนี้แต่เคยได้ยินชื่องานมานานแล้วผ่านไปผ่านมาก็ไม่มีโอกาสได้มาแวะแต่วันนี้มีถือว่าเป็นบุญเป็นโอกาส เรามาร่วมบุญด้วยกันนะบุญเป็นสิ่งที่ต้องทำจำเป็นสิ่งที่ต้องมีเพราะว่าในขณะที่เราท่องเที่ยวในวัฏสงสารคือตอนที่เราเวียนตายเวียนเกิดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีโยมจะต้องมีนะสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีเขาเรียกว่าก็คือทรัพย์นะทรัพย์มีอยู่4 อย่างทรัพย์มีอยู่4 อย่าง1สังหาริมทรัพย์หมายถึงทรัพย์ที่จะต้องติดตนติดตัวโยมดูโยมมีไหมถ้าใครมีทรัพย์ทั้ง4แสดงว่ารวยสังหาริมทรัพย์มีอะไรมั่งมีเสื้อมีผ้ามี
โทรศัพท์ มีเงินมีทอง มีข้าวมีของที่สามารถพกพาติดตัวไปได้อันนี้ก็มีเนาะสองอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์คือสิ่งที่ไม่สามารถพกพาติดตัวได้เช่นบ้านนาไร่สวนและอีกทรัพย์อันหนึ่งโยมทรัพย์คือวิชาคือความรู้นะทรัพย์คือวิชาคือความรู้ทรัพย์อันนี้อย่างเช่นคุณโยมทำขนมเป็นก็ทำขนมขายบางคนทำกับข้าวเก่งบางคนทำขนมเก่งบางคนจักสารเก่งบางคนปลูกผักเก่งบางคนทำนาเก่งบางคนทำไร่เก่งบางคนค้าขายเก่งบางคนมีการศึกษาตีมีความชำนาญสามารถผลิตเงินได้เดือนละ20,000เดือนละ30,000เดือนละ50,000บางคนเก่งมากสามารถทำเงินได้เป็นเดือนละเป็นแสนอย่างนี้เป็นต้นหรือเดือนละหลายแสนพวกนี้เขาเรียกว่าวิชานำทรัพย์มาให้แต่ทรัพย์อีกประการหนึ่งที่ขาดไม่ได้ทรัพย์คือบุญนะอันนี้ใครมาในโลกนี้ผู้มีบุญมากได้เชยชมมากคนมีบุญน้อยได้เชยชมน้อยทรัพย์เป็นสิ่งที่หาง่ายสำหรับคนมีบุญแต่หายากสำหรับคนที่มีบุญน้อยนะมีบุญน้อยนี่ทรัพย์จะเป็นสิ่งที่หายากสมมติว่าเราโยนกระดูกให้หมูให้หมากระดูกเอามีกระดูกมีเนื้อติดหน่อยหนึ่งโยนให้หมา1 ท่อน1 ชิ้นโยนให้หมาก็อาจจะพอใจโยนแบงค์พันให้หมาอีก1 ปึกหมาไม่สนใจเพราะหมามันไม่รู้ว่าแบงค์พันเป็นเงิน100,000นี่จะซื้อกระดูกหมูได้มากกว่านั้นแต่หมาจะยินดีแค่กระดูกหมูทำไมหมาถึงยินดีแค่นั้นหมามันไม่รู้ว่าเงินเนี่ยจะสามารถซื้อเนื้อซื้อหมูได้มากกว่านั้นเหมือนกันเพราะว่าทรัพย์คือแบงค์500แบงค์พันนี่ที่โยมมีแบงค์20บ้างแบงค์100บ้างแบงค์500แบงค์พันพวกแบงค์นี้เป็นของมนุษย์เป็นเขาเรียกมนุษย์สมบัติหมาจะไม่ยินดีไก่ก็จะไม่ยินดีแมวก็จะไม่ยินดีเอาแบงค์พันให้มันแมวไม่ยินดีหรอกถ้าปลาทูให้ปุ๊บมันดีใจเลยเพราะนั่นคือทรัพย์ทรัพย์ของมนุษย์เขาเรียกว่ามนุษย์สมบัติโยมทำไมมันไม่ยินดีเพราะปัญญามันไม่มีแต่ถ้าหมามีปัญญามันคิดได้แต่โดยธรรมดาคิดไม่ได้หรอกว่าแบงค์พันนี่ไปซื้อเนื้อหมูได้เยอะกว่านี้อีกมันไม่รู้ เหมือนกันคนผู้ไม่มีปัญญาโยมก็จะไม่รู้ว่าบุญมีคุณค่าคนมีบุญมากนี่นี่ดูวัดศรีอภัยวานีโยมบุญบารมีของหลวงปู่ท่านสามารถสร้างวัดได้อย่างสวยงามใหญ่โตมโหฬารที่กว้างขวางอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างมากมายอันนี้เกิดจากบุญของท่านนะเกิดจากบุญของท่านพอท่านบุญเก่าบุญใหม่บารมีที่ท่านบำเพ็ญมาหลวงปู่ท่านสั่งสมมามากพอมาส่งผลให้สิ่งที่ทำได้ยากก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายทรัพย์เป็นของที่หายากสำหรับคนที่มีบุญน้อยไม่มีบุญในทรัพย์หายากแต่คนที่มีบุญมากสามารถหาได้ง่ายคนบ่มีบุญคนบ่มีบุญพวกนี้ท่านเนี่ยฟังเนาะฟังบ่2 คนคือ
จริงๆอาตมาอยู่นี่แหละจมบ้านอาตมาอยู่หนองบัวลำพูนี่อยู่บ่ไกลดอกแต่บัดที่นี่เสียงนี่ทายทอดออกไปทางภาคเหนือทางเหนือนี่เขาเจ้าเว้าว่าคือบ้านเฮาเพิ่นได้ฟังบ่ฮู้บอกภาษาสารเพิ่นได้ฟังบ่ฮู้แล้วก็ไปหลายจังหวัดหลายประเทศออกทาง Facebook กรุงเทพมันออกไปไกลเพิ่นฟังหมู่เลยต้องเว้าภาษากลางเนี่ยอาตมาอยู่จังหวัดตากอยู่ภาคเหนือโยมภาคเหนือจังหวัดตากเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประเทศไทยดังที่สุดเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินที่กอบกู้ประเทศชาติบ้านเมืองก็คือพระเจ้าตากเป็นคนจังหวัดตากพระเจ้าตากสินบัดที่นี่สินค้าที่ส่งออกขายมากที่สุดและคนรู้จักมากที่สุดก็คือกล้วยตากเนี่ยบัดที่นี่เวลาซักผ้ามุ้ยเจ้าเอาไปใส่เอาไปตากจังหวัดตากอาตมาอยู่จังหวัดตากอยู่ภาคเหนือภาคเหนือมีสิ่งที่ใหญ่ๆก็คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนใหญ่พระเจ้าตากเกรียงไกรเมืองไม้และป่างามมีน้ำตกดังๆน้ำตกที่คนรู้จักหลายน้ำตกทีรอซูสูงน้ำตกคนไปเที่ยวกันหลายอันนี้อยู่จังหวัดตากจังหวัดตากเป็นจังหวัดที่มีหลายภาษาเมืองตากคล้ายๆภาษาเชียงใหม่นะเป็นภาษากินข้าวกับอาหารลามโกเนี่ยคำว่าลำนี่แปลว่าอร่อยเลยโยมทางเมืองเหนือนี่คำว่ากินข้าวลามโกกินข้าวแซ่บบอไอ้คนอีสานไปเชียงใหม่เนาะมีพี่น้องทั้งเชียงใหม่ไปยามพี่น้องบนที่นี่ไปยามพี่น้องอยู่ทั้งเชียงใหม่พอไปยามเขาถามไอ้กินข้าวล้ำก็กินแล้วจังล่ำเหมือนท่านเขาถามว่ากินข้าวแซ่บบอนนะกินข้าวล้ำก็กินแล้วจังล่ำพอกินข้าวแล้วเพิ่นก็โอละเนาะเลยนะภาษาไม่เหมือนกันเพราะนั้นก็ขออนุญาตใช้ภาษาภาคกลางนะเพื่อให้ญาติโยมที่อยู่ทางอื่นได้ยินได้ฟังได้รู้ด้วย เรื่องบุญนิยมบุญเป็นสิ่งที่ต้องสร้างมีสองคนผัวเมียเป็นคนบ่มีบุญมาเกิดบุญน้อยเกิดเป็นคนนี่ถือว่าเป็นคนมีบุญนะโยมนะมีบุญแต่ด้วยอานุภาพของบุญจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ประการที่หนึ่งนะสองได้พบพระพุทธศาสนาสามได้ฟังธรรมแล้วก็ได้พบพระพุทธเจ้าได้พบพระธรรมได้พบพระสงฆ์นี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้วแต่ที่นี้บุญเขาน้อยทานก็ไม่ให้ศีลก็ไม่รักษาภาวนาก็ไม่เคยทำก็ไม่ยินดีนะแต่งงานกันผัวก็จนผัวก็เป็นคนจนเมียก็เป็นคนจนคนจนมาบวกกันก็จนเนี่ยบ่มีบุญบัดนี้คนไม่มีบุญนะค้าขายก็ประสบความล้มเหลวเล่นหวยก็ถูกกินเล่นหุ้นก็ถูกโกงจักเสียดหยังบัดที่นี่เพิ่นก็ไปบนบานซันกันโอ้ยเทวดาเอ้ยขอจักงวดนี้ก็ไม่ถูกขอก็ไม่ได้อ้อนวอนบ่อยๆเทวดาก็เลยปรากฏกายเห็นมึงเนี่ยเป็นคนไม่มีบุญให้ไปมึงก็ซื้อไม่ถูกหรอกหวยนั่นน่ะโอ้ยบอกมาโลดบอกมาโลดเอางี้ด้านหลังบ้านมึงอะนะไปประมาณสักวาทางห่างไปทางทิศเหนือเนี่ยต้นมะม่วงตรงนั้นนะวัดไปแล้วประมาณวาหนึ่งขุดลงไปจะเจอธนูอยู่3เจอธนูนะแล้วก็อธิษฐานแล้วยิงไปเลยอยากได้อะไรก็บอกพูดไปมึงคิดอย่างไงมึงพูดอย่างไงมันจะเป็นอย่างนั้น
โอ้ยดีใจตื่นขึ้นมาผัวกับเว้าผัวกับฝันขึ้นกับเมียเมียกับฝันขึ้นกับผัวเอาเลยว่าท่านเพิ่นก็เลยพานไปขุดเนี่ยไปขุดวัดให้ดีแทกให้ดีแล้วขุดเจอธนูโยมมีอยู่3 ลูก2 คนผัวเมียมันพูดกันมันก็พูดกันพูดไปด่าไปพูดไปด่าไปมันพูดแต่คำหยาบๆอยู่แต่ไหนแต่ใดแล้วมันไม่เคยพูดเพราะด้วยกันเลยตลอดเป็น10 20 30 ปีผ่านมามันไม่เคยพูดเพราะเลยวันนั้นเจอธนูเทวดาในฝันบอกว่าถ้าอยากจะได้แล้วก็อธิษฐานแล้วบอกไปอธิษฐานให้ดีแล้วพูดไปปุ๊บพูดอะไรออกมาสิ่งเหล่านั้นจะปรากฏแต่พวกนี้ไม่เคยพูดเรื่องดีเลยอ่ะพอมันเอาธนูมาล้างทำความสะอาดให้ดีแล้วมันก็ยิงเลยตั้งใจจะยิงง้างธนูขึ้นมาเอาอะไรดียายกูก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่ามึงบอกมาดิมึงจะเอาอะไรยายก็บอกเอาส้นตีนก็แล้วกันพอยิงเพี้ยวส้นตีนเต็มหน้าเต็มตาหมดเลยตามหน้าตามตาตามตัวมีแต่ส้นตีนเต็มไปหมดเลยมีแต่ส้นตีนคนบ่มีบุญอธิษฐานยังบ่อธิษฐานบอกเอาส้นตีนว่าสันมีแต่ส้นตีนเต็มโตหมดตายแล้วทำไงนี่ยายเอาไงเอาตั้งใจดีมึงอย่าพูดเพ่อยๆตอนนี้ก็ตั้งระมัดระวังตั้งสติไว้ดีพยายามตั้งใจเดินไปไหนอายเขาบนใบหน้าทั้งตัวทั้งแขนทั้งขามีแต่ส้นตีนเต็มไปหมดอธิษฐานเลยเด้อสาธุเด้อขอให้ส้นตีนหายเด้อขอให้ส้นตีนที่มีหลายๆนี่หายไปหมดเลยยิ่งพิ้วไปส้นตีนหายไปหมดเลยมีอยู่2 อันเก่ากับไปน้ำเขาบ่ที่นี่หายเกี้ยงบ่มีตีนยางได้บ่เจ้ามันไปบ่ได้อธิษฐานใหม่โอ้ยเนาะเหลืออีกดอกเดียวเอาตั้งใจแล้วสาธุนะส้นตีนที่มันหายไปคอยกลับมาคือเก่าคอยมาทอกเอาอย่าให้มันเกินนั่นอย่าขาดอย่าเกินยิ่งธนูปิ้วไปผลปรากฏว่าได้ตีนมา2 อันได้ซ้ำเก่าคนไม่มีบุญโยมบุญนี้นะมันจะไปได้ไกลกว่าที่คิดอาตมาบอกลูกบอกหลานญาติพี่น้องบอกญาติโยมพยายามเด้อทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์เจ้าบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านหน้าเฮือนมาเฮาใส่บุญสะสมไว้พาลูกพาหลานเฮ็ดแต่น้อยๆตั้งแต่เด็กเล็กๆนี่นะแล้วบอกเขาสอนให้เขารู้จักไหว้อ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักทำบุญใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันทำไปเถอะโยมแล้วบุญจะส่งให้ได้ดีกว่านั้นเด็กคนนั้นจะไปก้าวหน้ากว่าคนอื่นจะเจริญรุ่งเรืองกว่าคนอื่นเป็นจริงๆนะเป็นจริงตามนั้นอาตมาจะเล่าเรื่องมักฟังเรื่องผีบ่มักบ่มักนิทานหรือเล่าเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเนาะมันเป็นแต่ย่านเนี่ยหลายคนเขาเข้าใจว่าอาตมาเป็นหมอผีเนี่ยโยมแต่จริงๆอาตมาไม่ได้มีเวทมนต์คาถาปราบผีไม่ได้หรอกแต่เขาคิดว่าทำได้ปีนั้นอาตมาไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรวัดนั้นเป็นวัดเป็นเนินเขาเป็นวัดบ้านนอกเขาจัดงานปฏิบัติธรรมเขานิมนต์ให้ไปเทศในงานปฏิบัติธรรมแต่วัดนั้นเฮี้ยนมากเลยผีเข้าสิงคนบ่อยเข้าสิงทุกปีที่ผ่านมาถามเขาบอกว่าเมื่อคนผีสิงก็จะมีหมอผีคอยปราบ
ขับไล่ออกไปคราวนี้ปีนั้นอาตมาไป มันจะมาสิงเกือบทุกชั่วโมงเลย สิงเข้าเขาก็เลยหาใครไม่ได้เขาบอกอาจารย์บุญเรียนนิมนต์ไปหน่อยโยมสามารถจัดการได้นะโยมนะถ้าใครก็ตามที่ถูกผีสิงประการที่หนึ่งโยมตั้งจิตเมตตาไปที่ผีที่คนอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาแผ่เมตตาไปเลยโดยเฉพาะใครสวดมนต์ได้ให้สวดบทกรณีเมตตาสูตรจะบอกวิธีจัดการกับผีให้โยมเวลาคนในบ้านเราโดนผีสิงโดนอะไรที่เบียดเบียนนี้นะเอามนุษย์เบียดเบียนโยมนั่งสมาธิก่อนสมมติเขามาตามโอ้ยายไปช่วยไล่ผีให้หน่อยจ่ายก็สวดมนต์เลยนั่งสมาธิสัก5 นาทีดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่งสมาธิสัก5 นาทีไม่ต้องรีบไปแล้วก็แผ่เมตตาแผ่เมตตาไปที่ผีที่มาสิงนะพอเขาคิดเขาเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนญาติของเราเขาคือเพื่อนที่ร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายแล้วแผ่เมตตาเขาก็เป็นสุขอย่าไปคิดเบียดเบียนเขากับผีอย่าไปคิดเบียดเบียนเราคิดจะไปช่วยเขาอย่าไปคิดเบียดเบียนนะแล้วให้สวดบทนี้โยมกรณีเมตตาสูตรกรณียมาตกุสเลนยันตังสันตังปะทังให้สวดบทนี้ก่อนไปปราบผีสวดพอสวดบทนี้แล้วก็ตั้งจิตเมตตาแผ่ไปที่เขาเรื่องร้ายๆจะกลายเป็นดีอาตมาทำอย่างนี้นะบอกโยมก่อนบอกเป็นเคล็ดลับที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้พอนั่งภาวนาแล้วก็สวดอาตมาก็ไปทุกครั้งผีจะเกลี้ยวกล่อมเขาเอาหมอผีมาปราบมันถ้าบางรายก็ปราบได้บางรายก็ปราบไม่ได้เพราะว่าผีมีกำลังมีความสามารถไม่เท่ากันโหดไม่เท่ากันมันก็แต่พออาตมาตั้งจิตแผ่เมตตาไปอย่างนี้นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาไปพอขึ้นไปนั่งปุ๊บผีที่ถูกสิงเนี่ยโยมคนที่ถูกสิงเนี่ยนั่งคุกเข่าปนมือก้มลงกราบก็ผีเราก็ชาวพุทธเรานี่แหละก็คนไทยเรานี่แหละที่ตายไปเป็นผีเขียนพระถ้าพระที่ฝึกสมาธิภาวนาแผ่เมตตาเทวดาก็เกรงใจอย่างพระมหากัสสปะเงี้ยโยมท่านเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมท่านเป็นพระอรหันต์เข่งในศีลในสมาธิมีปัญญามากเทวดามานี่เทวดาเดินท่านเดินไปเทวดาต้องเคารพยำเกรงมาเทวดาต้องมากราบเท้าท่านนะท่านถามใครที่มากราบเท้าเราเขาบอกเทวดารายงานตัวโอ้ยผมเป็นเทวดาอยู่ดาวดึงสวรรค์ได้ทำบุญกับท่านแล้วได้บุญมากก็เลยลงมากราบแทบเท้าของท่านพระที่มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเทวดาจะเกรงใจโยมที่มีศีลโยมนะอุบาสิกานะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยที่มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเทวดาเกรงใจเทวดาจะเกรงใจโยมแต่ใครไม่มีศีลนะผีก็ไม่เกรงใจผีกระจอกก็ไม่เกรงใจเทวดาก็ไม่เกรงใจเพราะฉะนั้นเราไม่มีเวทมนต์ไม่มีคาถาขออย่างเดียวเรามีศีลเทวดาเกรงใจแล้วมานั่งสมาธิเสร็จก็ขึ้นไปที่ศาลาคนที่ถูกผีสิงอยู่บนศาลาก็ไปคนที่ถูกผีสิงก็มานั่งกราบอาตมาก็ตั้งจิตแผ่เมตตาเขาแล้วสวดบทกรณีนะกรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมตจากโกอุจูจสุจูสวดแผ่เมตตาเขา
เขาก้มลงกราบพอกราบแล้วก็เป็นสุขเป็นสุขนะพูดดังเลยนะเป็นไงมาไงอาตมาไม่ใช่หมอผีนะอาตมาปราบไม่ได้หรอกอาตมาผีก็คือเพื่อนที่เกิดแก่เจ็บตายเราไม่เบียดเบียนกันเราเป็นพระไม่เบียดเบียนทั้งคนทั้งผีแต่คิดจะช่วยมีอะไรช่วยเขาเล่าว่าอย่างนี้โยมคนที่ถูกผีสิงนะแต่อาจจะเล่าไม่เหมือนกันเขาบอกว่าเขาตายมาหลายร้อยปีแล้วญาติพี่น้องไม่คือก่อนตายเขาก็ไม่ได้ทำบุญให้ทานใส่บาตรก็ไม่ได้ใส่ตายไปก็มาเกิดเป็นเปรตที่เราเรียกว่าผีเนี่ยจุบภายในบริเวณนั้นนะเขามาตั้งวัดมันเป็นเปรตอยู่ตรงนั้นนะเป็นผีอยู่แถวนั้นนะแล้วในขณะเดียวกันญาติพี่น้องก็ไม่เคยทำบุญให้เลยก็เราไม่เคยสอนเขาตนเองก็ไม่เข้าวัดใช่ไหมเขาไม่ได้สอนลูกสอนหลานลูกหลานก็ใส่บาตรไม่เป็นทำบุญให้ทานไม่เป็นลำบากตั้งแต่ตายมาหิวตลอดหิวจริงหิวทำยังไงทีนี้เมื่อมันเกิดความหิวขึ้นมาก็ไม่รู้จะทำอะไรกินก็กินไม่ได้ก็มาเข้าสิงปีก่อนเนี่ยเขาเอาหมอผีมาปราบมาขับไล่เขาก็อยู่ไม่ได้ก็ไล่ก็ออกไปมาเขาอีกก็โดนไล่อีกมาโดนอีกก็โดนไล่อีกโอ้ยมีท่านนี่แหละใจดีไม่ใช้คาถาไม่ใช้เวทมนต์มาปราบเราอาตมาบอกอาตมาไม่มีปราบใครไม่เป็นหรอกบอกเขาอาตมาไม่มีหรอกปราบผีได้ที่ไหนหรอกก็บอกเขาตามตรงเอาอย่างนี้ดีไหมบอกเขาออกไปซะเดี๋ยวจะพาโยมเนี่ยทำบุญกรวดน้ำไปให้เนาะโอ้ดีเขาก็ดีเอาโยมเดี๋ยววันนี้ถวายเพลพระนี่นะโยมก็นำภัตตาหารมาถวายเพลแล้วอย่าลืมกรวดน้ำให้ผีชื่ออะไรล่ะก็บอกชื่อเขาผีก็บอกมาทุกคนจำไว้นะอย่าลืมกรวดน้ำให้เขาด้วยพอเขาตอนกลางวันเขาทำบุญให้ทานถวายทานเสร็จอิมานิมยังปันเตปัตตานิสัปปริวรานิปิกุสังกัสสะอธิษฐานเสร็จแล้วพอพยถาอธิษฐานให้เขาก็สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาเขาดีใจมากยิ้มเขาบอกหายปวดแต่ก่อนเขาหิวนี่เพียงแค่อนุโมทนานะสาธุอาการหิวที่เขามีอาการเหนื่อยที่เขามีหายไปหมดเขาลาละพอลายนี้ออกลายใหม่ก็มาสิงอีกอาตมาก็ให้ทำแบบเดียวกันเนี่ยทุกวันผีสิงบ่อยโยมบางทีกำลังสวดมนต์อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธท้ายคนอยู่คนสุดท้ายนึงก็โดนผีสิงกรี๊ดขึ้นมาอาจารย์ผีสิงอีกแล้วช่างเขาเป็นปกติเป็นงั้นที่นั่นมันเฮี้ยนมากก็พาชาวบุญทำบ้านชาวบ้านบอกต่อไปไม่ต้องใช้หมอผีนะเราไม่ปราบกันนะเราไม่เบียดเบียนกันนะเราไม่ควรคิดเบียดเบียนเขาโยมทุกที่แหละผีสางเทวดาเราไม่ควรคิดเบียดเบียนเขาเราควรทำบุญและแบ่งบุญให้เขาด้วยวันนี้ก็เหมือนกันเราก็แบ่งบุญให้เขาด้วยเจ้าที่เจ้าทางผีสางเทวดาแถวนี้เราแบ่งบุญมาบำเพ็ญบุญเนี่ยเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาบุญที่เราบำเพ็ญให้ทานรักษาศีลภาวนาวันนี้น่ะเราแบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทางผีสางเทวดาด้วยให้อาตมาก็ให้ทำอย่างนั้นทุกครั้งที่ถูกผีสิงลายแล้วมีลายหนึ่งโยมมาจากมีผู้หญิงคนหนึ่งมันเป็นบ้านป่าโยมเป็นบ้านป่าบ้านนอกบ้านป่าผู้หญิงเขาไปทำไร่ทีนี้เวลานั้นเขาปวดปัสสาวะเขาเลยแวะเข้าข้างทางมันมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอาศัยต้นไม้บังนี่แล้ววะ
ก็ไปปัสสาวะที่โคนต้นไม้ ผีที่สิงอยู่ต้นไม้สิงร้องจะฆ่าผู้หญิงให้ตาย มันบังอาจที่มาปัสสาวะรถเขาเพราะนั้นโยมแล้วถ้าไปในป่านะโบราณเนี่ยเขาไม่ไปปัสสาวะใส่ต้นไม้ต้องหลบเลี่ยงใช่ไหมแต่ทีนี้ไอ้นี่เขาไปบังไงบังผีก็เลยเกลียดโกรธมากก็เลยจะฆ่าผู้หญิงคนนี้หาว่าดูหมิ่นญาติพี่น้องก็ไปช่วยจับมือไว้มันจะพยายามบีบคอตัวเองจับมือดึงลากมาที่วัดอ้าวเวลานั้นเขาก็พากันมาที่วัดนิมนต์ให้อาตมาไปอาตมาก็ไปใช้สูตรเดิมนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆสูดลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกได้ประมาณสัก4 นาที5 นาทีสวดบทกรณียมัตตกุศเลนยันตังสันตังสวดไปแผ่เมตตาเขาหวังจะไปช่วยเขาพอไปถึงมันไม่เหมือนเดิมถามว่าแกเป็นใครไม่ต้องมายุ่งเรื่องกูอ้าวผีตัวนี้ไม่เหมือนเดิมเว้ยทุกตัวได้ผลเราตั้งใจมาช่วยมากูจะฆ่ามันดูถูกกูเฮ้ยนี่พูดกับพระพูดดีๆหน่อยมึงไม่ต้องเดี๋ยวมึงนั่นแหละกูจะฆ่ามึงอีกคนหนึ่งอ้าวแล้วจะทำยังไงวะนี่ไอ้เวทมนต์คาถาเราไม่มีจะปราบผีก็ปราบไม่ได้ขันจะหนีไปก็กลัวเสียฟอร์ม โอ้พูดกันดีๆก็ไม่ได้เดี๋ยวงั้นกูจะจัดการกับมึงโยมเตะเทียนมาเดี๋ยวทำน้ำมันต์ปราบมันจริงๆอ่ะไม่รู้จะทำบทสวดบทไหนได้โยมมั้ยเทียนหยดน้ำมันต์กูจะทำไงดีว่านั่งหยดน้ำมันต์ไปนึกหาวิธีจัดการนึกยังไงก็นึกไม่ออกคาถาก็ไม่มีมนต์ก็ไม่มีเวทมนต์คาถาก็ไม่มีนึกก็นึกไม่ออกขณะนั้นในกลุ่มคนมาไทยมุงเยอะแยะน่ะโดนผีสิงอีก2 รายโยมรายแรกไม่ออกมาสิงอีก2 รายตายแล้วกูงานนี้จะทำไงดีวะคิดอยู่นั่นเองผีที่มาสิง2 รายก็บอกหลวงพ่อพวกเรามาช่วยแล้วจัดใช้อะไรเราเลยเนี่ยคืออ้าวแล้วแกเป็นใครนะคือเราก็เป็นอยู่แถวนี้แหละอยู่รอบๆตัวหลวงพ่อที่หลวงพ่อพาญาติโยมสวดมนต์ทำวัดพาญาติโยมทำบุญใส่บาตรถวายทานอุทิศให้ตั้งแต่หลวงพ่อพาญาติโยมแบ่งบุญให้พวกเราก็ดีมีความสุขแต่ก่อนพวกเราหิวพอไม่มีใครทำบุญใส่บาตรลูกหลานไม่ทำทีนี้พอญาติโยมหลวงพ่อพาญาติโยมทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญให้ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาแบ่งบุญให้อาการหิวของเราก็หายไปอาการเหนื่อยเราก็หายไปแล้วพวกเรามีความสุขมากเพราะหลวงพ่อประทำอย่างนี้แล้วตอนนี้ร่างกายเรากระปรี้กระเป๋าสดชื่นมากเลยเพราะอำนาจของบุญอยากให้เราช่วยอะไรบอกมาโอ้ยเข้าทางเราเลยกำลังจะเสียฟอร์มพอดีเลยเนี่ยไอ้คนเนี้ยมันโดนผีสิงอยู่เนี่ยพูดกันดีๆไม่ได้จัดการมันออกเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ให้ถึงมือหลวงพ่อได้ยังไงเนี่ยนั่นเนี่ยโยนเข้าทางเลยไอ้2 ตัวที่มาทีหลังก็เข้าไปจับผู้หญิงคนนั้นนะพอจับแขนเท่านั้นนะบีบจับแขนแล้วไอ้ตัวนั้นร้องสุดเสียงแล้วก็ออกไปแล้วผีที่มาภายหลัง2 ตัวก็บอกว่าหลวงพ่อพวกเราอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อนะอยู่แถวนี้แหละบอกว่าพวกเราอยู่กันเยอะเป็น100มีผีอยู่เป็น100หลายร้อยที่รอส่วนบุญให้ญาติโยมนี่ทำบุญใส่บาตรแล้วก็แบ่งบุญให้ด้วยถวายทานและแบ่งบุญให้ด้วยดวงวิญญาณทุกดวงอุทิศให้ด้วยเขาอนุโมทนาเขาก็ดีใจโยม
เขาก็ดีใจเขามีความสุขต่อไปเราจะดูแลงานนี้เองไม่ใครมารบกวนไม่มีใครมาเบียดเบียนถ้าเราแบ่งบุญให้เขาโยมเขาก็รักเราโยมอย่าลืมนะอย่าไปใช้มนต์โยมใช้เมตตาแบ่งบุญให้เขาอยู่ที่จุดที่บ้านสะพาน2อาตมาอยู่ที่นั่นบ้านเฮามีนบ่มันจะเป็นจังซี่ไม่ออกตั้งแต่ที่อาตมาไปอยู่ที่บ้านสะพาน2เนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยเด็กมันจะร้องไห้นอนปุ๊บสะดุ้งเลยนะแง่เด็กทารกเด็กเล็กๆเนี่ยเด็กผู้หญิงมั่งเด็กผู้ชายมั่งมันนอนสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางคืนไปหาหมอก็รักษาไม่ได้พยายามแล้วบางทีก็อุ้มเด็กมาตอน5 ทุ่มตอนเที่ยงคืนเด็กมันดิ้นทุรนทุรายอุ้มมาหาอาตมาที่วัดอาตมาปกติจะไม่ออกมากลางคืนแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงเด็กทารกเขาเล็กเกินสงสารเขาอาตมาก็ออกมาเขาก็มามอบประเพณีบ้านเฮาเด้บ้านเฮาเพิ่นว่าเดี๋ยวต้องเอาลูกไปมอบถวายเป็นลูกของพระสิเลี้ยงไงเด็กที่มันดิ้นกระเดวนิยมเขาก็มาถวายบอกว่านี่หลวงพ่อขอถวายลูกเป็นลูกหลวงพ่อนะพออาตมารับเงียบลูกอาตมาก็จับผ้าอ้อมมันบ่ผ้าอ้อมเด็กหน่อยมันอยู่ในผ้าอ้อมจับผ้าอยู่ในบอนนะจับบ่เงียบลูกเงียบนอนซะลูกนอนพอนอนปั๊บเด็กหลับสบายเลยอาตมาบอกว่าเป็นน้ำมูเจ้านั่นล่ะที่ลูกสะดุ้งตื่นย่ำคืนเป็นหยังมูเจ้าบ่สวดมนต์บ่ทำบุญใส่บาตรบ้านเฮาเฮือนเฮาที่มาตั้งอยู่นี่คนมาตายหลายร้อยคนหลายพันคนโลกมันเกิดขึ้นมาหลายล้านปีบ่อนเฮาอยู่นี่จักผู้ใดเกิดแน่ผู้ใดตายแน่ตายทับกันไปทับกันหน้าทับกันไปทับกันมาเฮามาอยู่นี่มันก็เป็นบ้านผีสิงเด้ก่อนเฮามาอยู่เป็นบ้านเสือบ้านสร้างเป็นที่อยู่ของสร้างของเสือเวลาทำบุญเนี่ยตอนยามเช้าพระบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านหน้าเรือนใส่บาตรแบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทางเขาด้วยให้ผีสางนางไม้ด้วยเมื่อเราแบ่งบุญให้เขาก็จะหายทุกข์หิวก็หายหิวเหนื่อยก็หายเหนื่อยเพลียก็หายเพลียมีร่างกายกระปรี้กระเป๋าสดชื่นด้วยอำนาจของบุญนั้นเขาก็จะรักเอ็นดูเมตตาลูกหลานเราแต่โยมไม่ทำเลยเขาก็เบียดเบียนลูกหลานเราต่อไปอย่าทำงั้นนะรู้จักทำบุญใส่บาตรบ้างนี่ก่อนมาเนี่ยอาตมาเมื่อเดือนที่แล้วเขาพาเด็กผู้หญิงมา2 คนคนหนึ่งอายุได้19 วันอีกคนหนึ่งก็อายุได้ประมาณ3 เดือนเด็กไม่รู้เรื่องเลยร้องแม่เขาเล่าให้ฟังว่าร้องทั้งคืนนอนหลับปุ๊บก็ร้องสะดุ้งตื่นแล้วก็ร้องไห้ไปหาหมอนึกว่าลูกเจ็บท้องปวดหัวหมอก็ตรวจอาการพยายามเช็คแล้วเช็คอีกหาทางไม่ได้แต่แก้ไม่ได้ก็อุ้มเด็กมาเด็กผู้หญิงอายุ19 วันกับ3 เดือนอุ้มมาอาตมาพออุ้มมาเข้าวัดท่านนายมเด็กที่กำลังดิ้นร้องเงียบหลับเลยหลับเดี๋ยวเขาเอาเด็กมาหาอาตมาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเขามาถวายให้เป็นลูกสาวอาตมารับนอนให้ดีนะลูกนะเป็นสุขนะลูกนะอาตมาขอมอบลูกสาวคืนให้เด้อเป็นลูกอาตมาแล้วโยมเลี้ยงช่วยเลี้ยงให้ดีนะก็บอกเขาเพราะนั้นต้องทำบุญใส่บาตรโยมทำบุญใส่บาตรนะอันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจากอาตมาอยู่ที่มีเรื่องหนึ่งโยมวันนี้จะเล่าเรื่องผีให้ฟังหลายๆเรื่องตัวอย่าง
มีอยู่ที่โรงเรียนหนึ่งชื่อโรงเรียนห้วยพึ่งอยู่ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแต่มาไปเทศสอนเด็กที่นั่นแล้วก็สอนครูที่อยู่บนดอยเป็นครูหนุ่มครูสาวบรรจุใหม่ๆก็ส่งไปที่กันดารที่บนดอยที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงไปสอนเด็กชาวเขามีหลายชนเผ่าอาตมาไปสอนที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแล้วก็ว่างสอนเด็กก็สอนครูเขาก็ดูแลดีนะครูหนุ่มครูสาวเขาเป็นชาวพุทธด้วยความเคารพพระมาคอยต้อนรับด้วยข้าวด้วยน้ำดูแลเป็นอย่างดีนะอาหารก็อุดมสมบูรณ์เขาทำด้วยศรัทธาเวลาเช้าครูก็พานักเรียนมาใส่บาตร พออบรมเสร็จอาตมาก็เดินทางกลับวัดที่จังหวัดตากอบรมมีสายโทรมาตอนกลางคืนเสียงครูผู้หญิงโทรมาครูสาวโทรมาหลวงพ่อช่วยหนูด้วยมีอะไรเหรอโยมมีอะไรเขาเล่าว่าเรื่องมีอยู่ว่าอย่างนี้โยมเขาไปกินเลี้ยงอีกโรงเรียนหนึ่งครูหนุ่มๆสาวๆนี่เขาก็ไปกินเลี้ยงอีกโรงเรียนหนึ่งมันจะเหมือนกับเมืองเลยเนี่ยที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจะลักษณะภูมิประเทศเหมือนเมืองเลยจะขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาภูมิประเทศเหมือนกันกับจังหวัดเลยอย่างนี้แหละทีนี้ขากลับเพื่อนหายไปคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันขากลับเพื่อนหายคนหนึ่งก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับหาอีกอากาศก็หนาวเสร็จแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาเพื่อนทั้งคืนยันสว่างไม่เจอพอสว่างก็ตามหาอีกไปเจอเพื่อนนอนตายอยู่ข้างทางก็เลยพอเพื่อนตายแล้วทุกคนก็เสียใจครูหนุ่มที่ตายไปกับครูสาวเป็นแฟนกันนัดกันว่าเดือนเมษาปิดเทอมแล้วจะไปแต่งงานตั้งใจคู่รักจะไปแต่งงานกันแต่พอแฟนหนุ่มตายแล้วก็เขาก็เสียใจมากกลางคืนมาตกกลางคืนมาโยมครูหนุ่มที่ตายไปนะมาปรากฏร่างที่หน้าโรงเรียนหน้าห้องพักครูสาวหน้าห้องแฟนสาวแฟนสาวตกใจกลัวเห็นไหมเวลาตอนที่เป็นมนุษย์น่ะรักกันมากพอตายไปปั๊บกลัวนอนไม่ได้ก็ไปนอนบ้านเพื่อนพวกครูสาวๆ4-5 คนรวมกันนอนอยู่ห้องเดียวกันผีก็เข้าไปหาคนกลัวมากเลยกลัวนอนไม่ได้ทีนี้นอนไม่ได้ก็โทรมาหาอาตมาก็เดินทางกลับไปจังหวัดเชียงรายไปแก้ไขปัญหาให้เขาอาตมาไม่ใช่หมอผีนะโยมต้องบอกก่อนนะไม่ได้มีเวทมนต์คาถาปราบใครหรอกไปก็อาศัยว่าให้โยมทำบุญโยมก็เล่าให้ฟังเข้าใจหมดแล้วเอางี้ดีไหมครูหนุ่มครูสาวมาหลายคนมานั่งคุยต่างคนต่างทุกข์บางคนแฟนสาวก็ยังร้องไห้เสียใจทั้งกลัวเพื่อนครูของเราเนี่ยเขาเป็นเพื่อนเราก่อนตายเขาก็ดีด้วยกันเขาคงคิดถึงเพื่อนเขาคงไม่รู้ว่าตัวเองตายมั้งหรือไม่ต้องกลัวเพื่อนหรอกเพื่อนจะทำร้ายเราเป็นไปไม่ได้เขาไม่ทำหรอกครูคนนี้อาตมาก็รู้จักตอนที่อาตมาอยู่โรงเรียนเนี้ยเขาก็เป็นคนชงกาแฟให้เป็นคนประเคนข้าวน้ำให้เขาก็เป็นคนดีเขาก็รักเพื่อนเขาคงคิดถึงเพื่อนคิดถึงแฟนนั่นแหละมือพวกหนูกลัวช่วยหน่อยเอางี้แล้วกันทำบุญแบ่งบุญให้เขาดีกว่าคนตายนะเขาไม่ต้องการทรัพย์ไม่ต้องการข้าวไม่ต้องการของแต่สิ่งหนึ่งเขาต้องการคือทรัพย์คือบุญพวกเราไม่มีเงิน
เงินเดือนน้อยโยมครูใหม่เงินเดือนไม่มากเงินเดือนไม่มากใช้เดือนชนเดือนชีวิตอยู่ลำบากมากพวกเราไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาทำบุญโยมทำบุญไม่ต้องใช้เงินเยอะหรอกพรุ่งนี้โยมกินข้าวไหมกินข้าวถ้าแบ่งใส่บาตรสักทัพพีหนึ่งนี่โยมเดือดร้อนไหมโอ้ยไม่มีปัญหาแล้วโยมกินข้าวแต่ละมื้อโยมมีใส่กลับไหมใส่แบ่งให้พระสักทัพพีหนึ่งพอได้ไหมแกงอ่ะได้ไม่มีปัญหาเอางี้ครูก็เป็นตั้ง20 กว่าคนก็ใส่บาตรคนละทัพพีก็มากแล้วแกงคนละทัพพีก็มากแล้วชวนนักเรียนด้วยนักเรียนตั้ง 2,000 กว่าคนครู40-50ครู 2,000เนี่ยครูน่าประมาณ400-500โยมโรงเรียนนี้ใครพอใจมาก็มาใครเห็นแก่เพื่อนก็พากันมาทำบุญใส่บาตรนิมนต์พระมาแล้วก็มาทำบุญใส่บาตรโอ้ยงี้ทำได้ก็ไปชวนนักเรียนก็ไม่ต้องบังคับหรอกนักเรียนแถวนั้นมีศาสนาอื่นด้วยก็ไม่ต้องบังคับเขาเอาเฉพาะคนที่ทำได้ไม่ต้องบอกเด็กมากเอาเด็กเขาให้เด็กเอาข้าวมากินที่โรงเรียนเสร็จแล้วก็แบ่งใส่บาตรสัก1 ช้อนแบ่งบุญให้ครูที่ตายไปให้เพื่อนที่ตายไปให้ญาติให้ผีสางเทวดาประจำโรงเรียนเราเนี่ยนะอุทิศให้เขาไปนะเขาก็พาครูทำครูก็ดีใจครูอุ้ยดีทำได้ไม่ต้องรวยแล้วเราทำบุญก่อนมีครูนักเรียนมาทำบุญกันเยอะฉันไม่หวาดไม่ไหวเสร็จแล้วก็ให้ครูกินนักเรียนได้กินข้าวร่วมกันทุกคนมีความสุขแบ่งบุญนะต่อไปในข้าพเจ้าอิทังเมยาตินังหนตุสุขิตาหนตุยาตโยขอแบ่งบุญทั้งหลายให้แก่ญาติของข้าพเจ้าให้แก่คุณครูชื่อบอกไปขอให้เขาอยู่เป็นสุขเถิดตั้งแต่นั้นมาหายไปเลยไม่มาเจออีกเลยนี่โยมบุญคือเป็นสิ่งที่ต้องการเป็นทรัพย์มันประเสริฐเราจากโลกนี้ไปแล้วนี่โยมทรัพย์ที่เรามีไร่มีนามีข้าวมีของมีอะไรก็ตามเนี่ยจะไม่สามารถติดตัวเราไปได้เลยแม้แต่สักชิ้นเดียวโทรศัพท์เสื้อผ้าอาภรณ์ไร่นาลูกหลานเขาก็ผัดกันชมมีเรื่องหนึ่งโยมเรื่องบุญนี้แหละวันนี้เราสู่โยมฟังโยมจะได้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านจะได้มีศรัทธาจะเป็นบุญเป็นที่พึ่งมีผัวเมียคู่หนึ่งเขาเป็นชาวบ้านเราธรรมดานี่แหละฐานะก็ไม่ร่ำรวยอาชีพคือหาปลาจับปลาขายลงตะข่ายมั่งตกเบ็ดมั่งหาปลามีลูกอยู่2 คนลูกชาย2 คนพ่อแม่หาปลาจับปลาขายใช่ไหมเลี้ยงปลามั่งเอาปลามาจับตะข่ายลงตะข่ายตกเบ็ดแล้วปลามาขายทำงี้ทุกวันลูกชายก็ทำตามพ่อตามแม่พ่อแม่พาทำลูกคนเล็กแอบเอาปลาไปปล่อยแม่เอาปลามาขังไว้ก็ปลาไปปล่อยแม่ก็โกรธกูหามามึงเนี่ยเอาปลาไปปล่อยโกรธลูกไล่ลูกออกจากบ้านมึงไปเลยมึงไม่ต้องกลับมาไอ้สารเลวไอ้ตัวชิบหายไล่ไปไหนก็ไปวนแม่เอาปลาขังเท่าไหร่มันเอาไปปล่อยหมดเลยเด็กคนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนโยมเดินทางเข้าวัดไปที่วัดเพราะมันไม่มีไปยังเป็นเด็กเล็กอยู่ไงเด็กอายุเพียงแค่ไม่ถึง10 ขวบไปที่วัดแม่ไล่ออกจากบ้านก็ไปวัดก็ไปอยู่กับหลวงพ่อจนสงสารก็เลยบวชเนรให้ถูกทางเลยตัวเองก็ไม่อยากฆ่าสัตว์อยู่แล้วอยู่วัดหลวงพ่อไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตถูกใจเลยบวชมีศรัทธาบวช
ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติตามคำสอน เรียนก็เก่งนิสัยก็ดีประพฤติดีดีครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาพออายุครบบวชพระก็บวชให้พ่อแม่ไม่รู้เรื่องเลยลูกชายบวชเป็นพระประพฤติปฏิบัติชอบเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งพ่อแม่ก็ตายอายุสั้นตายพ่อก็ตายพี่ชายก็ตายเป็นอะไรเป็นเปรตโยมพ่อก็ไม่มีเสื้อผ้านุ่งแม่ก็ไม่มีเสื้อผ้านุ่งพี่ชายก็ไม่มีเสื้อผ้านุ่งเปรตทั้ง3ส่วนลูกชายก็เล็กเป็นพระอรหันต์เปรตทั้ง3ก็คุยกันโอ้ยเนาะเราตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์มาเราไม่เคยใส่บาตรไม่เคยให้ทานเลยหิวเปรตมันจะหิวผอมมีแต่หนังหุ้มกระดูกผอมหิวก็หิวเหนื่อยไม่ได้กินข้าวโยมตั้งแต่เกิดมาเป็นเปรตข้าวน้ำไม่มีตกถึงท้องเลยสักนิดหนึ่งแล้วก็ไม่ตายด้วยนะโยมอดข้าววันหนึ่งหิวแค่ไหนถ้าอดข้าว10 วันจะหิวแค่ไหนยิ่งกว่านั้นอีกเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีไม่ได้กินทั้งข้าวและน้ำหิวมากแต่ก็ไม่ตายเปรตไม่ตายจะมีความหิวจัดก็เลยปรึกษากันตอนนี้เราไม่มีใครแล้วจะพึ่งได้มีแต่ลูกชายคนเล็กแต่เขาจากเราไปตั้งแต่เด็กแม่ก็อายไม่กล้ามาพ่อก็อายก็ไม่กล้าเพราะไล่เขาหนีออกจากบ้านแต่แกเป็นพี่เขาคุ้นเคยกับเขาไปคุยกับน้องสิน้องเป็นพระคงไม่โกรธเราแล้วมั้งให้น้องช่วยหน่อยน้องเป็นพระเปรตพี่ชายก็มาปรากฏพอตะวันกำลังโผล่เพลโยมเพราะนั้นโยมถ้าเจอผีเจอเปรตโยมอย่าวิ่งหนีแสดงว่าเขาเดือดร้อนหาทางช่วยเหลือเราก็คุยกับเขาดีๆเลยนะถ้าเจอเปรตนะยืนตะงานนึงนะเอามาทำไมเขาอาจจะเป็นญาติพี่น้องของเราก็ได้อันนี้ก็เหมือนกันพระท่านเห็นอ้าวใครเนาะมายืนปรากฏต่อหน้าร่างกายแผ่ผอมเสื้อผ้าไม่นุ่งไม่ห่มเปรตก็บอกว่าเราคือพี่ชายของท่านเราไม่ได้ทำบุญให้ทานตายไปก็เกิดเป็นเปรตตอนนี้เราหิวมากลำบากมากทั้งพ่อแม่ก็เป็นเปรตทั้งหมดเลยน้องเอ๋ยพระคุณเจ้าช่วยพ่อแม่ด้วยนะช่วยพี่ด้วยพ่อแม่ลำบากมากเอางี้ละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทำบุญให้นะพระจะเอาที่ไหนมาทำบุญทีนี้โยมไปบิณฑบาตพอบิณฑบาตโยมเอาข้าวใส่บาตรปั๊บข้าวของโยมนี่เป็นของพระแล้วไม่ใช่ของโยมแล้วนะตกถึงบาตรเป็นของท่านแล้วท่านก็มีทรัพย์คือข้าวท่านได้มาถึงท่านก็มีพระที่อยู่ด้วยกัน 4-5 รูปนิมนต์มานะครับผมจะได้ทำบุญให้พ่อให้แม่พระท่านก็มาเอาบาตรมาท่านก็ตักข้าวจากบาตรตนเองนี่ใส่บาตรทุกรูปใส่ไปโดยบุญนี้ขอแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ให้โยมพ่อโยมแม่แบ่งให้พี่ชายขออยู่เป็นสุขเถิดก็เลยแบ่งบุญให้ก็ได้รับชมพี่ชายปรากฏอีกอ้วนแล้วตอนนี้ไม่มีเสื้อผ้าน้องก็ไปหาเก็บผ้าก็ไปหาเก็บผ้ามาแล้วก็อุทิศให้เอาปรากฏอีกไม่มีบ้านพระก็เลยไปสร้างกระต๊อบหลังหนึ่งแล้วอุทิศให้ก็เกิดเป็นบ้านเป็นวิมานขึ้นมาพ่อแม่ก็สบายเอ้าไม่มีน้ำพระก็ตักน้ำนิยมตักน้ำแล้วมาถวายแก่พระด้วยกันอุทิศให้ก็มีน้ำเกิดขึ้นทั้ง3มีความสุขจากเปรตเป็นเทวดาโยมพอเป็นเทวดาแล้วทุกคนก็มีความสุขมากเพราะนั้นสรุปก็คืออย่างนี้โยม
บุญเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายมีบุญเป็นที่พึ่ง โยมมาทำบุญใส่บาตรอย่าลืม อุทิศให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำบ่อยๆพระสงฆ์องค์เจ้าบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านหน้าเรือนโยมใส่บาตรแล้วอย่าลืมอุทิศส่วนบุญให้กับผีสางเทวดาในบ้านในเรือนเขาโลดด้วยประจำบ้านประจำเรือน วันนี้เรามาทำบุญให้ทานรักษาศีลมาบูชาพระเจดีย์มาฉลองพระเจดีย์นะแล้วเราก็เป็นบุญใหญ่เราอย่าลืมแบ่งบุญให้กับเทวดาผีสางเทวดาประจำที่แห่งนี้ด้วยนะเพราะบุญเหล่านั้นเป็นที่ต้องการของทุกคนของทุกท่านอันนี้ก็บอกกล่าวกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนเมื่อกี้สัญญาณโทรศัพท์หรือสัญญาณหมดเวลาครับก็เลยอยากจะบอกญาติโยมว่าต่อไปนี้โยมใครมีลูกมีหลานเด็กเล็กๆนี่นะหัดเขาใส่บาตรบุญจะพาเขาไปไกลกว่าที่คิดเอาจริงอาตมาสังเกตดูโยมนะสังเกตดูอาตมาอยู่มีหลานสาวอาตมาอยู่ใกล้ๆวัดมากับยายเนี่ยหลานสาวลูกของน้องสาวนี่แหละพ่อแม่ไปทำงานไม่มีเวลาอยู่กับลูกปล่อยลูกอยู่กับยายยายก็ไปไหนมาอาตมาเป็นพระอยู่ที่วัดก็พาหลานมาอาตมาก็คุยกับหลานไปเที่ยวกับลุงไหมโอ้ยไปกับลุงไปแต่วัดเขาก็ลุงรู้จักแต่วัดเนาะไปไหมล่ะไปก็สอนหลานอย่างนี้หนูเวลาไปวัดนะเราเข้าไปวัดเราไปช่วยนะอย่าไปคิดอย่างอื่นเราไปช่วยไปหาคุณยายที่โรงครัวยกมือไหว้หวัดดียายมีอะไรหนูช่วยไหมไปช่วยแกะกระเทียมช่วยล้างผักช่วยล้างจานไปช่วยคุณยายจะได้เป็นบุญเราไม่มีเงินนะถ้ามีเงินเราก็แบ่งมี20 บาทแบ่งหยอดตู้สักบาทหนึ่งไม่ต้องมากแต่ทำบ่อยๆพระบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านหน้าเรือนใส่บาตรบ้างข้าวเหนียวปั้นหนึ่งข้าวทัพพีหนึ่งขอให้ทำบ่อยๆหลานเชื่อทำตามโยมผ่านมา20 ปี30 ปีเขาไปไกลเกินกว่าเด็กในบ้านนู่นก็ไปอยู่ต่างประเทศไปได้การได้งานได้แฟนได้ฐานะการงานการเงินดีจากเด็กบ้านเราธรรมดาเป็นมีเงินแสนมีเงินล้านใช้เพราะอะไรลำพังความรู้ที่จบปริญญาทำไม่ได้แต่บุญส่งให้เกินกว่าที่คิดบุญส่งเกินกว่าที่คิดนะมันต้องเป็นบุญน่ะเป็นบุญน่ะแล้วต่อมาก็สังเกตเด็กหลายคนเป็นอย่างนี้ด้วยนะบุญที่เกิดจากกระทำซื้อไถ่บาตรทำให้คนมีทรัพย์บุญที่เกิดอ่อนน้อมถ่อมตนเจอพระให้ไหว้โยมสอนลูกหลานเอาไหว้พระต้องพาเขาทำนะหลวงตาหลวงปู่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอายกมือไหว้นมัสการหลวงพ่อนมัสการเจ้าข้าหลวงพี่การไหว้นี้บุญจะส่งให้เขาเจริญต้องสอนพาเด็กๆทำเด็กเขาสามารถทำได้ไม่ต้องเสียทรัพย์แต่บุญอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่ธรรมดาไหว้พระเจดีย์ก็เป็นบุญโยมไปเจอเจดีย์นี่สอนลูกหวานนะยกมือไหว้ลูกไหว้สาธุไหว้เจอพระพุทธรูปมองขึ้นไปรถเวี่ยงผ่านยกมือไหว้ลูกสอนให้เขาไหว้โยมเจอพระพุทธรูปที่รถผ่านไปมาไหว้พระสาธุบ่อยถ้าเราเป็นคนมีบุญมีทานมีศีลภาวนาเทวดาก็เกรงใจเทวดาเนี่ยอย่างอนาถบิณฑกเศรษฐีเป็นคนทำบุญเยอะไล่เทวดาออกจากบ้านเลยเทวดาโอ้ยเลิกทำบุญใส่บาตรได้แล้วเห็นไหมท่านทำมาจนกระทั่งจนไม่มีอะไรจะกินแล้วแกเป็นใครเป็นเทวดาที่ซุ้มประตูไปเลยอัปเปหิเทวเตหิไปไกลไปบน
ไล่เทวดาเลย เทวดาเดือดร้อนเลยโยมทำไมทำได้ คนมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีบุญเทวดาเกรงใจให้ความเคารพถ้ามีปืนเทวดาไม่กลัวมีมีดผีไม่กลัวเทวดาไม่กลัวไม่เกรงด้วยอย่างอาตมานี่ปืนก็ไม่มีมีดก็ไม่มีอาวุธก็ไม่มีทหารมีM16นี่โยมเนี่ยเขามาถึงเขาก็กราบเขากราบด้วยความเคารพเขากราบด้วยความเคารพรักเขาก็กราบเขาก็ไหว้ถ้าความแข็งแรงก็สู้เขาไม่ได้วิ่งก็สู้เขาไม่ได้ยกของก็สู้เขาไม่ได้ต่อยกันก็สู้เขาไม่ได้เขามีปืนแต่เขาไม่ทำเราเพราะอะไรเพราะเขาเคารพเราเทวดาก็เหมือนกันเนี่ยเขามีฤทธิ์เราไม่มีฤทธิ์แต่ถ้าเรามีบุญเขาให้ความเคารพยำเกรงผีก็เหมือนกันโยมไปไหนแต่โยมมีบุญไม่ต้องกลัวหรอกอาตมาไปนอนป่าช้าอาตมาก็ไม่กลัวเพราะอาตมามั่นใจว่าเราทำบุญมาดีเราก็นั่งสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาแผ่เมตตาอาตมาอยู่ป่าช้าเด้ออาตมาไม่ได้มาปราบผีนะอาตมาเอาบุญมาฝากขอผีสางเทวดาจงมีส่วนแห่งบุญอยู่เป็นสุขนะเราอยู่ด้วยกันไม่เบียดเบียนกันนะคุยกับเขาดีๆโยมคุยกับเขาดีๆเพราะนั้นโยมถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ใครก็ตามพี่มีลูกหลานงอแงร้องดิ้นกระเดวเวลากลางค่ำคืนที่บ้านแสดงว่าโยมไม่ได้ทำบุญบ้านนี่มันพระไปที่บ้านโยมให้ดีนะรูป1 2รูปก็ได้เดี๋ยวทำบุญหน่อยอุทิศให้เจ้าที่เจ้าทางเขาหน่อยเอาถวายทานเสร็จไม่ต้องไปสวดอะไรมากมายหรอกนะถวายทานเสร็จแบ่งบุญให้บุญอุทิศให้เขาครั้งนั้นน่ะจะทำให้บ้านของเราน่าอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแค่นั้นพอไม่ต้องทำอะไรมากแล้วพาสวดมนต์นะสวดมนต์ไม่ต้องสวดมากเด็กเล็กนี่เอาบทสั้นๆอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามาธิกราบพระเสร็จแล้วไปนอนไปลูกไปกราบพ่อกราบแม่กราบปู่ย่าตายายด้วยนะไหว้แล้วไปนอนแค่นี้ปลอดภัยยมปลอดภัยผีไม่มาเบียดเบียนเจ้าที่เจ้าทางละลานไม่ได้นี่โยมจะสตาร์ทรถเนี่ยโยมจะขึ้นรถปุ๊บก่อนสตาร์ทรถโยมไหว้พระเลยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสตาร์ทนะสวากขาโตสุปฏิปันโนไหว้เสร็จสับเรียบร้อยสตาร์ทรถปลอดภัยเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสอนลูกหลานเจอพระที่บนภูเขาเจอเจดีย์ให้ลูกหลานยกมือไหว้ในรถไม่ต้องลงมาหรอกผ่านไปอุ้ยพระพุทธรูปไหว้ลูกไหว้พระสาธุนู่นพระเดินอยู่ข้างทางยกมือไหว้สาธุโอ้หลวงตาท่านเดินอยู่ตรงนั้นไหว้แล้วการไหว้ทุกครั้งเป็นบุญทุกครั้งบุญที่ไหว้เนี่ยจะทำให้เขาเจริญการงานเจริญขึ้นอ่อนน้อมถ่อมตนทำบ่อยๆเป็นนิสัยทำบ่อยๆเป็นบุญเป็นสันดานที่ดีๆฝังอย่างลึกทำง่ายถูกใจมนุษย์สิ้นสุดปัญหาทำบุญไม่ได้ทำยากทำง่ายแต่เราต้องสอนเขาต้องบอกเขาพาเขาทำเนี่ยฝากคุณยายฝากคุณตาทั้งหลายที่สอนลูกสอนหลานพยายามสอนให้เขาอ่อนน้อมถ่อมตนเขาจะเป็นคนดีมีศีลมีธรรมเขาจะดูแลเราดูแลชาติบ้านเมืองเราดูแลศาสนาเราธรรมะก็จะคุ้มครองไปไหนเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยถ้าเรามีศีลมีธรรมภัยพิบัติต่างๆก็จะปลอดภัยจากเราเห็นไหมลดความแต่ละครั้งนิยมคนเราตายก็มีคนตายก็มีเพราะบุญคุ้มครองไม่เท่ากันทำไมคนมีบุญก็จะปลอดภัยบุญนะโยมนะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโอ้ยต่อก่อนอาตมาเป็นเด็กนี่ห้อยพระ
เต็มคอเลยชอบมากพระเครื่องหลวงปู่เหรียญหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์อาตมาชอบมาก พอเราศึกษาธรรมมาเยอะๆก็ค่อยวางออกแล้วก็ไม่แขวนอะไรละเอาธรรมะไว้ในใจมากแล้วเอาพระพุทธเจ้าเอาพระธรรมพระสงฆ์ไว้ในใจพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิโอ้แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วไม่ต้องมากแค่3แค่นี้พอแล้วเป็นคนที่มีความสุขนะเอาแล้วก็ขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนผู้ทุกท่านที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมนะขอสรุปง่ายๆว่าเรามีทรัพย์อยู่4อย่างคือ1ทรัพย์ภายนอกมีข้าวมีของทรัพย์ภายในคือมีวิชามีบุญมีกุศลเรามีทรัพย์4ประการนี้เราชื่อว่าเป็นคนไม่จนแต่ถ้าเราไม่ทำบุญเราเป็นมนุษย์อาจจะมีกินอุดมสมบูรณ์แต่โลกหน้าไม่ได้อยู่ไกลโยมบางทีวันคนอายุไม่ยืนใช่ไหมบางคนตายเมื่อคืนนี้ตายคืนนี้ชาติหน้าถึงแล้วแต่ไม่ถึงวันพรุ่งนี้แต่เราจะถึงพรุ่งนี้ไหมถึงมะรืนนี้หรือเปล่าหรือเราจะถึงชาติหน้าก่อนเราก็ไม่มั่นใจในชีวิตแต่บุญนั่นนะจะนำเราไปถึงที่สุดจะมีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าตลอดทั้งถึงมรรคผลพระนิพพานด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพอานุภาพแห่งศีลสมาธิปัญญาบุญรักษาคุ้มครองให้ท่านยินดีมีริมีโอตตัปปะมีบุญมีกุศลอายชั่วกลัวบาปยินดีต่อในการทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาจนถึงมรรคผลพระนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทิน ธุสาธุสาธุอนุโมทามิไม่มีของนะพร้อมเพียงกันกราบองค์แสดงธรรมกราบพุทโธกราบสังโฆเมนาทูพระสงฆ์ที่เป็นของเราญาติโยมจะส่งค่ารถค่าน้ำมันกับจังหวัดตากจังหวัดไหนที่คนไปได้ไปตากกล้วยตากข้าวตากไปไหนไปตากผ้าอาจารย์บุเรียนพุทธสโลผอ.สถานีวิทยุอันเดียวอันเหลืองๆเนี่ยวัดป่าสะพาน2จะได้มีค่าไฟจ่ายแล้วก็ท่านจะได้ไปไหนนะท่านจะได้เทศออกทุกวันแล้วก็กำลังสร้างโบสถ์ฉลองปีไหนครับอาจารย์คิดว่าตอนนี้กำลังตกแต่งอยู่ครับตกแต่งภายนอกอยู่ข้างในเสร็จละเหลือแต่ตกแต่งภายนอกออกกำลังกายแล้วยอมออกกำลังกายเดินมาพนมมือจ้าพนมมือขึ้นภาพ CG ก็ได้ร่วมสร้างโบสถ์กับอาจารย์บุเรียนพุทธสโลโบสถ์2 ชั้นกุไม้สักแล้วก็พระได้พระหยกอาจารย์ครับพระในโบสถ์เป็นพระหยกปางพุทธเมตตาหยกขาวครับหยกขาวได้หยกจากประเทศกรีกก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยวันที่26นี่งานอบรมวิปัสสนา26ถึง31นี่ครับอบรมวิปัสสนาคอร์สเข้มขันใส่ขันเดียวใส่ขันเดียวบอกใส่ขันนั่นแหละถวายอาจารย์เนี่ยอย่าให้โยมใส่ถุงแล้วก็จะถวายใส่ยามอย่าเอาท่านไปพักละถวายทายธรรมเด้อเครื่องทายธรรมยกมาเลยโยมยกขึ้นมาเลยขึ้นมาเพิ่นตามองไม่เห็นอาตมามองไม่เห็นแล้วโยม
ไม่เห็นโย มืด ม สนิทละมา30 กว่าปีแล้ว ผ้า ถือผ้าไว้ ถือผ้าวางไว้ถือผ้าไว้2 มือวางผ้านี่วางใส่ผ้าวางผ้าไปส่งพี่จะไปส่งที่นู้นนะที่ห้องอย่าเพิ่นลูกศิษย์เพิ่นจะเอาไปหรอกเอาให้พรโยมหน่อยให้พรโยมก่อนต่อไปตั้งใจรับพรนะโยมนะ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะชมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตปวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะพิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะละสาธุนี่จันไปพักก่อนที่เดิมเด้อเดี๋ยวสว่างให้ลูกศิษย์เพิ่นลูกศิษย์เอาผ้าเอาเนี่ยถวายเดินตามเพิ่นไปเด้อโยมลุกยืนขึ้นยืนขึ้นยืนทั้งหมดยืนหันหน้าไปทางโน้นอย่าหันหน้างี้หงายท้องยืนสวดอิติปิโส3 จบ1 จบก่อนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสุขโตโลกวิโทอนุอันตโลปุเรสัทธรรมก็สังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตวะกสังโฆโนภะคะวะโตภะคะวะโตสาวกสังโฆทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคคระเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวาอะระหังดังๆสัมพุทโธวิชามีเสียงปล่อย100%ปันโนสุขโตโรอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทระมนุษย์สานังพุทโธภควาขยิงเท้าด้วยสวดไปขยิงเท้าไปภควตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสจิโกโอปนัยหันหน้ามาทางเจดีย์ตังเวทิตามโควินโยสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตอย่าไปเสียดายเสียงอยู่สังโฆปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆเสียดายทำไมเสียง
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสวดมันๆด้วย ตาริปุริสายุคานิอาถา ปุริสัพพุคลาเอสัพพะคะวะโต สาว ะกสังโฆมองยอดบุตร หุ ดี เนยโยปาหุเนยโย ๆทักกินายโยอัญจลิกรณิโยอนุตตรัง ปุญญาเขตังโลกาสาติ มองไปทางต้นไม้นู้นกุฏินั่นน่ะหันหน้าไปโน่นไปยืนอ้าวสลัดมือสลัดมืออย่าสลัดไม้แล้วมันตกแล้วนะต้องฉลาดแต่ไม่โง่ไปนั่นหรอกสลัดมือแกว่งมือไปแกว่งมือมาแกว่งมือไปแกว่งมือมาเตะขาไปแม่ครัวเอ้ยแม่ครัวเตือนนึ่งข้าวเป่าไฟเด้อคนไหนนอนแล้วยังไม่ตื่นสาธุจะมาติกาให้ดอกอุกุศลธรรมาอนิจจาเนี่ยเอาจับหัวไหล่จับหัวไหล่แล้วก็หมุนหัวไหล่ไปข้างหน้านกแพนกวินดูเขาด้วยดูเขาอย่าไปบ้าอย่าไปใบดูเขาจับหัวไหล่หมุนไปข้างหน้าหมุนไปข้างหลังหมุนกลับหลังนกมันจะบินหน้าบินหลังได้เหมือนเนี่ยจับหัวเข่าเจ้าของหมุนหัวเข่าจะไปเตะบอลแล้วนึกถึงสมัยเมื่อ50 ปี60 ปี70 ปีเนี่ยคุณครูพาทำอะไรวอร์มร่างกายก่อนทั้งหมดจับเอวเอามือจับเอวหันหน้ามาทางเจดีย์จับเอวแล้วแหงนดูเจดีย์จับเอวสร้างสะพานโค้งอุ้ยงามจังเลยงามแค่งามเอวไม่ใช่มันหลังงอนะตีสะพานโค้งกันดีๆหน้าอกตึงต่อไปจับเลยนะต่อไปจับหัวเข่าจับหน้าแข้งจับโปรตีนขยมลงไป3 ครั้งบึบให้มันถึงเอาเงยขึ้นมาจับท้ายทอยหันหน้าไปเวลาว่างหงายต้องหันหน้าไปทางร้านกาแฟขาขอสักแก้วตื่นหรือยังบิดซ้าย20ขวาบิดซ้าย10ขวา10แรงๆระวังตีหน้าผากกันตอกแตกนะเลือดสะอีกนะผ้าแดงอีกทำไมเราจะออกเลือดไม่ออกไงเนี่ยเวียงใส่หูขาหน่อยเลือดสะนะก็จะไปแจ้งฟ้ามอยู่อาจารย์พระครูจิยะกำลังไม่ตื่นก็หาคนขับรถยังอยู่บิดซ้ายบิดขวาบิดครบไปยังบิดครบแล้วก็เตะเท้าไปข้างหน้านู้นเตะอย่าไปเตะรองเท้าไปแล้วเตะไปเตะมาเยี่ยวเฮี้ยแล้วล่ะไปเข้าข้างหน้ามันได้ล่ะมีออกอยู่ในป่าเนี่ยมาเอาโต๊ะมานั่งข้างหน้าเนี่ยนะยายนะไปเอาโต๊ะไปนั่งข้างหลังหันหน้ามานั่นน่ะน่ะดูจอเนี่ยมาตั้งตรงจอก็ได้อีก2 รูปอย่าพระดังกันประเทศนั่นล่ะหันหน้ามาทางนี้มาหันหน้ามาทางนี้ยกมือจับหัวไหล่ดูมือขึ้นเป็นหน้าชักมานมัสการเจ้าข้าโอ้ยยังมีชีวิตอยู่สันยังมีชีวิตอยู่เจ้าข้า
เออ เดี๋ยวเขาจะแจกของแล้วนะใครไปก่อนไม่ได้ของได้ล็อกเก็ตหรือได้พระเด้ออย่างได้เอานั่งลงนั่งลงเสาละไอ้แม่ครัวแม่ครัวแต่มาได้เทศแล้วในงานเนี้ยสามารถแล้วได้ไม้2 ตัวเลยอาญาติโยมคุกเข่าขึ้นกับองค์แสดงธรรมเชิญเจ้าของขึ้นนั่นนะต่อไปกราบนิมนต์พระครูโดมวรานุวัฒน์อาจารย์สมบัติวัดศรีดวงขึ้นสู่ธรรมาสน์ณบัดนี้เอากราบองค์แสดงธรรมกราบดังๆจับไม้ด้วยเขาเปิดอยู่ไม้เนี่ย เปิดแล้วเจ้าค่ะพระเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ไม่กราบไม้ซะคนละทีเนี่ยเอาไม้1 2 3กราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา กราบนิมนต์เจ้าค่ะ เริ่มต้นใหม่อาราธนาธรรมใหม่พร้อมกันดังๆ1 2 3พระมาจาโลกาทิปาติสัมปาติกาดอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาธาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเฮเสตุธรรมังอนุกรรมปีมังประชางกราบนิมนต์เจ้าค่ะไม่ออกตื่นมาแล้วเนาะช่วงนี้ตี 3:30นี่ในกาปิดนะไม่ออกญาติโยมบางคนก็ตื่นไปตลาดเกิดไปกรีดยางถ้าเป็นคนเจ๊กคนจีนตลาดเนี่ยนาอ้อตลาดเมืองเลยก็เปิดแล้วห่อรับเงินอย่างเดียวเจ๊กพระพุทธเจ้านอนกี่ชั่วโมงนอน4คนเจ๊กคนจีนนอน8ในเรา6 ชั่วโมงไปฟังใครก็พูดอย่างแมบๆจะไม่8นี่ก็เทศเมื่อกี้เนี่ยความจำเสื่อมมาใหญ่กินยาหลายว่ะเจ๊กนอน6ไทยนอน8 12 ชั่วโมงนอนทั้งวันจนถึงจนไงเพราะนั้นญาติโยมก็ช่วงนี้ช่วงนึ่งข้าวเป่าไฟเด้อพระพุทธเจ้าเนี่ยโยมช่วงตี 3เนี่ยได้ตูปาตยานช่วงตี 4เนี่ยบุพเพนิวาสานุสติญาณช่วงตี 5อาสวัคคยญาณพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมช่วงตี 4กว่าถึงตี 5เพราะนั้นคือครูบาอาจารย์ว่าเวลาท่องหนังสืออ่านหนังสือเนี่ยตื่นตี 3ตี 4ตี 5ครึ่งเนี่ยท่องหนังสือจำดีจำง่ายเพราะว่าได้นั่งสมาธิได้ทำวัดได้นอนแล้วเพราะนอนตื่นขึ้นมาก็ญาติโยมแต่เราวันนี้ไม่ได้นอนมาปฏิบัติธรรมมาฟังเทศเป็นจริยบูชาอาจาริยบูชาบูชาใครเอ่ยบูชาคุณงามความดีหลวงปู่ท่อนเพิ่นสร้างวัดสร้างวาวัดศรีอะไรโยม
ศรีอภัยวัน ใครมาที่นี่เคยโกรธเกลียดกันก็อภัยวันเดียว วันต่อไปก็โกรธคือเก่า เพราะนั้นคือเพื่อนสร้างวัดสร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเพราะนั้นคือใช้งบประมาณก่อสร้างเนี่ยรวมทั้งหมดทั้งข้างล่างข้างบนทั้งตกแต่งประมาณ140 ล้านนะโยมบารมีของท่านเด้อแล้วก็สร้างวัดสร้างวาที่ทางก็น่าจะ5 สระน้ำใหญ่มีอำนาจบาทใหญ่มีบาทลูกใหญ่ใส่น้ำแล้วก็น้ำดีสร้างป่าทุกอย่างมันสร้างหมดมูลค่าไม่ต่ำกว่า1,000 ล้าน1,000 ล้าน 2,000 ล้านเพราะนั่นคือบุญบารมีของหลวงปู่อาจารย์รัศมีอาจารย์พระครูองค์ใหม่ก็รักษาต่อก็งานใหม่ให้วัดศรีอภัยวันรุ่งเรืองร่มรื่นร่มเย็นพื้นดินมีแต่เทคอนกรีตห้องน้ำสะอาดห้องน้ำดีโรงทานเยอะกาแฟเพียบเอาสาธุหน่อยโยมตั้งนะโมประมือญาติโยมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโยมไม่ต้องว่าหรอกไม่ว่าตามพนมมือไว้ดีๆเอาใหม่นะโยมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมโมสกจจังโสตโพติปูชาจะปูชานิรังเอตัมมังกะละมุตตมันติขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้เสด็จขันปรินิพพานนั้นแล้วพระองค์นั้นได้เสียนเกล้ากราบคารวะดวงจิตดวงวิญญาณหลวงปู่ท่อนแล้วก็พระบูรพาจารย์ที่อยู่ในมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลทุกวัดทุกวาทุกท่านทุกรูปทุกองค์ที่มาร่วมด้วยช่วยงานในครั้งนี้ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแต่เราญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้วางมือลงตั้งใจฟังได้โยมเด้อหรือว่ายืดนั่งตัวตรงๆกอดอกก็ได้เวลาตั้งเวลากอดอกฟังเนี่ยจำดีนะจำดีเนี่ยเหมือนเวลาอบรมเด็กต้องกอดอกถ้าไม่นั่งอย่างอื่นเขี่ยนู่นเขี่ยนี่นะเขี่ยโทรศัพท์แต่กอดอกไม่ได้มีเวลาเขี่ยแต่กอดทำไมหนาวบอกผมว่าหนาวหรอกให้ตั้งใจฟังวันนี้เรามาร่วมเท้าความนิดหนึ่งก็คืออาจารย์รัศมีพระครูอาจารย์เจ้าวาดเนี่ยเป็นไปช่วยงานฉลองอุโบสถเอากาแฟไปช่วย3 วันแล้วก็เพิ่นก็เลยปรารภไว้เดี๋ยวฉลองมหาธาตุพระมหาธาตุเจดีย์หลังนี้ก็จะให้อาจารย์พระครูไปช่วยพานำญาติโยมปฏิบัติธรรมสอดแจ้งเป็นองค์ยืนเป็นพระยืนก็อาตมาก็เลยว่าครับรับปากงานอย่างนี้ถนัดนัก พาโยมมาทรมานเนี่ยถนัดนักแต่พาโยมนอนเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะนั้นคือก็แล้วก็ได้เวลาเมื่อก็ว่าจะมาทอดเทียนเนาะปีกายมาทอดเทียนมันก็บอกว่าให้ญาติโยม ใครจะเป็นเจ้าภาพเก้าอี้มันเก้าอี้เต็มมันอ่ะเป็นซื้อตัวอี้ใส่ศาลาคนละตัว2 ตัว 3 ตัวเสร็จแล้วก็มันก็จะฉลอง
ว่าจะหลังที่เรียกว่าจะหลังทอดกฐินแล้วฉลองช่วงหนาวช่วงนั้นก็เลยว่าเลยมาจนถึงเดือนมีนาช่วงนี้ก็ญาติโยมก็หนึ่งเงินก็หมดสงครามเขมรก็เกิดไทยนะน้ำก็ท่วมสงครามต่างประเทศก็เกิดน้ำมันก็แพงตัวนี้ศรัทธาโยมเหมือนเดิมประกาศพออาตมาเคยรับปากรับคำมาดูที่ว่าจะเพื่อนบอกจะจัดตรงนี้ข้างในก็ฝนตกเข้าข้างในถ้าฝนไม่ตกฝนฟ้าเตือนใจก็จากข้างนอกจะได้เห็นยอดพระธาตุสวยงามไม่โยมสวยงามหนึ่งเดียวในจังหวัดเลยมูลค่าการก่อสร้าง100 กว่าล้านอาตมาเกิด3 ชาติหรือ10 ชาติก็สร้างไม่ได้หรอกบารมียังไม่ถึงเมืองปู่ท่อนหรอกอันนี้บารมีหลวงปู่ด้วยแล้วก็ครูบาอาจารย์ชาววัดชาววาด้วยวัดศรีไพวันนี่สร้างเสร็จสมบูรณ์สวยงามสถานที่เรียบร้อยสามารถรับแขกบ้านแขกเมืองได้อย่างดีเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเราด้วยเป็นบุญไม่ยอมมาเนี่ยเป็นบุญแล้วเป็นบาปเป็นบุญก็ต้องยืดตัวตรงๆเสียงดังๆไว้ถ้าเป็นบาปก็เงียบๆนอนเอาก็จึงว่าได้มาไงโยมก็เลยอาตมาก็เลยมาแล้วก็นิมนต์พระอาตมาก็แล้วแต่พระครูศรีไม่ได้มาเพราะว่าไปเดินทุดงค์อินเดียอาจารย์มิตรไม่ได้มาก็ไปเดินทุดงค์อินเดียเป็นมรรคอินเดียอาตมาก็ไปรอบเดียวก็น่าจะพอแล้วล่ะถ้ามีโอกาสก็จะไปอีกหรอกแต่อาตมาไม่ได้ไปเน้นเรื่องกราบเรื่องไหว้นะเพราะเราก็กราบอยู่ทุกวันนั่นแหละที่วัดเราก็มีพระพุทธเจ้าอยู่พระพุทธเจ้าอยู่ในกายเราในตัวเราในปากเราในใจในปากเรากายเราเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระทุกวันก็เป็นมงคลกับปากกับใจเพราะนั้นคือช่วงนี้บ้านเราเนี่ยทั้งสแกมเมอร์ทั้งอะไรต่างๆเงินไม่มีถ้าเราไปเนี่ยเหมือนก็เอาเงินหอบเงินจากประเทศไทยไปให้อินเดียพระพุทธเจ้าก็ฮักอยู่ศรัทธาอยู่แต่ไม่อยากหอบเงินไปให้คนอินเดียเครื่องบินก็25,000แล้วค่าอยู่ค่ากินก็ไม่ไปก็ไม่ต่ำ40,000ไม่ต่ำ40,000เอาเงิน40,000ไปใช้จ่ายแต่ทำบุญวัดนั้นวัดนี้ค้ำจันทร์ศาสนาในประเทศไทยดีกว่ายกเว้นบ้านเมืองเราอุดมสมบูรณ์แล้วจะค่อยไปทุกวันนี้มีเงินก็ซื้อน้ำมันไม่ได้เลยอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์อุปรกิจโตเนี่ยผมไปไม่ได้ครับผมขอโทษนะครับผมไม่มีน้ำมันเห็นไหมมีตังก็ไปไม่ได้ไม่มีเงินไม่น้ำมันรถไม่มีขึ้นอยู่กับมีบุญเหมือนกันนะอย่างอาจารย์ใบบุญเนี่ยแกมาจากถนนเพิ่นไกลกว่าอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์อยู่จอมพระอยู่ใกล้กว่านะจอมพระรัตนะอยู่ใกล้กันแต่อาจารย์มันอยู่ไกลกว่าเพราะยังมีน้ำมันเติมมันนะเติมปั๊บไหนก็500,000หลุยมาตลอดกลับไปก็หลุยเนี่ยได้ครึ่งทางเนี่ยเงินอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ไม่มีน้ำมันเติมบารมีไม่เท่ากันนะอันนี้พระเด็กเลยนะอันนั้นภาษาก็เกือบ40ละไม่เท่ากันโยมบางคนบวชเกือบตายยังไม่มีบุญบารมีไม่มีรถก็มีแข่งเรือแข่งพายแข่งวาสนาเนี่ยแข่งไม่ได้หรอกบุญบารมีมันเพราะแข่งเรือแข่งพายวิ่งแข่งกันแข่งได้แต่แข่งบุญบารมีเนี่ยแข่งไม่ได้นะโยมนั่นคือบารมีมันสะสมมาตั้งหลายชาติหลายกับหลายกันพระพุทธเจ้า4 อสงไขยแสนมหากัปนั่นคือเรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงพระพุทธเจ้าถ้าเรามีศาสดาเอกของโลกคือมีพระพุทธเจ้าเนี่ยใครไปอินเดียนะใครเคยไปเนี่ยไปกราบที่พุทธคยาเนี่ยคือเป็นที่แหล่งที่พระพุทธเจ้า
บรรลุมรรคผลนิพพาน บรรลุอรหันต์ประสบความสำเร็จที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ตรงนั้น5 แห่ง เพื่อนบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เพื่อนก็มีความสุข ไม่ได้กินข้าว40เท่าไหร่ยอม49 วันไม่ได้นอน49 วันไม่ได้กินน้ำด้วยอยู่ที่นั่นน่ะอยู่ที่ต้นศรีมหาโพธิ์เนี่ย5คือบำเพ็ญเรียกว่าเเขาเรียกว่าเสวยวิมุตติสุข7ที่ละ7 วันเป็นกี่วันยอมไม่ไขไปนั่งก้มหน้าทำไมให้นึกถึงพระพุทธเจ้าตัว7ที่ละ7 วันไม่เท่าไหร่เอา49มันจะออกงวดหน้าแล้วยาย49 วันไม่ได้กินแล้วก็ไม่ได้กินข้าว49 วันไม่ได้นอน49 วันทำไมอยู่ได้เอาคนเหมือนกันนะมีหู2 หูตา2 ตา1 สมอง2 มือแต่เพิ่นมีความสุขเพิ่นได้สิ่งที่เพิ่นปรารถนามา4 อสงไขยแสนมหากับ500 ชาติอีก10 ชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดรแล้วก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะเพิ่นมีความสุขเลยสุขอย่าก้มหน้ายายกอดอกยืดตัวตรงหาความสุขเนี่ยดูพระธาตุดูงามหลวงปู่หาเงินมาสร้างเนี่ยดูแล้วก็น้องก็โอไปนี่ก่อนน้องก็มาใส่ตัวหาความสุขจากการกินพระพุทธเจ้าสุขกอไก่สุขจากการนอนสุขอะไรยอมสุขกอไก่สุขจากการมีเพศสัมพันธ์การเสพกามต่างๆมีลูกมีเต้าสุขกอไก่แต่สุขอย่างที่เราดื่มด่ำในการบรรลุธรรมปฏิบัติธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมได้สมาธิปีติสุขเอกกตาเนี่ยสุขขอไข่นัตถิสันติพลังสุขขังคำนี้พระพุทธเจ้าพูดเองแล้วก็ลายเซ็นพระพุทธเจ้าเลยนัตถินางพูดพนมมือยายบอกว่าพนมมือไว้คนไหนไม่พนมมือสาธุขอให้มือหายสวยๆนะนิ้วอย่าห่างนัตถิสันติพลังสุขขังสุขเอิญยิ่งกว่าความสงบไม่มีนัตถิสันติพลังสุขขังมีพลังไหนพลังสุขขังสุขเอิญยิ่งกว่าความสงบไม่มีสาธุหาเอาได้โยมเลยหาเอาพระพุทธเจ้าถามว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเกิดเป็นเจ้าชายหลายภพหลายชาตินะเจ้าชายสิทธัตถะเพื่อมีความสุขเพื่อเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ยถามว่ามีอารมณ์หิวข้าวไหมโยมใครเคยอดข้าวบางยกมือเกิดมาเนี่ยอดข้าว2 วันนึงไม่มีข้าวกินเพราะว่าพ่อแม่ยากจนอะไรต่างเนี่ยไม่ใช่ตั้งใจอดนะอดข้าวจริงๆอ่ะใครเคยอดบางยกมืออาตมาเคยอดอยู่2 วันพ่อไปเล่นไฮโลแม่ตายกินแต่กล้วยกินแต่สับปะรดกินแต่ของป่าพ่อเราไปไหนวะไปเห็นเล่นไฮโลกริ๊กเนี่ยก็เลยบอกอาตมาเนี่ยเกิดมาไม่เล่นดัมมี่เล่นไพ่เลยเกลียดพ่อไปเล่นทำให้เราอดข้าว2 วันกับพี่สาวเลยเกลียดเข้ากระดูกดำเลยกูจะไม่เล่นการพนันไพ่ก็ไม่เล่นอะไรไม่เล่นแต่อาตมาเล่นเป็นเหมือนนะดัมมี่ก้าวเกย์อะไรต่างเล่นเป็นเหมือนเพราะว่าเล่นกินน้ำอยากรู้ไงไฮโลก็เล่นเป็นแต่ไม่เล่นกินเล่นตังแต่เล่นกินน้ำกันเล่นเขกหัวกันเล่นก้าวเกย์ก้าวแต้มอะไรต่างเล่นเป็นเหมือนเพื่อนอยากรู้ไงก็เลยเกลียดไม่เล่น
ก็เลยไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่นที่จะไปเล่นนู่นนี่นี่ต่างไม่ไปละไม่เล่น เพราะนั้นคือพ่อก็พาอด เพราะนั้นคืออดข้าวอดน้ำต่างๆเนี่ยอดเราเคยอดมาไม่ได้แกล้งอดมันอดจริงๆเรายากจนพวกเราเคยอดพระราชาเคยอดไหมโยมพระราชาไม่แล้วพระราชาเนี่ยมีอยู่ในรั้วในวังเอาเจ้าชายเนี่ยเอาอยู่ในวังอายุเกิดมาเนี่ยเกิดมาได้7 วันเนี่ยแม่สวรรคตแล้วก็เชิญพราหมณ์108มาทายลักษณะว่าเด็กคนนี้โตขึ้นจะเป็นอะไรเนี่ยโตขึ้นถ้าโตขึ้นเนี่ยทายพราหมณ์108 คนมาทายว่าโตขึ้นจะเป็นถ้าออกบวชจะเป็นศาสดาเอกของโลกจะครองบ้านครองเมืองจะเป็นจักรพรรดิอันยิ่งใหญ่ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนพ่อใหญ่ทำเด้อสหรัฐอเมริกาไปหายิงคนนู้นไปหายิงคนนี้อันไม่คือเบียดเบียนพระพุทธเจ้าสอนให้เราว่าไงอัพยาปัจฉังสุขขังโลเกการไม่เบียดเบียนเป็นสุขในโลกไม่เบียดเบียนเพื่อนบอกให้มีศีล 5ถ้าคนมีศีล 5จะเบียดเบียนกันไหมโยมฮัลโหลถ้ามีศีล 5จะเบียดเบียนกันไหมไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ประทุษร้ายสัตว์ไม่ตีสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ฆ่าคนหอมเนาะหอมหยังจีอย่าลืมอาตมาเด้อ6 โมงเช้ายายพระพุทธเจ้าเนี่ยจะหิวได้ไงเจ้าชายเนี่ยตื่นเช้ามาก็เสิร์ฟเป็นอาหารพระเยาค่าตอนเพลก็อาหารว่างพระเยาค่าอาหารเพลพระเยาค่าอาหารว่างพระเยาค่าอาหารเย็นพระเยาค่าอยู่อย่างนั้นน่ะโยมไม่เคยอดไม่เคยหิวนะเห็นไหมอาตมาเคยเล่าพวกในคนหลงป่าเจ้าชายพระราชาเมืองหนึ่งไปประพาสป่าขี่ม้าสมัยก่อนก็มีรถม้าน้ำมันไม่มีเขาก็ไปสนใจแล้วเขามีรถม้าครับเสียงได้ยินข้ามสะพานแล้วได้ยินเสียงคนมันเดินมาลงไปใต้สะพานไปหอบน้ำกินนะกินน้ำแล้วก็เสียงแบบหมดแรงเนี่ยช่วยด้วยหิวข้าวช่วยด้วยหิวข้าวพระราชาได้ยินปุ๊บบอกทหารจอดม้ารถม้าด่วนจอดรถม้าได้เสียงอะไรไหมได้ยินพระยาค่ะว่าคนน่าจะเป็นคนหลงทางบทพูดว่าหิวข้าวช่วยด้วยหิวข้าวนี่ไปช่วยกันหน่อยนะขึ้นมาพระราชาไม่รู้จักคำว่าหิวข้าวเป็นยังไงเฮ้ทหารหิวข้าวเป็นไงเคยหิวไหมใครเคยหิวข้าวยกมือแต่พระราชาไม่เคยหิวข้าวจ้ะเจ้าชายไม่เคยหิวข้าวหิวข้าวเป็นยังไงถามทหารคนสนิททหารก็ไม่กล้าตอบถ้าตอบผิดก็คอขาดตอบถูกก็ก็ยังชั่วก็เลยทหารก็ฉลาดทำไงเนาะเลยอุปมาอุปไมยว่าพระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์เคยปวดฟันไหมเราเคยปวดฟันเคยโอ้ยปวดฟันทรมานมากเลยนั่นแหละหิวข้าวเหมือนปวดฟันเลยอย่างนั้นเลยบอกเอารีบเอาข้าวมาข้าวเรามีเอาข้าวให้เขากินเอาข้าวให้เขากินเอาข้าวให้กินรีบเอาข้าวให้เขากินเพราะว่ามันทรมานไงเพราะเวลาญาติโยมนั่งอยู่เนี่ยเคยปวดฟันไหมยกมือหน่อยนะมวนบ่ก็ผู้หญิงในท่อถ้าเกิดผัวพูดไม่ดีเนี่ยอีโต้จะฟันหัวมันละสักกระเบือจะทุบหัวผัวน่ะปวดฟันหลายเนี่ยมึงอย่ามาขวางหน้าขวางตากูได้กูขามึงได้เลยแม้แต่เป็นพระปวดฟันกับเนนน้อยหรือพระลูกวัดไม่ชีเนี่ยมาใกล้อาตมาไม่ได้อย่ามาพูดไปไกลๆ
เดี๋ยวขวดกระเด็น มันโมโหร้ายเลยมันปวดตรงนี้แล้วก็จะปวดบนนี้แล้วก็ปวดนึบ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 โอ้โหทรมานมากอาตมาสองข้างเลย ปวดประสาทมีใครมากวนไม่ได้หรอกนั่นน่ะคือพระราชาก็ปวดฟัน เพราะว่าเกิดมามีฟันมีหูมีตามีฟัน32 ซี่เหมือนกันก็เลยเอาข้าวไปให้เขากินข้าวเสร็จเสร็จก็ถามว่ามาจากไหนนู่นนี่นะก็คุยกันเลยไปก็เลยเปรียบเทียบโยมฟังว่าพระราชาเนี่ยไม่เคยหิวยกเว้นเพิ่นอดอย่างในหลวงรัชกาลที่9เพิ่นอดเพิ่นบวชเพิ่นปฏิบัติเพิ่นรักษาศีล5ศีล8เพิ่นรักษาศีล8เด้ในมันเข้าวันช่วงเข้าพรรษาอะไรต่างเพิ่นรักษาศีล8เพิ่นสนทนากับพระมันฝึกตัวเองฝึกเรียกว่าในหลวงก็ว่าสมมุติเทพโดยสมมุติเหมือนกับพระเหมือนกับโสดาบันบุคคลนั่นแหละเพิ่นก็เพิ่นแต่งงานครั้งเดียวครั้งสุดท้ายไงไม่ได้มีอะไรต่างเพิ่นทำตัวเหมือนสมมุติเทพเหมือนเทพเหมือนเทวดาเหมือนต่างๆคนทั้งประเทศไทยหรือต่างประเทศจึงรักในหลวงรัชกาลที่9มากใครพูดถึงพระองค์นั่นก็จะน้ำตาจะไหลคือหนึ่งคืออยู่ประทับอยู่ในเส้นผมในอนูในจิตในใจ เพราะว่าเราเห็นการกระทำพฤติกรรมของท่านแต่ท่านก็เคยอดนะเพิ่นเคยอดฝึกเองเหมือนพระน่ะพระกรรมฐานโยมลูกศิษย์พระสายวัดป่าลูกศิษย์ต่างๆนะวัดท่ามผาหม้อกินข้าวกี่คาบไม่ชีฉันข้าวกี่คาบจ๊ะคาบเดียวเนาะก่อนจะกินโดนเจ้าวาดบ่นนานๆเพราะว่าเจ้าวาดไปอยู่10 วันเนี่ยไม่กินข้าวบ่แซ่บเลยป่ะ ฉันข้าวคาบเดียวสายป่าครูบาอาจารย์เห็นไหมยังอยู่ได้เลยแต่บางคนน่ะกิน3 คาบ4 คาบ5 คาบก็ยังหิวเป็นเป็ดนั่นแหละหิวยังคือหนึ่งเมื่อสมองเรามันคิดมากมันคิดฟุ้งซ่านสับสายรำคาญมันคิดมากเนี่ยมันเซลล์มันทำงานเหมือนเครื่องรถยนต์เหมือนเครื่องยนต์เหยียบคันเร่งบื้นน้ำมันเติมเต็มถังแพ็คเดียวก็หมดจะไม่ได้ไปไหนนะเหยียบคันเร่งไว้เฉยเนี่ยคนเราเหมือนกันถ้าเกิดคนเรามีความคิดมากคิดฟุ้งซ่านคิดในกรุงคิดในกามคิดไปเรื่อยเปื่อยเลยคิดเฟอร์เจอร์บางเนี่ยจะหิวกระเพาะมันทำงานกินยังไงก็ไม่อิ่มกินไม่แม่ก็หิวอีกละแต่คนที่ไม่มีความคิดหรือความคิดน้อยหรือความคิดไม่มีเนี่ยมันจะไม่หิวข้าวยอมมันจะมีอารมณ์ปีติเกิดขึ้นเห็นไหมพระพุทธเจ้าไม่ได้กินข้าวกี่วันยอม49 วันเสวยตรงนั้นเสวยตรงนี้แล้วก็นั่งสมาธิตรงนั้นยืนตรงนั้นอาตมางึดตอนที่เพื่อนมองฟ้าน่ะที่นั่นน่ะแงนดูฟ้าแล้วก็ไม่กระพริบตา7 วันตาก็ไม่กระพริบนะทำได้ไหมยอมเอาลองทำเลยไม่กระพริบตาตั้ง1 นาทีเอาไม่ต้องกลืนน้ำลายตั้ง1 นาทีเอาแต่ศาสนาอิสลามเขาเก่งกว่าเราเนี่ยเขาไม่กลืนน้ำลายเวลาเขาละหมาดเนี่ยเขาวันละกี่ครั้งยอมของเขาไหว้พระวันละกี่ครั้งหายายมิตรพี่น้องอิสลามไหว้พระวันละกี่ครั้ง5เขา5เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืน5 รอบกลางคืนประมาณเที่ยงคืนตี 1เนี่ยเขาตื่นกันมาละหมาดก็ใช้เวลาประมาณสัก1 นาที2 นาทีก็นอนต่อของเราเนี่ยวันละ2 ครั้งก็ยังขี้เกียจเด้ยังไม่ขยันอาตมาก็ประกาศญาติโยมเด้อไปปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดศรีอภัยวันหลวงปู่ท่อนเด้อหลวงปู่ท่อนเพิ่นมีบารมีเพิ่นเป็นเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นเป็นที่ปรึกษาเจ้าจังหวัดเพิ่นเป็นพระราชาคณะเพิ่นเป็นพระอริยะรูปหนึ่งในจังหวัดเลยทำสารุปการมากมายให้กับจังหวัดเลยเนี่ย
มิดนี่ออกแม้แต่สายป่าสายธรรมยุทธ์ด้วยกันนะแถววังตะพุงเนี่ยมีใครมาไหมนะจอมมณีมากี่คนไปไหนไม่ออกจอมมณีอ่ะตกห้องน้ำตายแล้วมั้งวัดป่าประชาสรรค์มาบ่ลูกศิษย์หลวงพ่อสมศรีมาบ่ผาน้อยผาน้อยมาไหมยกมือไม่แมวผาบิ้งมันคนละอันกันผาบิ้งแม่แมวก็ไม่ได้ไปผาบิ้งหรอกไปวัดโพชัยวัดบ้านวัดหัวไอ้ทุ่งโค้งเนี่ยไม่มาอย่างเงี้ยกล้าวันเนี่ยคนไม่ทำคนไม่เคยทำคนไม่นั่นไม่กล้าเลยกลัวมาเนี่ยกลัวจะทำไม่ได้กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้คือตาขาวไปเลยกลัวจะหลอกกลัวแจกแหลกถ้าคนมาเนี่ยไม่กลัวหรอกไม่ออกนะถามยายมุงยายหมายเนี่ยไปไหมปฏิบัติพระธรรมนาดูลไปปฏิบัติพระธาตุพนมไปปฏิบัตินู่นนี่ไปหมดอรอดเดี๋ยวจะถ้าเกิดแต่คำหรือไปจะปฏิบัติทำที่กรุงพนมเปญเนี่ยไปบ้านน่ะไปเจ้าข้าเนี่ย ไปให้เขายิงเหรอไปคนเคยไปน่ะปัญญายังแต่คนไม่ไปคนไม่เคยไปเนี่ยโอ้ยญาติเนี่ยคิดจอกหลอกคิดแจกแหลกมันจะไปยังไงมันจะทนได้ฟังเทศยังไงต่างๆมันกลัวไปหมดเกิดวิกฤตกิจฉาลังเลสงสัยมันอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในวังวนของหลวงปู่หรือศรีลิงดำว่าคนเหล่านี้ยังโอกาสตกนรกสูงอยู่ยังไม่พ้นนิวรณ์ห้าโยมเด้อจำไว้นะสายปฏิบัติวัดป่าเนี่ยกามฉันทะมียินดีและใคร่ในกามพยาบาทยังมีพยาบาทอีมึงกูอีมันพยาบาทปองร้ายกันอยู่พยาบาทอันนี้3อะไรหรือเปล่าอันนี้เนี่ยเป็นตาไม่ให้ไปบรรลุความดีเลยถีนมิทะความง่วงเหงาง่วงแล้วก็เหงาเศร้าแล้วก็ซึมลึกง่วงยังไม่พอง่วงหาวง่วงเนี่ยคืออาปากหาวง่วงเหงาหาวเศร้าซึมลึกถ้าใครไม่ข้ามพ้นตรงนี้นะโยมโอกาสตกนรกสูง 90% นะโยมอีกอัน2 อันอีกวิกิจฉาลังเลสงสัยจะไปยังไงมายังไงมันจะไหวหรือเปล่าคิดไปทั่วที่ตัวแดนต่างๆโรคเบาหวานความดันกูจะเป็นหรือเปล่าไอ้คนนั่งอยู่นี่เบาหวาน400ก็ยังพูดเสยอยู่วันนั้นไปช่วยงานหลวงปู่ไปเผาหลวงปู่สังเนี่ยไม่ออกเอาน้ำหวานให้ดีนะร้านน้ำหวานน่ะอาจารย์แดงมะนาวอะไรนะแดงโซดามะนาวก็เลยแก้ว1 แก้วผ่านไป2 แก้ว3 แก้ว4 แก้ว5 แก้วเห็นพยาบาลมันสาวเนาะมันจบใหม่ๆก็เลยแซวโอ้มีไอแนวตรวจเบาหวานมาเนาะอาจจะมานี่ความดันนี่ปกติแต่ดันทุลังนี่100%ดันทุลังขึ้นปี๊ดเลยดันทุลังเลยถามว่ามีที่ตรวจเบาหวานไหมมีค่ะแล้วก็มันเจาะงี้ปุ๊บก็เจาะปั๊บอาตมาอาจารย์ดรอาตมาขึ้นอยู่คนเดียว495แม่หมอตื่นกันดอกโทรศัพท์หากันมีพระองค์หนึ่งเบาหวาน495อีก5 แต้มจะพอ500จะเรียกเราไปแอดมิดบอกไม่ไปหรอก
ไม่ไปเขาก็เอารถแอมบูเลนซ์มาเนี่ยเอารถนั่นน่ะมาเอายามาฉีดให้อาตมาไอตอนไม่ฉีดไม่เป็นไรพอฉีดปั๊บขาลอยเลยนะแต่ก็ไม่ไปโรงพยาบาลมันก็ฉีดเบาหวานลองวัดใหม่สิจาก400 กว่าเหลืออยู่ประมาณ300 กว่ายาอะไรสีน้ำดำๆเนี่ยอะไรไม่รู้ก็เรียกอะไรนะเรียกว่าขีดใส่ท้องอ่ะเพราะนั้นคืออาตมาก็เลยตอนนี้ก็ไม่ได้ไปขีดแล้วเป็นเยอะอยู่อาตมากินยาโรงพยาบาลเลยลามแต่โยเมตตาอาตมาก็ใส่ขันเด้อเยอะเนี่ยอีก28ก็ต้องไปเอายาแล้ว28 มีนาเนี่ย3,500 บาททุกเดือนยาเขาดียาเขาแรงไม่ต้องฉีดกินอย่างเดียวก็พอละพอใส่ปากปั๊บสาแต่โยมที่เอาไปเอายาโรงพยาบาลเนี่ยเป็นแป้งหลายก็เห็นเป็นตาท้อหรอกเห็นกินเนี่ยยาเนี่ยโหเม็ดเท่ากับในโป้มือมั้งยาเพื่อนอ่ะมีแต่แป้งหลายเพราะนั้นคืออาตมาก็เลยแบบไปยืนดูที่เขาว่าจะไปเอายาโรงพยาบาลเนี่ยไปยืนดูเขาโอ้โหไม่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้มาต่อแถวก็เป็นแถวตั้งแต่ตี 4มั้งเขาให้อดข้าวอดน้ำมาตี 4มาเจาะเลือดตี 4ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมงก็แล้วยังไม่เสร็จแถวอ่ะอาตมาก็สงสัยเป็นพระที่สงสัยทำไมมันไม่ซื้อเครื่องตรวจมาตั้งหลายตัวมาสัก4 แถว 5 แถวมาตรวจพร้อมๆกันเนี่ยมันจะตัวละกี่บาทเลยถามหมอว่าเครื่องตรวจเนี่ยตัวละกี่บาทพอ300,000 บ่มันบอกไม่ถึงหรอกประมาณ100,000 กว่าบาทเอาทำไมไม่ซื้อมาตรวจล่ะซื้อตรวจได้ก็จริงอยู่แต่ไม่มีหมอเอาก็เห็นก็จบหมอกันทั่วประเทศไทยจบหมอปีนึงเป็นเกือบ3-4 พันเอาเนี่ยราชภัฏก็มีเนี่ยเขาจบหมอกันน่ะทำไมไม่เอามาน่ะรัฐบาลไม่มีตังค์นะแล้วจะให้คนก็ไปเรียนหมอทำไมไม่บอกเขาว่ารัฐอ่ะพวกสสอ่ะชาวบ้านมีลูกมีหลานจะไปเรียนหมอนะเรียนอย่างอื่นซะเรียนหมอเขาไม่เอาหรอกเพราะว่า1หมอเต็มหมอเก่าก็ไม่ออกแล้วก็ไม่ตายหมอใหม่ก็ไม่ได้เข้าไปเห็นปะคาเลยเนี่ยจริงๆ50 ปีออกไปแล้วเอาหมอรุ่นใหม่ๆเข้าไปจะได้ไฟแรงหมอใหม่ไฟแรงนะดูแลคนไข้เวลาผีบ้าคลั่งก็ได้จับผีบ้าได้นั่นคือมันทำได้หมดโยมอาตมาเห็นเขาไปแข่งกีฬาบอลไทยเตะโยมสนามรัชมังคลาจารย์อะไรรัชมังคลา70,000 คนเขาขายบัตรแค่2 ชั่วโมงเนี่ยเข้าไปได้หมดเขาขยายคนขายไม่รู้กี่ช่องทางทั้ง7-11 11ขายช่องทางได้หมดเพราะนั้นคือทุกอย่างมันขยายได้หมดเหมือนโต๊ะอาหารอย่างพระเนี่ยอย่างวัดนิเพอาจารย์สมภพโชติปัญโยมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรม 7,000 พระ700 รูปในปีที่จะมาไปปี4041เนี่ยเพิ่นขยายโต๊ะอาหารเท่าไหร่รู้เปล่า16 โต๊ะเต็นท์1 หลังเต็นท์1 หลังคือโต๊ะอาหาร2 โต๊ะอาหารมีอะไรบ้างในโต๊ะอาหารโยม1ตำส้ม2บางแห้ง3ตำแก้ว3 อย่างมีอยู่3 อย่างแต่เพิ่นขยายไปเท่าไหร่รู้เปล่า16 โต๊ะละ2 แถวเห็นไหมพระ700 รูปตักไม่ออกเท่าไหร่ 7,000 ใช้เวลาไม่เกินถ้าเกิน1 ชั่วโมงขึ้นไปอาจารย์สมภพตอนนั้นแกยังแข็งแรงอยู่เพิ่นก็ขยายไป17-18 โต๊ะใช้ปัญญาไงปัญญาวุฒิขยายให้มันเร็วมันเสร็จไวไม่ต้องไปรอตักอาหาร 3-4 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จศีลก็ขาดกินข้าวเที่ยงไปวัดหลวงพ่อนิยมเหมือนกันที่นวลไทยอาตมาเข้าปฏิบัติธรรมมีพระปริวาสอยู่พระ900 รูปอาจารย์กรรมอยู่ประมาณ100 กว่า 1,000 กว่า
ไม่ออกขาวปฏิบัติธรรมอยู่ประมาณ500เพิ่งขยายโต๊ะเหมือนกัน10 กว่าโต๊ะมันเร็วขึ้นไหมแม่เร็วไวอาตมาก็เอาเนี่ยนะไปดูวัดจันทร์สมภพดูวัดนี่อาตมาก็มาปรับเปลี่ยนแปลงวัดศรีดวงเวลาพระสำนี้เวลาเด็กเข้าค่าย400 คนเนี่ยอาตมาก็ปรับโต๊ะอาหารเป็น4 แถวคือเนี่ยมันทำได้หมดแต่งึดโรงพยาบาลไม่ทำปล่อยให้คนเฒ่าคนแก่ไปรอเดินตากแดดปัก3 โมงก็ไม่ได้กินข้าวอุตส่าห์ให้อดมาตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่4 ทุ่มทรมานทรกรรมนั่นคือมันทุกอย่างมันทำได้หมดอาตมาก็ได้ถามถามแล้วถามว่าโรงพยาบาลจะได้ยาดีไหมล่ะไม่ได้ยาดีเพราะโรงพยาบาลน่ะแต่โรงพยาบาลเป็นหนี้เท่าไหร่ยายโรงพยาบาลพิษณุโลกก็บอกเป็นหนี้60 ล้านโรงพยาบาลวังตะพุงเนี่ยเป็นหนี้เกือบ100 ล้านเนี่ยจะได้ของดีๆแม้นรถโรงพยาบาลก็ได้มาจากพระน่ะพระหลวงพ่อองค์นี้บริจาคให้หลวงพ่อองค์นี้บริจาคให้แต่โรงพยาบาลเก่งไม่มีเงินซื้อรถหรอกยายมีแต่หมอน่ะเงินเดินแพงอุปกรณ์ดีๆเนี่ยพัดลมห้างก็ไปขอพระหลวงพ่องานศพเนี่ยหลายๆเนี่ยขอสัก10 ตัวเนี่ยอาตมาประกาศไม่ให้จะแจกไม่ออกที่มาใส่บาตรนี่แหละมาฟังเทศฟังธรรมนี่แหละไม่ให้หรอกเพราะเขามีเงินเดือนคนละ40,000 50,000 60,000ลูกแม่เนี่ยไม่มีเงินเท่าไหร่นะไม่ต่อเนี่ยบอก 50,000ไม่ใช่แล้วอาตมาเลยไปมีอาตมาเนี่ยไม่ให้หรอกถ้ามาขอยืมได้อยู่แต่เอามาคืนเพราะนั้นคือก็เลยไม่ได้ยาดีนู่นยาดีอยู่ที่อนามัยนะเพราะนั้นใครมีลูกมีหลานน่ะมีลูกมีหลานก็เรียนได้แต่ไปเปิดคลินิกเอาซื้อยาดีมาฉีดให้คนหายเหมือนใครมีลูกหลานอย่างยายหมายมีลูกหลานเป็นช่างเนี่ยเป็นช่างมันซ่อมมันถังเอาเลยนะเท่าไหร่ลูก6,000เท่าไหร่ล่ะ8,000ก็ต้องให้มันทุกครบไม่ได้ต่อเป็นสักบาทเหมือนหมอนะไปฉีดยาคลินิกก็ถามว่าเท่าไหร่500ใครต่อหมอมั้งเอา300สิ่งแต่เวลาซื้อเสื้อซื้อผ้าได้ต่อดีจังเนี่ยไม่ได้ซื้อเสื้อวัดเนี่ยเท่าไหร่ละยาย240 200บ่ได้บ่เนี่ยเสื้องามๆยังต่อรถมาอีกแต่เหล้าไม่ต่อบุหรี่ไม่ต่อไปหาหมอไม่ต่อไปซ่อมรถซ่อมเรือไม่ต่อแนวที่มันจะกินน่ะกับข้าวกับปลาเนี่ยต่อแล้วแต่ถั่วฝักยาวถั่วกี่บาทเนาะ30 บาท20บ่ได้บ่เนี่ยมันจะแนวที่จะยัดใส่ปากเจ้าของอาตมาก็พิจารณาอย่างโลงศพใครซื้อโลงศพต่อมั้งโยมเท่าไหร่เนี่ยโรงทำงาน4,500 3,500ไม่ได้บ่มีใครกล้าต่อไหมโยมเพราะนั้นคืออาตมาพูดให้ฟังเรื่องจริงนะโยมอาตมาเนี่ยคือเป็นคนที่ละเอียดสังเกตสังกาไปอินเดียก็สังเกตสังกาอาจารย์ใบบุญก็ไปอินเดียเพิ่งกลับมาอาจารย์ยุทธเนี่ยกลับมาเนี่ยมีกลิ่นอินเดียนะอาตมาไปอินเดียเนี่ยเป็นคนที่เป็นเจ้าหลอกแจกแหลกเขานั่งสมาธิกันไม่นั่งเลยไม่นานนั่ง1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็พอแล้วอาตมาก็เดินหาเลาะออกไปจากนั้นเดินเลาะไปนั่นเลาะไปตลาดเลาะไปโรงแรมเลาะไปซื้อนู่นซื้อนี่ต่างๆเลาะไปคุยกับแขกทำไมจะให้แต่คนไทยมาอินเดียถ้าทำไมคนอินเดียไม่ไปเมืองไทยบ้างล่ะโยมไปไม่ได้หรอกครับอาจารย์ไอ้คนที่ไปได้คนต้องเป็นแบบอะไรนะเขาแบ่งวรรณะกันโยมวรรณะพราหมณ์แพทย์สูตรกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรทุกวันนี้กษัตริย์ไม่มีแต่พราหมณ์แพทย์สูตรพราหมณ์แพทย์ที่นั่งเครื่องบินไปมาประเทศไทยน่ะมีแต่พราหมณ์แพทย์คนจันทานไม่มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินขึ้นรวมกันไม่ได้
ขนาดอาบน้ำต้องอาบคนละที่กันเลยอ่ะไอ้คนรวยคนมีตังค์คนพราหมณ์เนี่ยอาบมีน้ำอยู่สามขั้นเนี่ยนะเหมือนขั้นเนี่ยเอาพราหมณ์เนี่ยอาบขั้นนี้ตักอาบพราหมณ์แพทย์อาบข้างล่างอีกชั้นหนึ่งจันทานเนี่ยอาบแสลมน่ะน้ำเป็นฟองฟอดแล้วมาอาบโอ้ยเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้มีวรรณะเมื่อใครนับถือศาสนาพุทธจะไม่มีวรรณะเดียวกันวรรณะนู้นวรรณะนี้แต่งงานข้ามวรรณะกันได้ของเขาไม่ได้นะโยมนะวรรณะต้องพราหมณ์ก็คือพราหมณ์ต้องแต่งกับพราหมณ์แพทย์กับแพทย์สูตรก็แต่งกับสูตรคนจันทานคนต่ำสุดนะต้องแต่งกับคนต่ำอาตมาไปเนี่ยคนบ้านหลังเนี้ยใหญ่2 ชั้นนะมีตังมีฐานะเห็นติดแอร์ด้วยมีเครื่องปั่นไฟพร้อมแต่คนอยู่ข้างๆกันน่ะอยู่บ้านแบบเหมือนเคยไม่เขียวไม่ไขไม่เอี้ยงเห็นบ้านที่เขาก่อเห็นไหมบ้านเราเนี่ยเวลาเขาสร้างบ้านก่ออิฐบล็อกหรือก่ออิฐแดงน่ะก่อแบบไม่ฉาบเห็นไหมนั่นน่ะเขาอยู่งั้นน่ะหน้าต่างไม่มีกระจกไม่มีเห็นก็อยู่กันเนี่ยเดินก็ผ่านไปเนี่ยอาตมาไปอินเดียก็เดินธรรมยตาไปเขาบอกว่าไปอินเดียต้องทอดสายตาลงต่ำอย่าแงะซ้ายอย่าแงะขวาเพราะแงะขวาเห็นผัวเมียนอนกอดกันปั๊มลูกแงะซ้ายก็กันอาตมาต้องเดินก้มหน้าเดินตรงๆเนี่ยทางไม่กว้างแล้วเดินสวนก็งัวแล้วก็ได้เดินก็เหยียบขี้งัวไปด้วยปาดเพราะว่าอินเดียมีลูกเยอะไม่ทำหมันอิสลามก็ประมาณ500 ล้านหรือ400 ล้านเนี่ยไม่ทำหมันฮินดูก็ไม่ทำหมันพุทธก็ไม่ทำหมันที่นู่นต่างคนต่างปั๊มลูกอย่างเดียวบ้านละ5บ้านละ7บ้านละ8บ้านละ9บ้านละ10คนหลายแล้วก็เขาก็อยู่กันได้อดทนอาหารการกินก็โอ้ยไม่มีเหมือนพระไทยก็ดีไม่ออกไทยก็ดีไปที่อินเดียแล้วไปตั้งโรงทานที่วัดโอ้โหเด็กมาต่อโรงทานกันเป็นแถวอาหารไม่ดีสู้นี่หรอกสู้โรงทานนี่ไม่ได้หรอกเขาก็กินอยู่มาต่อกันเป็นแถวว่าก็ฉลาดเด็กมันก็ฉลาดแกมโกงนะมาต่อเสร็จแล้วก็อ้อมหลังเวียนเทียนนะแล้วก็น้ำก็ไม่อาบมือนี่เหนียวจับเราอาตมาสังเกตเรื่องมากกว่า1ก็เลยเลาะไปอยู่ประเทศไทยนี่กินกะทิสมัยก่อนอาตมากินM100ได้เนาะกินทิ้งแดงได้ลิโพได้เบาหวานยังไม่แรงนะอันนี้หมอห้ามหมดแล้วหิวไปเลาะหาไม่มีกระทิงแดงขายเครื่องดื่มที่กระตุ้นร่างกายเนี่ยบ่มีกาแฟงี้ไม่มีนะกาแฟอย่างที่หลวงพ่อหัดมาตั้งไม่มีแต่กะลำจอยคืออะไรอ่ะใครเคยไปอินเดียถ้าใครไม่เคยไปเล่าให้ฟัง1รู้จักชาไหมโยมชาภาคเหนือละชาเนี่ยเขามาสกัดหรือทำให้เป็นผงอ่ะชาเขียวทาเหลืองทาแดงอ่ะเป็นชาน่ะเอามาใส่แก้วเอาน้ำร้อนใส่เอาเกลือใส่มะนาวบีบเอาน้ำนมแพะใส่แล้วก็ชงกระดาษ10 บาทหรือ20 บาทไม่รู้ตอนเนี้ยน่าจะ20แล้วมั้งถามว่าแซ่บบ่มันไม่แซ่บเพราะมันเป็นนมแพะเรามันชิ้นเคยกับนมงัวนะนมแพะนมแกะมันหึนไงไม่รู้แต่ก็ได้อยู่คือมีแค่นี้เองอย่างอื่นไม่มีเลยโอวัลตินก็ไม่มีกาแฟก็มีกาแฟเนี่ยต้องเอามาจากไหนโยมเมืองไทยแต่เขาก็ชอบนะอินเดียก็ชอบมีกาแฟไหมก็ถามว่ามีไหมเพื่อนมากร้ายคนอินเดียชอบยาหม่องตาถ้วยทองยาหม่องอื่นก็ไม่เอานะต้องตาถ้วยทองอย่างเดียวนะ
ตาลิงถือลูกท้อย่ามองตาลิงถือลูกท้อเนี่ยมักหลายมักหลาย คือใจแค่นั้นแหละอย่างอื่นไม่ได้หรอกไม่มีอาตมาก็ล้อไม่มีเครื่องดื่มกระตุ้นเลย เต็มที่กับน้ำมะม่วงเต็มที่ก็อาจจะเป็นเป๊ปซี่บ้านเขาก็ไม่แซ่บเหมือนของไทยแล้วไม่สู้ซ่าเท่าไหร่เมื่อวันนั้นเดินร้อนอาตมาออกมาจากบ้านเรามีอะไรนะโยมน้ำแข็งใสมีบ่น้ำแข็งปั่นมีบ่ไปอินเดียไม่มีน้ำแข็งใสไม่แข็งปั่นไม่มีจักเจ้าไม่มีจักร้านจะซื้อแป๊บซี่ใส่น้ำแข็งหลอดมากินเดินใส่ถุงกินเหมือนบ้านเราไม่มีอาตมาเลยถามทำไมเขาไม่ให้ขายน้ำแข็งล่ะโอ้ยบ้านผมกินไม่ได้หรอกบ้านผมกินแล้วเป็นโรคเป็นภัยรัฐบาลไม่ให้คนกินน้ำแข็งให้กินแต่น้ำร้อนเขาทาไว้ล่ะเหมือนคนโบราณบ้านเราเนี่ยคนหลวงพ่อบุญมาเรื่องพ่ออะไรนะเพื่อนจะไม่กินน้ำแข็งกินน้ำเย็นเพื่อนจะกินน้ำอุ่นน้ำร้อนมันจะไม่เป็นโรคเป็นภัยเข้าใจไหมโยมคนเราเนี่ยเป็นโรคบ้านเราเนี่ยเป็นโรคเป็นไข้หลายๆนะตายไวนะเพราะกินน้ำแข็งสกปรกหรือสะอาดจ้ะลองใส่เสร็จแล้วเอามาแช่แล้วก็โอ้ยมีแต่ก่อนนอนก้นอาจารย์นิรุตมาหรือยังเนาะเนี่ยมาเด้ออย่าผมเทศคนเดียวได้พูดถึงอินเดียนะไม่ยอมแพ้ใครเหมือนกันนะแต่ไม่พูดเรื่องขี้นะไม่พูดเรื่องขี้ก็พูดได้อยู่คืออาตมาไปเขาคืออาจารย์มหาป๊อดพาไปนานนะอาตมาก็มีเวลาเยอะไงไปคุยกับคนนั้นเขาคุยไม่รู้เรื่องก็พอคุยได้อยู่พอจับใจความได้ไปซื้อน้ำแข็งก็ไม่มีขายแต่ในวัดอาจจะมีตู้เย็นอาจจะแช่เย็นเอาได้อยู่แต่ไม่มีน้ำแข็งขายโยมน้ำแข็งต้องทำแบบทำเองที่ตู้เย็นเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็กินแบบดิบๆมันนะยายตอนนี้ไปพระเพื่อนกับคนไหนที่สูบยาเส้นสูบยาซองไม่มีขายอีกไปเดินเลาะในตลาดนั้นตลาดนี้โยมอาตมาเดินเลาะวันเนี่ยอาตมาไอ้พระที่ไปด้วยกันอาตมาหายไปอาตมาไปเลาะได้ไปเข้าตลาดคนหลายแต่เขามีน้ำใจนะโยมนะคนเยอะก็จริงอยู่แต่ไม่ทะเลาะกันนะอาตมาว่าเขามีศีลมีธรรมมากกว่าเราเด้อบีบแกก็ไม่ฆ่ากันบ้านเราบีบแกไม่ได้วิ่งฝังหน้าเลยบีบแกหาพ่อหาแม่ว่าไปบ้านเขาบีบแกไม่เป็นไรนะโยมแป้นเตือนกันรถมันจะชนกันเตือนกันบีบแกเตือนกันยกมือให้กันหน้าตาโหดมากแต่มีน้ำใจแล้วก็อินเดียเนี่ยมาจากวังสะพุงมาถึงวัดเนี่ยไฟแดงเท่าไหร่รู้เปล่า20 ไฟแดงแต่ไปอินเดียไม่มีไฟแดงเขาบอกเขาไม่สร้างอิฐไฟแดงหรอกเขาสร้างคนให้มีวินัยดีกว่าเขาไม่ผ่าไฟแดงรถบ้านเขาวิ่งไปได้80แล้วรถบ้านเขาไม่มีประกันชั้นหนึ่งชนแล้วรักษาใครรักษามันซ่อมใครซ่อมมันเขาจึงระวังต่างคนต่างระวังอาตมานั่งไปก็ชนปุ๊เอารถคันนั้นบุบเอาเป็นบ้านเราเนี่ยโอ้ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเพื่อจะประกันจะมาเขามีตำรวจอยู่คนหนึ่งใหญ่อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยถือไม้กระบองอันหนึ่งคนทั้งเมืองเนี่ยแม้แต่พระเราเนี่ยยังกลัวไม้กระบองกลัวตำรวจคนเดียวแต่บ้านเราในเวลาขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกทะเบียนขาดตำรวจไปตรวจด่าตำรวจบ้านเราเห็นไหมในคลิปในTikTokเนี่ยเห็นไหมโยมด่าตำรวจอย่างนั้นอย่างนี้มาโหตำรวจด่าตำรวจลองไปด่าในอินเดียเดี๋ยวมึงตายอ่ะตำรวจมันตีจริงๆนะตีเขาหน้าแข้งตีจริงๆนะพระก็ตีถ้าบอกซ้ายก็ต้องซ้ายขวาก็ต้องขวาบอกหยุดก็ต้องหยุดกฎหมายเขาศักดิ์สิทธิ์ประชากรก็มี 1,500 ล้านประเทศไทยเนี่ยมีแค่60 กว่าล้านนะมั่วไม่มีระเบียบวินัยนะ
ไม่มีระเบียบวินัยเวลาเขาบอกอันนี้ห้ามข้ามนะข้ามเสยนะอันนี้ห้ามไปนะไปเสยนะโอ้ยบ่ศักดิ์สิทธิ์เลย คือบ้านเขาคล้ายๆมองเหมือนไม่มีศีลนะแต่เขามีศีลนะเขาคือคำว่ากติกาศีลแปลว่ากฎหมายกติกาต่างๆเขาเคารพเนี่ยอาตมาก็ศึกษาดูเอาไปดูบ้านเขาดูตลาดไปดูไม่มีปุ๋ยขายสูตร15สูตร16ปุ๋ยจะไปใส่ผักนุ่นผักนี่ต่างๆบ้านเราเนี่ยโอ้ยเมืองเลยก็หลายวังตะพุงก็เยอะนาด้วงก็หลายสารเคมีเนี่ยเพียบหมดน่ะแต่บ้านเขาไม่มีนะยายผิดกฎหมายโดนจับนะคนไหนขายปุ๋ยอ่ะเขาเน้นขี้อย่างเดียวขี้งัวขี้ควายขี้แพะขี้แกะขี้อูฐและขี้คนดินดำน้ำซุ่มกาฬสินธุ์ว่าไงนะกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มบ่ที่นั่นน่ะดำกว่ากาฬสินธุ์อีกยอมปลูกแตงโมลูกใหญ่โอ้ยใหญ่กว่าขันอีกปลูกฟักทองลูกใหญ่เนี่ยซ้ำกระด้งเนี่ยแตงกวาลูกเท่าแขนเนี่ยมันใหญ่เพราะอะไรใหญ่เพราะไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันงามเพราะดินใหญ่เพราะก็ไม่มีปุ๋ยไงต้นอ้อยก็ต้นอ้อยบ้านเราที่ตัดไปขายต้นซำอะไรนะวันนี้ปวดเท้าเนี่ยของเขานี่ซำแขนเนี่ยทำน้ำอ้อยก็ได้ไปขายตามน้ำตาลปี๊บก็ได้บ้านเราในต้นเท่านี้โป้ก็มีใส่ปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยมาจนดินเสียหมดของเขาไม่มีโยมมีแต่อะไรหรือเปล่ามีแต่ขี้มีแต่เยี่ยวอะไรหรือเปล่าเยี่ยวงัวสรุปแล้วว่าอินเดียเนี่ยทุกบ้านซึ่งว่าพันหลังคาเนี่ยเลี้ยงงัวทุกพันหลังคาเหมือนกันบ้านละตัว2 ตัวงัวคือพระเจ้าในขณะวิ่งไปเหมือนกับวังตะพุงเนี่ยรถติดยาวเป็นวาเหมือนกับไปติดนึกว่าไปต่อซื้อน้ำมันบอแมนหรอกงัวมันนอนหลับมันนอนกลางทางน่ะบีบแกก็ไม่ได้ห้ามปลุกห้ามบายห้ามติไล่มันให้เขานอนให้ตื่นพระงัวเนี่ยพระโคเนี่ยตื่นแล้วเขาก็เดินออกจากทางแล้วเราค่อยไปโอ้ยถ้าเป็นบ้านประเทศไทยมึงเอ้ยงัวตัวนั้นซวยแน่ๆแหละหรือว่าหนังกระติกไม่ว่าลูกปืนเนี่ยของเขาห้ามตีได้ใหญ่งูก็ห้ามฆ่าก็ศาสนาฮินดูก็มีงูไงหนูงูบ้านเราเป็นไงอีสานกินเรียบกินฮอดงูกินฮอดหนูปีไหนก็กินหมดของเขาในกินไม่ได้เลยไม่ใหญ่เห็นไหมใครแม้แต่คนไทยเนี่ยพระไทยคนไทยไปเนี่ยต้องเดินตามเขาบอกซ้ายก็ต้องซ้ายบอกขวาก็ต้องขวาเพราะว่าเขาต้องกฎหมายก็ต้องเข้มข้นศีลต้องเข้มข้นวินัยต้องเข้มข้นมิฉะนั้นเขาปกครองคนเขาประเทศเขาไม่ได้เขามีประชากร1,450 ล้านหรือ500 ล้านนะโยมอย่างเมื่อกี้นะโควิดอย่างอาจารย์ไอ้เป็นว่าติดอยู่ใน2 เดือนโควิดของเขาตายเป็นล้านคนตายเป็นล้านเขาบอกไม่เป็นไรอย่าปั๊มแป๊บเดียวก็ได้แล้วล่ะเขาไม่ทำหมันนะเอาแล้วบ้านเขาไม่มีกระเทยนะโยมนะบอกให้ไม่มีทอมนะทุกคนเกิดมาต้องแต่งงานมีลูกมีผัวนะต้องสร้างลูกเขาเรียกบุคลากรของชาติต้องพัฒนาคนนี้คนแก่เกิดแก่เก็บตายเป็นธรรมดาแต่คุณต้องมีลูกเพื่อจะพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเขาแต่บ้านเราเนี่ยอีกไม่กี่ปีก็เป็นวัยชราคนแก่สังคมคนแก่ไม่มีเด็กมาเลี้ยงคนแก่ต้องไปจ้างลาวจ้างพม่ามาเลี้ยงคนแก่เอาจริงๆในประเทศไทยเนี่ยคนลาวมาเป็นลูกจ้างคนลาวมาเป็นผู้ช่วยพยาบาลเพราะเขาเรียนมาเหมือนกันมาพาคนแก่เข้าห้องน้ำ
วันดีคืนนี้มันก็ปาดคอยายครูนะเพราะนั้นคือเอาแล้วคนไทยล่ะคนไทยมันไม่มีลูกอ่ะมันไม่แต่งงานน่ะนี่คือเราต้องธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือหน้าที่มันคือทุกอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนฝนตกแดดออกมันธรรมดามีหนาวแล้วธรรมดาอย่าไปตกใจกับมันพระพุทธเจ้าบอกมีลาภเสื่อมไม่ชีน้องรักมีลาภเสื่อมมันนึกว่ามีลาภอยู่ในโรงครัวเห็นมีกลิ่นอยู่มีลาภเสื่อมมียศเสื่อมมีนินทามีสรรเสริญมีทุกข์ก็มีสุขก็มีเป็นของคู่กัน ถ้าใครมีนินทาก็มีสรรเสริญถ้าใครยอมรับมันได้คืออยู่ได้ถ้าใครยอมรับไม่ได้อย่างนี้มันก็อยู่ไม่ได้คือนี่คือธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดานั่นคือธรรมดาแต่บ้านเราเนี่ยไม่ธรรมดามันมีออกไปจากวัดเสียไพวันออกไปหน้าร้านไปเดินไปเนี่ยแถวเนี้ยที่ก็ต่อทะเบียนกันน่ะร้านโซห่วยมีฮอตเหล้าขายเครื่องดื่มทุกชนิดกระตุ้นจนแบบคนไทยเนี่ยเดี๋ยวตายบ้านลาดเนี่ยตายบ่อยเดี๋ยวตายจะเหมือนบ้านเหมือนเมืองละไอ้แค่ป่วยตายล้มไข้ตายยังมันก็ยังพอมันก็จะเหมือนประเทศละยังมาแทงกันตายอีกผิดใจกันแทงกันตายฆ่ากันตายเนี่ยไม่มีธรรมะไม่มีศีลธรรมเลยอัพยาปัจฉังสุขขังโลเกไม่มีไม่เบียดเบียนถ้าคนรักษาศีลห้าจะฆ่าไม่ยอม รักษาศีลห้าจะรักของกันไหมโทรศัพท์หล่นในห้องน้ำหรืออะไรรองเท้าก็ไม่รักกันไม่ขโมยกันอะไรไม่ใช่ของเราก็ไม่เอาเห็นปะบ้านเราในกรีดยางเกรีดใส่อะไรนะกรีดน้ำยางกรีดแล้วก็เอาใส่กระปุกก็ใส่วันดีคืนดีอ้าวไปไหนแล้วยางเขายางหายทุกอำเภอทุกหมู่บ้านอ้อยก็ยังหายตัดอ้อยตัดกองไว้พรุ่งนี้จะมาเอาพอตื่นเช้าไปหายจ่อยมีตัดก็ไม่ตัดอะไรก็ไม่อะไรไม่เอาของเขามาขายเนี่ยคือมักง่ายกฎหมายก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์กฎหมายประเทศไทยออกเป็นพันฉบับแล้วล่ะของเขาในอินเดียไม่ต้องออกเยอะหรอกออกแค่ถือกระบองอันเดียวตำรวจไม่ได้ชับตำรวจบ้านเขาไม่พกปืนนะโยมใครเคยไปอินเดียเหรอไม่พกปืนนะพกแต่ปากกระบองว.2 ว.8ก็ไม่มีวิทยุว.ของเราในหูตำรวจแต่งเต็มยศทั้งปืนสั้นปืนยาวทั้งวิทยุ2 เครื่องทั้งโทรศัพท์ทั้งกุญแจอะไรต่างแต่งหูเฉพาะชุดที่เขาใส่เนี่ยหลายบาทอยู่เนี่ยโอ้ยไปดูอยากให้ตำรวจไทยไปดูตำรวจอินเดียนะถือกระบองอันเดียวนะเงื่อนกลัวแล้วครับบ้านเขาเมาไม่ขับใช่ไหมบ้านเราเมาไม่ขับใช่ไหมยายเมาไม่ให้ขับรถของเขาเนี่ยเมาก็ไม่ให้เดินในขณะเดินไปเนี่ยเจอตำรวจปั๊มเนี่ยตำรวจเขาเห็นในเมาเนี่ยปั๊มเนี่ยกินเหล้าหรือเปล่ากินข้าวไม่กินข้าวเนี่ยไม่ต้องไม่เป่าด้วยตีเลยตีตับอยู่กันน่ะพอตีมาเนี่ยมันเลยกลัวมันเลยไม่กินโอ้กูกินเหล้าแค่2 แก้วแต่โดนตีเจ็บเขาเลยไม่กินหลาบบ้านเราเนี่ยเราไม่ทำเนี่ยโอ้สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิมนุษยชนนั่นแหละนั่นคือศีลมันเสื่อมกาเมสุมิจฉาก็บ้านเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคดีข่มขืนไม่ค่อยมีประเทศไทยคดีข่มขืนเยอะกว่าประเทศอินเดียคนเขาเยอะ 1,500 ล้านประเทศไทย60 กว่าล้าน60ยังไม่พอ100 ล้านเลยแต่คดีข่มขืนมากเพราะอะไรจับติดคุกมันก็ออกมาอีกบ้านเขาเนี่ยโว้ยฮอดตัดน่ะฮอดดีดน่ะจับได้กับไม้ตะเกียบดีดเอายางดีดใครจะไปกล้าหรอจะมีอารมณ์สำไหนก็ไม่กล้าหรอกย่านเพราะนั้น
คือเขาเรียกว่าฮีริโอตปะไงยายธรรมะเนี่ยฮีริโอตปะความสะดุ้งกลัวเกรงกลัวต่อบาปบ้านเราเนี่ยกฎหมายมันอ่อนมันยานน่ะมันอ่อนยานกันเลยนั่นคือมันต้องเข้มมันต้องขันน็อตเข้าไปเหมือนเคยขี่รถแล้วโซ่มันหย่อนก็ต้องขันโซ่เข้าไปนั่นคือพระเราก็อย่างมีแต่พระเราเนี่ยเวลาสายปฏิบัติครูบาอาจารย์เนี่ยสายป่าก็ดีสายป่าเนี่ยต้องตั้งมั่นในศีลในธรรมรักษาภาคครองปฏิสังขายโยอุปถากครูบาอาจารย์ต่างๆต้องทำโยมดูแล้วงดงามเห็นไหมเห็นพระครูบาอาจารย์มาสวดมนต์เพิ่นโหมภาคเดินเป็นร้อยไม่แต่เนนน้อยก็งดงามเห็นก็เป็นบุญพูดคุยก็เป็นบุญเจรจาอุปธรรมอุปถากก็เป็นบุญทัศนานุจจริยะไงฝรั่งประเทศอเมริกาเห็นไหมพระธุดงค์กี่รูป18-19 รูป20 รูปไปเดินธุดงค์ไปแล้วก็พระลาวก็โดนรถตำขาแล้วก็ต้องตัดขา2 ท่านเหลือ18เดินไปไม่ได้เรียกร้องอะไรเรียกร้องสันติภาพแต่ยังไม่ทันเรียกร้องเลยทำยิงไอ้นี่ก่อนละหรือว่าเขาจะยื่นหนังสือยื่นกฎหมายว่าวันวิสาขบูชาจะวิสาขบูชาให้เป็นวันหยุดของโลกอะไรเงี้ยแต่ที่หยุดจากศาสนาพุทธเนี่ยอยากให้เป็นวันหยุดของโลกเรียกร้องอะไรคนฝรั่งบางค่าก็ออกมาเดินตามร้องไห้ร้องห่มสะออนพระธุดงค์เห็นก็เป็นบุญตาคือพระเราต้องฝึกเมตตานะฝึกเขาชนขาขาดปกติชนขาขาดก็ต้องนู่นนี่ปรับใบขับขี่ไม่ให้ขับขี่ตลอดชีวิตแต่พระลาวก็ดีหรือพระไทยก็ดีแบบไม่เอาเรื่องเอาราวอัพพยาปัจจังสุขขังโลเกไม่เบียดเบียนเขางึดตัวนี้แหละงึดเขาเลยศรัทธาเขาเลยสะอ่อนเนี่ยทำให้พระสงฆ์เรามีอะไรมีคนมองเยอะมองเยอะเพราะนั้นเราก็ต้องเลือกมองนะโยมเด้อเวลาฟังข่าวพระมีต่างๆเราก็อย่าไปที่ดีเยอะโยมที่ไม่ดีมีแค่ส่วนเดียวเพราะนั้นคือเราไปประเทศไหนเราก็ศึกษาประเทศนั้นศึกษาเรียนรู้แล้วเราก็สามารถที่จะมาพัฒนาประเทศเราระบบเราได้ระบบพระระบบเนรก็ต้องมีระเบียบไงวัดนั้นวันนี้ก็ต้องมีระเบียบวัดก็มีระเบียบโรงงานก็มีระเบียบที่นี่ก็มีระเบียบคือทำให้เราอยู่ในกรอบอยู่ในวินัยเพราะฉะนั้นเราญาติโยมก็ทำคือเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเรามาวันนี้เราบูชาปฏิบัติบูชาเป็นจริยบูชาอาจาริยบูชาหลวงปู่อะไรเนาะหลวงปู่อะไรโยมหลวงปู่ท่อนนะบูชาเห็นเจดีย์เห็นวัดเห็นวานี่คือสีไม้ลายมือบุญบารมีของท่านที่ได้สร้างสานุปการให้กับพระพุทธศาสนาเราเป็นลูกศิษย์ลูกหารู้จักมักคุ้นอาตมาอาจารย์รัศมีก็เลยบอกติดต่ออาตมาก็เลยไม่ได้บอกไม่ปฏิเสธไม่ขีนเลยบอกครับจะพาญาติโยมไปไม่รู้ว่าจะได้คนมากคนน้อยประกาศแล้วประกาศอีกประกาศแล้วก็ได้สามีแหละได้วัดป่ามาวัดป่ายธรรมถ้ำผาหม้อมาส่วนหนึ่ง3 คันรถรถบัสคันหนึ่งรถปิกอัพ2 คันไม่เห็นชี้ว่าสาธุอาจารย์ไม่ได้อยู่กับสั่งมาเนี่ยแล้วก็วัดศรีนวงศ์ก็ประกาศไม่ออกก็มาในสำนี้ขนาดประกาศไปเด้อพากันไปเด้อวัดนั้นวัดนี้ต่างๆครูบาอาจารย์สายทอวัดถ้ำพระบิ่งมาพาญาติโยมไปเด้อไม่เห็นพากันมารถก็มีทุกวัดมีรถหมดน่ะส่งญาติโยมอาตมาเนี่ยมีรถอยู่
เอารถปิกอัพมาส่งรถนั่นมาส่งรถทาทาก็เอามาส่งก็ในโยมคนไหนที่หลุดมาได้ถือว่าเป็นบุญของเราโยมเด้อความดีมีขายไม่ยอมอยากได้ศีลกระป๋องมีขายไหมสมาธิกระป๋องไม่มีแต่อะไรปลากระป๋องเป๊ปซี่กระป๋องขายแต่ความดีไม่กระป๋องไม่มีขายความดีก็ไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองปฏิบัติเองคิดเองทำเองคิดดีทำดี84,000 พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกนะย่อลงมาย่อสุดๆแล้วย่อเหลืออะไรยอมไม่ชีไม่พามจำไปเด้อย่อลงมาแล้วเหลืออะไรพุทธไม่ชีเนี่ยทานศีลสมาธิของโยมเหลือทานศีลภาวนาเด้อของพระของเนนเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่งศีลสมาธิและปัญญาถ้าคนมี3อย่างนี้ก็สามารถบริหารจัดการตัวเองได้โยมก็ไต่เต้ามาเป็นอริยบุคคลได้ก็มีอะไรมีทานมีกี่อย่าง3อย่างอมิสทานให้นู่นให้นี่ต่างๆธรรมทานสัพพะทานังธรรมทานังทินาตินี่แหละโยมบริจาคค่าน้ำค่าไฟเดือนละช่วยสถานีก็อยู่ได้และก็อภัยทานเนี่ยเหมือนวัดเนี่ยวัดอะไรเสียภัยวันอภัยทานให้กันทาน3อย่างทานศีล 5 ข้อนี่แหละถ้ารักษาศีล 5ทำ5ประการน้องทอฝันว่าไงนะไม่ทำบาปอันมีศีล 5ประการก็ไม่ละลานกันอยู่ด้วยกันมีความสุขไม่เบียดเบียนกันสุดท้ายก็คือภาวนาทานศีลภาวนาญาติโยมพัฒนาเนี่ยญาติโยมนั่งเนี่ยถือว่าพัฒนาแล้วเห็นไหมโอ้คนอื่นไม่เคยมาเนี่ยจะเฮ็ดจังไหนล่ะไปจะเฮ็ดจังไหนล่ะญาติไม่หมดไม่ผ่านเรื่องของนิวรณ์5เลยถ้าไม่ผ่านนิวรณ์5เนี่ยพวกญาติโยมเนี่ยผ่านนิวรณ์5แล้วใครไม่ง่วงใครไม่ได้นอนเลยยกมือเห็นไหมนะนี่เนี่ยผ่านนิวรณ์5กามฉันทะเนี่ยพอมีอยู่พยาบาทมีไม่ยอมไม่มีหรือมีน้อยมีไหมลุงพยาบาทปองร้ายไม่มีนะทินมิทะเนี่ยผ่านได้แล้วยอมความง่วงเหงาแล้วเศร้าซึมเนี่ยให้มันผ่านได้แล้วก็ค่อยพิจารณาวิกิกิจฉาลังเลสงสัยก็ข้ามไปถ้าข้ามได้ก็คือเนี่ยนี่สวรรค์จะเป็นของโยมอันนี้ก็ขออนุโมทนาเด้อคือดิ้งเนี่ยก็ให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านใครฟังยายภาพก็ฟังอยู่ข้าน้อยฟังอยู่เด้อกินกาแฟดำฟัง กินกาแฟดำฟังหลายคนก็ฟังอยู่โยมก็กดไลค์กดแชร์ได้ตี 5ได้กดแชร์จากคนดู16 คนให้มันเพิ่มสัก30-50 คนสมาร์ทโฟนกดไลค์กดแชร์ Facebook YouTube ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมอยู่ทางไกลเด้อวัดป่าตะพาน2จังหวัดตากจังหวัดตากก็ใช้คำว่าอะไรแซ่บไปว่าอะไรอร่อยไปละลำแต้แนวบ้านเราอีสานว่าไงนะแซ่บภาษาไทยว่าอะไรอร่อยสุคนดูกินข้าวภาษาสังมาตางนี่แหละแล้วก็ไปแถวหลายๆขึ้นเขาลิงก์ไปก็เป็นภาษาไทยวัดป่าทำถ้ำผาหม้อวัดศรีเดิมวงลิงก์สัญญาณไปให้เทวดาฟังด้วยว่าวันนี้เรามาปฏิบัติธรรมเป็นอาจาริยบูชาหลวงปู่ท่อนแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่อยู่ข้างบนพระธาตุก็ขอให้บุญบารมีเหล่านี้สะท้อนย้อนกลับไปให้กับญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม
ที่มาที่นี่ที่ยังอยู่แล้วก็กลับไปแล้ว แล้วก็เจ้าภาพโรงทานเด้อโรงทานที่ยังมา3 วันแล้วมา4 วันแล้วชีขวัญว่ามา6 วันแล้วนะก็ขอให้เจ้าพ่อโรงทานเจ้าแม่โรงทานโรงทานหลวงพ่อหัดวัดพุทธธรรมถ้ำผาบ่องนะขอให้เจริญก้าวหน้าก็ขอให้โรงทานทุกโรงก็ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีญาติโยมก็จะไปกินไปทานหลังจากนี้ไปเพราะนั้นคือวันนี้ก็หลังจากฟังกันที่สุดท้ายอาจารย์นิรุตพระครูจริยะเสร็จแล้วก็โมงก็ชิดตังเมรับของแจกเสร็จแล้วก็เตรียมตัวใส่บาตรเตรียมตัวใส่บาตรเสร็จแล้วกลุ่มที่ฟังธรรมก็จะกลับบ้านก่อนก็เจริญพรตัวใครตัวมันเด้อแล้วก็ถามว่างานเขาเลิกยังเขาจะมีการทักกินานุปทานกิจฟังเทศพระพรหมเปลี่ยนธรรม9 ประโยคด็อกเตอร์ฟังไม่ยอมฟังกันอยู่ฟังเนื้ออาตมาจะกลับก่อนเด้อ อาตมาเนี่ยไม่ง่วงนอนเห็นไหมอาตมานอนไม่ยอมไม่นอน จะนอนยังไงไม่เคยอาตมานอนตี4 ทุ่มจัดรายการเสร็จปิดสถานีเนี่ยปิดแป๊บเลยแต่เปิดออนไลน์ไว้แล้วก็ตื่นตี 5นะพอตื่นตี 5เสร็จพอฉันข้าวเสร็จอาตมานอน4 โมงถึงเที่ยงตื่นมาแล้วก็อาบน้ำมานี่เลยนี่ต้องเตรียมตัวพร้อมซักซ้อมดีท่าทีสง่าวาจาให้ไพเราะไม่ใช่โอ้ปวดหลายเป็นง่วงนอนหลายบสลาดนี่คือนักมวยนักบอลนักกีฬาต้องเตรียมตัวก่อนขึ้นชกก็ใช้แล้วก็ใช้ปีติเป็นอาหารเคยไปอินเดียมาแล้วเคยเห็นพระที่เบสเขากราบแล้วเลยคุยกันโอ้หาปีติหาเสพปีติเห็นพระธาตุเห็นครูบาอาจารย์แล้วง่วงมีความสุขกลับไปวัดก็ไปนอนไม่นอนหรอกกวาดขยะต่อขยันหลายบนนอนวันนั้นคือญาติโยมก็อนุโมทนาเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขึ้นเหนือลงใต้ปลอดภัยทุกอย่างไปไหนก็ให้มีน้ำมันเติมรถเด้อในช่วงนี้กลับไปบ้านฝนตกไปไถนาขอให้มีน้ำมันเติมรถขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งอื่นประการใดเจ้าจะขอบคุณงามด้วยบารมีหลวงปู่ขอให้ญาติโยมจงโชคดีทุกคนทุกท่านเทินสาธุ กับองค์แสดงธรรมกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุไม่ออกขย่างเขากี่นะได้บุญหลายนะอาตมาเป็นเทวดากินทางจมูกเด้อเอาไม่ใส่เพราะว่าค่ายาอาตมาเนี่ย28ไปหาหมอเด้อจนหมอด่าแล้วอาตมาไม่อยากไปหาหมอบ่นอยู่เลยกินอะไรมาเนี่ยเบาหวานไม่ลดแม่งไม่ใช่พ่อกูเลยให้อาจารย์เดินทุดงนะให้เดินทุดงอย่าอยู่วัดอาตมาก็บิณฑบาตอยู่กวดตากยังไม่พอไปนะอาจารย์เดินทุดงโอ้ยก็ให้อยู่วัดเนี้ยเบาหวานมันขึ้นใหญ่คอเลสเตอรอลมันขึ้น260อาจารย์มีโอกาสมรณภาพทุกเมื่อนะมันตายรอดตายกระเซามีแหงอาจารย์พระครูจริยะบอกถ้าอาจารย์สมบัติตายแล้วใครจะพาปฏิบัติก็โยนอันนี้ให้อาจารย์นิรุตยังหนุ่มอยู่อาตมาก็ประกาศแล้วล่ะวัดศรีเรื่องวงศ์จะยกให้วัดธรรมกายเพราะว่าไม่มีใครดูแลได้ถ้าเกิดลูกศิษย์อาตมาเลขาอาตมาอยู่ก็ให้ดูแลไปถ้าเกิดเพิ่นศึกไม่รู้จะใครจะดูแลอาตมาก็บอกแล้วแหละแต่วัด
อาจารย์พระครูจริยสารธรรมเพิ่นมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นมหาปรริญญาเยอะมันก็มีตัวแทนหรอกอาตมาไม่มีอาตมาคุยพูดแล้วเขาก็โอเคอยู่ไม่ออกอาตมาก็มักแต่งตัวไว้ล่ะยิ้มอุ้มผ้าไตทอดผ้าไตยิ้มเปื่อยแสดงว่าเข้ากันได้บางที่บ่เอาเด้มักมวนวัดศรีนวงศ์กับไม่มีเหล้าไงปลอดเหล้าเข้าบุญไม่ขาดเนื้อเบื่อปลาเราทำมาแล้วไงวัดอื่นไม่ได้เด้วัดอื่นเนี่ยวัวถึงมวนตัวเห็นไหมวัดจอมณีเห็นไหมเก็บหลังคาละ100จ้างมาลำมาเล่นเลยบางบ้านเก็บ250นะอย่างวัดพวนสว่างใกล้ๆวัดป่าจะทำนั่นจ้างมาลำมา330,000เก็บบ้านละ1,000 กว่าบาทบางคนไม่ได้ฟังก็โดนเก็บเลยนะโยมเอามาเยอะเด้อเสร็จแล้วก็อย่าใส่หมดนะเหลือไว้ให้วัดป่าบางเด้อค่าไฟเดือนหน้าไม่มีเด้อนะ อาตมาเนี่ยนอนตายตาหลับแล้วค่าไฟเดือนหน้าเดือนมีนามีค่าไฟแล้วแมนถูกต้องลง MOU นะอาจารย์ในรถผมลง MOU ไม่ออกสนับสนุนโอ้ยย้ายไม้100 บาทอู่อรไทยชายา100 บาทร้านบางทองฟาร์มาซี 1,500 บาทสนับสนุนโดยทำอย่างอาจารย์ในพิษโสพารามนะ เพื่อนอยู่ได้อยู่โยมก็ต้องมีสัจจะด็อกเตอร์บุญยวัฒน์บุญทวงศ์300 บาทพ่อชาติชายแม่อะไรนะพ่อมาปุย500 บาท อาตมาเขียนไม่หมดแล้วเด้อโยมเด้อแล้วจะอัดเป็นสปอร์ตเลยตลอดชีวิตมันนะบอกไม่ได้ทวงอาจจะมาเล่าให้ฟังเฉยเอาคนฟังก็ต้องตอบบุญแทนคุณเด้อถึงวันเวลารับ3 คนสุดท้ายรับพรเด้อแม่อันนี้แม่อะไรมาแม่เทียมภูษาโอ้แม่เทียมเนี่ยทำเป็นพันเลยนะค่ายาอาตมา 3,500 บาทหมอบอกว่าให้เอาเดือนหน้ามาตรวจอาตมานัดหมอบอกอาตมาขอ2 เดือนหมอบอกเอาเดือนเดียวมาตรวจมานัด2 เดือนถ้ามา2 เดือนอาตมาก็เสียเปรียบหมอเตะแม่พอตรวจหมอเจาะโน่นเจาะนี่ฟาดเรา3,900ใครจะหาเงินให้หมอทันล่ะอาตมาก็เลยอาจารย์นี่ฉลาดไปนะเอาก็เป็นพระตัวสอนคนไม่ใช่สอนแมวปกติหมอนัดอันนี้นัดหมอ รับพรเด้อกาแฟอะไรต่างอ้าวแม่ครัวกาแฟตื่นหรือยังตี 5เด้อเหลือเวลาอีกนิดแนวตี 5อย่าให้อาจารย์พระครูจริยสารธรรมขึ้นเราจะจบกัน6 โมงเช้ารับพรนะขอให้ญาติโยมลงทานทุกโรงให้รวยกินไม่หมดจบไม่ไหวเหมือนหลวงปู่ท่อนว่านะเมนบอกกระถาหลวงปู่ท่อนขอให้ลงทานทุกโรงกินไม่หมดจบไม่ไหวใครมาฟังเทศน์ฟังธรรมงวดนี้ขอให้กินไม่หมดจบไม่ไหวในน้ำมีปลาในนามีอะไรโยมมีอ้อยเห็นแต่อ้อยเต็มหมดแล้วก็อนุโมทนาบางส่วนก็ตัดไม่ทันตอนนี้ไปขอเป็นการบ้านนะโยมขอให้ญาติโยมตั้งใจมีสติเด้อสถานการณ์บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ดูโลกดูสังคมเด้ออย่าไปกระต่ายตื่นตูมอย่าไปเติมน้ำมันเยอะเติมหน่อยๆก็พอละอย่าไปเห็นก็ปลูกอ้อยก็ปลูกอ้อยตามเขาเวลาอ้อยตัดไม่ทันก็ร้องไห้ร้องห่มถ้าคนซื้ออ้อยมีเงิน100 ล้านซื้อหมดก็ล้านเขาก็หยุดแล้วก็ไม่มีเงินซื้อถ้าเกิดซื้อเอาไม่ล่าดาบนั่นคือเราก็ต้องรู้จักกาลเทศะทำพอดีพอประมาณพ
พอประมาณเราพอกำลังเราเด้อสาสาโนปฏิปฏินี่แหละจะทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่เรามีพระพุทธเจ้าเป็นครูเป็นอาจารย์ก็ต้องฉลาดทานศีลภาวนาคือพัฒนาจิตให้ขาวทุกคนทุกท่านเนาะอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสเมจตุสัพเพเรนตุสังกปาจันโทปนลาโสยธานิโชติลาโสยธาสัพพิติโยวิวัตถุสัพปโลโควินัสสตุมาเตภวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสิริจังมุทธาปัจจยจตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลังสาธุ รูปต่อไปกราบนิมนต์พระครูจริยะสารธรรมขึ้นสู่ธรรมาสน์ปิดธรรมาสน์ล้างธรรมาสน์ภาษาวัดปากเรียกว่าล้างธรรมาสน์โอ้อาบน้ำแล้วป่ะน่ะกินอินเดีย อินเดียแม่ชีเด้ออย่าไปผัดกะหล่ำปีให้ท่านฉันเด้อท่านไปฉันเด้อว่าอยู่อินเดียฉันทุกวัน เอาไม้เด้อไม้ตัวนั้นตัวดำคุกเข่าขึ้นใครหลับก็มาเด้อพระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมผอ.สถานีวิทยุ FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์เพิ่งกลับมาจากอินเดียหมาดอุ่นๆเลยเอาบุญมาฝากญาติโยมตั้งใจกราบพุทโธเมนาโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอารัตนาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกันพระมาดังจาโลกาทิปติสัมปติกาตอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาตาสันติตาสันตาปาราชาคาชาติกาเฮเสตุธรรมังอนุกรรมปิมังประชางกราบนิมนต์เจ้าค่ะกับขอโอกาสพระเถรานุเถระได้แสดงธรรมปิดท้ายรูปสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังปูเชมิธัมมังปูเชมิสังฆังปูเชมิขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยน้อมถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจริญในธรรมญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านทั้งที่มาร่วมฟังธรรมโต้รุ่ง
อยู่วัดป่าศรีอภัยวันแห่งนี้ และผู้ฟังทางบ้านโยมนั่งตามสบายนะ เบื้องต้นไปกราบพุทธสังเวชนียสถานเพิ่งกลับมาประเทศอินเดียเนปาลทุกบุญที่ได้ไปไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาก็ขอแบ่งบุญทุกบุญนะโยมนะให้โยมที่ไม่ได้ไปที่รวมติดตามได้มีส่วนแห่งบุญนั้นโดยทั่วกันนะอาตมาได้รับนิมนต์ตั้งแต่ยังไม่ไปอินเดียโดยการประสานงานของท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์และกองงานเลขาเขาก็แบ่งงานกันโยมกองงานเลขาเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองคือทั้งฝ่ายธรรมยุทธและมหานิกายท่านก็เตรียมงานใหญ่ในวันนี้เนี่ยเป็นงานใหญ่ฉลองเจดีย์มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเขาก็นิมนต์พระซึ่งเป็นผู้ใหญ่ผู้ปกครองในพื้นที่จังหวัดเลยทั้งสองอาตมาก็มีฎีการับนิมนต์เขาไว้ด้วยในวันนี้วันที่24วันที่23ก็รับนิมนต์อาจารย์พระครูอุดมว่ามีเทศสอดแจ้งว่าอย่างนั้นก็เลยบอกว่าผมจะมาทันหรือเปล่าไม่รู้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะว่าไปประเทศอินเดียมันพร้อมที่จะเลื่อนเวลาอยู่ตลอดเวลาโยมอาตมามาถึงเมืองไทยแล้วโอ้ยทำไมมันง่ายแท้ยื่นหนังสือใบหนังสือเดินทางเขาบอกว่ามองกล้องสแกนปื๊ดออกเลยไปอยู่เนปาลอินเดียตรงประตูทางเข้าโยมเขารอกันเนี่ยขณะหนึ่งบอกรอผมรอพระบอกว่า8 ชั่วโมงแล้วท่านอาจารย์รอตั้มประทับให้เข้าข้ามประเทศเนี่ยนะเนปาลกับอินเดียอยู่ฝนก็ตกบัดนี้ตรงนั้นก็เละทหารก็ดุจักว่าหายอย่างกระโดดกระเดียนเขามีทหารคุมข้ามฝั่งกันนะจักว่าหายยังไม่ให้ลงให้นั่งอยู่บนรถคนรถก็ประหยัดแอร์ไม่คือบ้านเราได้เลยเนี่ยดับเครื่องดับแอร์พร้อมเลยเนี่ยคนก็ขังอยู่ในนั้นเนี่ยโอ้ยนั่นจะเป็นคักเนาะถ้าไม่มีความศรัทธาตั้งมั่นอย่างพระครูอุดมเขาบอกอาตมาไปครั้งเดียวก็พอแล้วล่ะครั้งเดียวพอเลยอาตมายังไม่พอนะเนี่ยปรารถนาครั้งเดียวก็ได้ไปครั้งเดียวนะอาตมาบอกมีกี่ครั้งก็ไปว่าแต่มีเจ้าภาพเนี่ยใครมีเจ้าภาพใครชวนไปหมดไปกราบครั้งนี้ก็ได้ไปกราบพุทธสังเวชนียสถานแบบดื่มด่ำนะโยมต้องพูดคำว่าดื่มด่ำเพราะว่าได้ไปเจอของฝ่ายทางราชการที่พระท่านเนี่ยอาตมาเนี่ยต้องเปลี่ยนเที่ยวเครื่องบินเพราะว่าได้ไปเจอกลุ่มของพระไทยซึ่งไปในนามของกรมการศาสนามีพระจังหวัดเลย1 รูปเจ้าอาวาสวัดศรีหนองหินท่านก็ไปในกลุ่มแล้วนะเขาไปกัน10 วันงบประมาณเยอะนะของหลวงนี่ก็สุดท้ายวันสุดท้ายนี่ไปนอนโรงแรมไปเจอกันที่ประเทศเนปาลสถานที่ประสูติมีพระหลายรูปเข้ามาทักทายในระหว่างที่ฉันอาหารฉันภัตตาหารอยู่ในพื้นที่ห้องอาหารโรงแรมได้เห็นพระเผยแผ่พระที่ทำงานหลายรูปก็มาทักทายใช่อาจารย์นิรุตใช่อาจารย์พระครูจริยสารธรรมวัดป่าจริยธรรมไหมเขายังไม่แน่ใจเพราะหน้าอาตมาอาจจะเปลี่ยนไปหรือตัวท้วมหรือเปล่าหน้าบวมๆนะอาจารย์พระครูอุดมบอกผมเป็นเบาหวานสั่งลูกศิษย์ไว้เรียบร้อยไม่รู้ใครจะไปก่อนใครนะ
เพราะชีวิตเรามันไม่แน่นอนอยู่อาตมาเข้าไปดูประวัติเรื่องราวของหลวงปู่ท่อนวันนี้ขออนุญาตเอาข้อมูลเรื่องของเจดีย์มานำเสนอด้วยจะได้รับสาระอันเป็นประโยชน์เพื่อที่จะได้ประทับตึงไว้ในจิตในใจแล้วก็บันทึกการถ่ายทำออกอากาศไว้ว่าคืนวันที่ 23 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 24 มีนาคม 2569 เราได้มาทำบุญฉลองเจดีย์ใหญ่เรียกว่ามหาเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลไปดูข้อมูลเดิมท่านตั้งเป็นมหาเจดีย์ศรีอภัยวรรณนะทีนี้ทำไมถึงตั้งอาจจะมีชื่อของหลวงปู่ตอนที่ท่านมรณภาพไปแล้วก็มาตั้งใช้ชื่อของหลวงปู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะไม่เปลี่ยนละมั้งของพระครูอุดมวัดเจดีย์อะไรนะพระมหาเจดีย์ศรีสงครามใช่ไหมไม่ใช่เจดีย์ศรีอุดมวงศ์ไม่ได้นะฮะไม่ตอนที่ท่านไม่อยู่แล้วไงจะไปเปลี่ยนนะตอนที่ท่านไม่ใช่พูดแช่งกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวอาตมาจะพูดโยงเข้าไปว่าทำไมเขาถึงสร้างเจดีย์เจดีย์นี่มีความหมายอย่างไรต้องขออนุญาตต้องมีข้อมูลแล้วก็อ่านข้อมูลอย่างไม่มีใบลานแต่มีคัมภีร์แต่มีเอกสารหนังสือเตรียมมาอย่างดีอ่านให้ฟังพูดให้ฟังถึงความหมายของเจดีย์ในศาสนานี้เพราะนั้นเจดีย์เนี่ยเป็นที่เคารพโยมเป็นที่เคารพนับถือลำลึกถึงคุณความดีของผู้ที่มีอุปการะคุณโดยเฉพาะแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นบรมครูเป็นอาจารย์ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะเนี่ยผู้ประเสริฐสูงสุดที่ได้รับการยอมรับเคารพนับถือจากบรรดาหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้รับการยกย่องเหมือนกับหลวงปู่ได้สร้างเจดีย์ไว้เพื่อเคารพในพระรัตนตรัยคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในขณะเดียวกันเมื่อท่านละสังขารไปแล้วคุณงามความดีของท่านยังปรากฏชัดแก่เราท่านชาวจังหวัดเลยและทั่วโลกนะอาตมาไปที่อินเดียแล้วพูดให้พระฟังว่าเดี๋ยวผมกลับไปนี่จะไปร่วมงานฉลองมหาเจดีย์ของหลวงปู่ท่อนวัดป่าศรีอภัยวันโอ้ยผมก็เคารพท่านเคยมาเทศที่นั่นที่นี่นี่นะคำพูดของท่านที่เทศง่ายๆที่จำกันง่ายๆท่านบอกว่าท่านจะมักพูดกล่าวคำสอนว่าอย่าไปรีบอย่าไปเร่งอย่าไปเคร่งอย่าไปเครียดให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆเวลาจะได้มันมาเองนั่นแหละอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปยึดมั่นในสิ่งใดๆแล้วก็เน้นในการสำรวมจิตของตนเองหลวงปู่ท่อนญาณวิโรหรือว่าพระราชญาณวิสุทธิโสพลเป็นพระวิปัสสนาจารย์ในยุคที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยผู้คนรู้จักว่าเป็นครูบาอาจารย์ภาคอีสานเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่คำดีประภาโสท่านเป็นผู้สร้างวัดป่าวัดศรีอภัยวันแล้วก็เป็นผู้นำในการสร้างมหาเจดีย์หลังนี้ที่สำคัญที่เรากำลังนั่งกันอยู่นะเบื้องหน้าของญาติโยมอาตมานั่งอยู่เบื้องล่างนะแล้วก็ถ่ายทอดออกไปให้ชาวโลกได้เห็นได้ทราบได้รู้ท่านเกิดเมื่อวันที่3 พฤษภาคมพุทธศักราช 2471ที่บ้านห้วยทรายอำเภอคำชะอีจังหวัดนครพนมอุปสมบทหรือว่าบวชเป็นยติเป็นพระสายธรรมยุทธโดยมีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นพระอาจารย์ถ่ายทอดข้อวัดปฏิบัติตั้งวัดมาปี 2500 คณะศรัทธาได้นิมนต์หลวงปู่ท่อนไปอยู่
ที่ป่าช้านาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยซึ่งต่อมาก็ได้สร้างแล้วก็พัฒนาเป็นวัดศรีอภัยวันแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยหลวงปู่ท่อนเป็นพระสงฆ์ที่เคร่งครัดในธรรมวินัยแล้วก็มีเมตตาสูงแล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเมืองเลยแล้วก็สาธุชนทั่วประเทศโดยท่านมีชื่อเสียงทางด้านการสอนวิปัสสนากรรมฐานหลวงปู่ท่อนเป็นผู้ที่เริ่มแล้วก็ดำเนินการสร้างมหาเจดีย์ศรีอภัยวันนะชื่อเดิมนะปัจจุบันนี้ชื่อมหาเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลนะโดยนามของท่านภายในวัดศรีอภัยวันแห่งนี้เพื่อใช้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนโดยองค์เจดีย์มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่สวยงามแล้วก็ผสมผสานความร่วมสมัยเดี๋ยวอาตมาจะพูดถึงเจดีย์ให้โยมฟังนำข้อมูลเจดีย์มาอ่านให้โยมฟังต้องขออภัยที่จำเป็นที่จะต้องอ่านจำไม่ได้หมดพูดไปเรื่อยๆไม่ได้นะเพราะมันมีหลักฐานความเป็นมาเพราะนั้นเนี่ยเพื่อนมันมาอ่านหนังสือให้ฟังบ่ดิเว้ยพวกเจ้าเวลาให้ไปอ่านเจ้าก็ไม่อ่านอีกวะเนี่ยเนาะโอ้ยอ่านแล้วง่วงนอนคนว่า เป็นยานอนหลับอย่างดีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าหลวงปู่ท่อนนี่ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่7 เมษายน 2561นะที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธสิริอายุรวมได้ตอนนั้น89 ปีโยมแล้วก็69 พรรษานะอันนี้อาตมาให้เราลำลึกถึงครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่บวชมานานในพุทธศาสนาเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาเห็นไหมอาตมาไปประเทศอยู่ต่างประเทศพูดถึงคนก็รู้จักเป็นครูบาอาจารย์ที่โด่งดังสมัยท่านมีธาตุขันธ์ดีอยู่ท่านเคยมาที่วัดผมบ้านผมนะเคยมาที่จังหวัดเคยมาที่นี่อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทำความรู้จักและเข้าใจในเรื่องของเจดีย์วัตถุประสงค์ในการสร้างเจดีย์เอาเป็นภาพรวมของพุทธศาสนาเราเลยนะประวัติความเป็นมาและการเป็นอยู่โยมก็ฟังนี่ออกวิทยุด้วยแล้วก็ออกโซเชียลจำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานมายืนยันอาตมาได้นำข้อมูลที่ครูบาอาจารย์หลวงท่านพระอาจารย์มหาสมจินสมมาปัญโยมาเป็นข้อมูลเป็นหลักฐานขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านรวบรวมไว้ดีแล้วคำว่าพุทธประสงค์โยมอย่างที่อาตมาไปพุทธสังเวชนียสถานเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องในนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาตมาจะมาสรุปช่วงท้ายแต่ขอเอาข้อมูลที่ได้มาจากการรวบรวมเรียบเรียงไว้ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าพุทธประสงค์ก็หมายถึงพุทธประสงค์ที่จะรักษาประเพณีของชาวพุทธในคราวเมื่อใกล้ที่จะปรินิพพานขณะที่พระพุทธเจ้าประทับบรรทมระหว่างสาระทั้งคู่ณสารวโนทยานกรุงกุสินาราพระอานนท์ก็ได้กราบทูลถามถึงวิธีปฏิบัติในพระพุทธสรีระหลังจากปรินิพพานพระพุทธเจ้าในตรัสตอบว่ากษัตริย์ผู้เป็นบัณฑิตพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตกหบดีผู้เป็นบัณฑิตเลื่อมใสในพระตถาคตจะพึงปฏิบัติในสรีระของตถาคตเหมือนที่เขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อพระอานนท์กราบทูลถามว่าเขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดินั้นอย่างไรพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบว่าเขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ครั้นพอห่อแล้วก็ซับด้วยสำลีครั้นซับแล้วด้วยสำลีแล้วก็ห่อด้วยผ้าใหม่โดยอุบายอย่างเนี้ย
เขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้า500 คู่ แล้วก็เชิญลงในรางเหล็กที่มีน้ำมันบรรจุเต็มอยู่แล้วก็ครอบด้วยรางเหล็กอีกใบหนึ่งวางบนเชิงตะกอนหรือเรียกว่าจิตกาทานที่ทำด้วยดอกไม้นานาชนิดถวายพระเพลิงพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิสร้างพระสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิเอาไว้ในทางใหญ่4 แพร่งดูก่อนอานนท์เขาปฏิบัติในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างนี้พึงปฏิบัติในพระพุทธสรีระเหมือนอย่างพระเจ้าจักรพรรดิพึงสร้างพระสถูปของตถาคตไว้ในทางใหญ่4 แพร่งเราชนผู้พวงมาลัยดอกไม้ของหอมหรือว่ากราบไหว้หรือว่าทำจิตให้เลื่อมใสในพระสถูปนั้นข้อนั้นก็จะได้รับประโยชน์ได้รับความสุขตลอดกาลนานนี่พระองค์ได้ตรัสไว้อย่างนี้นอกจากนี้เนี่ยพระพุทธเจ้ายังได้ตรัสถึงบุคคล4 ประเภทซึ่งเป็นผู้สมควรแก่การสร้างสถูปเอาไว้เพื่อบูชาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า1นะพระปัจเจกพุทธเจ้า1พระสาวกของพระพุทธเจ้า1และพระเจ้าจักรพรรดิอันนี้ข้อมูลเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันว่าสถูปหรือว่าเจดีย์ในพระพุทธศาสนานี้เป็นพุทธประสงค์โดยตรงแล้วก็พอได้กล่าวได้ว่าประเพณีนี้นิยมในการสร้างพระสถูปเจดีย์นั้นเนี่ยมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้นแล้วก็นิยมสร้างกันมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่แม้แต่ในคราวที่พระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาได้ปรินิพพานหลังจากทำชาปนกิจสรีระแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยังสั่งให้พระจุนทะและคณะได้สร้างเจดีย์เพื่อบรรจุสารีริกธาตุเอาไว้ที่ประตูพระเชตวันเมืองสาวัตถีและส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้สร้างสถูปเจดีย์บรรจุไว้ที่นาลันทาบ้านเกิดความจริงแล้วประเพณีนิยมในการสร้างสถูปหรือว่าเจดีย์นี้มีมาก่อนพุทธกาลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพยาดำรงราชานุภาพได้กล่าวไว้ในเรื่องตำนานพุทธเจดีย์ตอนหนึ่งพระสถูปนั้นเนี่ยเดิมได้สร้างสำหรับบรรจุพระบรมธาตุตามแบบแผนอันมีประเพณีในมัชชิมประเทศตั้งแต่ก่อนพุทธกาลเข้าใจว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเภทหนึ่งในหลายประเภทที่คนอินเดียในโบราณเนี่ยมักนิยมสร้างโดยเฉพาะแล้วกลุ่มคนที่อยู่ในเชื้อชาติเดียวกันกับพระพุทธเจ้าสันนิษฐานว่าคนกลุ่มสากยะอาจเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับพวกอารยันที่อพยพลงมาจากตอนเหนือของอินเดียแต่ต่อมาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับระบบของสังคมวัฒนธรรมที่อารยันส่วนใหญ่ถือปฏิบัติโดยเฉพาะแล้วการแบ่งชนชั้นทางสังคมออกเป็นวรรณะเนี่ยกลุ่มนี้ก็แยกตัวออกมาเรียกว่าสากยะนี่แหละแล้วก็สร้างวัฒนธรรมประเพณีแบบใหม่ขึ้นมาถือปฏิบัติเป็นกลุ่มของตนเองแต่เมื่อญาติเสียชีวิตก็จะนิยมเผาศพแล้วก็เก็บกระดูกเอาไว้บูชาโดยสร้างที่เก็บซึ่งก็ถ้ามีขนาดใหญ่โตก็จะเรียกว่าสถูปในสมัยก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูให้ดีนะรกรากของความเป็นชาวพุทธของเราเนี่ยที่ปัจจุบันนี้เรายังมีการบรรจุธาตุให้กับพ่อแม่บรรพบุรุษเนี่ยเราสืบสายกันมาอย่างนี้นะให้เราเข้าใจต้นธาตุดั้งเดิมที่เป็นมาการสร้างเจดีย์เนี่ยเป็นประเพณีในพระพุทธศาสนานี้สถูปหรือว่าเจดีย์นั้นในพระพุทธศาสนาถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆก็ต้องเรียกว่าพระสถูปต้องใช้คำว่าพระเนี่ยนำหน้าด้วยเพราะว่าเป็นของสูงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
โดยเฉพาะแล้วการสร้างสถูปหรือว่าเจดีย์เป็นประเพณีของพุทธศาสนิกชนโดยเฉพาะซึ่งไม่ได้มีเฉพาะในสมัยพระโคดมพุทธเจ้าเท่านั้นนะในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆชาวพุทธก็สร้างสถูปหรือว่าเจดีย์เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์เพื่อเป็นที่บูชาสักการะพระสถูปหรือว่าเจดีย์ของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยมีขนาดแตกต่างกันไปฟังสักหน่อยจะได้รู้ว่ามีมาก่อนนานแล้วในคัมภีร์พุทธวงศ์ในพระสุตตันตปิฎกเล่มที่33ใครจะไปดูข้อมูลก็ไปดูเพิ่มเติมได้นี่มีหลักฐานความเป็นมาโยมนักเทศนี่ต้องมีหลักฐานนะมีหลักฐานไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้ไปดูเล่มที่33นะท่านได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหนึ่งนะพระพุทธเจ้าที่ปังกรพุทธเจ้าเนี่ยเคยได้ยินนะที่ปังกรพุทธเจ้าเนี่ยพระชินศาสดาพระนามว่าทีปังกรเนี่ยเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วณนันทารามพระสถูปอันประเสริฐของพระชินเจ้าพระองค์นั้นสูง36โยชน์ณนันทารามนั้นพระสถูปบรรจุบาตรจีวรบริขารเนี่ยโยมจะได้ดูจะได้รู้ว่าทำไมปัจจุบันครูบาอาจารย์เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วเราได้สร้างสถูปเจดีย์ไว้เพื่อสักการะบูชาเนี่ยมีวงมาอย่างนี้แล้วก็เครื่องบริโภคของพระองค์องค์พระศาสดาเนี่ยที่โคนต้นโพนะในการนั้นก็สูงถึง3โยชน์นะพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ทีนี้มาดูพระพุทธเจ้าองค์ที่สองพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกณทัญญะหรือว่าผู้ทรงสิริเสด็จดับขันปรินิพพานณนันทารามพระเจดีย์ของพระองค์ในสูง7โยชน์ณนันทารามนั้นต่อไปพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ามงคล3นะเอาบอกชื่อเป็นเลข1 2 3ด้วยก็ได้3พระพุทธเจ้านามมงคลว่าพระมงคลพุทธเจ้ามงคลพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จดับขันปรินิพพานณพระราชอุทยานชื่อว่าเวสละพระสถูปของพระชินเจ้านั้นสูง30โยชน์เนี่ยมันมีมานานแล้วโยมณพระราชอุทยานที่ชื่อว่าเวสละ4พระสุมนพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านามว่าสุมาณะเนี่ยนะผู้ทรงประยศเสด็จดับขันปรินิพพานที่อังคารามพระสถูปของพระชินเจ้านั้นสูงถึง4โยชน์ที่อังคารามนั้น5พระเรวตะพุทธเจ้าพระเรวตะพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วพระอธิธาตุแตกกระจัดกระจายไปไม่รวมเป็นแห่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานในนานาประเทศ6พระโสภิตะพุทธเจ้าพระโสภิตะพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จดับขันปรินิพพานแล้วเนี่ยพระอธิธาตุของพระองค์เนี่ยกระจัดกระจายไม่รวมเป็นแห่งเดียวกันแผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศ7พระอโนมทัสสีพุทธเจ้าเคยได้ยินนะพระชินศาสดาพระนามว่าอโนมทัสสีเนี่ยเสด็จดับขันธปรินิพพานที่ธรรมารามพระสถูปของพระชินเจ้านั้นสูง25โยชน์ที่ธรรมารามนั้น8พระปทุมุตระพุทธเจ้าพระปทุมุตระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จดับขันปรินิพพานแล้วเนี่ยพระอธิธาตุของพระองค์เนี่ยกระจายไม่รวมเป็นแห่งเดียว9พระนารถพุทธเจ้าพระชินเจ้าผู้ประเสริฐนามว่านารถเสด็จดับขันธปรินิพพานที่สุทัสสนครสถูปนั้นประเสริฐสูงถึง4โยชน์ที่สุทัสสนครนั้น10พระปทุมุตระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้มีองค์เดียวนะโยมนะพระพุทธเจ้ามีหลายองค์นะพระชินพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตระเสด็จดับขันธปรินิพพานที่นันทารามพระสถูปอันประเสริฐของพระองค์ในสูง12โยชน์11พระสุเมธพุทธเจ้าพระสุเมธพุทธเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานแล้วเนี่ยพระอธิธาตุของพระองค์กระจัดกระจายไม่รวมเป็นแห่งเดียว
แผ่ไปประดิษฐานอยู่ในนานาอารยประเทศทำไมต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มา เพราะเราจะได้รู้ว่าพอมาถึงพระโคตมะพระโคดมของเราเนี่ยจะได้รู้ว่าเอ้าทำไมบอกอุลังคธาตุก็มาอยู่ตรงนี้ประเทศไทยนี้อย่างนี้เป็นต้นนะจะได้รู้ความหมายว่าสร้างเจดีย์ไว้ในพุทธศาสนาที่ใดทำไมถึงเรียกพระบรมสารีริกธาตุได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุให้รู้ว่าพุทธเจ้าชื่อว่าสุชาตะพุทธเจ้าองค์ที่12เนี่ยเมื่อเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เสลารามแล้วเนี่ยพระเจดีย์ของพระศาสดาสูง3 ขาวุธ13พระปิยทัศน์ศรีพระเจดีย์สูง3 โยชน์อันนี้พูดง่ายๆเร็วๆนะ14พระอัฏฐทัศน์ศรีพุทธเจ้าอันนี้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระอธิธาตุของพระองค์เนี่ยกระจัดกระจายไม่รวมเป็นแห่งเดียวกัน15พระธรรมทัศน์ศรีพุทธเจ้าพระมหาวีระนามว่าธรรมทัศน์ศรีนี้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่เกสารามพระสถูปอันประเสริฐของพระองค์นั้นสูงถึง3 โยชน์16พระสิทธัตถะพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะทรงเป็นมุนีผู้ประเสริฐเสด็จดับขันธปรินิพพานที่อโนมารามพระสถูปอันประเสริฐนั้นสูงถึง4 โยชน์17พระติสสะพุทธเจ้าอันนี้พระสถูปสูง3 โยชน์ที่นันทาราม18พระปุษสะพุทธเจ้าอันนี้อธิธาตุกระจัดกระจายไปในประเทศต่างๆ19พระวิปัสสีพุทธเจ้าอันนี้เมื่อเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่สุมิตารามแล้วเนี่ยพระสถูปอันประเสริฐของพระองค์เนี่ยสูงถึง7 โยชน์อันนี้7 โยชน์พระองค์นี้ต่อมาพระสิขีพุทธเจ้าทรงเป็นมุนีผู้ประเสริฐเสด็จดับขันธปรินิพพานที่อัฏสารามพระสถูปอันประเสริฐของพระองค์เนี่ยสูงถึง3 โยชน์21พระเวสสภูพุทธเจ้าพุทธเจ้าไม่ได้มีองค์เดียวอันนี้อัฐิธาตุพระบรมสารีริกธาตุเสด็จไปในประเทศต่างๆกระจัดกระจายไป22กักกุสันทพุทธเจ้าอันนี้พระอัฐิธาตุของพระองค์พระสถูปอันประเสริฐนั้นบรรจุไว้สูงถึง1 ขาวุธเนี่ย23พระโกนาคมนาพุทธเจ้าอัฐิธาตุของพระองค์เนี่ยกระจัดกระจายไปไม่รวมเป็นอันเดียว24พระกัสสปะพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่สัตยารามพระสถูปของพระจินเจ้าเนี่ยสูงถึง1 โยชน์โยชน์หนึ่งเท่าไหร่โยมกี่กิโล16 กิโล25พระโคดมพุทธเจ้าพระโคดมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วพระอธิธาตุของพระองค์เนี่ยกระจัดกระจายไม่รวมเป็นแห่งเดียวแผ่ไปประดิษฐานในนานาอารยประเทศพระพุทธเจ้าพระองค์ใดที่อธิธาตุกระจัดกระจายไม่รวมเป็นแห่งเดียวกันเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นนับว่ามีพระบารมีแผ่กว้างไปกว้างใหญ่ไพศาลอนุเคราะห์แก่ชาวโลกได้ทั่วถึงมากกล่าวเฉพาะพระโคดมพุทธเจ้าพระองค์นี้ของเราเนี่ยนะพระองค์นี้นะเมื่อพระมหากัสสปะรวมพระอธิธาตุหรือว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมาไว้ในที่เดียวกันก็คือที่กรุงราชคฤห์นะครั้นพอถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยพระองค์ก็รับสั่งให้สร้างสถูปเจดีย์84,000 องค์เนี่ยที่อาตมาเดินทางไปพุทธสังเวชนียสถานไปกราบที่ใดก็ตามจะมีเสาอโศกนอนอยู่ก็มีโยมบางที่นี่อาตมาไปเห็นอยู่ในหมู่บ้านเขาทำครอบไว้ชาวอินเดียไม่รู้ว่าอะไรแต่มีลายลักษณ์อักษรว่าเป็นสร้างไว้ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยอาตมาไปกรุงเทวทหะไปทั้งฝ่ายแม่ไปทั้งสากยะตระกูลฝ่ายพ่อแล้วก็ไปตรงที่ประสูติอยู่ตรงกลางนะที่มายาเทวีตรงนั้นนะ
เสาอโศกของพระเจ้าอโศกอาตมาก็ไปสวดมนต์รำลึกถึงแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งสมาธิในอาคารมายาเทวีตรงนั้นด้วยถือว่าเป็นบุญมากเลยโยมแบ่งบุญให้โยมได้อนุโมทนาด้วยนะกลุ่มพระกลุ่มใหญ่ไม่ได้มีโอกาสแบบอาตมาเลยเข้ามากลุ่มใหญ่เข้าไปไม่ได้อาตมาเข้าไปนั่งกลุ่มเล็กๆนั่งอยู่ในนั้นจนแขกสะกิดออก ยามนะเขาสะกิดออกถึงเวลาปิดแล้วเนี่ยไปแบบอาตมานี่ไปไม่ได้ไปแบบถั่วชะโงกนะไปแบบไปกราบพุทธสังเวชนียสถาน ถ้าเรายิ่งเรารู้เรื่องราวรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เรายิ่งจะมีความเคารพรับเลื่อมใสศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่งรวมถึงพระธรรมและพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยบรรจุพระอธิธาตุของพระสมณโคดมพุทธเจ้าประชาชนในชมพูทวีปก็ได้บูชาสักการะได้ร่วมบุญกันทั่วไปเลยเนี่ยต้องรำลึกถึงเนี่ยผู้ที่สร้างเจดีย์ผู้ที่สร้างวัดไว้ 84,000 วัดเนี่ยพระเจ้าอโศกมหาราชที่เราค้นพบเนี่ยค้นพบหลักฐานของพระเจ้าอโศกมหาราชที่สร้างเสาอโศกไว้เนี่ยเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ8 แห่งนะตอนแรกที่เริ่มแบ่งกันนะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุกษัตริย์ในแคว้นต่างๆได้ทราบข่าวการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าต่างก็ส่งทูตไปที่กรุงกุสินาราแคว้นมัลละเนี่ยเพื่อขอส่วนแบ่งแห่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเมื่อถวายพระเพลิงของพระพุทธสรีระเสร็จแล้วเนี่ยทูตจากเมืองต่างๆก็ยินยอมพร้อมใจกันให้โทนพราหมณ์ได้ทำหน้าที่ประสานนะเกิดประสานสัมพันธ์กันตอนนั้นจะแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุโทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุท่านได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายขอจงฟังคำข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียวพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายตรัสสรรเสริญขันติความอดทนการที่เราจะแตกสามัคคีกันเพราะส่วนแบ่งแห่งพระบรมสารีริกธาตุนี้ไม่ดีเลยขอให้เราทั้งหลายเนี่ยยินยอมพร้อมกันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น8 ส่วนตอนนั้น8เมืองใหญ่ๆนะมี8 เมืองใหญ่ๆขอพระสถูปจงแพร่หลายไปในทิศทั้งหลายคนที่เลื่อมใสพระพุทธเจ้ามีอยู่เป็นจำนวนมากจะเห็นว่าเวลาอาตมาไปในสังเวชนียสถานทั้ง4นะที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่ปรินิพพานที่แสดงปฐมเทศนาโยมนั่งรถเป็นวันเลยนะนั่งรถหลายชั่วโมงมากเพราะนั้นเนี่ยมีผู้ที่เคารพนับถือพระพุทธเจ้าไปที่ใดยังความเลื่อมใสศรัทธาให้เกิดขึ้นสอนธรรมะแก่ผู้คนออกจากทุกข์เพราะนั้นเนี่ยการที่จะเก็บพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่ใดที่เดียวนั้นไม่ควรที่จะกระจัดกระจายไปมีชาวพุทธไปที่ไหนเนี่ยเห็นไหมเมื่อไม่นานมานี้ที่อาตมาไปแห่พระบรมสารีริกธาตุกันที่ภูกระดึงเนี่ยก็ได้มาจากศรีลังกาคนศรีลังกาแบ่งให้ของอาจารย์มหาวิชัยญาณมุนีมหาเจดีย์กำลังสร้างได้พระบรมสารีริกธาตุมาแล้วกำลังสร้างมหาเจดีย์เนี่ยต่อไปเราก็จะได้ไปกราบที่นั่นอีกเนี่ยเห็นไหมชาวพุทธอยู่ที่ไหนก็นำบรรจุสิ่งที่ดีงามพระบรมสารีริกธาตุไว้พระเจ้าอาชาติศัตรูแห่งแคว้นมคธได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่กรุงราชคฤห์แบ่งเป็น8 ส่วนเนี่ยนะกษัตริย์นิจฉวีแห่งแคว้นวัชชีก็ได้ทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่กรุงเวสาลีกษัตริย์สักยะแห่งแคว้นสักกะก็ได้ทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ในกรุงกบิลพัสกษัตริย์ถูลีแห่งอัลลักกัปปะก็ได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ที่เมืองอัลลักกัปปะนี่เห็นไหม5
กษัตริย์โกริยะแห่งรามคาม ได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ในเมืองรามคาม 6. เจ้าผู้ครองนครเวททีปกะได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ในเมืองเวททีปกะ 7. กษัตริย์มัลละแห่งแคว้นมัลละฝ่ายเหนือได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ในเมืองกุสินารา 8. กษัตริย์มัลละแห่งแคว้นมัลละฝ่ายใต้ ก็ได้กระทำสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ในเมืองปาวานี่เห็นไหม8 เมืองนะโยมแต่ละเมืองนี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะนั่งรถจนเมื่อยอะโยม นั่งรถไปเนี่ยเรียกว่าตามรอยพระศาสดาเนี่ยนะจริงๆแล้วต้องใช้ว่าตามรอยบาทเพราะอะไรพระพุทธเจ้าในเวลานั้นพระองค์ไม่มีรถขี่เหมือนอาตมาไปนี่นะพระองค์ทรงพระดำเนินไปใช่ไหมเดินไปตามรอยบาทพระศาสดาทีนี้ผู้แบ่งโทนพราหมณ์เนี่ยนะได้กระทำสถูปบรรจุธนานเอาไว้อีกเดี๋ยวที่ตวงนะใช้ตวงพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเป็นที่สักการะบูชาแห่งกษัตริย์โมริยะได้กระทำสถูปบรรจุพระอังคารเอาไว้อีกที่เก็บเท่าเนี่ยเห็นไหมเอาไว้ในเมืองปิพลิวันเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นความสำคัญของสถูปหรือบ้านเราเรียกว่าเจดีย์นี่แหละโยมนี่เรามาฉลองเจดีย์กันนะเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่รีบกลับก็อยู่ก่อนก็ได้ก็จะมีพระผู้ใหญ่ท่านมาอีกร่วมอีกอยู่แล้วไปนั่งสลึมสลือให้เขาดูก่อนว่าเราฟังเทศทั้งคืนแล้ว ทำมันเป็นอึมๆอำๆให้เขาดูก่อนว่าเราฟังเทศทั้งคืนแล้ว รอร่วมเพราะว่าอาตมาก็จะร่วมแล้วเนี่ยมาได้2 งานเนี่ยอาตมาเนี่ยมาเทศแล้วก็มาร่วมเนี่ยมาร่วมกิจกรรมในช่วงกลางวันที่จะมีครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่มาอันนี้ให้เห็นว่าการจัดพิธีฉลองมาดูในครั้งพุทธกาลก่อนนะเขาฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะตลอดระยะทางตั้งแต่กรุงกุสินาราถึงราชคฤห์เลยทีเดียวนะนับว่าเป็นระยะทาง25 โยชน์เลยพระองค์ได้ทรงสร้างสถูปพระบรมสารีริกธาตุไว้อย่างดีเรื่องนี้น่าศึกษานะแล้วก็ฟังว่าตำนานบอกว่าพระมหากัสสปะเถระได้ถวายคำแนะนำแก่พระเจ้าอาชาติศัตรูไว้ให้ดำเนินการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุอีก7 ส่วนที่ได้แจกจ่ายไปตามเมืองต่างๆนั้นมารวมกันบรรจุเอาไว้ในกรุงราชคฤห์เพื่อป้องกันอันตรายอันจะเกิดขึ้นโดยพระมหากัสสปะรับภาระที่จะรวบรวมเองจากนั้นเนี่ยพระเถระก็ได้ดำเนินการรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุจากราชตระกูลทั้ง7มาประดิษฐานเอาไว้ที่ตะวันออกแล้วก็ทิศใต้ของกรุงราชคฤห์เนี่ยถ้าหากว่าใครไปก็จะได้รู้ว่าตรงไหนมีความหมายอย่างไรนะไม่ใช่ไปเรื่อยๆไปดูแต่ขี้แขกขี้กันอยู่นั่นน่ะนะก็บอกแขกขี้คุยว่างั้นที่โชคก็ถ่ายมาเขานั่งเป็น3 เศร้าเลยทูมเข้าไปโอ้มันนั่งคุยกันถ่ายไปด้วยอยู่ในป่ามีแต่เอาเรื่องพวกนี้มาเล่าเห็นพระครูดมก็ชอบเล่าดีนะว่าเนี่ยจะก็รู้ว่าเขาไปทำไมจะได้มีศรัทธาไม่ใช่โอ้ยเถื่อเดียวก็พอแล้วแหละเข็ดคุณว่าถนนหนทางก็ไม่ดีติดต่ออะไรก็ยากอาตมาไม่ไปแล้วล่ะกลับอยู่บ้านนี่แหละคุณว่ามันต้องมีดีสิเห็นไหมเพราะมันต้องมีดีไม่เหมือนกันแต่ว่ามันต้องมีดียิ่งกว่านั้นอย่างนั้นเขาจะไปทำไมนะหลวงพ่อสมเด็จพระผู้ใหญ่ท่านยังไปเลยอายุมากแล้วท่านยังไปเลยนะไปกราบพุทธสังเวชนียสถานเนี่ยบางองค์ไปเป็นร้อยครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าท่านพระมหากัสสปะเนี่ยอธิษฐานว่าพวงมาลัยอย่าได้เหี่ยวกลิ่นหอมอย่าได้หายไปประทีปอย่าได้ไหม้แล้วก็ให้จารึกเอาไว้ในแผ่นทองว่าแม้ในอนาคตครั้งพระกุมารพระนามว่าอาโศกจักเถลิญถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระเจ้าอาโศกมหาราชเท้าเธอจงทรงกระทำพระบรมสารีริกธาตุเหล่านี้ให้แพร่หลายไปเริ่มมาจาก
พระมหากัสสปะนะโยมนะผู้ที่เห็นว่าจะต้องรวบรวมแล้วก็แจกจ่ายไปแล้วก็เห็นว่ากษัตริย์องค์ไหนพระองค์ไหนจะรักษาไว้อันเนี้ยที่เราไปตามรอยพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ไปเห็นที่อยู่เก่าของพระบรมสารีริกธาตุที่พระเจ้าอโศกได้มาบรรจุไว้ที่วัดต่างๆในวัดศรีอภัยวันเนี่ยท่านก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ตั้งแต่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เมื่อท่านจากไปยังได้เก็บรวบรวมคุณความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระสงฆ์สุปฏิปันโนในพื้นที่จังหวัดเลยบริขารที่ท่านใช้ที่ท่านอยู่ก็เอามาบรรจุมาเก็บไว้ที่ฐานที่เจดีย์ด้านล่างเห็นไหมอันนี้เราต้องรู้ความสำคัญนะว่ามีเจดีย์ที่ปรากฏขึ้นเป็นสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาปัจจุบันนี้หมู่บ้านที่อาตมาเข้าไปที่มีเสาอโศกมีแต่เสานอนอยู่2 ท่อนอยู่คนที่นั่นก็ไม่รู้ว่าชาวพุทธมาทำไมก็มีแต่เรียกไว้แล้วก็มาขอรูปีอยู่นะขอเงินนะเขาเฝ้าไว้ให้เขาทำหลังคาไว้ให้เวลาอาตมาแบ่งรูปีให้เขาอาตมาก็บอกอ้าวดูแลวัดดูแลศาสนาให้ดีนะเหมือนจ้างพวกนี้ให้เฝ้าลูกน้องเอาแจกให้เฝ้าให้ดีผู้ดูแลถ้าไม่มีเขาถ้าเกิดเขาไปทุบทำลายใช่ไหมมีคนมาทุบมาทำลายมาทำให้เสียหายเหมือนคนไทยเนี่ยเวลาไปเที่ยวถ้ำเที่ยวอะไรชอบไปเขียนฝาผนังใส่ชื่อลักษณ์อักษรไว้มันเสียหายหมดนะโยมนะเขารักษาไว้อย่างดียังมีอักษรยังมีร่องรอยของพระเจ้าอโศกได้จารึกไว้ว่าตรงนี้ได้เป็นวัดในพุทธศาสนามาก่อนเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เหมือนกันวัดศรีอภัยวันแห่งนี้นานไปเนี่ยพวกเราล่วงลับจากไปแล้ว100 ปี1,000 ปีมันจะอยู่อย่างนี้ไหมแค่เราอยู่กันมาแค่ไม่ถึง100 ปีนี่ก็ยังเปลี่ยนแปลงยุคสาวๆยุคหนุ่มๆก่อนนั้นเป็นอย่างไรอาตมาเกิดมาครึ่งหนึ่ง50นี่54 ปีเนี่ยอาตมาก็ยังเห็นเปลี่ยนแปลงไปถามเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเกิดมาใหม่เขาก็ไม่รู้เรื่องเลยที่เราเคยพบที่เราเคยเจอมาในอดีตแม้แต่การสัญจรการใช้วัวใช้ควายในการเทียมเกวียนเนี่ยเขาไม่รู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ไปกราบสังเวชนียสถานเขาพาแวะไปลงนี่นะบริเวณนี้มีกองเกวียนวิ่งผ่านร่องหินเป็นรอยอยู่นี่มากี่พันปีมาแล้วเขาก็จะบอกประวัติศาสตร์อันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นประวัติศาสตร์ว่าครั้งที่เขาฉลองมหาเจดีย์วัดศรีอภัยวันเนี่ยแห่งนี้เขามาปฏิบัติธรรมกันซอดแจ้งนะเห็นไหมปฏิบัติธรรมซอดแจ้งนะฉลองเจดีย์ใหญ่กันเนี่ยให้รู้ว่าเจดีย์ในพุทธศาสนานี้ให้เรารู้นะคำว่าเจดีย์เนี่ยดั้งเดิมแล้วเนี่ยก็มีนัยยะกว้างแล้วก็ครอบคลุมนะสิ่งที่ควรเคารพนับถือบูชาหลายอย่างดังที่กล่าวโดยสรุปนะ1. ธาตุเจดีย์ก็สิ่งก่อสร้างที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าหรือว่าพระเจ้าจักรพรรดิ 2. บริโภคเจดีย์สถานที่ที่เป็นสังเวชนียสถานอันเป็นสถานที่สำคัญของพระพุทธศาสนาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าเช่นสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาแล้วก็ปรินิพพานหรือที่เรียกว่าสังเวชนียสถานทั้ง 4 3. ธรรมเจดีย์นี่ก็เป็นธรรมเจดีย์เหมือนกันนะที่บรรจุคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำเป็นประโยคทั้งที่เป็น100 แก้วทั้งที่เป็น100 กองคัมภีร์ในพระไตรปิฎกในอัตถกถาดีกาอนุดีกาต่างๆเรามีสถานที่เผยแพร่ปัจจุบันนี้ถ่ายทอดสดออกไปบันทึกไว้ใน YouTube ตอนนี้อาตมาบรรยายอยู่นี่ก็บันทึกไว้แล้วก็เป็นธรรมเจดีย์อีกอย่างหนึ่งนะเช่นเดียวกันนะต่อไปอย่างที่ 4ก็คืออุเทสิกะเจดีย์ก็คือสิ่งของที่สร้างขึ้นอุทิศพระพุทธเจ้าเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้าไม่กำหนดว่าจะเป็นอะไรเช่นพระแท่นวัชระอาจที่เจดีย์มหาศรีมหาโพธิพุทธคยา
หรือว่าพระพุทธรูปก็ตามเนี่ยพระพุทธรูปที่มีอยู่เนี่ยจัดว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยในย่านนี้เนี่ยจะเห็นว่าเจดีย์เนี่ยมีความหมายกว้างแล้วก็ครอบคลุมถึงสิ่งที่ควรบูชาสักการะทุกอย่างนะไม่ได้หมายถึงสถูปอย่างเดียวนะเจดีย์เนี่ยมีความหมายเป็นอันเดียวกันกับสถูปก็คือธาตุเจดีย์ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระบรมธาตุหรือว่าอัฐิธาตุเพราะนั้นเนี่ยให้เรารู้ว่าเจดีย์ที่เรานั่งอยู่เบื้องหน้าในขณะนี้ที่หลวงปู่ท่านพาสร้างมาตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่จนท่านจากไปแล้วแล้วพวกเราก็มาเสริมมาเพิ่มมาต่อแล้วก็มาร่วมกันฉลองเจดีย์ซึ่งวันนี้ได้นามแล้วว่ามหาเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลซึ่งเป็นเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านเป็นหลักฐานทางพุทธศาสนาเป็นสถานที่อันควรเคารพแก่พุทธศาสนิกชนสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาในแผ่นดินจังหวัดเลยได้ปรากฏได้มีแล้วณสถานที่แห่งนี้แม้การเวลาจะล่วงเลยยาวไปขนาดไหนก็ตามแม้เราจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่กันได้แล้วแต่เราได้มาสร้างความสถาพรแห่งพุทธศาสนาให้บันทึกจารึกดำรงมั่นอยู่ในผืนแผ่นดินจังหวัดเลยแห่งนี้เป็นอุทาหรณ์เป็นพุทธสถานธรรมสถานสังฆสถานเป็นสังฆาวาสเป็นพุทธาวาสเป็นธรรมาวาสให้ผู้คนได้กล่าวถึงให้ผู้คนได้ลำลึกเป็นเกียรติประวัติอันดีงามเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาต่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ตั้งใจมาร่วมกันฉลองมหาเจดีย์แห่งนี้ที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยอำนาจแห่งคุณความดีที่เราได้กระทำบำเพ็ญกันมาตั้งแต่ต้นมีทานมีศีลมีภาวนาที่ทำถูกต้องตรงตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนานี้แล้วจงมารวมกันเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยน้อมเอาคุณความดีของหลวงปู่ท่อนมาเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เสริมสร้างสามารถดำรงชีวิตอยู่ผ่านพ้นอุปสรรคนานานับประการได้ให้พ้นจากทุกข์ดำรงอยู่กับความสุขความสงบจนกว่าจะทำที่สุดแห่งทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานได้ในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกรูปทุกนามเธอ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิใกล้ๆคล้องตีคล้องทั้ง3 บาทเด้อเอากราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันกราบ พุทโธเมนาโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุสาธุญาติโยมก็เดี๋ยวเพิ่นจะแจกนะเด้อนะนั่นเพิ่นนั่งโต๊ะนะอาจารย์ดร.แอลเพิ่นจะแจกกำไรแจกพระโยมเข้าแถวกันแม่ชีอย่าเพิ่งมาแม่ชีโยมไปทางนู้นเลยเดินไปทางไงโต๊ะใส่ก่อนป่ะใส่ก่อนอย่าไปไหนนะคนไหนไปไหนอดเด้อใส่ถวายบูชาธรรมค่าน้ำค่าไฟเดือนหน้าเด้อวัดป่าจะทำไม่มีแล้วแม่ชีคนไหนจะยืมต่อนะ เดี๋ยวอาจารย์เพื่อไปอินเดียหมดเนื้อหมดตัวแล้วแจกเด็กน้อยไปพระราชามหาราชามหาราชินีโอ้ยมีเท่าไหร่ก็แจกแต่จากพิตายากแจกเลยมาถวาย
คนไหนมาไม่ได้ก็ฝากแล้วยอมเด้อโหญาติโยมนี่อาตมาเช็คดูแล้วล้มนอนประมาณ10 คนนอกงั้นชิตังเมว่านะเดินมาด้วยชิยกมือขึ้นชิตังเมชิตังเมชิตังเมข้าพเจ้าชนะแล้วซึ่งความง่วงเหงาเศร้าซึมออกไปจากดวงจิตทำชีวิตให้มีแต่ความสดชื่นเบิกบานและแจ่มใสทุกคนทุกท่านเทินทำไมได้หลายกว่าอาจารย์วะโยมอย่าเพิ่งเอาไปเข้าที่ก่อนนะโยมนะไปเข้าที่ก่อนนะจ๊ะแล้วก็จะเดินเป็นแถวมาเงี้ยใส่บาตรก่อนนะค่อยกลับเด้อหรือใครถวายทักขินาทานก็ไปฟังเทศเปลี่ยนธรรม9 ประโยคไปทางฟังเทศใครอยากฟังเทศพระพรหมก็อยู่ฟังเด้ออาตมาก็จะกลับก่อน ไว้ตั้งแต่กี่ชั่วโมง12 18 ชั่วโมงอาตมาไม่ได้นอนนะยาย18 19เบาหวานขึ้น500แล้วเดี๋ยวก็แอดมิดเอาไว้ได้เดือนคนละพันได้ค่าไฟเดือนหน้าเด้อเมื่อกี้ทำบุญสถานีไปญาติโยมทำบุญมาได้50,000 60,000 บาทผมวานไปดูคอมมาละ30,000จะไปซื้อคอมพิวเตอร์โอ้มีแต่ทำไมแพงจังยอมน้ำมันแพงมันนะอ่างน้ำมันอีกไว้ไปซื้อมิกอีกโยมไปนั่งที่เดิมนะคุณโยมไปนั่งที่เดิมเมื่อกี้ไม่ออกอะไรนะวัดป่าจริยธรรมถ้ำผาหม้อขันน้อยจะกลับตี4กลับทำไมล่ะเจ้าวาดมาไม่เห็นเจ้าจะโดนอีกแล้วไปกินข้าวตอนเช้าก็จะโดนบ่นเพิ่นบอกว่าเจ้าวาดไปอยู่10 วันกินข้าวบ่แซ่บ เดี๋ยวเหอะอย่าโดนบ่นเดี๋ยววันนี้พวกนี้แหละมีเนรมาบวชหลายยังพอ10ยังไม่มีป่ะหรือเห็น2 คนธรรมดาอยู่ป่ะได้5แล้วเอาใครจะบวชเนรเด้อวันที่เท่าไหร่นะ25ป่ะวัดป่าจะทำถ้ำผาหม้อ25ได้ยอมเด้อส่วนวัดศรีนวงศ์วันที่1ศึกวันที่30รับสมัคร12 เนรเพราะว่ารถตู้ใส่ได้โหลนึงพาไปเดินธุดงค์ไปวัดนั้นไปวัดนี้ไปปวดญาติโยมไปปวดวัดล้างวัดที่ไม่ค่อยมีพระเอาให้ได้เด้อโยมเด้อโอ้เนี่ยปีหน้าปีต่อไปอาจารย์รัศมีว่าจะจัดอีกเนี่ยเอาบ่ยายนาอ้อไม่ออกนาอ้อไม่ออกประกาศเด้อประกาศพระคุณเจ้าที่มาร่วมงาน เอาบาตรมาก็บิณฑบาตเสร็จแล้วก็ไปฉันนู่นเด้อศาลากี่ปีนะ90 ปีนู่นเด้อส่วนพระไม่พอบาตรไม่ได้เอาบาตรมา ก็จะมีโต๊ะตรงนี้อีก5 ที่พระเถระพระมพบาท แล้วก็กับข้าวหลายไม่ออกกินข้าวก่อนเด้อเป็นกี้ไปเลาะมาเนี่ยไปเลาะไปเงึดที่ทำข้าวกี่มาล่ะเขามีเตาทำข้าวกี่ไปนะมันเป็นวงนะสนใจอยู่โยมจัดถวายเด้อโยมจะไปไหนอย่ารับพรแล้วก็รับของจาก
อาจารย์ดรแอลจะจัดแจงให้มีกำไรมีของดีนะจ๊ะโยมพนมมือขึ้นรับพรจากพระครูยศสารธรรม โยมรับพรนะ แปลให้ฟัง ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ชั้นใดเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ยอมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิจิตังบดีตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขีปเมวะสมิจจตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนดูสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนราโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณิโชติลาโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราดไปสัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวาท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด สาธุอนุโมทนาในนามผู้ปฏิบัติธรรมในนามผู้ขอให้พระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงเจ้าวัดวัดปัญญธรรมอายุยืนพรรษายาวเป็นร่มโพล่มไทรให้กับญาติโยมตลอดกาลและนานเทินปีหน้าปีในพบกันใหม่เด้อญาติโยมไม่ชีมารับเสร็จแล้วก็ไปเมตตาตนเด้อแล้วก็มาเข้าแถวตั้งแถวตักบาตรเสร็จก็กลับก่อนก็ได้มารับมาตัวแทนรับจากเจ้าคณะขอไม่ชีก่อนไม่ชีไปจัดแถวดีไปจัดแถวตรงนู้นน่ะไปนั่งไปจัดแถวก่อนหน้ากระแดนเรียงหนึ่งจ้าไปแล้วเดินไปเลยไม่ต้องคุกเข่าแม่มันช้าก้มน้อมกายรับเอาถ้าคุกเข่ามันจะเก็บเข่ามันจะช้าโยมตั้งแถวเลยโยมไปตั้งแถวต่อไม่ชีนะไปต่อแล้วก็ไปเมตตาตนมีข้าวตุงข้าวกี่มีข้าวต้มมีกระปุกกาแฟหลายทั้งหมดจัดแถวเดียวนะจ๊ะแถวเดียวไม่ชีลุกไม่ต้องคุกเข่ามันจะลุกยากเอาแค่น้อมกายแล้วรับน้อมกายรับครูบาอาจารย์เด้อครูบาอาจารย์กล้องเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ใส่บาตรตัวเด้อใส่บาตรส่ง
เก็บจอกันหรือจะกล้องมาถ่ายบาทแล้วก็การแสดงแล้วจะน้อมกายลงมาไปแล้วก็เดินไปเนี่ยอย่าเดินทางเดิมเนี่ยเดินตรงไปก่อนแล้วก็โค้งกลับไม่สวยงามไม่ชีเนี่ยไม่ชีไปทางนี้ก่อนรับปุ๊บออกนี่เลยแม่ออกนี่ไปแล้วไปโค้งหาที่เดิมเดินไปถูกต้องแล้วสวยงามน้อมกายไม่ต้องนั่งแล้วลุกยากครูบาอาจารย์แผนกจัดแถวตั้งจัดสถานที่ใส่บาตรโอ้ไม่ออกเป็นร้อยตัวเนี่ยนาชีแอลว่าโอ้เหลือโมหลายหรอกเป็นร้อยเพิ่นนึกว่ามีอยู่บนสัก10 กว่าคนมันนะรับไปเลยอย่าแซงคนไหนแซงคนนั้นเป็นเปรตมันสูงไงแซงอย่าแซงโมต้องมีศีลมีธรรมมีสัจจะรับ2 มือแบมือกว้างรับเสร็จแล้วไปทานข้าวต้มนะนู่นน่ะมีข้าวต้มร้อนๆลวกไส้มีข้าวกี่มีน้ำชากาแฟแล้วก็มาตั้งแถวใส่บาตรรถทีมงานบ้านลาดทีมงานแม่ตอมารถอะไรจ๊ะมารถวัดศรีดำรงก็กลับอย่าไปขึ้นรถคนอื่นนะตุงรีสมพรก็มารถคันไหนก็กลับคันนั้นเพราะคันอื่นเต็มพอดีแล้วใครไม่พอนั่งรถทากับรถขนฝันอันนี้รถขนบุญกับโชเฟอร์ใหม่ด้วยรถเก่าโชเฟอร์ได้นอนเปล่าเนาะโชเฟอร์คนนั้นน่ะคุณเชื่อฟังจากกรุงเทพมาไม่ออกภาวนาถึงกูบนเอาเหลืออีกนิดเดียวจะหมดแล้วเหลืออีกกล่องนึงยอมเสร็จแล้วไปกินข้าวนะยอมนะไปกินข้าวต้มแล้วก็ไปกินขนมถังแตกด้วยเนี่ยนะตรงเนี้ยถังแตกคุณย่าอะไรศูนย์ปฏิบัติธรรมย่าขาวเนี่ยบ้านท่าแพเนี่ยแซ่บเลยขนมถังแตกอาตมากินเป็นเด็กชอบจังมีเงิน5 บาทไปซื้อถังแตกอิ่มโยมไปเอามาเผื่อเลยนะใครอยู่ใกล้ๆเอามาเผื่ออาตมาสักอันเด้อโยมนึกถึงอดีตขนมถังแตกเป็นเด็กมีตังค์อยู่10 บาทไปซื้อถังแตกลุงไปตรงนั้นน่ะหญ้าขาวเพิ่นจะให้อาตมาบอกยังไม่เห็นลายมืออาจารย์เอาไหมจ้าอาจารย์เอาไหมจ้าเนี่ยยังหลอกโยมขนมถังแตกของหญ้าขาวโอ้แม่สมหญิงมีชื่อเขาจะไล่ออกกันนะลางานบ่อย อย่าให้มีงานเทศซอดแจ้งนะแกมายแล้วนะอันนี้แม่หนุ่ยมากับใครกับแม่ก็ไม่กลัวไปมากับแม่ครัวนะอันนี้แม่บัวน้ำห้วยแม่พินผาบิ้งมาจากผาบิ้งเสียดายวัดถ้ำผาบิ้งไม่พาโยมมาวัดแก่งสาครไม่พาโยมมามีแต่อาจารย์เดี่ยวพาโยมมาเสียดายเสียดายจังอย่าเพิ่งตัดสัญญาณนะเพราะว่ามันจะลิงก์สัญญาณกับวัดศรีนวงศ์อยู่เดี๋ยวนั่นก่อนตักบาตรจริงๆชุดผ้าไตรฉะนั้นเด้อยอมน่ะ
ของอาจารย์แอลเด้อไม่ได้เทศก็ถวายเพิ่นเด้อเพิ่นจะไปสระบุรีเด้อคันน้ำมันรถ ขี้เกียจไหมล่ะอาจารย์ครับมาเทศตี 3อันเด้อน่าจะไม่ไหวผมเลยควบชั่วโมงกว่าไม่ออกเงึดเลยอาจารย์สมบัติในนอนบอกโอ้ไม่ได้นอนอาตมานอนมาแล้ว รู้ตัวว่าจะทำอะไรอ่ะไม่คืนเมื่อวานนอนตั้งแต่พอจัดรายการเสร็จอาตมาปิดเครื่องเลยนะดับเครื่องนอนเลยเครื่องสถานีอ่ะแต่เปิดแบบออนไลน์เฉยไปเปิดทีก็ตี 5เกือบ6 โมงแล้วไปปิดเครื่องเลยถ้าไม่ปิดเครื่องไม่ออกก็ไม่นอนเนี่ยฟังอีกอ่ะทำยังไงถึงก็ไม่ออกจะนอนค่อยก็ปิดเครื่องแล้วก็กินฉันข้าวเสร็จก็เราไม่ชีอาตมาจะนอนจาก 4 โมงถึงเที่ยงเด้ออ้าวเหลืออีก100 คนลุกไปต่อนะได้ไปต่อนะห้ามรับคิวนะคนไหนรับคิวเป็นเปรตเอากับรัดคิวตัวเขาผิดศีลตัวผิดศีลข้อที่เท่าไหร่นะข้อที่2แล้วนะค่าน้ำค่าไฟเลขบัญชีคอยจดเอาไว้ตรงนี้ตรงหม้อข้าวต้มหลวงพี่เค็มเด้อหลวงพี่เค็มอันนี้กันมักนอนอย่างเดียวนอนจนไส้ปิ้นละหลวงพี่เดียวเด้อมาสั่นข้าวต้มเด้อโอ้คุณโยมเอาถังแตกมาขอบคุณหลายเนี่ยเป็นเด็กมักกินตั้งแต่10 ปีมีตังค์ก็10 บาทไปซื้อถังแตกอย่างเดียวมันอิ่มดีสมัยก่อนอาตมาฐานะยากจน คุณแม่นี่มีมาจากยังขาดแม่ในคนเนาะแม่มาเฟืองว่าอันนี้แม่อะไรนะมาปางมาเฟืองอันนั้นแม่ตุ๊กเบเกอรี่เสียดายญาติธรรมอาตมาตายไปครึ่งแล้วมีงั้นเยอะกว่านี้นะอาจารย์หมีอาจารย์รัศมีแม่นะครับมาบ่ได้ก็น้อยนะด่าบ่ดีแต่กินกาแฟฟังยายนีกล้วยแขกเพื่อนกัสละมายายนีน่ะเพื่อนไปไหนไม่ได้แล้วน่ะยายนีน่ะคนนาอ้อน่ะแต่ถ้าไม่ใช่วัดนี้แกไม่มาน่ะคนนาอ้อเนี่ยฟังเทศซอดแจ้งเนี่ยยอมแข็งนะแม่ปูแม่กวาดแม่นีกล้วยแขกแม่เจนโอ้เพื่อนมาฟังเทศแข็งแล้วก็หลายคนอยู่นี่แล้วเกิดในฐานะเกิดบ้านเดียวกับหลวงปู่แม่นบ่หลวงปู่อาจารย์แต่แอลหลวงปู่เพิ่งเกิดนี่ป่ะบ้านนาอ้อนี่ป่ะหลวงปู่เนี่ยมาเกิดนี่ป่ะหลวงปู่ท่อนมาเกิดนี่ป่ะขอนแก่นบ้านเดียวกับอาจารย์หินขาวป่ะบ้านคนไหนไม่รักคิวเป็นเทวดาจะนีรัดคิวอาจจะหายอันนี้หัวงอกได้สุดยอดนะบางคนหัวไม่งอกตายก่อนนะต่อแจ้งครั้งในชีวิตและครั้งสุดท้ายป่ะย่านอยู่ค่ะเพื่อจะพาโยมมาสัก1,000 คนไหวป่ะนะรับไหวป่ะต้องมาจากขอนแก่นนะอาจารย์ไปพระธาตุนาดูลเมื่อกี้ 2,000ได้นะ2,000 คนเอาแต่พระไปใครได้กำไรแล้วไม่มีขาดทุนนะโยมนะ
น้องทอฝันไม่ได้ก่อนนะมานี่ก่อนศีลห้ามีกี่ข้อมาว่ากันนะถ้าไม่ได้นะมานี่ก่อนมาใกล้ใกล้หลวงพ่อมีกี่ข้อ 5 ข้อเจ้าค่ะ ข้อที่หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ข้อ 2 ห้ามลักทรัพย์ข้อ 3 ห้ามประพฤติผิดในกามข้อ 4 ห้ามพูดเท็จข้อ 5 ห้ามดื่มสุรายาเมาข้อ 1 เมตตากรุณาข้อ 2 สัมมาอาชีพข้อ 3 กามสังวรข้อ 4 ต้องมีสัจจะข้อ 5 สติสัมปชัญญะเจ้าค่ะ โอ้พอดีไปรับเลย ใครมีตังค์ให้มันหน่อยแล้วกำรางวัลน่ะไปรับจากยายๆนะเก่งกล้าพูดกล้าทำเกรด4ทุกวิชาใช่ป่ะลูกฮะเกรดออกมายังปีแล้วเกรด4ปีแล้วเกรด4แล้วแม่ครูหญิงมานี่แล้วยังโอ้ไปไหนมาวะน่ะแม่ครูหญิงนี่เราเนี่ยครูหญิงมารับเอาแม่เนี่ยแม่มาเกิดเหลือฉะนั้นก็ว่าจะแอลเด้อที่ในมอเกิดอยู่หน้าวัดนวลสว่างฮะลงนิดป่ะโอ้อาจารย์ลงนิดไม่มาก็เลยเอาอนุโมทนาเนาะไม่มาป่ะมาด้วยกันป่ะมาด้วยกันป่ะเนี่ยไม่ออกยังไม่อยากกลับวะเนี่ยไปกินข้าวต้มเนี่ยเราใส่บาตรไม่แอบว่าไปกินข้าวต้มก่อนใส่บาตร7 โมงตอนนี้ไปกินข้าวต้มก่อนข้าวกี่ก่อนโรงทานพระราชทานก็มีนะโรงทานพระราชทานที่มีรูปพระราชินีน่ะจัดโต๊ะเด้อลูกศิษย์วัดสามเณรจัดโต๊ะถ้าไม่มีโต๊ะเอาเสื่อก็ได้เด้อเนี่ยลูกศิษย์เอ้ยเอาเสื่อมายางยาวเนี่ยเอาเสื่อมาวางยาวเลยไม่ออกไม่ขาวนั่งใส่บาตรคนไหนนั่งไม่ได้ก็นั่งโต๊ะเอาเดี๋ยวเก็บไว้ให้แต่มาไปโอบีอันนี้เอาเสื่อมาดึงอันนึงเนี่ยเสื่อนิ่มๆเนี่ยให้โยมนั่งเอาพวกให้แม่ชีนั่งแม่ชีนั่งก่อนแล้วก็แม่ลายไม่ออกนั่งรอแล้วคนไหนขาไม่ดีนั่งโต๊ะคนไหนอยากเป็นเศรษฐีนั่งเสื่ออาจารย์ดร.แอลนิมนต์ใบไม่ลอยป่ะไม่ลอยต้องถามอาจารย์แม็กขอไม่ลอยเสียงหล่อๆหน่อยได้อยู่ครับได้อยู่เอานิมนต์ได้เก็บไม้สายครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับวันนี้ท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์วัดศรีอุดมวงศ์แล้วก็ท่านเหลือกล้องไว้สักตัวหนึ่ง2 ตัวครับครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ได้เมตตาวันนี้ญาติโยมได้ร่วมกันฟังเทศสอดแจ้งยายบางคนเนี่ยคนยายแอดบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตในการ ฟังเทศสอดแจ้งตอนนี้ญาติโยมที่มาร่วมบุญก็ได้ตั้งแถวเพื่อที่จะได้รอทำบุญตักบาตรตรงบริเวณด้านข้างตรงนี้ที่เราได้ฟังเทศนี่แหละคุณโยมทุกท่านนะแล้วก็ตั้งแถวไปตามโซนโรงทานด้านหน้าศาลาไม้นี่ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมหรือทางคณะญาติธรรมของท่านพระอาจารย์ครูบาอาจารย์นะครับที่จะเดินทางกลับก็ได้ตามอัธยาศัยรถอยู่ที่ไหนเดี๋ยวคนไหนตกรถก็ค่อยได้แจ้งท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์วันนี้ใส่บาตรก่อนใส่บาตรก่อนค่อยเดินทางกลับนะพระอาจารย์ท่านบอกว่าใส่บาตรก่อนค่อยเดินทางกลับญาติโยมได้เตรียมกล้องก็ยังใส่บาตรก่อนแล้วค่อยจะตัดสัญญาณกล้องก็ยังอยู่ตอนนี้ยังอยู่
ก็ขออนุโมทนาบุญวันนี้กับทีมงานทีมงานสอดแจ้งญาติโยมสาธุชนทุกท่านไม่หวั่นไหวสู้ทน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับจนถึงเวลาเช้าของวันรุ่งขึ้นนี่ด้วยแรงศรัทธาของสาธุชนทุกท่านเดี๋ยวคุณแม่ท่านทั้งหลายนะได้เก็บของที่อยู่ตรงเสื่อตรงนี้ด้วยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะได้เก็บเสื่อม้วนตรงนี้เดี๋ยวแม่เอาของไปวางไว้เก้าอี้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวทางวัดจะได้เก็บเสื่อเอาไว้เพราะว่าถ้าคนมาเหยียบเนี่ยก็จะทำให้เสื่อของทางวัดสกปรกเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งคณะญาติธรรมที่มีสิ่งของวางอยู่บนเสื่อตรงนี้นะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงคุณโยมสาธุชนทุกท่านที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่มาฟังธรรมที่อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลทำบุญตักบาตรในภาคเช้าของวันนี้เป็นวันสุดท้ายของพิธีสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลหรือเป็นเจดีย์ที่พระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนยานัทโรได้นำคณะศิษยานุศิษย์ได้สร้างจำนวน100 กว่าล้านบาทจนสำเร็จเสร็จสิ้นทางวัดศรีอภัยวันพร้อมคณะศิษยานุศิษย์จึงได้กำหนดการจัดงานฉลองสมโภชหรือเฉลิมฉลองมหาธาตุเจดีย์นั้นในวันที่21 22 23 24และในวันนี้ทางวัดได้กราบอาราธนานิมนต์พระมหาเถระครูบาอาจารย์ฝ่ายมหานิกายได้มาสวดทักษิณานุปทานและฉันภัตตาหารเพลที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้สำหรับคณะศิษยานุศิษย์นั้นก็มีโรงทานญาติโยมสาธุชนที่มาฟังธรรมสอดแจ้งมีโรงทานมีอาหารนะคุณโยมทุกท่านทุกคนแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับที่ได้เมตตามาร่วมบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าก็กราบนิมนต์ที่ศาลา90 ปีหลวงปู่ท่อนอยู่ตรงข้ามเจดีย์ฝั่งนู้นครับก็กลับนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ให้ลูกศิษย์ได้นำบาตรไปวางไว้ที่ศาลาอาคาร90 ปีก็กลับนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่ได้เดินทางมาถึงยังวัดศรีอภัยวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับญาติโยมท่านไหนอยากจะร่วมบุญกับทางวัดกองอำนวยการอยู่ด้านหน้าศาลาไม้ญาติโยมสามารถไปร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของสาธุชนทุกท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านมาสร้างบุญสร้างบารมีท่านพระอาจารย์พระครูพิสุทธิ์ที่ธรรมาภรณ์มาได้อย่างนอกครับผมจะได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกบุญคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนญาติโยมทุกท่านแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ได้เก็บเก้าอี้ช่วยกันนะครับเก้าอี้ที่อยู่ตรงบริเวณทางขึ้นเก็บธรรมาสน์เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ก็จะได้ปรับเปลี่ยนนะครับเป็นสถานที่ในการประกอบพิธีทักษิณานุปทานอุทิศถวายบูรพาจารย์ซึ่งมีพระเดชพระคุณพระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลนี่แหละคณะศิษย์ก็จะได้อุทิศถวายองค์หลวงปู่ของเราแล้วก็ครูบาอาจารย์จะออกรับบิณฑบาตในเวลา 7 นาฬิกานี่ก็ขอแจ้งคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านตอนนี้เวลา 6 นาฬิกา 24 นาทีก็เหลือเวลาอีกประมาณ30 นาทีก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านทุกคนได้ร่วมบุญร่วมกุศล
ด้วยกันนะคณะญาติโยมอาจารย์เต้เอาของข้างมาว่าเสร็จก่อน ให้คุณเอาบาทตั้งที่เจ้าสิบปีแล้วหัวแถวมันจะเริ่มสตาร์ทที่นี่แล้วก็จะอ้อมสลาขึ้นไปจุดเริ่มต้นนะครับที่ครูบาอาจารย์จะออกรับบิณฑบาตนั้นก็ตรงที่พวกเราได้ฟังธรรมอยู่ตรงนี้ลานธรรมอยู่ด้านข้างมหาธาตุเจดีย์นี่ก็ขอแจ้งคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านไปไหนตรงลงไปเพราะถ้าไม่เยอะนะผมว่าอยู่ว่าตรงนี้ได้บ่หลายๆเดือนถ้าท่านไปคือเก่านะถ้าท่านเข้ากันแล้วเขาออกส่วนที่แต่ว่าเลยกันเลยมันสิตรงไปนี่บ่ไปซ้ายใดกันตรงไปนี่บ่แล้วก็เรียบแล้วก็เป็นด้านหน้าไปแถวเดียวเนาะสำหรับสายออกรับบิณฑบาตครูบาอาจารย์ก็จะเริ่มต้นตรงที่ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรในภาคเช้าก็ให้ได้เตรียมเพื่อที่จะได้ตักบาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์เมื่อเสร็จแล้วนี่ก็ขอแจ้งญาติโยมสาธุชนทุกท่านว่ากำหนดการของวันนี้นะครับเรามีพิธีทักษิณานุปทานอุทิศถวายบูรพาจารย์ในเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปหลังจากนั้นนะครับคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านก็จะได้ถวายภัตตาหารแต่ครูบาอาจารย์วันนี้ทางวัดได้กราบอาราธนานิมนต์เจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอฝ่ายมหานิกายได้มาทักษิณานุปทานอุทิศถวายบุรพาจารย์ก็จะเริ่มเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้คณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในภาคเช้าได้รับทราบแถวออกรับบิณฑบาตนั้นเราจะเริ่มตรงบริเวณลานที่พวกเราได้ฟังธรรมอยู่ตรงนี้ที่มีผ้าสีเขียวๆปูเราก็จะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการออกรับบิณฑบาตครูบาอาจารย์แล้วก็แถวยาวไปตามโซนโรงทานไปตรงบริเวณด้านหน้าศาลาไม้ศาลาหอฉันแล้วก็ค่อยโค้งกลับมาด้านหลังศาลาไม้ครูบาอาจารย์ก็จะได้รับบาตรเสร็จแล้วฉันภัตตาหารที่ศาลา90 ปีเนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์และแจ้งให้คณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลที่วัดศรีอภัยวันในภาคเช้าแห่งนี้ได้รับทราบสำหรับญาติโยมที่จะร่วมบุญร่วมกุศลก็ขอเรียนเชิญและเจริญพรร่วมบุญได้ที่ตรงกองอำนวยการด้านหน้าศาลาไม้นี่ก็ขอแจ้งญาติโยมนะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำดีเป็นทุนผลบุญคือกำไรความสุขใจคือรางวัลของชีวิตบุญยิ่งทำยิ่งได้ทานยิ่งให้ยิ่งมีนี่ครูบาอาจารย์ท่านก็จะได้สอนธรรมะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุญกิริยาวัตถุ3 ประการทานศีลแล้วก็ภาวนา3 ทางนี้เป็นหนทางแห่งบุญวันนี้ทุกท่านจะได้ประกอบสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการทำบุญตักบาตรเรียกว่าทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการให้สิ่งของวันนี้คณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านหลายท่านได้ปฏิบัติธรรมฟังเทศ9 กันเทศสอดแจ้งจนสว่างจนถึงเวลาขณะนี้ด้วยจิตเลื่อมใส
ด้วยใจศรัทธานี่ต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งจิตอันเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้สำหรับญาติโยมที่มาถึงแล้วก็ขอให้ท่านได้ตั้งแถวตรงบริเวณที่อาตมาได้แจ้งแล้วก็ประชาสัมพันธ์อยู่ณขณะนี้สำหรับการทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วในญาติโยมก็ค่อยไปรับพรจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ศาลา90 ปีก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งให้คณะญาติโยมสาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในวันนี้เราเริ่มต้นพิธีสมโภชมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลตั้งแต่วันที่21 มีนาคมเป็นต้นมาจนถึงวันนี้24 มีนาคม4 วันด้วยกันสำหรับคณะศิษยานุศิษย์รวมไปถึงโรงทานทุกโรงทานทางวัดต้องขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งกับคณะศิษยานุศิษย์ที่ได้ออกโรงทานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณที่เราได้ฟังธรรมนี้มีโรงทานน้ำชากาแฟญาติโยมมาบริการได้นะคุณโยมสาธุชนทุกท่านมีน้ำชากาแฟสดจากโรงทานหลวงพ่อหัดปรักกโมโดยคณะศิษยานุศิษย์ได้มาออกโรงทานนี่ก็ญาติโยมมาใช้บริการได้ญาติโยมที่ได้นำข้าวปลาอาหารมาออกโรงทานน้ำดื่มรวมไปถึงสิ่งของที่ได้มาแจกทานได้น้อมถวายเป็นอาจริยบูชาคุณแด่พระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลหลวงปู่ท่อนยานทโรของพวกนั้นพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่านได้สร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเจดีย์องค์นี้เป็นเวลา10 กว่าปีคนโยม15 ปีกว่าจะแล้วเสร็จถือได้ว่าใช้เวลาพอสมควรแต่เนื่องด้วยเราท่านทั้งหลายคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันออกจตุปัจจัยบริจาคจตุปัจจัยจนกลายมาเป็นองค์มหาธาตุเจดีย์องค์นี้สำเร็จเสร็จสิ้นวันนี้ถือได้ว่าเป็นพิธีฉลองเป็นพิธีสมโภชที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบข่าวตามสื่ออินเทอร์เน็ตหรือจากญาติธรรมที่ได้บอกข่าวเล่าแจ้งให้คณะญาติธรรมท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะญาติธรรมทุกท่านที่เดินทางมาถึงก็ขอให้ท่านได้ตั้งแถวเพื่อที่จะรอทำบุญตักบาตรในภาคเช้าในตอนนี้ได้เลยคุณโยมทุกท่านนะที่ได้มาถึงแล้วให้ตั้งแถวรอที่จะทำบุญตักคณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านไหนไม่มีข้าวเหนียวก็ขอให้ท่านคณะศิษยานุศิษย์ได้หาตามโรงทานนะคุณโยมนะมาทำบุญโดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมที่มาฟังเทศน์สอดแจ้งอาจจะไม่ได้เตรียมสิ่งของมาทำบุญตักบาตรท่านไหนที่มีก็ขอให้แบ่งกันนะคุณโยมแบ่งกันเอาบุญด้วยกันหลายท่านก็วันนี้ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญของคณะศิษยานุศิษย์จากต่างจังหวัดครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานญาติโยมถ้ามาถึงแล้วอย่าพึ่งกลับนะคุณโยมอย่าพึ่งกลับร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเสียก่อนวันนี้ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานจะได้ออกรับบิณฑบาตโปรดคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านตรงบริเวณลานฟังธรรมที่มีผ้าสีเขียวอยู่ตรงนี้ญาติโยมมาตั้งแถวได้เลยมาตั้งแถวครูบาอาจารย์เมื่อได้นำบาตรไปตั้งไว้ที่ตรงศาลา90 ปีเสร็จแล้วกลับนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับที่
มหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลตรงนี้นะครับจะได้ออกรับบิณฑบาตโปรดคณะศิษยานุศิษย์ทีนี้สายในการทำบุญนั้นก็จะเริ่มตรงบริเวณมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลแล้วก็ยาวไปตรงบริเวณโซนโรงทานโซนโรงทานแล้วค่อยกลับโค้งกลับมาตรงบริเวณด้านหลังศาลาไม้นี่ก็ขอแจ้งแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คณะญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจมาแต่บ้านบุญกุศลอันใดที่พวกเราได้ทำแล้วได้สร้างแล้วขอให้สำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาทำบุญสิ่งไหนขอให้สิ่งนั้นกลับไป100 เท่าพันเท่าทำบุญด้วยเงินขอให้เงินเต็มกระเป๋าทำบุญด้วยข้าวขอให้ข้าวเต็มเล้าไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีเกิดชาติใดพบใดขอให้เกิดมาเจอกับพระพุทธศาสนาให้มีปัญญาเลิศให้มีปัญญาได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือที่เราเรียกว่าฟังปุ๊บได้ดวงตาเห็นธรรมปั๊บทันทีด้วยบุญด้วยกุศลของเรานั่นเองวันนี้พวกเราสาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายได้มาร่วมมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่และขออนุโมทนาบุญวันนี้ทีมงานจากวัดศรีอุดมวงศ์ท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ท่านมาตั้งแต่เมื่อวานพร้อมกับทีมงานถ่ายทอดสดซึ่งได้สามารถดูย้อนหลังได้คุณโยมฟังย้อนหลังได้ที่เพจของวัดศรีอุดมวงศ์เพจของวัดป่าจริยธรรมครูบาอาจารย์ที่ท่านได้แสดงธรรมนั้นสามารถฟังย้อนหลังได้วันนี้ท่านได้ถ่ายทอดสดแล้วก็เก็บไว้ที่เพจวันนี้คณะศิษยานุศิษย์หลายท่านได้ตั้งจิตตั้งใจอันเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่1 ครั้ง 1 ชีวิตของพวกเราที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลเป็นภาพประวัติศาสตร์หลายท่านหลายคนไปชมย้อนหลังได้นะคุณโยมนะญาติโยมนั่งอยู่ตรงไหนฟังธรรมเป็นภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามเห็นองค์มหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลแล้วก็ขอแจ้งว่าชั้นที่1นั้นเป็นสถานที่ที่เราได้ประกอบบุญประกอบกุศลได้ฟังธรรมได้ฟังพระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนต์อยู่ชั้นที่1ส่วนชั้นที่2ขององค์มหาธาตุเจดีย์เป็นสถานที่ในการบรรจุอัฐิขององค์หลวงปู่ท่อนญาณธโรแล้วก็เป็นสถานที่เก็บรักษาอัฐบริขารขององค์หลวงปู่อันนี้เป็นสถานที่ที่ได้สร้างขึ้นโดยพระเดชพระคุณพระราชยานวิสุทธิโสพลพร้อมกับคณะศิษยานุศิษย์ส่วนชั้นที่3คุณโยมทุกท่านเป็นสถานที่ในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุญาติโยมทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วอย่าลืมขึ้นไปกราบองค์มหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเป็นเจดีย์ที่สวยสดงดงามสร้างด้วยวัสดุที่แข็งแรงหรือเป็นหินอ่อนโยมทุกท่านไปกราบได้นี่ชื่นชมบารมีของหลวงปู่ท่อนไม่มีบุญไม่มีบารมีสร้างองค์เจดีย์นี้ไม่ได้อย่างแน่นอนด้วยแรงศรัทธาของคณะศิษยานุศิษย์จากทิศทั้ง4จากทั่วสารทิศวันนี้แต่ว่าพวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจสละทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยจนสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นองค์มหาธาตุเจดีย์ชื่อมหาธาตุเจดีย์นั้นก็คณะศิษยานุศิษย์ได้มีมติว่าได้นำชื่อขององค์หลวงปู่นั้นมาประกอบเป็นองค์มหาธาตุเจดีย์เป็นชื่อขององค์มหาธาตุเจดีย์องค์นี้จึงได้ชื่อว่ามหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลเป็น
ราชทินนามขององค์หลวงปู่ท่อนนั่นเองอันนี้หลายท่านอาจจะถามชื่อมหาธาตุเจดีย์นี้ชื่อว่าอะไรอาจจะยาวก็แจ้งญาติโยมว่าส่วนที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีเจดีย์ที่สูงขึ้นไปเรียกว่ามหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลส่วนตรงด้านหน้านั้นเป็นวิหารคุณโยมวิหารญาณทโรเมตตาจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันหลายท่านที่ไปด้านหน้าอาจจะเห็นป้ายอยู่ด้านหน้าว่าวิหารญาณทโรเมตตาส่วนสถานที่ที่มีเจดีย์องค์สูงๆนั้นเรียกว่ามหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลจึงแจ้งให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านหลายท่านอาจจะมีความสงสัยทำไมไม่เปลี่ยนพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ท่านบอกว่าเจดีย์องค์นี้สร้างเชื่อมต่อจากวิหารญาณทโรเมตตาเพื่อไม่ได้ไปก่อสร้างตรงบริเวณสถานที่อื่นองค์หลวงปู่ท่านไม่อยากตัดต้นไม้เป็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณองค์หลวงปู่นั้นท่านได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าจากใกล้จากไกลจากทั่วสารทิศได้สร้างองค์มหาธาตุเจดีย์จนสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นเจดีย์ที่สวยสดงดงามหลายท่านหลายคนได้มาเห็นก็บอกว่าหลวงปู่สร้างอย่างไรเนาะถ้ามาถึงยุคปัจจุบันนี้130 กว่าล้านนี่ไม่ได้แล้วข้าวยากหมากแพงที่ได้เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้สร้างอย่างไรก็สร้างไม่ได้น่าจะประมาณ200 กว่าล้านคนโยมทุกท่านนะถ้ายุคปัจจุบันนี้ประมาณเกือบ200 กว่าล้านแต่เนื่องด้วยนี่สมัยนั้นที่องค์หลวงปู่สร้างมาตั้งแต่ปี2554คุณโยมมาถึงปัจจุบันนี้ก็15 ปีคุณโยมนี่กว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นองค์มหาธาตุเจดีย์ก็ไม่ธรรมดานะคุณโยมนะญาติโยมท่านไหนอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดไปเฮ็ดบุญได้เด้อแม่เด้อทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันทำดีเป็นทุนผลบุญคือกำไรความสุขใจคือรางวัลของชีวิตบุญยิ่งทำยิ่งได้ทานยิ่งให้ยิ่งมีท่านไหนที่มาทีหลังไปร่วมบุญร่วมกุศลได้มีของที่ระลึกมอบให้กับญาติโยมที่ร่วมบุญกับทางวัดขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านท่านไหนยังไม่ได้ร่วมบุญก็มาตั้งแถวได้เลยจุดเริ่มต้นของการทำบุญนั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณที่มีผ้าสีเขียวด่างสีเขียวปูไว้ตรงด้านข้างมหาธาตุเจดีย์ตรงนี้ครูบาอาจารย์ก็จะออกรับบิณฑบาตจากจุดนี้แล้วก็ยาวไปจนถึงนู่นแหละโซนโรงทานแล้วก็ค่อยโค้งกลับมาด้านหลังศาลาไม้นี่ก็จะเป็นสถานที่หรือตรงบริเวณที่ทำบุญตักบาตรวันนี้คณะศิษยานุศิษย์ที่มาถึงแล้วหาเก้าอี้มีเยอะคนโยมสามารถยกไปได้เมื่อยกไปตั้งแล้วเอากลับคืนมาที่เดิมนะคนโยมนะนี่ก็ขอแจ้งแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้คณะศิษยานุศิษย์เศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีทุกท่านทุกคนได้มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันคณะญาติโยมได้ร่วมมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับที่เมตตามาถึงแล้วกราบนิมนต์ที่อาคาร90 ปีครับผม90 ปีฝั่งนู้นครับเมื่อเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาที่กองอำนวยการนะครับถ้ามีอะไรประชาสัมพันธ์ก็กราบนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ที่ตรงประชาสัมพันธ์กองอำนวยการอยู่ฝั่งนู้นจะได้บอกบุญครับแล้วก็หนังสือวัตถุมงคลที่ได้แจกให้คณะศิษยานุศิษย์สาธุชนทุกท่านแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ที่ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลเดี๋ยวกล้องถ่ายทอดสดไป
เป็นนู่นนะเอาญาติโยมด้วยจะได้เห็นจะได้เห็นญาติโยมสาธุชนเอาไปแล้วเนาะโอ้ตอนนี้ญาติโยมที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศที่ญาติโยมมาจากทิศทั้ง4มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดศรีอภัยวันวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคุณโยมนะในการครับผมนิมนต์พระอาจารย์ครับผมด้วยสวัสดีครับนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับครับนั่งกันเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเป็นที่ในหลังทุกท่านครับเป็นที่เจริญตาและก็เจริญกายเจริญใจด้วยภ
าพนี้นะครับจะติดตาแล้วก็ตรึงใจนะครับบรรดาสาธุชนทุกท่านไปปราบนานที่ดาวเท่านานทีเดียวเพราะว่าโอกาสที่จะกระทำพิธีดังกล่าวนี้คงจะมีไม่ยากเอาไปก็มียากนะครับและโอกาสก็มีน้อยที่จะได้กระทำเช่นนี้ฉะนั้นวันนี้ที่วัดศรีอัมพยวันแห่งนี้นะครับสาธุชนทุกท่านที่เดินทางกันมาจากทั่วทุกสารทิศนะครับตั้งแต่4 วันนะครับตอนนี้นะครับก็เดินทางกันมาจากสถานที่ต่างๆครับที่มาพักแรมอยู่ในวัดศรีอัมพยวันก็มีนะครับที่พักตามสถานที่ต่างๆตามรีสอร์ทตามโรงแรมนะครับและก็มาร่วมงานบุญงานกุศลในพิธีเฉลิมฉลองสมโภชมหาเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของนะครับของบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไว้นะครับและอัฐิธาตุของหลวงปู่พัญญานพโรหรือที่พิมนามนะครับพระราชยานวิสุทธิโสพลนะครับซึ่งการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุของหลวงปู่นั้นนะครับได้รับความเมตตาจากนะครับเหนือน้องเหนือนำกษัตริย์นะครับก็คือท่านพลเอกพระวรวงศ์พระองค์เจ้าเฉลิมศรียุคลนะครับท่านได้มาเป็นองค์ประธานในพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิธาตุของหลวงปู่พัญญานพโรซึ่งไว้บนมหาธาตุเจดีย์ถึงที่โสพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่22 มีนาคมพุทธศักราช 2569 ในเวลา 9 นาฬิกาครับซึ่งเป็นเวลาอุดมมงคลเลิศในพิธีกระทำนะครับในวันที่22 ที่ผ่านมาฉะนั้นขณะนี้นะครับพระธาตุของอัฐิธาตุของหลวงปู่ท่านพร้อมด้วยพระบรมสารีริกธาตุนั้นขึ้นบรรจุอยู่ในบนมหาธาตุเจดีย์ที่โสพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาธุชนทุกท่านอยากจะขึ้นไปกราบนมัสการนะครับพระบรมสารีริกธาตุก็ดีหรืออัฐิธาตุของหลวงปู่ก็ดีหรือเคารพสักการะบูรพาจารย์ที่อยู่บนมหาธาตุเจดีย์ที่โสพลซึ่งมีรูปหล่อจำลองของหลวงปู่เสาอันตศรีโลหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ศรีจันทร์วรรณาโพหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่พัญญาอัคโรหลวงปู่ชอบหาตโมหลวงปู่หลุยจันทสาโลหลวงปู่มันีปภาโตและหลวงปู่สามาอาชิตโตครับก็ขอกล่าวเชิญได้เลยนะครับที่บนมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิมาอีกแล้วท่านเรียกมาจากไหนครับครับคือที่เหลือพักดูได้เองขอพระบรมราชินีด้วยเนาะซึ่งนำมาเองให้ร่วมบริจาคน้องๆเกี่ยวของคนเล็กคนแม่ด้วยบางคนเราบริจาคอีก100 บาทครับคุณแม่ครับขอบคุณครับคุณแม่อะไรอยู่ครับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พอไปก็นิมนต์คือวางขอบคุณนะครับ100 บาทครับขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับขอให้คุณแม่มีสุขภาพแรงนะครับเป็นร่มใจขอให้กับลูกๆหลานไปกราบมาข้างหน้าแม่เนาะขอบคุณมากมาอีกแล้วครับคุณแม่ครับด้านซ้ายคุณพ่อผมดีครับและท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมมาทำบุญนะครับไปฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลก็ขอเชิญได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าทุกท่านนะครับและขอขอบคุณไปยังทุกท่านนะครับที่ยังมีจุดเด่นมาด้วยนะครับผมเห็นแล้วมีจุดเด่นลูกๆหลานมาด้วยกันดีใจครับมากเลยครับคุณแม่ใจครับเนี่ยเอราวัณอีกแล้วครับเอราวัณหนองบัวลำพูนะครับใครนะครับขึ้นลำพูก็ติดเลยไม่เลยเราเนาะเอราวัณครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์และอาจารย์เรียนเทคนิคบอกว่าน้องๆนักศึก
กษาจากเทคนิคเลยนะครับทุกคนให้มาร่วมที่ด้านหน้ากองบริการนะครับรับไปรอรับบาตรพระคุณเจ้าด้วยนะครับเป็นอาบัติของคุณแม่ที่ไหนครับมูลินสีสองนะครับโอ้ขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับมาร่วมบริจาค100 บาทนะครับคุณแม่อะไรเองนะครับคุณแม่ทองแดงโอ้ครับคุณแม่มาอีก200 บาทแล้วแม่ก็ต่อครับเรามีคนฝากด้วยนะแม่เนาะเอาเข้าใจนะครับขอเดินทุกท่านนะครับที่เดินมาในขณะนี้เห็นนะครับโอ้จุดที่เกิดตัวสวยงามสง่าสะอาดตาสะอาดตาสะอาดใจจริงๆนะครับขอบคุณมากครับที่มาจากไหนครับจากอ้อมูเตียโอมาจากบุญอยู่กับขอรับนาบุญครับที่อะไรนะรัตนาคนนอกนะครับ200 บาทครับรับของที่เราได้ด้วยเนาะร้องติดต่อกันให้หน่อยครับครับจะเจออะไรครับอายุน้องบุญเทพให้คุณแม่ด้วยครับวันนี้มาทำบุญที่ไม่มีคำว่าขาดทุนครับมีแต่ได้กำไรเนาะจากมีแต่ได้กำไรกลับไปและก็มีความอิ่มตายด้วยนะครับทางเราเรียนมาด้วยบริการเอามาอีกแล้วถ้าน้องเอาแต่ครับโอ้นี่มาจำหน่ายตลาดด้วยแล้วก็มาร่วมทำบุญกันด้วยในกระบวนการคุณแม่ครับคุณแม่ชีมาร่วมทำบุญนะครับคุณแม่ก็เปิดโรงทานมาร่วมฟังพระพุทธเจ้าเราแสดงก็ทำมาพิจารณาว่าต้องมีที่ผ่านมานะครับพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าผู้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระราชยานวิสุทธิโสพลและทรงเปิดพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลวัดศรีอภัยวันสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์เริ่มสร้างเมื่อปี 2500 โดยเจ้าอาวาสรูปแรกคือพระราชยานวิสุทธิโสพลหรือหลวงปู่ท่อนยานนทโรมีดำริสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ขึ้นเมื่อปี 2554 เพื่อเป็นสถานที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานและเป็นหลักแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนพระมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลประกอบด้วย3ชั้นชั้นที่1เชื่อมกับวิหารยานทโรเมตตาเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ใช้ประกอบสังฆกรรมชั้นที่2นำเสนอประวัติพระราชยานวิสุทธิโสพลและมีลานประทักษิณภายในเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนพระราชยานวิสุทธิโสพลรูปเหมือนพระบูรพาจารย์และอัฐิส่วนชั้นที่3เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธวิสุทธิธรรมโมภาสซึ่งเป็นพระพุทธรูปทองคำที่สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานหล่อในปี 2558 ได้ประกอบพิธียกพุ่มข้าวบิณฑขึ้นประดิษฐานบนยอดเจดีย์โดยมีพระธรรมมงคลวุฒาจารย์บุญยนต์ปุญญาคโมและพระราชยานวิสุทธิโสพลเป็นประธานฝ่ายบรรพชิตหม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ซึ่งพระมหาธาตุเจดีย์สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2566 โอกาสนี้ประธานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนจัดสร้างและบำรุงพระอารามทั้งนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิเพชรสุวัฒนาทรงเลื่อมใสในศีลาจารวัตรของพระราชยานวิสุทธิโสพลเป็นอย่างยิ่งด้วยเป็นพระนักปฏิบัติพระวิปัสสนามหาเถระผู้สืบสารปฏิปทาของพระอาจารย์คำดีปภาสโรพระเถระผู้เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตทำให้ศิษยานุศิษย์ร่วมกันพัฒนาเสนาสนะบนพื้นที่ 40 ไร่ของวัดแห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรืองเรื่อยมาปัจจุบันมีพระครูวิมลยานรังสีรัศมีชุตินทโรเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม 23 รูปหน่วยงานต่างๆได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้า
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชวงศ์พันปีรุ่งเรืองนะครับซึ่งเป็นแม่ที่หวังขององค์เป็นเราขอบคุณคุณแม่ครับเอาละครับโดยที่วันนี้นะครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับพ่อคุณแม่ที่มาร่วมทำบุญนะครับที่กองงานนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับถือว่าเราต้องมานะครับขอบคุณพระพระนี้พระคุณเจ้าออกรับบิณฑบาตเดินออกมาจากทางศาลา90 ปีของพระคุณหลวงปู่พระยาและพระโลนะครับด้านหน้าของพระสุตินะครับคุณแม่ติดกันต้นกันเลยก็ได้แต่นี้ก็ได้นะครับเอาไม่เป็นไรไม่เดือนมือเดียวติดไม่เป็นไรครับขอเที่ยวลึกไปด้วยนะครับมีกำไรด้วยนะครับโอ้มีขายจำหน่ายสลากด้วยก็ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมานะแม่น้องครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับสำหรับโรงทานต่างๆนะครับแล้วก็เตรียมเลยครับสำหรับทหารที่จะนำไปถวายพระคุณเจ้าที่ศาลา90 ปี90 ปีศรีวิสุทธิโสพลนะครับที่ด้านหน้าของศาลากุฏิเพื่อรับรองพระเถรานุเถระนะครับที่ทางวัดศรีอภัยวันนะครับมีท่านประธานสงฆ์นะครับมีพระคุณเจ้าพระครูพิสุทธิ์ธรรมพรเจ้าว่าก็คือพระครูวิบูลย์ยานรังสีพร้อมคณะภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับที่ดูแลวัดศรีอภัยวันนะครับมีท่านจะเริ่มดูจากทางศาลา90 ปีนะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาทางด้านหน้าของบริการนี่นะครับกับภาพนี้นะครับจะเป็นภาพที่นะครับอยู่ในความทรงจำของธรรมดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนประชาชนทุกท่านนะครับไปปราบนานเท่านานทีเดียวนะครับว่าครั้งหนึ่งนะครับในที่22 23 24นะครับที่เราได้มาร่วมกันทำบุญใส่บาตรฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้นะครับท่านนึกถึงนะครับท่านถึงบุญกุศลที่ท่านได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้แล้วผมเชื่อได้เลยนะครับว่าทุกท่านจะมีความสุขใจเกิดขึ้นนะครับทุกอิริยาบถที่ท่านได้เดินยืนนั่งนอนอยู่ณสถานที่ใดก็แล้วแต่ครับนึกถึงบุญขึ้นมาครั้งคราใดจิตใจของเราก็จะเป็นสุขเพราะอะไรครับเพราะบุญนั้นเป็นเพียงแค่นำของความดีที่ควรสร้างบุญนั้นคือทางนำใจคลายเศร้าหมองบุญนั้นคือลังคลังเสบียงเลี้ยงประคองบุญนั้นคือช่องชี้ทำนบพบนิพพานก็ขออนุโมทนาสาธุกับบรรดาสาธุชนประชาชนทุกท่านไว้ณที่นี้ครับที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญเข้าไว้เพื่อที่จะให้ติดตามตนท่านไปตลอดกาลไม่ว่าท่านจะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้บุญกุศลก็ติดตามตนท่านไปตลอดกาลครับฉะนั้นวันนี้สุขโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ครับฉะนั้นก็ขอบคุณนะครับขออำนาจบุญกุศลนะครับด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและบารมีของบุรพาจารย์อันมีหลวงปู่ท่อนยาณธโรเป็นต้นจงดลบันดาลประทานพรให้กับบรรดาสาธุชนประชาชนทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงานฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในครั้งนี้ประสบในความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยจัตุรพรชัย4ประการขอให้ทุกท่านมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาประสงค์จำนงสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงผลัดสำเร็จสมความปรารถนาทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนขอบคุณท่านคุณแม่มาดีเจมาจากไหนครับวัดป่าศรีดาครับผมที่ไปไหนนะครับผมถึงมาบุญด้วยแม่น้องขอบคุณมากครับวัดป่าศรีดาอำเภอที่โดนมาเลยเนาะวันนี้มาไกลนะครับมาทางที่ป่าครับแม่
ว่าค้างคืนครับฟังธรรมะคือข้อแก้นะครับก็คือหลังคาได้ขนาดก็เป็นตาวัยอาภาษาด้วยเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับนี้คุณแม่นะครับคุณแม่อะไรนะคุณแม่ประปานะครับรวมถึงจาก200 บาทนะครับขอเรียนกระดาษยืนด้วยครับขอเรียนกระดาษยืนครับขอบคุณครับแม่นะไปครับคุณแม่ทำอะไรรับไปด้วยขอบคุณนะครับได้ดูจะทำให้คุณด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องขอบคุณมากครับแม่ครับคุณแม่ครับขอบคุณนะครับครับผู้เป็นพ่อแม่เราที่มาทำงานนะครับให้ดูไปแบบนี้ตื่นเราแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณแม่ทั้ง3 ท่านนะครับคุณแม่ประกายคุณแม่ประกาย200 บาทคุณแม่นพรัตน์ปราบพานนะครับนาธิดาและก็คุณยายแสงนะครับมาท่านละ200 บาทขอเป็นพลังด้วยบอกว่ามารับสนับสนุนและก็มาพัฒนาด้วยในช่วงเช้านะครับขณะนี้นะครับพระคุณเจ้านะครับออกรับบิณฑบาตอยู่นะครับขณะนี้กำลังเดินออกรับบิณฑบาตจากบรรดาทุกคนประชาชนนะครับทุกภาคส่วนนะครับเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนาพ่อค้าแม่ขายตำรวจทหารคุณครูพยาบาลครับและเพื่อป้ากำนันนะครับไปหลายท่านที่เดียวนะครับที่ร่วมกันมาร่วมกันที่ฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลนะครับบุญกุศลเจ้าของโมทนาบุญกุศลนะครับให้ติดตามคนที่ท่านไปตลอดกาลนะครับธรรมยุทธ์สุดท้ายนี่ครับงานพิธีขอโทษต่อว่าเจดีย์นะครับทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในงานนี้นะครับครบ4 วันก็เป็นมหากุศลที่ใหญ่ทีเดียวเราจะเห็นครับว่าวันเริ่มงานนะครับตั้งแต่วันที่21นะครับถึงต้นมามีพิธีแห่นะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นขบวนที่ยาวเหยียดทีเดียวครับสวยงามนะฮะมีการไม่ทราบว่าส่งนะครับส่งภาพนี้ไปทั่วโลกหรือเปล่าตามเรื่องค่ำคืนที่ผ่านมานี้เป็นการแสดงพระธรรมนั้นว่าออกไปทั่วโลกนะครับไม่แต่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นเป็นภาพที่ส่งสัญญาณไปนะครับส่งสัญญาณไปแล้วก็มีสถานีโทรทัศน์ต่างๆหลายช่องด้วยกันนะครับตั้งแต่ประมาณ3 ช่องนะครับที่ถ่ายทอดนะครับที่ถ่ายทอดภาพดังกล่าวนะครับและโดยเฉพาะเพราะภาพที่วันที่ครับองค์เจ้านะครับพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศรียุคนได้ทำพิธีเปิดมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลนั้นเป็นภาพที่ออก3 ช่องด้วยกันนะครับได้ภาพเมื่อวานนี้ครับที่มีคณะท่านมาเรียนให้กับทางท่านประธานสงฆ์ก็คือทางหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระราชยาพระราชวิจิตรพระราชวัชรพิธีนะครับเจ้าว่าวัดศรีสุทาวาสพระปรางหลวงได้รับทราบนะครับและหลวงพ่อก็เป็นพระราชพิธีเจ้าว่าวัดศรีสุวนารามได้รับทราบก็ถือได้ทราบว่าเป็นภาพที่นะครับนักพุทธวังก็ประทับใจนะครับว่างานของวัดศรีอภัยวันแห่งนี้จัดได้นะครับจัดได้เหมาะสมนะครับเหมาะสมและสวยงามเป็นที่เจริญตาเจริญใจของสาธุชนทุกท่านด้วยนะครับก็นับว่าเป็นวิถีใหม่ที่ดีครับที่จังหวัดเลยของเราได้มีนะครับนอเนื้อเชื้อพระองค์นะครับได้มาทำพิธีเปิดนะครับมหาธาตุเจดีย์ศรีวิสุทธิโสพลในครั้งนี้นะครับในครั้งนี้ครับขณะนี้พระเดชคุณนะครับพระเถรานุเถระนะครับมาประธานโสดครับกำลังนะครับออกรับบิณฑบาตบังคับกันแต่นี้มาถึงที่ตรงด้านหน้าของอำนวยการนะครับอำนวยการแล้วนะครับมาเรื่อยๆครับท่านที่ได้อยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ
กระจายนะครับทางด้านหน้าโรงครัวของวัดศรีอภัยวันนะครับก็นะครับเราอีกนิดนึงนะครับเราจะพูดดูนะครับโอกาสที่เราจะได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรกับพระเถรานุเถระนะครับแบบนี้เช่นนี้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับโอกาสที่จะได้ทำบุญร่วมกันเช่นนี้เรามาทำบุญร่วมชาติเรามาใส่บาตรพระเถรานุเถระร่วมกันที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้นะครับในพิธีเฉลิมฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีสุทธิโสพลที่โสพลที่วัดศรีอภัยวันในวันที่24นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับเป็นวันสุดท้ายของงานมหาฉลองมหาธาตุเจดีย์ศรีสุทธิโสพลหลายๆท่านที่ได้มาฟังพระคุณเจ้าคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับเป็นรวม89รูปนะครับไม่นับรวมทั้งพระคุณเจ้าที่ติดตามมานะครับและประชาชนนะครับที่เจริญพระพุทธมนต์เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบรรดาสาธุชนทุกท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังในค่ำของคืนที่ผ่านมาและเมื่อค่ำของคืนวันที่13ที่ผ่านมาด้วยนะครับก็นับว่าเป็นอานิสงส์และเป็นบุญกุศลของทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสมาสดับรับฟังนะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะนิมนต์พระคุณเจ้าพระเถราและเถระที่มาจากนะครับวัดวาอารามต่างๆนั้นผมคิดว่าจะทำได้ยากนะครับผมจะทำได้ยากแต่ว่าขอบคุณนะครับแต่ทุกท่านนะครับมาที่วัดศรีอภัยวันแห่งนี้ได้เลยครับได้กระทำได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะฮะเพราะนั้นวันนี้จะขออนุโมทนาบุญต่อบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านวันณที่นี้เป็นใหญ่ถึงทีเดียวท่านที่ได้มาร่วมบุญงานกุศลตลอดนะครับครบ4 วันนะฮะวันนี้นะครับหลังจากพิธีกระทำทักษิณานุปทานร้องทุกสิ่งถวายแด่บูรพาจารย์อันมีพระเดชคุณสุท่านยานัทโรในช่วงประมาณ11 นาฬิกาของวันนี้นะครับก็พิธีงานของเราจะสิ้นสุดเลยครับสิ้นสุดเลยฉะนั้นจะมีขออนุโมทนาบุญกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไว้ณที่นี้สุดใหญ่เลยครับมาอีกแล้วครับถึงแม่ทำบุญใส่บาตรแล้วใช่ไหมแม่น้องหากใส่บาตรพระพุทธเจ้าทำไมทำบุญอีกขอมาเสนอกันแม่เนี่ยสีบุญเรียนโอ้โหเรียนจังหวัดนอกบัวลำพูเนาะมาขอพิธีกรนะแม่เนาะเพื่อที่คุณแม่เนาะมาขอบุญด้วยนะครับอีก200 บาทนะครับแม่สาธุอธิษฐานขอพระมีหลวงปู่นะครับช่วยโดยบันดาลประทานพรให้แม่สุขภาพแข็งแรงแม่เนาะอยู่กับลูกสมานเป็นร่มโพธิ์ทองร่มใจทองอยู่กับบุตรสมานต่อไปแม่เนาะเอาไปยึดกับอะไรนี่ก็ได้แม่เนาะเดี๋ยวมันติดให้แต่ชื่อน้องมาเรียกแม่ครับแม่เนาะคือว่าอันนี้แม่โอ้วัดเทพนิมิตท่านทีนึกว่าวัดเทพนิมิตท่านโอ้โหมาแล้วครับแม่โมทนาบุญแม่เนาะขอให้ขึ้นบุญครับบุญติดตามตัวติดตามแม่ตลอดนะครับแม่ขาดของแม่ขอประดีหลวงปู่พ่อคุณกองแม่นะขึ้นรถยนต์เราไปเหนือเล่าใต้บุญบารมีของคุณพระพระตายนะครับหลวงพ่อคุ้มครองให้ผู้หมายไปทางโดยธรรมชาติแม่เนาะตัดต่อทุกครับขอบคุณมากครับแต่ขอบคุณที่ได้งานนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณเราด้วยครับสายกำลังศรัทธาจะมีใครบังคับมหามั่นหลังมาเองดังน้ำฝนอันชื่นใจจากฟ้าฟ้าศิลาลัยศิลาดินครับจากดังนั้นวันนี้จะขอประทานบุญกับทุกท่านนะครับที่ร่วมกันทำบุญใส่บาตรและมาร่วมบริจาคทรัพย์ของท่านตามกำลังศรัทธามากน้อยไม่เป็นไรครับมากน้อยไม่เป็นไรถ้าท่านทำน้อยถ้าทำบ่อยๆก็มากขึ้นกันครับถึงจุดหมายปลายทางได้ฝนที่ตกลงมาจากฟ้าฟ้าศิลาลัยทีละหยาดทีละหยดฉันใดยังสามารถเป็นภาชนะได้ฉันนั้นบุญทานเราเป็นเด็กที่ชื่นกันครับเรามีน้อยทำน้อยทำบ่อยๆก็มากขึ้นกันครับแต่ถ้าเรามีมากทำมากครับนะครับทำส่วนจะได้ติดตามไปและ
สถานที่ถาวรวัตถุนะครับที่พระพุทธเจ้าได้สร้างไว้ในพระพุทธศาสนาเช่นมหาธาตุเจดีย์สีคนนี้นะครับใช้ปัจจัยเป็นจำนวนถึง135 ล้านนะครับ135นะครับที่สร้างมหาธาตุเจดีย์สีวิสุทธิโสพลอันเป็นที่สวยงามประทานตาครับเป็นที่เจริญตาเจริญกายและเจริญใจของสาธุชนที่พบเห็นนะครับท่านนั่งรถมาจากนะครับทางตัวจังหวัดเลยนะครับตัวจังหวัดเลยผ่านมาทางด้านหน้านะครับของประตูวัดก็จะมองเห็นนะครับจะมองเห็นมหาธาตุเจดีย์สูงนี้สุดที่โสพลนี้เป็นที่นางนะครับเป็นที่นางสง่านะครับประกาศตาทีเดียวอยากท่านยกมือขึ้นสาธุเลยนะครับที่ทางที่จะขอความแล้วถ้าจากใครที่จะให้เดินทางเดินถึงหมายปลายทางโดยท่านด้วยบารมีของคุณพระรัตนตรัยอันเป็นคุณของพระพุทธเจ้านะครับพระผู้ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณพระผู้ทรงไว้ซึ่งพระสิทธิคุณพระผู้ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาธิคุณทรงสงสารสั่งสอนเวนยติกรทุกทวนหน้าทรงเป็นนาถอีของโลกทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนะครับฉะนั้นและบารมีของบุรพาจารย์อันมีพระคุณคุณท่านคุ้มครองป้องกันภัยด้วยเชื่อได้เลยนะครับว่าทุกท่านนั้นจะปลอดภัยนะครับจากภัยพิบัตินานาประการยวดยานพาหนะเพราะว่าเรานะครับมีพระอยู่ในใจนั้นความประมาทก็ไม่เกิดขึ้นนะครับดังพุทธศาสนาที่พาติดบอกว่าประมาโทมัตติโนปทังถ้าความประมาทเกิดขึ้นก็จะยังสู่ถึงความพินาศหรือว่าความตายแต่ถ้ามีอัปปมาเทนะสมปาเทธาเราท่านทั้งหลายเรียกว่าให้ถึงพร้อมอุบัติเหตุต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเมื่อเรามีพระอยู่ในใจนะครับมีคุณพระรัตนตรัยมีคุณพระพุทธเจ้าและมีคุณของพระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนนะครับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระเดชพระบรมศาสดาพระพุทธเจ้าให้มีสัจธรรมเป็นความที่สามารถที่สูงได้เป็นนิยามที่สามารถน้อมนำที่จะและประสบความสำเร็จได้ดีนะครับถ้าเราจะเป็นตามคำสอนนะครับขององค์พระพระบรมศาสดาพระมหาพุทธเจ้าแล้วก็ต่อไปว่าดีแล้วก็เป็นที่มาและอันนี้มาเป็นแค่ตัวสมุนนะครับต่อการนะครับวัดที่กระมงเนาะที่เราก็รับประทานเนื้อก็จะมีหลายครับเอาของที่ท่านอะไรจัดนะครับจัดขอได้ขอโทษแม่น้องของลูกเลยก็ต้องแล้วมีแต่ลูกเลยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณอันนั้นจะไม่ใช่ขอบคุณเด็กแล้วก็สุดท้ายนะครับคุณแม่มีรถประกอบคุณแม่คุณภาพวงรักษาที่โรงพยาบาลของคุณนะ100 บาทไม่จะขอบคุณครับตอนนี้ผมได้รับการที่จะเป็นลูกเหมือนลูกเหมือนที่เขาติดนะครับมาเป็นที่เราติดให้ทำงานไปสู่การทำงานที่เราได้
ครับ